มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กุ๊กไก่จะมาเล่าเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ภาค2นะซึ่งเปิดเรื่องมาเขาก็ต่อมาจากภาคแรกเป็นแบบว่าเท้าความให้เราฟังก่อนช้างเสวียนกำลังย้อนคิดว่าตัวเองตามหาเสี่ยวเยาหรือนางเอกมา300 ปีแล้วส่วนเสี่ยวเยาที่ใช้ร่างผู้ชายเป็นหมอพื้นบ้านอาศัยอยู่ในตำบลชิงสุยเล็กๆก็ได้ช่วยชีวิตเย่สือชีหรือว่าจิงเอาไว้ช่วงนี้นางเอกได้เจอกับเซี่ยงหลิวปีศาจเก้าหัวนางเอกเคยเล่าว่านางเป็นแค่คนอาภัพที่ถูกทิ้งไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ไม่มีที่ให้พึ่งพิงและไม่มีที่ไปทั้งที่ตอนเล็กๆนางเอกกับช้างเสวียนเคยสาบานกับท่านย่าก่อนตายว่าจะเชื่อมั่นดูแลกันและกันไม่ทอดทิ้งกันตลอดไปตอนที่ทั้งคู่แยกกันตอนเด็กๆช้างเสวียนร้องไห้ตะโกนบอกว่าจะไปรับนางกลับมาให้ได้แต่นางเอกก็รอจนเลิกรอไปแล้วถึงอย่างนั้นพอกลับมาเจอกันแต่นางเอกก็เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์จนช้างเสวียนจำไม่ได้นางเอกก็ยังเลือกปกป้องช้างเสวียนเสมอส่วนจิงได้นางเอกช่วยชีวิตและอาศัยอยู่ด้วยกันมา6 ปีในฐานะเย่สือชีก่อนจะรู้ความจริงว่าจิงคือผู้สืบทอดของเผ่าจิ้งจอกเก้าหางแต่ทั้งสองคนก็มีความรักให้กันไปแล้วเซียงหลิวรู้จักกับนางเอกแบบเหมือนจะขู่แต่แอบทำทุกอย่างเพื่อนางเอกเงียบๆนางเอกปลูกหนอนรักทั้งที่ไม่รู้ว่าต้องมีใจตรงกันเซียงหลิวก็ไม่เคยบอกเลยในที่สุดนางเอกก็ตัดสินใจกลับคืนฐานะเดิมมาเป็นองค์หญิงเฮาหลิงยอมกลับไปยังเขาซีเหยียนตั้งใจจะต่อสู้เคียงข้างช้างเสวียนชิงบัลลังก์ทั้งที่เป็นเส้นทางอันตรายเต็มไปด้วยคมดาบและเลือดที่นี่นางเอกได้เจอกับอีกตัวตนของเซียงหลิวก็คือฝ่างเฟิงเป้ยตอนคับขันนางเอกก็ยังเลือกปกป้องช้างเสวียนจากการลอบฆ่าเซียงหลิวเคยชวนนางเอกออกไปท่องโลกกว้างทิ้งทุกอย่างไปด้วยกันแต่เซี่ยงหลิวเองก็มีภาระหน้าที่ทอดทิ้งจากไปไม่ได้นางเอกเคยพูดว่ากลัวผู้ชายอย่างช้างเสวียนกับท่านตาเพราะทุกคนล้วนมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าสตรีที่รักอยู่ตลอดเฟิงหลงแม่ทัพกุนซือที่อยู่เคียงข้างช้างเสวียนก็เช่นกันทั้งสองคนต่างก็ต้องการสร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมามีจิงคนเดียวที่ยอมทอดทิ้งทุกอย่างเพื่อนางเอกได้แต่แล้วจิงกับนางเอกก็ต้องแยกกันไปเพราะฝ่างเฟิงอี้อิงที่รักกับโหพี่ชายต่างแม่ของจิงวางแผนร้ายทำให้ทุกคนเข้าใจว่านางท้องกับจิงก่อนแต่งนางเอกยอมเดินจากมาด้วยดีแต่ก็เสียใจที่สุดเวลาผ่านไปช้าๆในที่สุดนางเอกก็ตอบรับแต่งงานกับเฟิงหลงเพราะจะทำให้อำนาจของช้างเสวียนมั่นคงและเฟิงหลงก็สัญญาว่าจะมีนางเอกเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ตำหนักจื่อจินตำหนักต้าหมิงหลังจากช้างเสวียนได้รับสืบทอดบัลลังก์จากท่านตาแล้วนางเอกกับช้างเสวียนก็มานั่งดื่มเหล้ากัน2 คนอยู่หน้าตำหนักนางเอกถามว่าเวลาผ่านไปหลายปีช้างเสวียนมีกองทัพแต่กลับไม่เคลื่อนไหวเพราะเชื่อใจท่านตาว่าจะเลือกตัวเองหรอช้างเสวียนบอกว่าไม่ใช่แค่เดิมพันเท่านั้นเดิมพันว่าท่านปู่เข้าใจว่าตัวเองต้องการบ้านเมืองแบบไหนถ้าท่านปู่ไม่เข้าใจก็แค่ต้องเลือกเส้นทางสายอื่นเพื่อชิงบัลลังก์นางเอกอมยิ้มบอกทั้ง2 คนเชื่อมจิตกันมากต่างคนต่างก็เดิมพันว่าอีกฝ่ายจะไม่ลงมือจนในที่สุดช้างเสวียนก็ชนะแล้วส่วนช้างเสวียนบอกว่าขอบคุณที่สุดก็คือท่านปู่เข้าใจว่าจริงๆแล้วช้างเสวียนอยากเป็นกษัตริย์แบบใดแล้วนางเอกก็เอาดอกรัวมู่มาคืนให้บอกว่าซาบซึ้งที่ช้างเสวียนพูดในคืนก่อนแต่ว่าดอกรัวมู่นี้แม่ช้างเสวียนตั้งใจให้ช้างเสวียนมอบให้คนที่รักดังนั้นนางไม่เอาช้างเสวียนได้แต่อมยิ้มแต่สายตาเจ็บปวดพูดอะไรไม่ออกพูดได้แค่ขอบคุณนางเอกมากโดนนางเอกตีเบาๆว่าระหว่างเราผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งเยอะต้องพูดอีกหรอเฮ้ยพี่ช้างเสวียนก็คือรักเขาแต่พูดไม่ได้นางเอกยังถามว่าทำไมดูไม่ดีใจทั้งที่เดินมาถึงจุดสูงสุดแล้วช้างเสวียนบอกนั่นสิมาถึงแล้วแต่ภาระกลับหนักกว่าเดิมนางเอกบอกว่าตอนนี้ช้างเสวียนเป็นกษัตริย์แล้วส่วนช้างเสวียนบอกว่าที่ตัวเองอยากจะมาถึงตรงนี้เพราะอยากปกป้องครอบครัวไม่อยากให้ต้องพลัดพรากจากกันอีกนางเอกอมยิ้มจับมือช้างเสวียนบอกนางรู้แม่พี่ชายเป็นกษัตริย์เพราะคิดจะปกป้องน้องแต่คนเดียวที่ไม่สามารถคว้ามาได้ก็คือนางนั่นเองที่จวนเฉินหลงเมืองจื่ออี้เฉิงหลงซินเย่กำลังดูภาพไปตัดชุดเพราะอีกไม่นานคงได้เป็นฮองเฮาของซีเหยียนแล้วแต่นางส่งของขวัญไปก็ยังไม่ได้รับการตอบกลับนางคิดแค่ว่าช้างเสวียนคงยุ่งแล้วเขียนส่งไปอีกอาเหนียนหรือเฮาหลิงอี้ลูกสาวของกษัตริย์เฮาหลิงที่หลงรักช้างเสวียนมานานก็กำลังเก็บข้าวของโดยเฉพาะหยูกยาแทบขนไปหมดคลังจะเอาไปแสดงความยินดีกับช้างเสวียนด้วยเดินชนรูโซรีบร้อนมากเจ้าตัวบ่นว่าคนที่เดือดร้อนน่าจะเป็นคนอื่นมากกว่า
ผ่านไป7 วันหลังส่งจดหมายซินเย่ก็ยังไม่ได้รับจดหมายตอบกลับจนน่าเครียดแถมสาวใช้ในจวนก็นินทาเสียหายเพราะตระกูลในจงหยวนต่างก็คิดแต่งคนไปอยู่ข้างกายชางเสวียนซินเย่ไม่สนใครที่ไหนแต่ระแวงอันเนียนที่สุดส่วนพวกขุนนางในท้องพระโรงของชางเสวียนก็หาเรื่องเชิญชางเสวียนกลับไปซีเหยียนแทนที่จะอยู่จงหยวนสั่งการจากเขาเฉินหลงหัวหน้าตระกูลคนหนึ่งออกมาเสนอให้ย้ายเมืองหลวงไปจื่ออี้ศูนย์กลางของจงหยวนเช่นกันทำให้พวกขุนนางแตกกันยกใหญ่พวกขุนนางซีเหยียนเก่าก็อยากกลับไปคุมอำนาจเดิมแต่ซีเหยียนอยู่ตะวันออกเฉียงเหนือในหุบเขาอันห่างไกลยากติดต่อกับที่อื่นในขณะที่เขตแดนของชางเสวียนตอนนี้กว้างใหญ่กว่าเดิมมากพวกขุนนางคือตีกันยับแต่ชางเสวียนก็ปรามไว้บอกว่าเรื่องย้ายเมืองหลวงต้องหารือกันในระยะยาวชางเสวียนเดินออกมามีนางกำนันมาเชิญให้ไปกินข้าวกับสนมเซินซูฮุยคนสนิทแอบกระซิบว่าซินเย่ก็อยู่กับสนมเซินด้วยชางเสวียนฟังแล้วก็บอกยังมีธุระต้องหารือกับท่านตาแล้วเดินออกไปเลยซินเย่ชะเง้อคอยก็ต้องแห้วอีกแล้วชางเสวียนเดินไปหาท่านตาที่ตำหนักเห็นอันเนียนกำลังเล่นหมากกับท่านตาอย่างร่าเริงมีนางเอกนั่งผัดให้น้องนั่งมองอยู่ข้างๆชางเสวียนเห็นภาพนี้แล้วก็ได้แต่อมยิ้มท่านตาอดีตกษัตริย์ซีเหยียนเองก็แทบเปลี่ยนเป็นคนละคนชางเสวียนอมยิ้มบอกคนสนิทว่าภาพนี้แหละคือความหมายของการปกป้องใต้ล่ามีเพียงมองภาพนี้ถึงยิ่งทำให้คิดได้ชัดเจนขึ้นเท่านั้นพอชางเสวียนเดินเข้ามาอันเนียนก็ลงมาหาเรื่องทันทีว่าก่อนหน้านี้ไล่นางกลับเพราะไม่ไว้ใจหรอแล้วกลับไปอ้อนให้นางเอกช่วยชางเสวียนมองนางเอกแวบเดียวแล้วบอกว่าเตรียมรับสนมจากสกุลซางอย่างเพิ่มอันเนียนถึงกับหันขวับมามองหน้าชางเสวียนแบบอึ้งนางเอกเดินคู่กับชางเสวียนออกมาชางเสวียนรีบบอกว่าตัวเองไม่ได้อยากรับสนมแค่ไม่อยากทำสงครามเท่านั้นนางเอกอมยิ้มบอกว่านางเข้าใจดีชางเสวียนคงไม่อยากให้ท่านตาผิดหวังที่ส่งมอบบัลลังก์ให้นอกจากให้พวกสกุลที่จงหยวนยอมรับแล้วต้องมีผลประโยชน์อื่นด้วยชางเสวียนพูดอีกแล้วว่าจะแสดงความยินดีเรื่องแต่งงานกับตัวเองนะนางเอกก็รับปากชางเสวียนส่งนางเอกกลับไปแล้วตัวเองก็สายตาเศร้าเหมือนเดิมอันเนียนชวนนางเอกดื่มจนเมาลุกขึ้นโวยจะไปหาชางเสวียนพอท่านตาเข้ามาก็งองแงใส่บอกว่าชอบชางเสวียนมากจนท่านตาอมยิ้มรับปากว่าจะจัดการให้ทำให้อันเนียนอมยิ้มร่าเริงดีใจว่าในที่สุดท่านตาก็รับปากให้นางแต่งกับชางเสวียนแล้วก็เมาหลับไปนางเอกหันมาเอาเรื่องท่านตาว่าไปรับปากอันเนียนแบบนั้นได้ยังไงกันท่านตาก็บอกว่าน้องเป็นสตรีที่ดีแถมยังบริสุทธิ์ไม่เหมือนพวกสตรีที่จิตใจซับซ้อนพวกนั้นบอกให้นางเอกใช้ชีวิตตามใจเอาอย่างอันเนียนบ้างสินางเอกบอกว่าเพราะท่านตากับชางเสวียนต่างหากที่ทำให้นางใช้ชีวิตแบบนั้นไม่ได้ถ้าเกิดนางบอกว่าจะออกไปเที่ยวเล่นกับเซียงหลิวมั่งล่ะท่านตาจะเห็นด้วยหรอจนท่านตาถอนหายใจบอกเซียงหลิวกับชางเสวียนช้าเร็วก็ต้องสู้กันตายไปข้างเพราะจุดยืนแตกต่างกันนางเอกอมยิ้มบอกว่าสายเลือดนางได้ถูกกำหนดชะตาไว้แล้วจะหลอกตัวเองไปทำไมก่อนจะอมยิ้มกลับไปดูแลอันเนียนต่อชางเสวียนเดินอยู่ในป่าดอกหางนกยุงท่าทางอารมณ์ไม่ดีบอกว่าเดินมาถึงนี่กลับเพิ่งรู้ตัวว่าทำให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าเดินพลาดจุดไหนด้วยซ้ำลูกน้องที่ไม่รู้ว่าชางเสวียนบ่นเรื่องไหนก็ยังปลอบใจว่าขอแค่ตั้งใจต้องมีหนทางแก้ไขและมีโอกาสแน่จนชางเสวียนเริ่มคิดพวกอ่องห้ามาขอให้ท่านตาช่วยพูดยับยั้งเรื่องย้ายเมืองหลวงแต่ท่านตาไม่สนทำเป็นว่าร่างกายไม่อำนวยอ่องห้าอ่องหกก็ยังคิดว่าจะไปหาพวกขุนนางที่ไม่เห็นด้วยได้นางเอกมาถามท่านตาเรื่องเดียวกันท่านตาก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องดูว่าชางเสวียนจะจัดการกับพวกขุนนางที่ไม่พอใจยังไงในอดีตกษัตริย์เฮาหลิงก็เคยเจอเหตุการณ์นี้จนลุกลามบานปลายเป็นเหตุวุ่นวาย5 อ๋องในที่สุดชางเสวียนก็รับสนมสกุลซางอย่างเข้ามาซินเย่หงุดหงิดมากเลยมาเข้าทางอันเนียนกับนางเอกกลายเป็นว่าอันเนียนกับซินเย่สนิทกันอย่างไวเพราะมีศัตรูร่วมกันแล้วก็เข้าข้างชางเสวียนเหมือนกัน3 สาวออกมาเดินเล่นซื้อของในเมืองนางเอกทำสมุนไพรตกจนมีคนมาช่วยเก็บพอนางเอกเงยหน้าขึ้นมาถึงเห็นว่าเป็นจิ่งโอ้ยตอนนี้จิ่งดูแก่ไปหลายปีมีผมงอกแซมขึ้นมาหลายเส้นนางเอกไม่รับน้ำใจเดินหนีมาพอเห็นข้อเป็ดของกินเล่นที่เคยกินด้วยกันก็ชะงักเสียใจส่วนจิ่งได้แต่แอบตามไปดูนางเอกห่างๆนางเอกไปเล่นพนันในบ่อนของหลีหลงฉางเพื่อนสนิทของจิ่งแต่จิ่งก็ไม่พูดไม่ทำอะไรทั้งนั้นแค่แอบมองนางอยู่เงียบหลีหลงฉางรู้แล้วว่าจิ่งรักใครแต่พอจะยุให้ออกไปหาฝางเฟิงเป้ยหรือว่าเซี่ยงหลิวก็เข้ามาซะก่อนเข้ามาเล่นพนันกับนางเอกบนโต๊ะบอกว่าคนชนะต้องตอบคำถามข้อหนึ่งนางเอกเกิดแพ้ทั้งทีมมันมากแล้วคำถามของเซี่ยงหลิวก็คือนางเอกชอบใครกันแน่โอ้โหคำถามประเภทไหนคะแถมยังบอกว่าถ้าไม่ตอบเท่ากับแพ้นางเอกมองหน้าบอกว่าคนที่นางชอบก็คือคนที่นางอยากอยู่เคียงข้างไปตลอดชีวิตที่จริงจิ่งก็ตั้งใจฟังเช่นกันพอได้ยินก็น่าเศร้าเพราะตัวเองหมดโอกาสไปแล้ว
ฝั่งเฟิงเป้ยหรือเซี่ยงหลิวถามต่อว่าถ้างั้นนางเอกอยากอยู่เคียงข้างใครนางเอกบอกว่าต้องชนะพนันนางอีกตาก่อนคราวนี้นางเอกเป็นฝ่ายชนะก็เลยถามบ้างว่าถ้าให้เลือกอีกครั้งฝั่งเฟิงเป้ยจะยังเลือกเส้นทางเดิมไหมฝั่งเฟิงเป้ยมองนางเอกใส่ตาลึกซึ้งบอกว่าใช่เพราะเส้นทางนี้ได้พบคนที่สำคัญมากคนนึงถ้าเลือกทางอื่นอาจไม่ได้พบนางก็ได้ที่จริงฝั่งเฟิงเป้ยคงหมายถึงนางเอกนะแต่นางเอกส่วนว่าฝั่งเฟิงเป้ยช่างซื่อสัตย์ต่อพ่อบุญธรรมจริงๆแล้วก็ลุกไปเลยบอกว่าน่าเบื่อฝั่งเฟิงเป้ยเดินตามไปส่วนจริงได้แต่มองน้ำตาคลอฝั่งเฟิงเป้ยเดินมาแซวว่าทำไมมาอยู่คนเดียวแล้วก็ยินดีด้วยที่นางเอกมั่นกับเฟิงหลงแล้วนางเอกอึ้งไปนิดนึงก่อนจะหันไปถามว่ามีคำพูดอะไรอยากพูดกับนางอีกไหมฝั่งเฟิงเป้ยหันไปถามว่าอยากฟังอะไรล่ะนางเอกหลบตาบอกไม่มีแล้วบอกมีเรื่องจะปรึกษาเรื่องแรกคือยาลูกกลอนที่ทำให้ทุก3 เดือนหลังแต่งงานนางจะไม่ทำให้แล้วเรื่องที่2คืออยากแก้หนอนคุณใส่ระหว่างเรานางเอกรู้ว่าฝั่งเฟิงเป้ยไม่ชอบแล้วก็รำคาญเอาไว้มีเวลาว่างไปแก้หนอนคุณใส่นี้ด้วยกันหลังจากนั้นทุกสัญญาที่เคยให้ไว้ก็จะยังมีผลไม่ต้องห่วงฝั่งเฟิงเป้ยมองนางเอกใส่ตาเศร้าอีกคนแต่ก็ตอบตกลงพอนางเอกจะไปฝั่งเฟิงเป้ยก็จับแขนนางเอกไว้ชางเสวียนเริ่มซื้อใจพวกขุนนางของซีเหยียนด้วยการใช้ไม้อ่อนตอนแรกพวกนั้นก็คัดค้านนึกว่าชางเสวียนเป็นเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมที่ลืมรากเหง้าแต่ชางเสวียนทำกับข้าวด้วยตัวเองแล้วพูดถึงอดีตที่ท่านตาท่านยายฝ่าฟันมาจนซื้อใจขุนนางเก่าซีเหยียนไปได้อ่อง5อ่อง6ได้ข่าวก็แค้นมากหาว่าชางเสวียนจิตใจล้ำลึกเจ้าแผนการกะวางแผนต่อต้านพาขุนนางที่ยังเข้าข้างกลับซีเหยียนปล่อยให้ชางเสวียนปกครองที่นี่ไปแล้วจะกลับไปตั้งตนเป็นกษัตริย์ที่เก่าซะเองฝั่งเฟิงเป้ยที่รั้งนางเอกไว้ใส่ตาเศร้ามากเอ่ยปากให้นางไปกินข้าวเป็นเพื่อนหน่อยนางเอกส่วนทันทีว่าขอโทษด้วยนางไม่มีเวลาแต่ฝั่งเฟิงเป้ยขู่เบาๆจนนางเอกยอมไปด้วยก็ได้แล้วฝั่งเฟิงเป้ยก็พานางเอกไปร้านลุงหลีหลงลุงพิการที่แขนขาดไปข้างนึงบอกเนื้อลาที่นี่อร่อยที่สุดท่านลุงพูดถึงสหายเก่าที่ตายไปอีกแล้วไม่นานหลีหลงฉางก็พาจิ่งมากินข้าวที่เดียวกันอีกหลีหลงฉางเพิ่งจะบ่นจิ่งไปว่าไม่ยอมทำอะไรทนดูผู้หญิงที่ชอบถูกคนอื่นจีบไปแล้วเนี่ยส่วนจิ่งก็หน้ามองสุดๆตอบว่าต่อให้เดินไปอยู่ตรงหน้าแล้วจะทำอะไรได้พอ4 คนมาเจอหน้ากันนางเอกก็ชะงักเลยหลีหลงฉางนั่งลงได้ปุ๊บก็รีบอวยเพื่อนตัวเองใหญ่แถมหลอกด่าว่าฝั่งเฟิงเป้ยไม่ใช่คนดีตามผู้ชายแบบเนี้ยไม่ดีหรอกพิจารณาเพื่อนตัวเองดีกว่าเพื่อนเนี่ยคนดีนะแค่ตกหลุมพรางผู้สาวจนมีลูกด้วยกันคนหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่ความผิดร้ายแรงซะหน่อยพูดจนจิ่งสั่งให้เพื่อนหุบปากแต่หลีหลงฉางยังไม่ยอมหยุดพูดจนนางเอกหงุดหงิดกระแทกชามเหล้าลงกับโต๊ะบอกว่านางมีคู่มั่นแล้วและคนคนนั้นก็ไม่ใช่ฝั่งเฟิงเป้ยด้วยเลิกเหยียบย่ำคนอื่นได้แล้วทำเอาหลีหลงฉางเลิกลักแต่ก็ยังไม่ยอมหยุดลุกขึ้นมาถามว่ามั่นกับใครอ่ะใครจะมาแย่งผู้หญิงของเพื่อนตัวเองได้จะไปตีขาให้หักแย่งมาให้เพื่อนเองพอนางเอกบอกว่าครูมันหนังชื่อเฟิงหลงหลีหลงฉางถึงเพิ่งถึงบางอ้อว่านางเอกตัวจริงคือใครแต่ลุงหลีหลงนี่สิออกอาการถามว่าแม่นางเอกคือองค์หญิงแม่ทัพใหญ่หรอแล้วพ่อล่ะนางเอกก็หันมาตอบว่านางเป็นลูกของกษัตริย์เฮาหลิงไงลุงอึ้งกระดกเหล้ากินแล้วเดินออกมาร้องเพลงรบจนหลีหลงฉางหน้าเสียรีบพาลุงไปพักผ่อนข้างในไม่นานนางเอกก็ชวนฝั่งเฟิงเป้ยกลับเหลือจิ่งที่มองตามทั้งคู่ด้วยสายตาสุดเศร้าพอออกมานางเอกก็ถามว่าหลีหลงฉางรู้ตัวตนของฝั่งเฟิงเป้ยหรอฝั่งเฟิงเป้ยบอกว่าลุงขาพิการก็คือลุงใหญ่ของหลีหลงฉางเคยเป็นแม่ทัพของจอมมารชื่อเฉินและเคยเข้าร่วมสงครามจี้โจวนางเอกเอ่ยปากว่าจงหยวนตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนให้ฝั่งเฟิงเป้ยระวังตัวด้วยที่จริงน้องเป็นห่วงแต่ฝั่งเฟิงเป้ยบอกให้นางเอกเป็นห่วงตัวเองก่อนเถอะกัดว่านางมีชีวิตที่ดีมากๆถึงกลับไปเล่นพนันที่บ่อนคนเดียวเลยนะแล้วทั้งคู่ก็เดินมาดูคนพายเรือนางเอกถามลอยๆว่าทำไมชีวิตนี้ถึงหาคนร่วมทางยากนักฝั่งเฟิงเป้ยมองนางเอกแวบหนึ่งแล้วบอกว่าหาคนร่วมทางน่ะไม่ยากแต่จะหาคนที่ทุ่มเทใจให้กันทำให้เส้นทางที่เดินมีความหมายสิยากยิ่งนางเอกถามว่าจริงหรอที่ชีวิตหนึ่งจะลืมคนคนหนึ่งไม่ได้ฝั่งเฟิงเป้ยบอกว่าทำไมถึงจริงก็เป็นไปได้สูงมากนางเอกหันไปถามว่านี่หมายความว่านางลืมจิ่งไม่ได้หรือจิ่งลืมนางไม่ได้กันแน่ฝั่งเฟิงเป้ยแค่หัวเราะบอกแล้วแต่นางจะคิดนางเอกถอนหายใจบอกผู้ชายในโลกมีถมเถฝั่งเฟิงเป้ยพยักหน้ารับว่าใช่แต่ผู้ชายที่จะวางนางไว้ในใจอย่างแท้จริงเกรงว่าจะมีไม่มากแต่นี่ไม่ได้หมายความว่าไม่อยากให้นางแต่งกับเฟิงหลงอะไรทั้งนั้นนางเอกถามตัวเองก็แค่ตอบตามจริงนางเอกเลยหันมาถามว่าถ้างั้นฝั่งเฟิงเป้ยคิดว่าถ้านางไม่แต่งกับเฟิงหลงนางควรแต่งกับใครฝั่งเฟิงเป้ยฟังแล้วหันมามองตานางเอกหัวเราะบอกว่านางเอกมาถามแล้วจะให้ตัวเองไปถามใครต่อจนนางเอกหันหน้าหนีบอกว่าไม่ว่าจะแต่งกับใครคน
คนนั้นต้องไม่มีครอบครัวไม่ใช่ศัตรูกับพี่ชายนางตอนนี้เองที่อันเนียนกับซินเย่ก็ตามมาเรียกนางเอกทั้งสองคนเลยจากกันแค่ตรงนั้นฝั่งเฟิงเปยบอกแค่ว่าข้างหน้าคือโลกของนางเอกแล้วเดินจากไปนางเอกมองตามจนอันเนียนถามถึงนางเอกก็บอกว่าเป็นแขกที่ผ่านมาพบกันบนโลกนี้ยังไงก็ไม่ใช่คนที่จะร่วมทางกันต่อไปได้ว้ายเจ็บแทนพอนางเอกเดินไปแล้วฝั่งเฟิงเปยก็หันไปมองตามครั้งหนึ่งสายตาโคตรเศร้าอ๋อง5อ๋อง6แอบจัดงานเลี้ยงเชิญพวกขุนนางแต่ไม่มีใครมาเพราะทุกคนไปงานของสกุลซางหยางที่จัดวันเดียวกันพอดีอ๋องห้ายิ่งโกรธเพราะช่างเสวียนท้าทายปรากฏว่าในการประชุมขุนนางทุกคนเห็นด้วยกับการย้ายเมืองหลวงไปเมืองจื่ออี้ใจกลางจงหยวนกันหมดแล้วเหลือแค่อ๋อง5อ๋อง6 2คนที่คัดค้านด้วยช่างเสวียนยิ้มให้สั่งให้อุ๋ยเจียงไปจัดการเรื่องนี้เขาคุกเข่ากันทั้งฮอลจนอ๋อง5อ๋อง6ทำอะไรไม่ได้แต่ยอมรับท่านตาฟังข่าวแล้วยังออกปากชมว่าช่างเสวียนจัดการเรื่องย้ายเมืองหลวงได้ดีมากถึงตัวเองจะทิ้งคนของสกุลเก่าแก่ไว้ให้แต่ช่างเสวียนเป็นคนเลือกใช้งานเองบอกเส้นทางนี้ช่างเสวียนเป็นคนเลือกมีแต่ต้องมุ่งไปข้างหน้าไม่มีวันถอยเท่านั้นในที่สุดอ๋อง5อ๋อง6ก็คิดตกมาบอกลาท่านตาขอกลับไปซีเหยียนเพราะไม่คิดจะแย่งชิงกับช่างเสวียนอีกแล้วท่านตาสะเทือนใจเหมือนกันแต่ก็ลุกมานั่งพูดกับภรรยาที่เสียไปแล้วบอกหลานอย่างช่างเสวียนทำได้ดีมากดีกว่าที่ตัวเองคิดไว้ซะอีกใช้ใจซื้อใจใช้ผลประโยชน์แก่งแย่งใช้ทั้งพระเดชพระคุณที่จริงช่างเสวียนถือว่าทำได้ดีมากนะซินเย่มาหาช่างเสวียนทำขนมมาให้โดนคนสนิทชิงไปก่อนบอกต้องเอาไปชิมทดสอบพิษช่างเสวียนก็ไม่หือไม่อือใดๆซินเย่บีบน้ำตาบอกก่อนหน้านี้ช่างเสวียนลำบากตัวเองก็ทำอะไรไม่ได้แต่เฝ้ารักษาคำสัญญาที่เคยให้ไว้จนช่างเสวียนยังชะงักนางบอกว่าที่เคยพูดว่าท่านรุกข้ารุกท่านถอยข้าถอยช่างเสวียนทวนคำไม่พูดอะไรแต่ก็คิดถึงคำที่ท่านตาสอนบอกว่าตัวเองมีแต่ต้องเดินหน้ารุกไปองอาจเท่านั้นก็เลยเดินลงมาหยิบขนมของนางมากินทั้งที่ยังไม่ได้เช็คที่จริงก่อนหน้านี้ซินเย่เสียโอกาสที่ดีที่สุดในตอนซื้อใจช่างเสวียนไปแล้วตอนที่ช่างเสวียนกำลังจะต่อสู้เพื่อบัลลังก์นางกลับไม่ทำอะไรส่งเฟิงหลงมาแต่งกับนางเอกแทนในนามสกุลตัวเองซินเย่อาการตัวเองเอาไว้ให้ปลอดภัยตอนนี้ช่างเสวียนก็เลยไม่ให้ใจกับนางแต่ก็ยอมรักษาหน้านางไว้เพื่อผลประโยชน์ในการขันอำนาจเช่นกันซินเย่เห็นช่างเสวียนกินขนมก็ยิ้มดีใจดึกคืนหนึ่งท่านตาเรียกช่างเสวียนมาหาบอกให้ลองไปหาวิธีทำให้เซี่ยงหลิวยอมจำนนได้ไหมหลายร้อยปีที่ผ่านมาไม่ว่าส่งใครไปก็ไม่สำเร็จแต่ท่านตาก็ยังหวังให้ลองอีกสักครั้งช่างเสวียนรับปากคิดว่าถ้าสำเร็จก็เป็นผลประโยชน์ต่อแผ่นดินและราษฎรที่จริงท่านตาทำเพราะนางเอกเคยพูดไว้แน่นอนเลยเนี่ยช่างเสวียนส่งหลีหลงช่างไปดีลกับเซี่ยงหลิวลุคผมสีเงินนี่ก็คือหล่อร้ายมากฉันชอบคิดถึงโคตรลุคนี้หลีหลงช่างบอกว่าในฐานะขุนนางอยากให้เซี่ยงหลิวยอมจำนนต่อซีเหยียนในฐานะสหายอยากให้เซี่ยงหลิวปลดปล่อยตัวเองเพราะรู้ว่าเซี่ยงหลิวเคียงข้างหงเจียงพ่อบุญธรรมเพื่อตอบแทนบุญคุณถึงจะให้มารับใช้ซีเหยียนเป็นไปไม่ได้แต่นี่ก็คือโอกาสถอนตัวเองออกมานะหลายร้อยปีก็แล้วไม่ว่าบุญคุณอะไรก็สมควรเพียงพอนับจากนี้จะหายไปจากโลกจะพเนจรไปทั่วล่าอะไรมีอิสระก็ได้ตามที่ใจต้องการอาจเจอคนถูกใจแต่งงานมีลูกอยู่กันไปจนแก่เฒ่าก็เป็นชีวิตที่มีความสุขเซี่ยงหลิวหันไปมองหอหุยชุนกับครอบครัวของนางเอกที่แก่ๆกลายเป็นตายายกันหมดแล้วใส่ตาก็อบอุ่นขึ้นมาแต่กลับหันมาบอกหลีหลงช่างว่าให้กลับไปเหอะจนหลีหลงช่างบอกว่าให้ดูจอมมันชื่อเฉินสิช่วยจงหยวนจนตายแต่สุดท้ายไม่มีใครนึกถึงดูลุงตัวเองอีกคนเนี่ยเป็นเส้นทางที่กำหนดไว้แล้วว่าต้องพ่ายแพ้จะยึดมั่นอะไรกันแน่แต่เซี่ยงหลิวไม่ตอบคืนนั้นลุงพิการนั่งดื่มเหล้าเมาอยู่คนเดียวร้องไห้เห็นภาพจอมมันชื่อเฉินหรือแม่ทัพใหญ่เพราะได้ยินเพลงรักที่จริงเป็นฝั่งเฟิงเปยที่เดินเข้ามาหาเพลงที่ฝั่งเฟิงเปยร้องคือเพลงที่จอมมันชื่อเฉินร้องให้ภรรยาลุงรีบถามว่านางเอกคือคนที่ปลูกหนอนรักให้ฝั่งเฟิงเปยใช่ไหมเตือนว่าอย่าไปเจอนางอีกให้รีบไปหลีให้รีบแก้หนอนคุณใส่ให้ซะถึงอูอ๋องกับสกุลไปหลีจะเป็นคนประหลาดไม่คบคนนอกแต่แค่เห็นหน้านางเอกก็ต้องยอมแน่นอนแต่ชะงักไว้ไม่บอกว่านางเอกเป็นใครฝั่งเฟิงเป้ยพยายามถามว่านางเอกมีความสัมพันธ์ยังไงกับจอมมันชื่อเฉินกันแน่ลุงก็บอกว่าเรื่องของทั้งคู่ไม่มีทางเป็นไปได้เพราะจุดยืนต่างกันอย่าให้เป็นเหมือนชื่อเฉินที่รักนางอย่างจริงใจสุดท้ายต้องตัดสินกันในสงครามบอกให้ปล่อยนางเอกไปอย่าไปพัวพันเลยฝั่งเฟิงเป้ยฟังแล้วก็คิดได้ทันทีว่านางเอกต้องเป็นสายเลือดของชื่อเฉินแน่แต่ก็บอกให้ลุงวางใจเพราะตัวเองไม่ใช่คนในห้วงฝันของนางเอกในใจนางไม่มีตัวเองอยู่ก่อนจะยกเหล้าดื่มท่ามกลางแสงจันทร์สงสาร
เหมียวผูกับซานหูสาวรับใช้ชวนนางเอกออกไปยิงธนู ฝึกปรุงยาแต่นางเอกก็ไม่เอาอะไรทั้งนั้นนางเอกก็คือใช้ชีวิตเหนื่อยไปวันๆไม่สนใจอะไรจนชางเสวียนมาถามว่าทำไมช่วงนี้ดูหดหู่ถามว่ามีความสุขไหมเพราะนางเอกดูเฉาลงเรื่อยๆนางเอกยิ้มบางๆบอกว่าคงเพราะไม่มีความกดดันแล้วมั้งก็เลยใช้ชีวิตตามใจเรื่อยเปื่อยชางเสวียนถามว่าตัวเองทำผิดตรงไหนไหมทั้งที่คิดว่าได้ครองราชย์แล้วนางเอกจะได้ใช้ชีวิตสบายๆแต่นางกลับไม่มีความสุขนางเอกบอกว่าไม่ใช่เป็นนางที่ผิดเองช่วงเนี้ยนางมักคิดถึงตอนอยู่ตำบลชิงซุยหรือตอนที่ยังเด็กคิดถึงความสงบของชีวิตช่วงนั้นแต่นางก็ไม่ชอบจมปลักกับอดีตคนเราต้องเดินไปข้างหน้าแต่ไม่รู้ทำไมใจมันคิดถึงสื่อชีแล้วก็ไม่ชอบที่ตัวเองไม่ได้เรื่องได้ราวแบบนี้ช่างเสวียนสะเทือนใจบอกนางเอกไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวมีอะไรก็มาร้องไห้กับพี่ชายได้นางเอกบอกว่าตั้งแต่เล็กจนโตนางอ่อนแอไม่ได้ถ้าพลาดนิดเดียวก็ถึงชีวิตนางโตมาแบบนั้นแต่ตอนนี้สิทั้งที่เคยผ่านความลำบากมามากมายก็ยังผ่านมาได้ทำไมตอนนี้ถึงเจ็บปวดยากจะทานทนก็แค่เสียผู้ชายไปคนเดียวเท่านั้นเองชางเสวียนยิ่งเศร้าจนนางเอกจับมือแล้วอมยิ้มถามว่าทำไมดูเศร้ากว่านางซะอีกไม่ต้องห่วงนะเวลาคงช่วยรักษานางเองชางเสวียนบอกว่าตัวเองรู้มาตั้งนานแล้วว่าแผลใจมันยากจะเยียวยาตอนเล็กๆก็เลยไม่อาจให้อภัยแม่ได้ที่ยอมจากไปต่อหน้าต่อตาแต่ตอนนี้มีนางเอกอยู่ข้างๆแผลพวกนั้นได้รับการเยียวยาแล้วความสุขตอนนี้มันช่วยเยียวยาได้นะจนนางเอกถามว่าจะให้นางไปมีคนใหม่เพื่อรักษาแผลใจหรอชางเสวียนไม่กล้ามองหน้าบอกว่าหวังว่าจะมีคนมาเยียวยาความเจ็บปวดจากจริงมาทำให้นางเอกรู้สึกถูกรักถูกให้ความสำคัญและก็ไม่ทอดทิ้งแต่นางเอกหันหน้าหนีบอกนางโชคร้ายเรื่องดีๆแบบนี้ไม่กล้าหวังหรอกก่อนจะน้ำตาไหลสงสารนางเอกมากๆทั้งที่ไม่เคยกล้ารักใครพอเจ็บปวดจากจริงก็เลยยิ่งไม่กล้าคาดหวังอะไรอีกแล้วช่างเสวียนปลอบนางเอกแล้วก็ได้แต่คิดว่าถ้าตอนนั้นรู้ว่าวันหนึ่งนางเอกจะร้องไห้เพราะจริงต่อให้ได้รับความช่วยเหลือจากสกุลถูซันยังไงก็จะไม่ให้จริงเข้าใกล้นางเอกแน่นอนตอนนี้โกรธจริงแต่ที่จริงคือโกรธตัวเองยิ่งกว่ามันจะเศร้าไปไหนแต่ละคนจริงนั่งดูสร้อยที่เคยให้นางเอกไว้แล้วก็ถอนหายใจสาวใช้จิ้งเย่เดินมาหาเล่าเรื่องที่ฮูหยินใหญ่หรือเมียของโหพี่ชายคนละแม่ของจริงจากไปที่จริงพวกนางเคยมีกัน4 คนที่เข้าสกุลถูซานมาพร้อมกันแต่ตอนนี้ทุกคนตายไปหมดแล้วบอกไม่อยากเชื่อว่าฮูหยินใหญ่จะฆ่าตัวตายทั้งที่โดนโหตบไม่กี่ครั้งก่อนนางจะตายยังอยากมาพบจริงอยู่เลยบอกมีเรื่องจะพูดด้วยเป็นการส่วนตัวคือตอนนั้นน่ะจริงก็เป็นหัวหน้าสกุลถูซานแห่งแดนชิงชิวแล้วใช่ปะแต่จิงเย่ไม่กล้ามาพูดด้วยเพราะคิดว่าตอนนั้นจิงก็มีเรื่องทุกข์ใจมากมายอยู่แล้วจิงฟังแล้วก็คิดว่าที่นางมาหาต้องไม่ใช่เรื่องเล็กเพราะฮูหยินใหญ่เดิมเป็นคนอดทนมาตลอดตอนนั้นเรื่องใหญ่นอกจากเรื่องที่ท่านย่าเสียก็คือเรื่องลูกของจิงกับอีอิงนั่นเองจิงก็เลยลุกขึ้นสั่งให้กลับชิงชิวกันวันรุ่งขึ้นวันต่อมาจิงกลับมาก็เจอเทียนลูกชายตัวน้อยวิ่งหกล้มแล้วยังโทษคนอื่นจิงเข้าไปเช็ดเลือดให้แล้วสอนอย่างดีหลีหลงพาจิงมาหาผู้อาวุโสในสกุลที่เชี่ยวชาญการตรวจสายเลือดซึ่งเลือดของเทียนก็บ่งบอกว่าเป็นสายเลือดจิ้งจอก9 หางเป็นสายเลือดใกล้ชิดเพราะเป็นผู้ที่สวรรค์เลือกเช่นกันสืบทอดจิตวิญญาณจิ้งจอกเทพ9 หางอย่างสมบูรณ์แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นพ่อลูกพี่น้องอาหลานอะไรใดๆจิงน่าเครียดขมวดคิ้วจนหลีหลงช่างยังถามว่าเลือดที่จิงเอามาเช็คคือเลือดใครกันแน่ซินเย่หงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีที่แทบไม่ได้เจอผู้ชายเลยเฟิงหลงมาหาบอกว่าถ้าอยากเลือกคนอื่นทั้งตัวเองกับพ่อแม่ก็สนับสนุนแต่ชีบอกว่าถ้าพี่ชายรักนางก็ต้องสนับสนุนนางสินางต้องการผู้ชายที่ไม่ใช่คนธรรมดาดัดดื่นทั่วไปเฟิงหลงเลยบอกว่าถ้านางยังอยากแต่งกับชางเสวียนก็ยังพอมีโอกาสชางเสวียนเดินมาหาท่านตากับนางเอกอันเนียนก็อยู่ด้วยน้องโดนนางเอกโกงเล่นทอยลูกเต่าแพ้ตลอดจนโดนแปะขนนกทั่วหัวทั่วหน้าเต็มไปหมดพี่น้องเล่นกันน่ารักมากชางเสวียนเดินมาเจอก็ยืนอมยิ้มพอเดินเข้ามาอันเนียนก็เขินรีบหนีออกไปจัดมวยผมใหม่ท่านตาถามชางเสวียนเรื่องการย้ายเมืองหลวงแล้วก็พูดว่าบ้านเมืองไม่ควรไร้กษัตริย์วังหลังก็ไม่ควรขาดนายบอกชางเสวียนว่าถึงเวลาต้องแต่งตั้งมเหสีนางเอกฟังอย่างสงบหันมาถามว่าจะแต่งตั้งใครชางเสวียนหันมาพูดทันทีว่านางจนท่านตายังชะงักชางเสวียนเงียบแล้วพูดต่อว่านางเอกคิดว่ายังไงท่านตาก็พูดขึ้นมาเองว่าต้องเป็นซินเย่เท่านั้นชางเสวียนทักขึ้นมาทันทีหน้าตาไม่ค่อยยินยอมท่านตาบอกว่าที่ชางเสวียนพูดว่าอยากหลอมรวมพวกขุนนางเก่าแก่กับสกุลที่มีรากฐานยาวนานในจงหยวนมันไม่สามารถเปลี่ยนได้ภายในวันเดียวจ้าชางเสวียนเป็นตัวแทนสกุลซีเหยียนขุนนางเก่าแก่ส่วนซินเย่คือตัวแทนตระกูลจงหยวนทั้งหมดมีแค่แต่งกับนางเท่านั้นแหละถึงจะหลอมรวมจงหยวนกับซีเหยียนได้อย่างแท้จริงและไม่มีใครคัดค้านนางเอกทวงทันทีว่าไม่เห็นด้วยจนชางเสวียนตาเป็นประกายแต่นางเอกพูดต่อว่านางไม่ได้คัดค้านเรื่องซินเย่แล้วอันเนียนล่ะเอาน้องไปไว้ที่ไหน
ช่างเสวียนหน้าเสียงหงุดหงิดทันทีโถทันตาบอกว่าถ้าแต่งอาเนียนเป็นมเหสีตอนนี้พวกจงหยวนกับขุนนางจะคิดว่าโดนหักหลังคิดว่าช่างเสวียนข้ามแม่น้ำหรือสะพานถามว่านางเอกอยากให้โลกโกลาหลอีกรอบเพราะตำแหน่งมเหสีนี้หรอช่างเสวียนฟังเงียบๆดื่มเหล้าอยู่คนเดียวมองนางเอกใส่ตาตัดพ้อทันตาสอนต่อว่าเดิมซีเหยียนกับจงหยวนเหมือนสัตว์ร้ายไม่ยุ่งกันแต่ช่างเสวียนเป็นคนจับมันมาขังกรงเดียวถ้าอยากให้ทั้งคู่หลอมรวมก็ต้องทำตัวเป็นตัวอย่างก่อนหันมาบอกว่าช่างเสวียนไม่มีทางให้ถอยแล้วนางเอกเอื้อมมือไปจับชายเสื้อพี่ชายถามว่าอยากแต่งตั้งซินเย่หรืออาเนียนเป็นมเหสีแต่ช่างเสวียนทำหน้าอัดอั้นบอกว่าทั้งสองคนอยากแต่งใครก็คนนั้นแหละยังไงก็ได้ถึงยังไงชีวิตนี้ของตัวเองก็เป็นแบบนี้แล้วก็ลุกหนีไปเลยนางเอกงงพยายามถามแต่ท่านตาห้ามไว้บอกให้ปล่อยไปก่อนเถอะแล้วก็แอบมองหน้านางเอกเงียบๆคืนนั้นนางเอกมาเช็ดน้ำตาให้อาเนียนที่ร้องไห้จนหน้าลายเป็นแมวแต่อาเนียนก็ยังไม่ยอมบอกว่าท่านตามาพูดอะไรกับน้องบ้างบอกว่าเป็นความลับแล้วก็ขอบคุณนางเอกที่ออกหน้าพยายามชิงตำแหน่งมเหสีมาให้บอกนางจะกลับบ้านแล้วเพราะที่นี่กำลังจะมีนายหญิงไม่ยินดีต้อนรับนางหรอกแล้วก็ชวนนางเอกกลับไปด้วยกันบอกว่านิสัยอย่างนางเอกไม่มีทางไปเอาใจซินเย่แน่ๆนานๆไปชีต้องเคืองนางเอกฟังแล้วก็ยอมรับแต่บอกยังไม่อยากจะกลับอาเนียนก็เลยบอกว่างั้นเหลือแค่ทางเดียวคือแต่งงานค่ะแต่น้องก็ยังเป็นห่วงอีกว่านางเอกแต่งกับเฟิงหลงแล้วจะทำตัวยังไงพูดก็ไม่เป็นแต่งตัวก็ไม่เก่งแล้วสุดท้ายก็บอกว่าตัวเองกับพ่อจะปกป้องนางเอกเองนางเอกเลยบอกว่าพรุ่งนี้นางกลับไปด้วยดีกว่าเพราะยังไงเรื่องวังหลังน้องก็รู้เรื่องมากกว่านางไม่คิดจะไปประจบเอาใจซินเย่จริงๆอาเนียนซึ้งที่พี่สาวฟังตัวเองแล้วก็ยื่นมือให้นางเอกจับส่วนช่างเสวียนเดินลงเขาอยู่ที่ป่าดอกหางนกยูงคิดถึงแต่คำพูดท่านตาท่านยายทุกคนคิดเรื่องที่นางเอกไม่ใช่สายเลือดเดียวกันแล้วก็เผลอพูดออกมาว่าคนที่ตัวเองอยากให้เป็นมเหสีก็คือนางเอกตอนนั้นนางเอกก็ออกมาเดินเล่นกับสาวใช้2 คนที่จริงนางเอกอยากไปหาช่างเสวียนแต่ตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนไม่รู้ว่าตอนนี้ช่างเสวียนอยู่กับสนมคนไหนเอาไว้นางไปตอนเช้าดีกว่าถึงช่างเสวียนไม่ถือสาแต่มันไม่เหมาะเล่าว่าแต่ก่อนตอนเล็กๆตัวติดกันมากเพราะพ่อแม่ยุ่งตลอดบ่นว่าคนเราไม่น่าโตเลยเนาะเพราะท้องฟ้าบนหัวก็ยิ่งกว้างขึ้นเรื่อยๆทางเลือกที่จะเดินได้ก็ยิ่งน้อยลงเช่นกันพอนางเอกกลับไปแล้วช่างเสวียนก็ออกมาผลักชิงชาที่นางเอกเพิ่งนั่งพูดกับตัวเองว่านั่นสิมีอำนาจมากขึ้นแต่ทางเลือกกลับน้อยลงทั้งที่ช่างเสวียนต้องการแค่ไกวชิงชาให้นางเอกนั่งก็เท่านั้นสายตาคือเจ็บปวดสุดๆโถพี่ก้าวร้าวเฟิงหลงมาบอกข่าวเรื่องซินเย่กำลังจะได้เป็นมเหสีแล้วมีพ่อซินเย่แอบถอนหายใจด้วยความเป็นห่วงแต่ว่านางดีใจมากเวอร์คิดว่าอาเนียนต้องกลับบ้านก็ยิ่งดีใจในที่สุดอาเนียนกับนางเอกก็มากราบลาท่านตากลับเขาเบญจเทวะที่เฮาหลิงช่างเสวียนมองตามนางเอกจนท่านตาก็ยังเห็นก่อนจะออกเดินทางช่างเสวียนวิ่งมาหานางเอกถามว่าจะกลับเมื่อไหร่นางเอกแบ่งรับแบ่งสู้เพราะนางก็ไม่รู้ว่าจะกลับตอนไหนจนช่างเสวียนบังคับพูดเองว่าให้เวลานาง13 เดือนถ้าถึงตอนนั้นนางเอกยังไม่กลับมาก็จะไปรับนางกลับมาด้วยตัวเองไม่ฟังที่นางเอกพยายามห้ามมองตามนางเอกที่เดินจากไปด้วยสายตาเต็มไปด้วยความห่วงหาแม่ซินเย่เป็นห่วงลูกสาวแต่ชียืนยันว่านี่คือสิ่งที่ชีต้องการมาตลอดเป็นมารดาของใต้ล่าแม่สอนว่าสิ่งที่นางต้องการคือความเคารพจากกษัตริย์ไม่ใช่ความรักแต่ซินเย่ไม่ฟังบอกนางไม่สนผลประโยชน์อะไรแต่อยากรักใคร่ครองคู่กับช้างเสวียนแม่ก็เตือนว่ามันไม่มีเรื่องดีได้ผลประโยชน์ทุกอย่างมาพร้อมกันหรอกทั้งความรักทั้งตำแหน่งสูงสุดแต่ชีก็ยังบอกต้องไปแย่งชิงถึงจะรู้ว่าจะได้มาไหมคือนางก็หลงรักช้างเสวียนตั้งแต่แรกจริงๆแต่ตอนที่เขาต้องการความช่วยเหลือที่สุดก็พลาดโอกาสนั้นไปแล้วสาวพอถึงวันแต่งงานแต่งตั้งมเหสีซินเย่ใส่ชุดแดงสวยงามส่วนช่างเสวียนใส่ชุดสีดำลายทองนั่งหน้านิ่งอยู่บนบัลลังก์พอถึงเวลามอบตราลัญจกรมเหสีช่างเสวียนก็นิ่งอยู่นานกว่าจะลุกมามอบให้แถมยังหยุดคิดก่อนส่งต่ออีกต่างหากระหว่างที่ทุกคนอวยพรให้ช่างเสวียนกลับยืนคิดว่าตอนที่ขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจคนที่ยืนข้างกายตัวเองกลับไม่ใช่คนที่เกื้อหนุนมาตลอดทางร่วมเป็นร่วมตายกันมาเป็นเศร้าซินเย่นั่งรอในห้องหออย่างเป็นกังวลเพราะเกือบจะเลยเลิกแล้วแต่ช่างเสวียนก็ยังไม่มาทั้งที่เข้าของเสื้อผ้าทุกอย่างส่งมาอย่างเพียบพร้อมเหมาะสมตามฐานะสุดท้ายช่างเสวียนก็ไม่มาจริงเว้ยแค่ส่งคนสนิทมาบอกว่าดื่มเหล้าจนเมาหนักก็เลยไปพักที่อื่นไม่อยากรบกวนแต่วันรุ่งขึ้นจะไปเจอพวกสนมเป็นเพื่อนนางแน่ซินเย่หน้าตึงส่วนสาวใช้ส่งข่าวว่าช่างเสวียนไม่ได้ไปหาคนไหนแต่ไปเดินเล่นอยู่ในป่าดอกหางนกยูงคนเดียวนางก็ยิ่งขึ้นเพราะนี่คือคืนแต่งงานปะอาละวาดถามว่านางสู้ต้นไม้ต้นหนึ่งไม่ได้ตรงไหนขึ้นจนสาวใช้รีบห้ามบอกช่างเสวียนก็ยังไว้หน้านางอยู่
อย่าให้สนมคนอื่นมาหัวเราะเยาะนางได้ชางเสวียนไปนั่งซึมที่ชิงช้าบ่นพึมพำกับตัวเองว่าเสียดายที่ไม่ใช่คนที่คิดถึงตอนนั้นเองพวกสกุลในจงหยวนที่ดีใจกับงานแต่งวันนี้ก็จุดพลุกันอย่างยิ่งใหญ่เหล่าสร้างคนสนิทบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ทุกสกุลร่วมใจขนาดนี้ทุกคนดีใจกันหมดจนชางเสวียนหัวเราะเยาะให้กับตัวเองที่ทุกคนต่างดีใจทุกอย่างล้วนคุ้มค่าที่ตัวเองปกป้องพ่อแม่กับยอดเขาเจ้าหวินเอาไว้ได้แต่มีก็แค่ตัวเองเท่านั้นที่ไม่มีความสุขนางเอกมายึดอาชีพหมอที่ร้านเล็กๆในเมืองอิงโจวอาเนียนมาถึงก็บ่นว่านางเอกมาเป็นหมอในร้านซ่อมเมืองเล็กๆริมทะเลรักษาแต่คนยากจนแบบนี้ได้ไงถามว่าหรือคิดถึงสมัยอยู่ตำบลชิงสุยใช่ไหมพุ่งมาถามว่านางเอกไม่อยากเป็นองค์หญิงแต่อยากกลับไปเป็นเสี่ยวลิ่วแบบนั้นนางกับพ่อไม่ยอมเด็ดขาดหน้าตาจริงจังจนนางเอกหัวเราะที่น้องรู้ทันแต่ก็บอกไม่ทำหรอกเชื่อฟังน้องทุกอย่างแล้วก็ยื่นถ้วยยาให้อาเนียนเอาไปช่วยบดสายตาคือเศร้ามากนางเอกนั่งเหม่อดีดสายพิณเล่นอยู่คนเดียวคิดถึงจริงเซี่ยงหลิวเดินมาหาบอกว่ามาทวงยานางเอกบอกช่วงนี้ไม่มีกระจิตกระใจเซี่ยงหลิวก็เผลอถามว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนรีบต่อว่ามีอะไรทำให้นางเอกกล้าทำยาให้ตัวเองช้าแบบนี้เป็นห่วงเขาก็ยังทำเป็นดุเนอะนางเอกบอกว่าเบื่อแล้วก็กัดกลับบอกครั้งหน้าไม่กล้าทำเซี่ยงหลิวเสียเที่ยวเซี่ยงหลิวฟังแล้วก็ไล่นางเอกไปจากพิณบอกเล่นไม่เป็นก็ไม่ต้องเล่นจนนางเอกถามว่าเล่นเป็นหรอเซี่ยงหลิวนั่งลงทั้งดีดทั้งร้องเป็นเพลงรักที่เต็มไปด้วยการนองเลือดมากโอ๊ยคนอะไรหล่อเก่งแล้วก็ร้องเพลงเป็นอีกบอกนางเอกวันนี้เป็นเพลงของจอมมารชื่อเฉินโฮเพลงที่แต่งให้แม่นางเอกแน่ๆนางเอกฟังแล้วพูดว่าคนโหดร้ายก็เล่นเพลงน้องเลือดสินะเซี่ยงหลิวชะงักถามว่ากษัตริย์เฮาหลิงดีต่อนางจริงๆใช่ไหมนางเอกบอกใช่สิพ่อนางเป็นพ่อที่ดีที่สุดในใต้ล่าถามว่าท่อนหลังของเพลงนี้คืออะไรเหมือนยังไม่จบเซี่ยงหลิวก็บอกแค่ลืมไปแล้วนางเอกก็แซวว่ามีตั้ง9 หัวยังจะลืมเซี่ยงหลิวหันมาปลายตามองแล้วก็ตบหัวนางเอกอย่างแรงจนนางเอกโมโหบอกตบนางจนโง่แล้วดูซิว่าจะมีใครปรุงยาให้เซี่ยงหลิวแอบยิ้มเบาๆแค่ทีเดียวแหมทำให้สาวอารมณ์ดีขึ้นมาได้ก็พอใจแล้ววะเนอะเวลาค่อยๆผ่านไปจนครบ13 เดือนซินเย่แอบส่งสาวใช้มาคอยสอดส่องว่าชางเสวียนอยู่ตำหนักไหนแต่ชางเสวียนก็ไม่สนให้คนไปคอยกำจัดสาวใช้พวกนั้นเงียบๆส่วนตัวเองคิดถึงแต่นางเอกเขียนจดหมายมาเร่งให้นางกลับบ้านตลอดหน้าซองจะเขียนเลข13เอาไว้ทุกครั้งเพื่อเตือนให้นางกลับบ้านได้แล้วนางเอกรับจดหมายไว้ก็ไม่เคยตอบเลยเพราะนางไม่อยากกลับไปวันหนึ่งนางเอกกำลังสับปลาอยู่หลังโรงหมอชางเสวียนก็โผล่มาเงียบๆจนนางเอกตกใจทำมีดบาดมือบอกว่าเดิมกษัตริย์2 แคว้นก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกันแล้วชางเสวียนมาทำอะไรที่นี่แต่ชางเสวียนไม่สนใจเอาความปลอดภัยตัวเองมาขู่ว่าถ้านางเอกไม่กลับไปด้วยกันเดี๋ยวคงได้มีคนรู้เรื่องที่ตัวเองหายมาที่นี่นานแน่นางเอกก็ไม่เชื่อดื้อไม่ยอมกลับชางเสวียนก็ดื้อเช่นกันบอกนางเอกอยู่ไหนตัวเองก็อยู่ที่นั่นถ้าชอบที่นี่จะมาซื้อร้านข้างๆเปิดโรงเหล้าเป็นเพื่อนดื้อตาใส่จนนางเอกโมโหยอมถอดผ้ากันเปื้อนทิ้งบอกนางยอมกลับด้วยก็ได้แต่รู้ไว้ด้วยว่านางไม่ได้เต็มใจส่วนชางเสวียนดีใจมากยกนี้พี่ชายชนะทั้งคู่เดินทางกลับมาที่ดอยจันน้อยชางเสวียนเล่าว่าท่านตายายไม่อยู่ที่นี่พักหนึ่งแล้วเพราะไม่ชอบตำหนักจื่อจินที่นี่มีแปลงสมุนไพรมากมายแล้วก็ยังบอกว่าเดาว่านางเอกคงอยากมาอยู่ที่นี่กับท่านตาเหมือนกันทั้งที่นางเอกหน้าบูดสุดๆชางเสวียนพยายามง้อแต่นางเอกปัดมือทิ้งบอกไม่ต้องเอาลูกไม้ที่ใช้กับสาวคนอื่นมาใช้กับนางเพราะมันไม่ได้ผลที่นี่มีแปลงสมุนไพรที่ท่านตาดูแลแถมยังมีต้นหางนกยูงต้นใหญ่1 ต้นกับชิงชาที่ชางเสวียนปลูกไว้ที่ดอยจันน้อยเนี่ยนะบรรยากาศอบอุ่นน่ารักมากชางเสวียนลงนั่งชิงชาข้างนางเอกบอกรู้ว่าที่นางไปเปิดโรงหมอที่อิงโจวเพราะคิดถึงช่วงเวลาที่อยู่ที่ตำบลชิงสุยถ้าทำได้ตัวเองก็อยากใช้ชีวิตคนธรรมดาเป็นเพื่อนอยากมีความสุขง่ายๆเป็นเพื่อนนางเอกได้ทุกวันไม่ต้องสนใจเรื่องราววุ่นวายในราชสำนักไม่ต้องบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากจะทำแต่ชางเสวียนเลือกไม่ได้แล้วก็เห็นแก่ตัวไม่อยากปล่อยนางเอกไปเช่นกันดอยนี้แม้เล็กคับแคบไม่คลึกครื้นแต่ก็มีท่านตากับตัวเองอยู่นี่บอกหวังว่านางเอกจะเห็นที่นี่เป็นบ้านใช้ชีวิตอย่างอิสระสบายใจได้ทำเรื่องที่อยากทำนางเอกฟังแล้วก็บอกว่าเหมือนที่นี่ก็ไม่เลวเท่าไหร่พอนางเอกอารมณ์ดีขึ้นมาชางเสวียนก็อมยิ้มบอกจะไม่ให้นางเอกหนีไปไหนแล้วนางเอกบอกนางไม่ได้หนีถ้าหนีนางต้องไปที่ชางเสวียนหานางไม่เจอพี่ชายก็บอกว่าก็ไม่ยากแค่ไปตีที่นั่นให้กลายเป็นของตัวเองก็พอพูดจาใหญ่โตจนนางเอกบอกว่าทางใต้ล่ามันต้องมีสักที่ที่ไม่ใช่ของชางเสวียนละมั้งชางเสวียนบอกก็ไม่รู้สิถ้านางเอกไปไหนก็จะตามไปตีให้หมดให้ใต้ล่าเป็นของตัวเองซะเลยแล้วพูดว่าถ้าถึงตอนนั้นอาจจะให้นางเอกได้ใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการได้จริงๆท่านตาเดินมาทักนางเอกว่ากลับมาแล้วหรอแล้วเตือนชางเสวียนให้รีบกลับตำหนักไปซะพวกสาวๆที่อยู่ด้วยไม่มีใครโง่ชางเสวียนก็เลยต้องรีบกลับไป
ไม่นานซินเย่ที่เป็นมเหสีก็มาหาท่านตากับนางเอกถึงดอยจันน้อยบ่าวที่เรือนบอกว่าต้องไปบอกนางเอกก่อนจนสาวใช้ซินเย่หงุดหงิดว่าซินเย่เป็นนายหญิงของใต้ล่ายังต้องรอไปรายงานอีกหรอนางเอกออกมาพอดีคำนับเต็มพิธีการถึงผู้จาสนิทสนมแต่มารยาทไม่มีขาดพอเดินออกมาซินเย่เห็นต้นหางนกยุงที่ปลูกไว้ก็นึกถึงเรื่องวันแต่งที่ช้างเสวียนไม่เข้าหอกับนางแต่ไปเดินเล่นที่ป่าหางนกยุงก็เลยแกล้งถามขึ้นมานางเอกอมยิ้มบอกว่าต้นหางนกยุงสำหรับช้างเสวียนคือความทรงจำในวัยเด็กที่มีทั้งพ่อแม่ปู่ย่าเป็นความทรงจำของครอบครัวนางเอกบอกว่าทุกคนก็แบบนี้ไม่ว่าจะเดินไกลแค่ไหนย่อมมีบ้านอยู่ในใจส่วนซินเย่ยิ้มไม่ถึงดวงตาแล้วกลับไปเลยเหมียวผูกับซานหูบ่นว่าขนาดช้างเสวียนกับท่านตานางเอกก็ยังไม่เคยแสดงความเคารพขนาดนี้แต่นางเอกถอนหายใจบอกว่าอันเนียนยังเข้าใจเหตุผลนี้เลยตอนนี้ซินเย่เป็นมเหสีทุกอย่างย่อมไม่เหมือนเดิมก่อนจะเปรยว่าดอยจันน้อยยังไม่สามารถปิดประตูป้องกันปัญหาได้ถอนหายใจแล้วกลับไปใช้ชีวิตเอื่อยสังกะตายต่อท่านตาเห็นเขาก็ถอนหายใจรู้ว่าวิกฤตทั้งหมดของช้างเสวียนผ่านไปส่วนจริงก็แต่งงานแล้วนางเอกเหมือนสูญเสียเป้าหมายไปแล้วก็เลยกลายเป็นแบบนี้ท่านตาเป็นห่วงนางเอกมากจิงมาดื่มเหล้ากับหลีหลงฉางน่าเครียดอยากฟื้นความทรงจำกับอี้อิงในวันนั้นเพราะตัวเองไปหาผู้อาวุโสในเผ่าก็ยังช่วยไม่ได้บอกว่ามีแต่สายเลือดเผ่าสุนัขของหลีหลงฉางเท่านั้นที่พอจะช่วยตามหาอดีตให้ได้หลีหลงฉางแอบกัดว่าตัวเองเป็นทายาทเทพสุวรรณสองเสียนนะสุดท้ายก็บอกว่ามีแค่ท่านลุงใหญ่เท่านั้นที่ช่วยได้แต่ท่านลุงแขนพิการปฏิเสธทันทีที่ได้ฟังบอกไม่ใช่ไม่อยากช่วยแต่เรื่องนี้มันเสี่ยงไปอย่างบอกก็เสียพลังวิเศษแต่อย่างหนักคือตายได้เลยนะจิงเป็นถึงผู้นำตระกูลมีภาระมากมายเรื่องที่ผ่านไปแล้วก็คือผ่านไปคนที่ผ่านไปแล้วไม่อาจรังไว้ได้จากไปก็คือจากไปแล้วแต่จิงวิ่งมาคุกเข่าคำนับให้ท่านลุงบอกว่าถึงต้องแลกด้วยชีวิตก็พร้อมจะลองจ้องตาท่านลุงบอกว่านางเอกไม่ใช่อดีตแต่คือทั้งหมดในชีวิตตัวเองมีชีวิต1 วันนางเอกก็อยู่ในชีวิตตัวเอง1 วันเช่นกันโอ้โหขนลุกท่านลุงอึ้งไปเลยบอกว่าถ้างั้นจะเทหมดหน้าตักช่วยจิงสักครั้งช้างเสวียนขอให้คนส่งข่าวเรื่องนางเอกให้ฟังเสมอส่วนทางทหารก็ให้เฟิงหลงเพิ่มกำลังฝึกทหารเรืออย่างลับๆทั้งที่ตอนนี้เมืองก็มั่นคงแล้ว2 คนนี้มองตากันก็รู้ใจเนี่ยคิดแผนใหญ่อะไรอยู่แน่นอนนางเอกเก็บพวกม้วนสมุนไพรเก่าๆในดอยจันน้อยเลยได้เจอม้วนบันทึกการแพทย์และการรักษาเก่าของอดีตกษัตริย์เฉินหลงนางเอกตาเป็นประกายเอามาเล่าให้ช้างเสวียนฟังวันนี้คือบันทึกที่ยังไม่สำเร็จเกี่ยวกับโรคมากมายนางสามารถเอาเนื้อหารวมทฤษฎีสมุนไพรที่แม่ทิ้งไว้ให้ก่อนตายแถมยังบังคับให้นางท่องจำด้วยเนื้อหาในนั้นทำให้นางรอดมาได้จากการถูกปีศาจจิ้งจอกจองจำอยู่หลาย10 ปีแต่ที่ผ่านมานางไม่เคยเข้าใจเนื้อหาอย่างแท้จริงและใช้เพื่อการรักษาตัวเท่านั้นนางเอกนับตัวเองเป็นศิษย์ของกษัตริย์เฮาหลิงเหมือนกันเพราะนางได้เรียนรู้จากคัมภีร์สมุนไพรนางอยากทำให้ความปรารถนาของกษัตริย์เฮาหลิงเป็นจริงด้วยการรวมบันทึกขึ้นมาใหม่ให้สามารถใช้เป็นตำราอ้างอิงรักษาคนได้ช้างเสวียนสนับสนุนเต็มที่แล้วก็ดีใจมากที่นางเอกกลับมายืนได้อีกครั้งนางเอกหัวเราะเบาๆบอกใต้ล่านี้มีเรื่องให้ทำตั้งมากมายจะมาจมปลักกับผู้ชายคนเดียวก็คงไม่ได้มั้งส่วนช้างเสวียนลูบหัวนางเอกเบาๆนางเอกตั้งใจศึกษาเรียบเรียงตำราสมุนไพรขึ้นใหม่ทั้งวันทั้งคืนอย่างมุ่งมั่นจนผ่านไป3 ปีก็ทำเกือบสำเร็จท่านตามองอยู่ห่างๆด้วยความภูมิใจวันหนึ่งนางเอกออกไปเก็บสมุนไพรกลับมาก็เจอเฟิงหลงนั่งเดินหมากกับท่านตาอยู่เฟิงหลงเห็นนางเอกกลับมาก็ยังไม่ไปหาเพราะติดพันการเดินหมากนี่ก็คือมีใจให้ตาล่าเป็นที่1อีกคนนางเอกก็ไม่คิดอะไรเดินมาฝึกฝังเข็มต่อช่างเสวียนเดินมาดูบอกให้นางพักบ้างนางเอกก็ไม่สนใจเพราะตั้งใจฝังเข็มอยู่ช่างเสวียนเลยช่วยปัดเหงื่อรินชาให้แบบเป็นธรรมชาติสุดๆแล้วก็เข้าครัวไปทำกับข้าวที่นางเอกชอบมากินด้วยกันทั้ง4 คนนั่งกินข้าวที่กระท่อมในดอยจันน้อยเฟิงหลงพูดเรื่องการเดินหมากและสงครามไม่หยุดด้วยความตื่นเต้นและเคารพท่านตายังหันมาเอ่ยปากเรื่องการแต่งงานกับนางเอกขึ้นมาเป็นครั้งแรกหลังจากทั้งคู่ตกลงมั่นกันทั้ง3 คนที่เหลือฟังแล้วอึ้งไปสายตาแต่ละคนเนี่ยนะมีอะไรในใจสุดๆดูค่ะดูฝ่ายท่านลุงก็เอาตะเกียงการเวลาออกมาถามย้ำจิงว่าแน่ใจจริงๆใช่ไหมตะเกียงการเวลานี้ใช้เส้นผมของจิงเป็นไส้ใช้เลือดเป็นน้ำมันและใช้ชีวิตเป็นไฟตะเกียงจิงตอบอย่างเด็ดเดี่ยวว่าพร้อมแต่หลีหลงช่างตาเลือกพยายามเตือนสติเพื่อนรักว่าคุ้มกันไหมทั้งเรื่องของสกุลตำแหน่งหน้าที่ความรุ่งโรจน์ใดๆทั้งหมดจะเอาชีวิตไปทิ้งจริงดิแต่จิงหันกลับมาบอกว่าไม่ได้เอาชีวิตไปเสี่ยงเพราะนางเอกคือชีวิตของจิงตัวเองไม่เหมือนหลีหลงช่างหรือเฟิงหลงบอกว่าใจตัวเองเล็กนักบรรจุโลกทั้งใบไม่ไหวในใจจิงมีแค่เพียงคนเดียวเท่านั้นก็คือนางเอกโหประโยคนี้ทำเอาน้ำตาไหลฉันสงสารทุกคนจริงๆอะในที่สุดท่านลุงก็เริ่มจุดตะเกียงแล้ว
จิงเห็นภาพความทรงจำมากมายตั้งแต่รู้จักกับนางเอกแล้วก็กระอักเลือดล้มลงยังดีที่จิงลืมตาขึ้นมาได้หลีหลงชางถอนหายใจโล่งอกแทบแย่แต่ในแววตาจิงมีแค่นางเอกเท่านั้นฝ่ายเฟิงหลงก็เอ่ยปากเรื่องแต่งงานของนางเอกกับตัวเองโดยไม่อ่านบรรยากาศสักนิดว่าอึมครึมแค่ไหนท่านตาบอกให้ตัดสินใจเอาเองเหอะเรื่องหนุ่มๆสาวๆชางเสวียนยิ้มแข็งบอกให้ถามนางเอกเองดีกว่าเฟิงหลงหันไปถามแต่นางเอกไม่ตอบเฟิงหลงเลยบอกว่าถ้านางเอกชอบที่นี่จะขอให้ชางเสวียนมอบดอยสักยอดให้ถ้าชอบเมืองจื่ออี้จะสร้างบ้านที่นั่นหรือถ้ายังไม่พออยากไปที่ไหนก็ไปได้ทั้งนั้นอยากเปิดโรงหมอก็จะสนับสนุนนิสัยเฟิงหลงนางเอกก็รู้ดีไม่ว่านางเอกชอบอะไรตัวเองก็ชอบได้เช่นกันแหมเพราะคนน่ารักนางเอกฟังจนยิ้มออกมาชางเสวียนรีบพูดว่าถ้าไม่ชอบแต่ท่านตาขัดทันทีเช่นกันว่านางเอกพูดว่าดีแล้วถ้างั้นก็ดีส่วนนางเอกพยักหน้าตอบตกลงกับเฟิงหลงจนเจ้าตัวดีใจรีบวิ่งไปส่งข่าวให้พ่อรู้ชางเสวียนโมโหหงุดหงิดได้แต่ดื่มชารวดเดียวท่านลุงหลีหลงตรวจอาการจิงแล้วถอนหายใจบอกชีพจรเสียหายเหลืออยู่แค่ครึ่งชีวิตเท่านั้นต่อไปต้องรักษาตัวเองให้ดีอย่าเปลืองความคิดกับเรื่องไร้สาระท่านลุงก็เสียพลังไปเยอะเช่นกันจิงนอนพักแต่หน้าตาแย่มากสภาพเหมือนตะเกียงใกล้ดับเล่าว่าสิ่งที่เห็นคืออีอิงปลอมตัวเป็นนางเอกเข้าหาแต่ความทรงจำพาไปเห็นแค่ทั้งคู่กำลังจะขึ้นเตียงด้วยกันเท่านั้นหลังจากนั้นก็ไม่เห็นอีกแล้วหลีหลงชางด่าอีอิงไม่มีชิ้นดีแต่ก็ยังบอกให้พอแค่นี้ให้ยอมแพ้ซะเพราะไข้ใจมันยากรักษาชีวิตของจิงถ้าไม่รักษาให้ดีก็จะไม่เหลือแล้วส่วนจิงไม่พูดอะไรต่อมีแต่น้ำตาที่หยดลงมาอย่างเงียบงันนางเอกเดินออกมาส่งสารไปหาพ่อหรือกษัตริย์เฮาหลิงแต่ชางเสวียนห้ามไว้ถามว่านางเอกรีบไปหรือเปล่าคือมีข้ออ้างไม่อยากให้น้องแต่งนะไม่ยอมให้นางเอกส่งเขาไปด้วยหันมาบอกหน้าเครียดว่าไม่อยากให้นางแต่งนางเอกยิ้มบอกเข้าใจความรู้สึกของพี่ชายนางก็เคยเจ็บปวดตอนชางเสวียนจะแต่งกับซินเย่เช่นกันรู้สึกเหมือนกำลังถูกซินเย่แย่งชางเสวียนไปจนอีพี่ดีใจหันมามองหน้านางเอกตาโตถามว่าตอนนั้นนางเอกปวดใจหรอแต่นางเอกพูดต่อว่าเวลาผ่านไปนางถึงรู้ตัวว่าใจแคบไปหน่อยถึงยังไงชางเสวียนก็ไม่หายไปไหนยังเป็นพี่ชายที่นางเชื่อใจที่สุดที่สนิทที่สุดเหมือนเดิมชางเสวียนเถียงว่าตัวเองไม่อยากให้นางจากไปแล้วกำลังจะพูดต่อแต่ท่านตาเดินมาขัดเสียงเข้มมากบอกให้ชางเสวียนปล่อยซะส่วนนางเอกก็บอกว่าให้ปล่อยนกส่งข่าวของนางไปเถอะจะให้พ่อนางไปรู้เรื่องจากคนอื่นก็คงไม่ดีมั้งแล้วยิ้มให้โอ้ยลงเรือไม่ถูกแล้วรักทุกคนสงสารทุกฝ่ายเปิดใจทุกตอนซินเย่พอรู้ข่าวว่าเฟิงหลงขอนางเอกแต่งงานก็หลุดถามว่าชางเสวียนไม่ว่าอะไรเหรอก่อนจะอ้อมแอมบอกกลัวจะเร็วเกินไปเฟิงหลงก็เลยแอบกระซิบบอกว่าที่จริงแล้วชางเสวียนคิดจะยกทัพบุกเฮาหลิงแล้วก็เป็นความลับยายซินเย่ฟังแล้วแอบดีใจนิดนางเอกนั่งเหม่อเพราะไม่รู้ว่าการทำยาพิษให้เซี่ยงหลิวครั้งสุดท้ายจะทำอะไรดีซานหูไม่รู้เรื่องแต่แนะนำว่าครั้งสุดท้ายต้องพิเศษหน่อยนางเอกเลยคิดออกแล้วเขียนตำรับส่วนผสมล้ำค่ามากมายจะเอามาใช้หลอมยาแถมยังขอผู้เชี่ยวชาญธาตุน้ำและไฟมาช่วยหลอมยาอีกตั้งหากกษัตริย์เฮาหลิงนั่งเหม่อเหมือนกันหลังได้ข่าวจากนางเอกเรื่องแต่งงานก็เลยส่งรูโซไปรับนางเอกออกมาเตรียมตัวแต่ก็พูดแค่ว่าเรื่องนี้ไม่รีบสุขภาพสำคัญที่สุดรูโซโคตรฉลาดไอ้แคกรับมุกทันทีแถมยังบอกว่าไปถึงจงหยวนแล้วต้องพักอีกเดินก็ต้องช้าๆแล้วก็ต้องแวะเจอหน้าเพื่อนอีกด้วยสมกับเป็นอีกหนึ่งสิทธิ์รักจริงๆนางเอกได้เซียนกับหวีเจียงลูกน้องคนสนิทของชางเสวียนมาช่วยหลอมยาโดยที่นางควบคุมดูแลใกล้ชิดหลายวันจนรูโซเดินทางมาถึงนางเอกก็ทำลูกกลอนยาพิษที่ลูกทรงกลมอันแสนสวยงามออกมาได้นางเอกเอาไปส่งที่ร้านประจำให้ส่งกลับไปให้เซี่ยงหลิวที่ตำบลชิงสุยเหมือนเดิมพอนางเอกเดินออกจากร้านจิงก็เดินออกมาดูทันทีเพราะที่นี่คือร้านส่งของของสกุลถูซานจิงหันไปถามว่าช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นที่ชิงสุยหรือเปล่าเพราะจู่ๆนางเอกก็ส่งของก่อนกำหนด3 เดือนแต่ลูกน้องบอกว่าทุกอย่างปกติดียกเว้นแต่สกุลชื่อสุยที่ทำตัวแปลกๆจิงหันไปสั่งให้ส่งของตามเดิมแล้วให้คนไปสืบเรื่องเฟิงหลงก่อนจะเจ็บหน้าอกเกือบล้มอีกแล้วพอจิงเดินออกจากร้านก็เจอนางเอกที่ยืนอยู่หน้าร้านเช่นกันทั้งที่อยู่ห่างกันแค่คนละฝั่งถนนแต่เหมือนอยู่ไกลกันคนละโลกจิงพานางเอกมาเลี้ยงพวกคอเป็ดต้มพะโล้กับเหล้าบ๊วยเหมือนที่นางเอกเคยชอบแต่นางเอกบอกปัดว่านางเลิกชอบอะไรพวกนี้ไปนานแล้วก่อนจะเล่าว่าพอดีนางมีเรื่องจะแจ้งว่านางจะแต่งงานกับเฟิงหลงหวังว่าจิงคงมาร่วมงานด้วยบอกแค่นี้แล้วนางเอกก็ไปเลยส่วนจิงชะงักตั้งแต่ได้ยินพอนางเอกจากไปก็กระอักเลือดทันทีโอ้ยน่าสงสารนางเอกเดินเหม่อออกมาจนซานหูเรียกก็ไม่ได้ยินเพราะเหมือนกับว่าจิงจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับงานแต่งนี้ทั้งที่เรื่องนี้พวกสกุลใหญ่น่าจะรู้กันหมดแล้วที่แท้สกุลชื่อสุยนอกจากจะเก็บเงียบ
กษัตริย์ทั้งสองพระองค์ทั้งท่านตาท่านพ่อนางเอกก็ไม่ประกาศใดๆออกมาเลยยังกะจะรอให้นางเอกเปลี่ยนใจงั้นแหละนางเอกฟังแล้วก็เงียบอย่างเดียวไม่นานนางเอกก็ลงครัวทำอาหารเลี้ยงเหล้าช้างเสวียน2 คนบอกมื้อนี้เป็นการอำลาเพราะวันรุ่งขึ้นนางจะกลับเขาเบญจเทวะเตรียมตัวแต่งงานแล้วตอนแรกช้างเสวียนก็อารมณ์ดีแต่พอได้ฟังแค่นี้ก็น่าเสียช้างเสวียนพยายามบอกไม่เห็นต้องรีบเลยเลื่อนวันแต่งไปก็ได้พูดจริงจังว่าไม่อยากจะให้นางจากไปแต่ก่อนไม่ว่าไปไหนตัวเองก็ไปรับกลับมาได้เพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราเป็นหนึ่งเดียวกันพึ่งพากันจะทุกข์สุขยากดีมีจนหรือเจอความไม่แน่นอนก็รู้ว่ามีกันและกันเสมอเป็นทั้งที่พึ่งและครอบครัวของกันและกันแต่หลังจากนี้นางเอกก็จะมีครอบครัวของตัวเองมีลูกเราจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันแล้วนางเอกฟังแล้วก็ถอนหายใจน้ำตาคลอยิ้มให้บอกเราก็โตๆกันแล้วก่อนจะชวนช้างเสวียนกินเหล้าให้เมาไปเลยคืนนี้ไม่เมาไม่กลับแล้วทั้งคู่ก็ดื่มกันจนเมาจริงๆช้างเสวียนพูดความในใจมากมายส่วนนางเอกก็เมาพับอยู่ตรงนั้นจำอะไรไม่ได้ช้างเสวียนระบายว่าผิดเองที่ปล่อยให้หนุ่มๆพวกนั้นเข้าใกล้นางเอกได้บอกที่จริงตัวเองชอบแค่นางเอกเท่านั้นอยากแต่งนางเอกเป็นมเหสีโวยวายถึงขั้นว่ามีนางเอกคนเดียวได้เช่นกันผู้หญิงในวังหลังพวกนั้นทิ้งได้หมดจนท่านตาเข้ามาฟาดช้างเสวียนสลบท่านตาให้คนพาช้างเสวียนไปนอนสั่งให้เฝ้าไว้ให้ดีถ้าเกิดละเมอแบบนี้ขึ้นมาอีกแล้วมีใครมาได้ยินก็ฆ่าปิดปากไปซะท่านตายังสั่งให้ออกประกาศราชโองการเรื่องงานแต่งของนางเอกไปทั่วล่าท่านตาก็คือพยายามปกป้องหลานๆในแบบของตัวเองอยู่พอรูโซพานางเอกกลับมากษัตริย์เฮาหลิงดีใจก็จริงแต่ก็เหลวทันทีว่ากลับมาไวกว่าที่คิดไว้รูโซรู้ตัวรีบเห็นไปก่อนกษัตริย์เฮาหลิงบอกนางเอกว่าอยากให้เวลานางเอกอีก7 วันในการตัดสินใจโดยไม่ต้องคิดถึงฐานะอะไรทั้งนั้นไม่ว่าเลือกทางไหนพ่อก็พร้อมสนับสนุนแหมทุกคนรู้ว่านางเอกไม่ได้มีใจให้เฟิงหลงนางเอกพยายามบอกว่าไม่ต้องการแต่พ่อก็บอกว่าถ้ามั่นใจจริงๆก็รอหลัง7 วันมายืนยันคำเดิมก็ได้นี่เซี่ยงหลิวที่อยู่ในทะเลลึกใส่ชุดสีแดงยืนเปิดกล่องยาชิ้นสุดท้ายที่นางเอกส่งมาให้ในนั้นคือลูกกลมแก้วที่นางเอกตั้งใจใส่รูปนางเงือกกำลังหลับตายื่นมือไปทางทะเลด้านนอกเซี่ยงหลิวคิดถึงอดีตที่เคยพานางเอกไปเที่ยวเล่นทะเลลึกแล้วก็อมยิ้มเบาๆยื่นมือไปเหมือนจะจับคนในลูกแก้วแต่กลับไม่กล้าแตะต้องส่วนนางเอกก็ใส่ชุดแดงนั่งอยู่ริมทะเลเช่นกันจุดนี้คือคุกใต้ดินที่นางกับจิ่งเคยโดนขังไว้นางเอกเหมือนกำลังรออะไรในทะเลแต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นส่วนจิ่งไปนั่งอยู่ที่ริมน้ำที่ตำบลชิงสุยที่นางเอกเคยเก็บตัวเองได้คิดถึงอดีตที่เคยถูกทำร้ายสาหัสจนโหทิ้งตัวเองลงน้ำมีผู้จิ้งจอกน้อยของจิ่งนั่งฟังอยู่ใกล้ๆตอนนั้นจิ่งหมดความหมายเป็นคนตายเป็นคนไร้ค่าแต่กลับได้นางเอกที่มาช่วยชีวิตไว้อย่างไม่คำนึงถึงอะไรทั้งนั้นนางเอกเป็นคนรักษาบาดแผลทั้งกายและใจให้แต่สุดท้ายจิ่งกลับทำคนที่ดีแบบนี้หายไปจิ่งร้องไห้ได้แต่ถามตัวเองว่าถ้าเป็นเย่สื่อชีจะทำยังไงช้างเสวียนเห็นประกาศก็โมโหหงุดหงิดสุดๆท่านตาเดินมาเห็นก็รู้ทันช้างเสวียนโวยว่าไปช่วยเฟิงหลงคนนอกทำไมท่านตาบอกว่าที่ทำไปก็เพื่อนางเอกต่างหากนางเป็นสายเลือดคนเดียวที่แม่นางเอกทิ้งไว้สิ่งที่นางเอกต้องการก็คือชีวิตสงบสุขราบเรียบมั่นคงช้างเสวียนเถียงว่านางเอกไม่ได้ชอบเฟิงหลงซะหน่อยท่านตาก็ซัดทันทีว่าแล้วจะให้นางเอกผูกติดอยู่กับช้างเสวียนในวังและราชสำนักที่มีแต่คลื่นลมอันตรายหรือไงช้างเสวียนยังพูดว่าสิ่งที่นางเอกต้องการตัวเองก็ให้ได้ท่านตาต่อทันทีว่าแต่ช้างเสวียนต้องใช้เวลาใช่ไหมล่ะแล้วอีกนานแค่ไหนตำแหน่งนี้ท่านตาเคยนั่งมาก่อนรู้ว่ามันมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบแล้วก็บอกว่าสิ่งที่ช้างเสวียนต้องทำคือให้นางเอกแต่งงานออกไปมีครอบครัวที่สงบสุขมั่นคงนี่ก็คือการปกป้องนางเอกอย่างที่ช้างเสวียนเคยรับปากแม่นางเอกไว้นางเอกนั่งอยู่ริมน้ำจนเช้าอันเนียนทำมงกุฎดอกไม้สีแดงมาให้แล้วถามว่านางรออะไรนางเอกตอบแค่ไม่รู้จนอันเนียนบ่นนางเอกบอกว่าชีวิตนี้ก็มีแต่ความไม่รู้ทั้งนั้นไม่รู้ว่าเกิดเมื่อไหร่ตายเมื่อไหร่จะเจอคนรักที่จะอยู่กันจนแก่ได้ไหมเนียนคิดตามบอกนางเองก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าอนาคตจะได้อยู่กับช้างเสวียนไหมจนนางเอกกอดน้องปลอบใจสองพี่น้องได้แต่คิดว่าตอนนี้คำว่าโชคชะตาก็คือการรอเท่านั้นช้างเสวียนฟุ้งซ่านเดินมากับท่านตาก็แพ้พอจะลุกไปไหนท่านตาก็จะตามไปด้วยจนช้างเสวียนถามว่าท่านตากลัวตัวเองจะไปล้มงานแต่งของนางเอกหรอเสียงนางบอกว่าถ้าทำงานก็มีเป็นร้อยวิธีแค่พูดคำเดียวไม่ต้องมานั่งทนรับความเจ็บปวดแบบนี้แต่ช้างเสวียนไม่ทำหรอกเพราะนี่คือสิ่งที่นางเอกต้องการถ้านางอยากได้หัวใจออกมาก็ควักให้ได้ท่านตาฟังแล้วถอนหายใจบอกว่านี่แหละวิถีกษัตริย์พวกเราได้ทุกอย่างแต่ก็สูญเสียทุกสิ่งเช่นกันช้างเสวียนสวนทันทีว่าตัวเองไม่เหมือนท่านตาเดิมก็ไม่ได้อยากจะเป็นกษัตริย์แต่เพราะสูญเสียครอบครัวพ่อแม่ท่านอาท่านลุงทุกคนไปจนหมดแล้วช้าง
างเสวียนก็เลยเดินทางมาถึงจุดนี้เพราะต้องการปกป้องสิ่งที่ตัวเองเหลืออยู่ทันตาฟังแล้วสายตาสะเทือนใจขึ้นมาเลยช้างเสวียนบอกว่าแต่ก็ดูสิวันที่ตัวเองมีกำลังจะปกป้องได้กลับสูญเสียคนคนเดียวที่ต้องการปกป้องไปแล้วก็ลุกเดินหนีทิ้งให้ทันตานั่งหลับตาถอนหายใจอยู่คนเดียวช้างเสวียนไปนั่งชิงช้าในป่าดอกหางนกยุงอีกแล้วคิดถึงสมัยเด็กที่ทั้งสองคนเคยให้สัญญาว่าจะเป็นพี่ชายน้องสาวอยู่ด้วยกันไม่แยกจากกันตลอดไปแล้วก็ได้แต่เมอเอาเกสรดอกไม้มาดูดน้ำหวานเหมือนวันก่อนส่วนนางเอกนั่งเรือเจ้าสาวไปยังสกุลชื่อสุยแต่สายตาสงบมากไม่ว่าจะการแต่งหน้าหรือเครื่องประดับใดๆก็ไม่ตัดสินใจทั้งนั้นบอกได้หมดอาเนียนเข้ามาแซวแล้วบอกว่าถ้าเป็นนางต้องมีความรู้สึกหลากหลายทั้งตื่นเต้นดีใจแล้วก็รอคอยพูดจบอาเนียนก็ชะงักถามว่านางเอกชอบเฟิงหลงบ้างไหมเพราะนางเอกเป็นเจ้าสาวที่นิ่งสุดๆไม่หือไม่อืออะไรทั้งนั้นฝั่งเฟิงเปยก็กำลังนั่งแพมาร่วมงานเช่นกันเอาลูกกลอนยาพิษของนางเอกออกมาดูแล้วก็อมยิ้มเบาๆแต่จู่ๆก็พูดกับตัวเองว่าตัวเองสอนให้มีพลังปกป้องตัวเองได้แต่นางเอกกลับเอาแค่พอผ่านพอใจกับสิ่งที่ต้องประสบสายตาเข้มพูดขึ้นมาว่าเคยถามตัวเองว่าพอใจหรือไม่บ้างไหมตอนนั้นนางเอกเพิ่งตอบอาเนียนว่าเฟิงหลงดีหน้าตาก็ดีนิสัยก็ดีใครๆก็ชอบน้องบอกนางไม่สนผู้หญิงคนอื่นสนแต่นางเอกเท่านั้นตอนนั้นเรือกำลังจะถึงสกุลชื่อสุยทุกคนรีบวิ่งมาช่วยกันจับนางเอกแต่งตัวซะก่อนที่นางจะตอบน้องเฟิงหลงใส่ชุดเจ้าบ่าวสีแดงดีใจมากที่จะได้แต่งงานกับนางเอกสตรีที่สูงสักที่สุดในต้าฮวางแล้วที่จวนเฟิงหลงก็คือจัดทางเดินเจ้าสาวแบบอลังการมีคนมาร่วมงานยังเยอะรวมทั้งจิ่งที่ยืนหน้าเศร้าอยู่ด้วยนางเอกมาในลุคเจ้าสาวจัดเต็มสวยงามโคตรเฟิงหลงยังตะลึงระหว่างเดินมานางเอกก็อดเหลือบมองจิ่งไม่ได้คิดถึงตั้งแต่ที่ทั้งคู่เพิ่งเจอกันแต่นางเอกก็ต้องละสายตากลับมาสู่ภาพเฟิงหลงที่อยู่ตรงหน้าจิงเองก็คิดถึงช่วงเวลาของทั้งคู่คิดถึงจูบแรกคิดถึงตอนที่เคยเกือบสละชีวิตเพื่อช่วยนางจิงน้ำตาไหลยื่นมือไปหาแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นเฟิงหลงเดินลงมาพร้อมบัวร่วมก้านหรือบัว2 ดอกที่เกิดในก้านเดียวกันเป็นสัญลักษณ์การอยู่ร่วมกันไม่แยกจากทั้งคู่ถือดอกบัวด้วยการเริ่มพิธีคำนับฟ้าดินส่วนจิงไอหนักมากด้วยความเสียใจหลังจากคำนับฟ้าดินกับญาติผู้ใหญ่ก็เหลือแค่คำนับกันละกันเท่านั้นแหละจิงเผลอเรียกชื่อนางเอกแต่คนที่โผล่มาตะโกนเรียกคือฝั่งเฟิงเปยเดินมาหน้านิ่งบอกว่าอย่าแต่งกับเฟิงหลงนะทหารเข้ามาห้ามก็ไม่ขนามือนางเอกตัวสั่นถามว่ามาทำอะไรตอนนี้บอกให้ไปซะแต่พอจะคำนับครั้งที่3ฝั่งเฟิงเปยก็พูดเบาๆถามว่าจำสิ่งที่นางติดค้างไว้ได้ไหมตอนที่นางเอกต้องการปลูกนอนรักเคยให้คำสัญญาว่าจะทำตามที่เซี่ยงหลิวขอ1 ข้อถ้าผิดคำสาบานขอให้ทุกสิ่งที่นางรักต้องกลายเป็นความเสียใจเจ็บปวดรวดร้าวทุกทรมานเซี่ยงหลิวเอาคำสัญญามาใช้ตอนนี้เว้ยบอกต้องการให้นางเอกออกไปกับตัวเองที่นี่เดี๋ยวนี้นางเอกหันมาจ้องตาน้ำตาคลอถามว่าทำไมต้องมาเหยียดหยามนางขนาดนี้เซี่ยงหลิวไม่สนใจข่มขู่ว่านางติดค้างอยู่เฟิงหลงก็พยายามห้ามแต่สุดท้ายนางเอกทำได้แค่ขอโทษบอกวันนี้แต่งกับเฟิงหลงไม่ได้แล้วจนเฟิงหลงถามว่าในใจนางเอกอะตัวเองเทียบคนเสเพลแบบนี้ไม่ได้ตรงไหนนางเอกทำอะไรไม่ได้ไม่รู้จะพูดยังไงได้แค่บอกขอโทษไม่ว่าจะลงโทษยังไงนางก็ยอมรับเฟิงหลงอัดอั้นแต่ในที่สุดก็สั่งให้ทุกคนปล่อยนางเอกไปใครก็ห้ามขวางพี่เขาก็มีศักดิ์ศรีของเขาเนาะส่วนนางเอกหันไปคำนับให้แบบเต็มพิธีการพอเดินลงมาเซี่ยงหลิวก็จับข้อมือนางเอกไว้เลยจิงออกอาการอยากเดินไปหาส่วนนางเอกน้ำตาไหลฝั่งเฟิงเปยมองหน้าจิงแวบหนึ่งแล้วก็ดึงนางเอกออกไปด้วยกันทันทีรูโซกับอันเนียนเดินมาคำนับขออภัยทั้งพ่อเฟิงหลงและเจ้าตัวบอกว่าต้องมีคำอธิบายให้แน่ส่วนจิงมองตามหลังทุกคนไปเงียบช้างเสวียนใจลอยอยู่ที่ชิงช้าแต่พอได้ข่าวว่านางเอกหนีงานแต่งก็ดีใจมากคนที่ปรี๊ดแตกคือซินเย่ที่โมโหอาละวาดยิ่งได้ยินสาวใช้บอกว่านางเอกคงต้องแก่ตายอยู่ที่นี่นางก็ยิ่งขึ้นฝั่งเฟิงเป้ยพานางเอกมาที่ชิงสุยบอกเราจะอยู่ที่นี่กันสักพักถามว่านางเอกเกลียดตัวเองไหมแต่นางเอกก็ตอบแกนๆว่าเกลียดแล้วไงชอบแล้วไงแค่ติดค้างเซียงหลิวไว้ถึงเวลาก็ต้องชดใช้เท่านั้นแต่ก็อดถามไม่ได้ว่าในเมื่อรู้ว่านางจะแต่งตั้งนานแล้วทำไมต้องมาทำลายงานแต่งนางวันนี้ทำให้ทั้งสองสกุลผูกใจเจ็บนางทำให้นางชื่อเสียงป่นปี้เป็นผู้หญิงที่ทุกคนขยะแขยงแต่เซียงหลิวไม่ตอบนางเอกพูดเองก็ปลงเองว่าไม่รู้จะพูดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเพื่อนางคงแค่เกิดมาเคราะห์ร้ายทุกอย่างละมั้งก่อนจะนั่งนิ่งๆน้ำตาไหลเงียบๆไล่เซียงหลิวออกไปบอกอยากอยู่คนเดียวช้างเสวียนมาบอกท่านตาว่าจะยกแผ่นดินส่วนหนึ่งให้ชื่อซุยเป็นการชดเชยท่านตายังเขียนจดหมายแสดงความเสียใจด้วยตัวเองช้างเสวียนกระตือรือร้นให้คนไปตามหาตัวนางเอกแต่ท่านตาปรามไว้บอกนางเอกปกป้องตัวเองได้แน่
เรื่องราวใหญ่ขนาดนี้นางเอกหายตัวไปก็ดีเหมือนกันช่างเสวียนเห็นด้วยแต่ก็ยังหันไปสั่งคนให้เพิ่มกำลังตามหาตัวนางเอกต่อฝ่ายเฮาหลิงพวกขุนนางก็โวยกันใหญ่หาว่านางเอกกับฝั่งเฟิงเป้ยผิดกฎโน่นนี่นั่นถึงก็จะหาเรื่องให้ลงโทษถึงแก่ชีวิตแต่เจอกษัตริย์เฮาหลิงด่านิ่มๆว่าจะให้ฆ่าลูกสาวเพราะหนีงานแต่งเนี่ยนะขยี้ว่าเฟิงหลงไม่เห็นจะดีตรงไหนถ้าฝั่งเฟิงเป้ยยอมยกขบวนมาขอก็จะยกนางเอกให้จริงๆด้วยรูโซเอ่ยปากว่าถ้าไม่มาเราก็ไปรับเองให้แต่งเข้ามาซะเลยสิให้เลือกเอาว่าจะเอาแบบไหนแหมนี่สองคนก็คือเข้ากันเป็นปีเป็นคลุยนางเอกเดินออกมาเจอเซี่ยงหลิวนั่งทำงานอยู่นางเอกถามถึงตัวตนฝั่งเฟิงเปยขึ้นมาว่าจะเกิดอะไรขึ้นเซี่ยงหลิวบอกเหมือนเป็นเรื่องปกติว่าทำผิดขนาดนี้ก็ต้องตายเท่านั้นแค่ลูกอนุคนหนึ่งแค่อยู่เป็นเพื่อนเล่นนางเอกในอีกโลกหนึ่งนางเอกฟังแล้วน้ำตาร่วงเซี่ยงหลิวก็ถามว่านางเอกจริงจังอะไรกับแค่คนที่ผ่านมาในโลกของนางคนหนึ่งแต่นางเอกบอกนางจริงจังเพราะฝั่งเฟิงเปยไม่เหมือนเซี่ยงหลิวที่ถึงจะมีความสามารถแต่ว่าไร้น้ำใจฝั่งเฟิงเปยเป็นลูกอนุที่ความสามารถพื้นๆแต่เป็นคนสอนนางยิงธนูพาไปเที่ยวเล่นกินของอร่อยพาความสุขมาให้นางเสียใจให้เพื่อนแบบนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานางเอกพูดไปน้ำตาไหลไปบอกไม่ต้องห่วงตอนที่เซี่ยงหลิวตายนางจะไม่เสียน้ำตาให้เลยสักหยดเซี่ยงหลิวฟังแล้วไม่มองหน้าบอกนางเอกเข้าข้างตัวเองไปแล้วตัวเองไม่ได้มีใจให้นางซะหน่อยนางเอกแค่นหัวเราะบอกว่าใช่สิเซี่ยงหลิวไม่มีใจส่วนนางก็ไร้เจตนาแบบนี้ดีที่สุดแล้วก่อนจะเดินกลับเข้าห้องปิดประตูเสียงดังแต่ก็ไปยืนร้องไห้อยู่หลังประตูเซี่ยงหลิวนะพูดเหมือนไม่แคร์แต่เจ็บจนหักดินสอในมือทิ้งนางเอกเสกเอาธนูมากอดไว้นั่งร้องไห้เงียบเซี่ยงหลิวปากแข็งรักเขาแต่ก็ใช้วิธีของตัวเองมาปกป้องนางเอกเพราะรู้ว่าไม่สามารถเคียงข้างนางเอกได้อย่างที่นางต้องการจริงทำงานหนักไม่สนใจกินยาจนจิ้งเย่เป็นห่วงพยายามเอางานมาช่วยทำถึงได้เห็นว่างานที่จริงทำคือการแอบส่งเสบียงให้กลุ่มของเซี่ยงหลิวหรือกบฏเฉินหลงลับๆจิ้งเย่บ่นอุบว่าตอนนี้พวกนี้หลังชนฝาแล้วแทบจะสู้ชางเสวียนไม่ได้สกุลในจงหยวนไม่มีใครอยากยุ่งจะใจดีไปแอบช่วยทำไมจิงไม่ตอบอะไรพูดแค่ว่าไม่มีสมบัติจะไปบริจาคให้ใครได้ทั้งนั้นเรื่องอันตรายแบบนี้เลยต้องทำด้วยตัวเองนี่จะเข้าหน้าหนาวแล้วกองทัพของเซี่ยงหลิวยิ่งอยู่ยากไปใหญ่ไม่รู้ว่าพวกนั้นยืนหยัดอยู่ได้ยังไงในมือจิงเขียนอักษรคำว่าจงรักภักดีออกมาจิงเย่หันมาถามอย่างตั้งใจว่าแล้วจิงหวังอะไรหรอจิงฟังแล้วก็ได้แต่นิ่งไม่ตอบในที่สุดก็ถึงหน้าหนาวหิมะตกนางเอกหลบอยู่แต่ในบ้านที่ชิงสุยเซียงหลิวดื่มเหล้าถามเปรยๆว่านางเอกกลับมาบ้านเดิมไม่คิดจะออกไปดูบ้างหรอนางเอกบ่นว่าถึงถนนจะเหมือนเดิมแต่คนเปลี่ยนไปมากมายแล้วไม่เจอจะได้ไม่เศร้านางเอกนั่งดื่มเหล้าพูดว่าเหล้าอะไรก็ทำให้นางเมาจนลืมไม่ได้หรอกแล้วก็ด่าเซียงหลิวว่าเป็นปีศาจก้าวหัวไร้หัวใจและโหดเหี้ยมชั่วช้าแต่ว่าแรกเริ่มนางก็รู้อยู่แล้วว่าเซี่ยงหลิวเป็นคนแบบนี้ทุกอย่างคือการแลกเปลี่ยนอย่างยุติธรรมต่อให้เริ่มใหม่นางก็ยังจะทำเหมือนเดิมเอาหนอนคุณใส่ไปปลูกในตัวเซี่ยงหลิวอยู่ดีถ้าจะหาคนผิดก็คือนางเซี่ยงหลิวจู่ๆก็ถามว่าเต็มใจแต่งกับเฟิงหลงไหมนางเอกตอบทันควันว่าถ้าไม่เต็มใจจะรับปากแต่งหรอจนเซี่ยงหลิวสั่งให้นางเอกจ้องตาแล้วใช้อาคมให้นางพูดความจริงจากใจถามว่าเต็มใจแต่งกับเฟิงหลงไหมนางเอกเหมือนโดนสะกดจิตตอบว่าไม่เซี่ยงหลิวถามว่าแล้วเต็มใจแต่งกับจิงไหมนางเอกไม่พูดเซี่ยงหลิวเลยเปลี่ยนเป็นถามว่าเต็มใจแต่งงานกับเย่สื่อชีไหมนางเอกสายตาล่องลอยพยักหน้าตอบว่าเต็มใจเซี่ยงหลิวถามต่อว่านางเอกอยากอยู่เคียงคู่ชั่วชีวิตกับใครมากที่สุดคราวนี้นางเอกต่อต้านขัดขืนจนปวดหัวยิ่งโดนบังคับนางก็ยิ่งต่อต้านจนสลบไปเลยสุดท้ายเซี่ยงหลิวพยุงนางเอกไว้พูดเบาๆว่าไม่ถามแล้วนางเอกหลับไปตื่นหนึ่งพอตื่นมาก็ลืมเรื่องราวทั้งหมดเมื่อกี้นี้สายตาเซี่ยงหลิวคือเศร้ามากเฮ้ยถ้านางเอกเกิดตอบว่าเซี่ยงหลิวขึ้นมาเส้นทางสองคนนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้บ้างไหมเนี่ยนางเอกตื่นมาอีกวันปวดหัวหนักแต่ก็นึกว่าแฮงเพราะเมาเด็กบ้านข้างๆวิ่งเล่นอยู่กับยายทวด 5-6 คนนางเอกตามไปดูถึงเพิ่งรู้ว่าบ้านติดกันก็คือโรงหมอของนางเมื่อก่อนนางยังเจอยายทวดที่นั่งเฝ้าหลานแต่ที่จริงนี่ก็คือเถียนอดีตโสเภณีที่นางเคยให้โอกาสแต่งงานกับชวนจื่อยายทวดเล่าว่าอยู่กันมาทั้งชีวิตจนมีลูกหลานเหลนเต็มบ้านนางเอกถามถึงเหล่ามู่ชุนเถาและหมาจื่อแต่ทุกคนก็จากไปหมดแล้วเหล่ามู่ไปสบายถึงไม่มีลูกแต่ก็ยังมีหมาจื่อชวนจื่อและลูกหลานที่นับถือเหล่ามู่เหมือนพ่อแท้ๆเหล่ามู่จากไปไม่เสียใจใดๆนอกจากคิดถึงนางเอกตอนนั้นเท่านั้นนางเอกฟังแล้วน้ำตาซึมยายทวดเล่าต่อว่าสื่อชีกลับมานะกลับมาแล้วก็ลากเหล่ามู่ไปคุยกันแค่2 คนแต่พอกลับมาเหล่ามู่ก็หมดห่วงจากไปพร้อมรอยยิ้มเล่าว่าถึงสื่อชีจะจากไปแต่ก็ยังกลับมาเยี่ยมทุกคนทุก 2-3 ปีเหมือนญาติที่กลับมาหาบ่อยๆนางเอกฟังแล้วยิ่งน้ำตาซึม
หลีหลงฉางมาโวยใส่จิงว่านางเอกหายตัวไปแล้วทำไมยังมานั่งอ่านหนังสือสงบอยู่ได้จิงไม่สนบอกขนาดฝาบาท2 คนยังหานางไม่เจอแล้วตัวเองจะไปมีปัญญาทำอะไรไหมหลีหลงฉางเหล่เพื่อนบอกไม่ถูกจิงสงบเกินส่วนจิงถามว่าเฟิงหลงเป็นยังไงบ้างแล้วให้หลีหลงฉางไปอยู่เป็นเพื่อนหน่อยหลีหลงฉางทำท่าเสียวเหมือนจะต้องเสียตัวถามว่าไปให้เฟิงหลงซ้อมเป็นกระสอบทรายเหรอจิงพยักหน้ารับว่าใช่แถมยังติดสินบนด้วยเคล็ดลับการค้าหลายปีของตัวเองหลีหลงฉางรับปากแต่ยังไม่ไปง่ายๆจนจิงถามว่าปลายปีมาเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นค่าเช่าบอลหลีหลงเลยนะหลีหลงฉางก็เลยรีบเพ่นแต่ก็ยังแอบโผล่มาถามว่าไม่ไปตามหานางเอกที่ฝั่งเฟิงเป้ยพาไปหรอผู้จิงจอกของจิงก็โผล่มาเพราะกลัวว่าถ้าจิงไม่ไปนางเอกก็จะไปกับคนอื่นแล้วจิงน่าเศร้าบอกว่าหลายปีก่อนตัวเองอยากอยู่กับนางเอกใช้ความใจอ่อนของนางทำให้นางเอกเลือกอยู่กับตัวเองมากกว่าเซี่ยงหลิวแต่สุดท้ายก็ให้ความสุขนางเอกไม่ได้ตอนนี้จิงจะคืนโอกาสให้นางเป็นฝ่ายเลือกนี่เป็นสิ่งที่จิงติดค้างนางไว้พูดไปสายตาก็คิดถึงนางเอกอย่างสุดซึ้งนางเอกนั่งคุยกับยายทวดถามว่าชีวิตที่ผ่านมาขมขื่นบ้างไหมยายก็บอกมีทั้งทุกข์กับสุขเคยเกือบเลิกกันด้วยซ้ำแต่สุดท้ายก็อยู่กันมาจนแก่ตายจากกันไปไม่ย้อนคิดดูก็ไม่เสียใจเลยนางเอกฟังแล้วยิ้มบอกว่าดูแล้วยายทวดคงเลือกไม่ผิดจริงๆแล้วก็เอ่ยปากพูดว่าแต่คนเราเห็นแค่ชั่วขณะที่เลือกไม่เห็นทั้งชีวิตจะรู้ได้ยังไงว่าการเลือกครั้งนั้นจะเสียใจหรือเปล่าท่านยายบอกว่าคำถามนี้ไม่มีใครตอบได้ชีวิตก็เหมือนการเดินทางไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้าทุกคนเลยอยากหาเพื่อนร่วมเดินทางผ่านเส้นทางขรุขระไปด้วยกันนางเอกถามว่าแล้วจะแน่ใจได้ไงว่าจะไม่เลือกคนผิดท่านยายหันมาสอนว่าเราต้องเชื่อก่อนว่าความจริงใจมีอยู่จริงถ้าแม้แต่ตัวเองยังไม่เชื่อจะมอบใจจริงให้คนอื่นได้ยังไงแบบนั้นสิ่งที่นางเอกต้องการก็ไม่มีวันได้มานางเอกฟังแล้วอึ้งคิดในใจว่าหรือเป็นเพราะนางเองไม่เคยเชื่อไม่เคยมอบใจก็เลยไม่ได้ผลลัพธ์ตอบแทนหรือเพราะเรื่องของนางเอกกับจิงที่จริงแล้วนางเป็นฝ่ายผิดเซียงหลิวเดินมาพอดีนางเอกก็เลยลุกขึ้นยืนแล้วลูบหัวท่านใหญ่เรียกนางว่าเถียนทำได้ดีมากชวนจื่อคงมีความสุขและนางกับเหล่ามู่ต่างก็ดีใจเช่นกันลูบหัวด้วยความเอ็นดูแล้วก็เดินจากไปท่านใหญ่อึ้งมองตามแล้วก็ลุกมานั่งคุกเข่าคำนับทั้งน้ำตาเรียกนางเอกว่าพี่ลิ่วชื่อนางเอกตั้งแต่สมัยปลอมตัวเป็นหมอเร่ร่อนและมีเหล่ามู่กับชวนจื่อหมาจื่อเป็นครอบครัวอยู่ที่นี่ครอบครัวนี้ของนางเอกสุดท้ายก็ลงเอยด้วยดีทุกคนนางเอกเดินมาริมน้ำกับเซี่ยงหลิวบอกถึงทุกอย่างจะไม่เปลี่ยนแต่ระหว่างเราสองคนไม่เหมือนเดิมตั้งนานแล้วเซี่ยงหลิวมองนางเอกแวบเดียวแล้วบอกว่านางเอกเป็นองค์หญิงเฮาหลิงตัวเองเป็นแม่ทัพกบฏเดิมก็เป็นคนที่เดินคนละเส้นทางอยู่แล้วนางเอกพูดว่านางหายมานานขนาดนี้ทุกคนคงวุ่นวายไปหมดสกุลถูซานที่มีฝั่งเฟิงอี้อิงเป็นฮูหยินก็ด้วยสินะเซี่ยงหลิวเลยถอนหายใจบอกคนที่คิดทำลายงานแต่งนางเอกคือจิงต่างหากที่แท้ก่อนหน้านี้จิงใช้ฐานะเย่สื่อชีมาเจรจาการค้ากับเซี่ยงหลิวบอกจะสนับสนุนเสบียงอาหารให้กองทหารเฉินหลงทุกปีขอให้เซี่ยงหลิวทำให้งานแต่งนี้ล้มเลิกเงียบๆโอ้โหรวยเวอร์เซี่ยงหลิวกัดว่ามีเงินนี่ดีจริงๆจ้างให้ผีไปโม้แป้งทำงานที่ตัวเองทำไม่ได้แทนแต่ก็บอกว่าถึงจะรับงานแล้วแต่จะทำงานยังไงก็เป็นเรื่องของตัวเองแล้วก็ยังพูดว่าไม่ชอบคนที่ต่อรองราคาจะเอาเสบียงแค่37ปีก็พอนางเอกฟังแล้วยิ่งโมโหว่าจิงทำงี้ได้ยังไงมีสิทธิ์อะไรเซี่ยงหลิวตอบแค่ว่าตัวเองก็แค่ทำงานรับเงินส่วนผู้ว่าจ้างจะคิดยังไงก็ไม่เกี่ยวแล้วยังบอกงานจบแล้วนางเอกจะไปเมื่อไหร่ก็ได้แต่พอนางเอกเดินไปก็ขู่ว่าอย่าพูดเรื่องตัวตนฝังเฟิงเป้ยของตัวเองออกมาล่ะไม่งั้นจะทำให้นางทรมานด้วยหนอนคุณใสแล้วก็ไม่พูดเปล่าทำให้นางเอกเจ็บปวดจนล้มลงไปกองให้ดูด้วยว้ายพูดดีๆก็ได้ไหมนางเอกยังถามว่านี่คือเหตุผลที่ไม่ยอมถอนหนอนคุณใสจากตัวนางงั้นหรอเซี่ยงหลิวทำเป็นไม่ใยดีบอกตัวเองเป็นคนแบบนี้มาตั้งนานนางเอกก็รู้อยู่แล้วนี่ทำเป็นเย็นชาแต่ตอนเดินออกไปพี่ก็เจ็บปวดใจเหมือนกันนางเอกไปหาผู้ดูแลการค้าสกุลถูซานให้พาไปพบจิงตอนแรกผู้ดูแลก็ไม่ค่อยเชื่อใจแต่สุดท้ายก็ยอมพานางเอกนั่งรถออกมาหลังนางเอกออกจากชิงสุยเซียงหลิวก็ปรากฏตัวโผล่มายืนส่งแอบมาส่งเขาใส่ตาเศร้ามากคิดถึงที่นางเคยพูดว่านางอะไรที่พึ่งแค่อยู่ร่วมกันชั่วคราวไปก็ดีเหมือนกันในใจเซี่ยงหลิวคิดว่าฝั่งเฟิงเปยที่อยู่ร่วมกันชั่วคราวกับนางเอกตายไปแล้วตอนนี้จะคืนคนที่อยู่ร่วมกันชั่วกาลนานให้แทนสายตาเปลี่ยนเป็นอบอุ่นอ่อนโยนขึ้นมาก่อนจะค่อยๆอมยิ้มหัวเราะสายตาก็ค่อยๆเศร้าลงมุมนี้พี่เขาไม่เคยให้ใครได้เห็นนะเพราะพี่เขารู้ว่าไม่สามารถเป็นคนที่นางเอกต้องการอยู่เคียงข้างนางเอกได้ชั่วนิรันดร์
จิงเย่หงุดหงิดที่ใครก็ไม่รู้โผล่มาแต่พอเห็นนางเอกยืนกลางร่มกลางหิมะรออยู่ก็อึ้งจิงสภาพอ่อนแอมากหูจินเอายาประคองอาการโรคหัวใจมาให้แต่ก็บอกว่านี่แค่ช่วยบรรเทาเท่านั้นชีพจรหัวใจของจิงเสียหายต้องรักษาที่ต้นเหตุโถมีแต่คนพูดแบบนี้ส่วนจิงก็แค่รับคำหูเจิ้นถอนหายใจบอกรู้ดีว่าในใจของจิงมีคนที่ห่วงหาจะให้เลิกกังวลก็คงไม่ได้พอดีจิงเย่วิ่งมาบอกนางเอกมาแล้วจิงดีใจมากหน้าเปลี่ยนทันทีรีบลุกขึ้นมาแต่ก็คิดได้ว่าชุดตัวเองติดกลิ่นยาก็เป็นห่วงกลัวนางเอกจะรู้จิงเย่บอกว่าส่งนางเอกไปให้คนปรนนิบัติอาบน้ำยังพอมีเวลาอยู่ส่วนช้างเสวียนอยู่ที่ดอยก็กำลังมองหิมะตกหนักสั่งคนห้ามกวาดเพราะนางเอกชอบหิมะมากที่เฮาหลิงไม่มีหิมะเวลาหิมะตกนางเอกจะมีความสุขสุดๆพูดว่าวันหนึ่งนางเอกต้องกลับมาแน่ไอพี่ชายนี่ก็คิดถึงน้องตลอดนางเอกที่อยู่สกุลถูซานเกิดเปลี่ยนใจจะกลับเพราะรู้สึกว่าตัวเองวู่วามเกินไปพอปีนหน้าต่างออกมาก็สะดุดเกือบล้มจิงเป็นคนมาช่วยพยุงไว้นางเอกหันมาเจอก็ชะงักแป๊บเดียวแล้วบอกว่านางโมโหเซี่ยงหลิวก็เลยวู่วามมานี่ไม่ได้คิดจะมาหาจิงฟังแล้วแค่อมยิ้มบอกเย็นแล้วให้อยู่กินข้าวก่อนหิมะอาจจะตกก็ได้แล้วตัวเองก็แอบเสกหิมะจากข้างหลังนางเอกงงว่าตะกี้ฟ้ายังใสอยู่เลยจิงบอกว่าขนาดฟ้ายังรั้งอยากให้แขกอยู่ต่อแหมเป็นเอ็นดูนางเอกไม่พูดอะไรเดินกลับห้องส่วนจิงก็ไอทันทีหลังนางเอกเดินผ่านไปพอเข้าห้องไปไม่นานนางเอกก็เปลี่ยนใจคิดว่าไหนๆก็มาถึงนี่แล้วพูดให้มันจบไปเลยดีกว่าเปิดประตูมาจิงก็กำลังจะเคาะห้องเช่นกันทั้งคู่ต่างมีเรื่องอยากจะพูดช้างเสวียนได้ข่าวจากคนที่คอยตามสกุลถูซานว่ามีรถม้าจากชิงสุยเข้าไปในจวนอย่างรีบร้อนฟังแป๊บเดียวก็รู้ว่าต้องเป็นนางเอกแน่แสดงว่าที่ผ่านมานางเอกอยู่ที่ชิงสุยมาตลอดก็เลยสั่งให้คนไปสืบเพิ่มแล้วก็ให้ไปรับนางเอกเดี๋ยวนี้นางเอกเปิดใจคุยกับจิงว่าหลายปีมานี้นางไม่นอนหลับสนิทเลย 2-3 ปีแรกนางโกรธจิงมากเวลาเจอกันถึงทำไม่ใส่ใจแต่ที่จริงแอบสังเกตอยู่เงียบหลายปีผ่านไปมุมมองในการมองเรื่องราวก็ค่อยๆเปลี่ยนไปรู้แล้วว่าที่โทษจิงทุกอย่างไม่ถูกต้องหันมามองหน้าจิงพูดว่ารู้ไหมว่าอี้อิงเคยพยายามลอบฆ่าช้างเสวียนหลายครั้งถึงกับยิงธนูทะลุหน้าอกด้วยซ้ำผู้หญิงคนนี้เป็นอสรพิษต่อหน้าน่าทำเป็นดีแต่ลับหลังมีแต่เล่ห์เหลี่ยมโหดเหี้ยมรู้ด้วยว่าจิงใจดีอ่อนโยนชีก็ต้องใช้จุดนี้มาวางแผนแน่แต่รู้ทั้งรู้นางเอกก็ไม่ทำอะไรเข้าใจว่าตัวเองยืนดูอย่างมีสติเตือนสักคำก็ไม่มีนางปล่อยให้จิงดิ้นรนเพียงลำพังจนสุดท้ายก็มองดูจิงตกลงไปในกับดักนางเอกพูดไปก็น้ำตาคลอไปด้วยจิงพยายามบอกว่าไม่ใช่เป็นตัวเองที่ผิดแต่นางเอกพูดว่าสิ่งที่นางเจอมาตลอดตั้งแต่เด็กนางเลยกลัวไม่กล้าเชื่อมั่นในความสัมพันธ์น้ำตาไหลบอกว่านางไม่กล้าเชื่อมั่นในตัวจิงแล้วก็ไม่เคยทุ่มเทมาก่อนทุกครั้งที่เสียใจก็ยังบอกตัวเองว่าเห็นปะล่ะเป็นอย่างที่คิดไว้ไม่ผิดไม่มีใครพึ่งได้ทั้งนั้นแต่นางลืมไปว่าโลกใบนี้ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นร้องไห้บอกนางเองแหละที่ไม่เคยเชื่อใจและเพราะความถือดีทำให้นางต้องสูญเสียคนที่รักน่าเสียดายที่โลกนี้บางทีก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขความผิดได้จิงฟังจนน้ำตาไหลวิ่งมาคว้าตัวนางเอกมากอดแน่นบอกว่าอย่าร้องไห้ตัวเองผิดเองที่เป็นคนพูดว่าจะทุ่มเทก่อนปกป้องก่อนแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้บอกตัวเองต่างหากที่ผิดนางเอกฟังแล้วยิ่งสะอื้นกอดจิงแน่นเช่นกันจิงพูดว่าอยากให้นางเอกลืมตัวเองไปซะจะได้ไม่ต้องเจ็บปวดนางเอกยิ่งโวยวายว่านางก็อยากจะลืมแต่ทำไมจิงต้องมาล้มงานแต่งนางทำไมไม่ยอมให้นางเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปล่ะจิงน้ำตาไหลบอกขอถอนคำพูดที่เคยขอโทษตอนนี้ตัวเองไม่เสียใจสักนิดถึงเซี่ยงหลิวจะทำซะสุดโต่งแต่จิงก็ยังดีใจมากที่นางเอกไม่ได้แต่งกับเฟิงหลงนางเอกหงุดหงิดด่าจิงว่าเป็นคนเลวแล้วสะบัดตัวออกมาบอกพรุ่งนี้นางจะกลับแล้วที่ผิดแล้วก็ผิดไปแต่เสียใจแค่ไหนก็ย้อนกลับไปไม่ได้แล้วนับจากนี้ไม่ต้องเจอกันอีกจิงพูดว่าคราวนี้นางเอกควรฟังตัวเองบ้างนางเอกกำลังจะเถียงจิงก็พูดทันทีว่าเทียนไม่ใช่ลูกตัวเองคราวนี้นางเอกชะงักหันมามองหน้าเลยจิงเล่าว่าเทียนน่าจะเป็นลูกของโหกับอีอิงแล้ววางแผนให้ท่านย่าใส่ยาให้ตัวเองถึงจะจำไม่ได้ว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นแต่ก็มั่นใจว่าไม่ได้แตะต้องนางเอกแน่นอนเพราะอีอิงไม่รู้ว่าน้ำหนักของนางเอกในใจจิงมีมากมายเท่าไหร่ยิ่งนางเอกเริ่มก่อนจิงก็ยิ่งระวังตัวแน่เพราะนั่นแปลว่านางเอกไว้ใจจิงมากจิงไม่มีวันจะมีอะไรกับนางเอกก่อนแต่งงานกันแน่นอนเพราะอยากมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้นางแล้วยิ่งตื่นมาอยู่ในห้องอีอิงก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ว่าจะไปมีอะไรกับนางเอกในห้องคนอื่นถึงจะโดนวางยาก็ไม่มีทางผิดต่อสิ่งที่เชื่อมั่นแน่ๆนางเอกยิ้มเศร้าบอกว่าเชื่อแล้วซึ่งตอนนั้นอีอิงก็แอบนัดโหมาเจอเพราะว่าอยากฆ่าจิงเต็มทีแต่โหบอกว่าจิงกินยาเยอะขึ้นทุกวันใกล้ตายจะแย่อด
ทนรอให้จิงตายไปเองดีกว่าฝ่ายนางเอกก็ถามจิงว่าถ้าสงสัยนานแล้วทำไมไม่พูดจิงบอกว่าไม่มีหลักฐานแถมยังคิดว่านางเอกปล่อยวางตัวเองกับเรื่องทุกอย่างแล้วก็เลยไม่อยากให้นางเอกไม่สบายใจคืนนี้เพิ่งรู้ว่านางเอกยังห่วงตัวเองอยู่ก็เลยคิดว่ามันไม่มีอะไรจะแย่ไปกว่านี้บอกนางเอกให้หมดเลยจะดีกว่าแล้วจิงก็ไอเจ็บหน้าอกขึ้นมานางเอกถามก็ไม่ยอมพูดบอกไม่เป็นไรแต่ว่าไอเป็นเลือดออกมาจนนางเอกตกใจมากหูเจินเอายามาให้จิงที่หน้าตาซีดมากนางเอกถามว่าเป็นโรคอะไรแน่จิงก็ไม่บอกจนนางเอกบังคับจับชีพจรถึงรู้ว่าจิงอาการหนักมากถามว่าทำไมเป็นแบบนี้จิงเย่ทนไม่ไหวบอกว่าหลาย10 ปีก่อนจิงก็เสียใจมากเพราะคิดถึงนางเอกกินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับจิตใจห่อเหี่ยว3 เดือนก่อนนางเอกยังเชิญจิงไปดื่มเหล้ามงคลอีกจิงก็เลยสุดหนักโรคหัวใจยิ่งรุนแรงขึ้นอายุไขก็ได้รับผลกระทบจิงเย่อัดอั้นตันใจจะร้องไห้จนจิงปรามบอกให้ออกไปซะนางเอกฟังแล้วน้ำตาร่วงจิงหันมาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังส่วนนางเอกก็ลุกมากอดจิงไว้เลยด้วยความคิดถึงและเป็นห่วงจิงยังปลอบว่าอย่าร้องไห้เพื่อตัวเองเลยนะฉันก็น้ำตาซึมกับความรักของ2 คนนี้ที่ต้องแยกกันไปนานเหลือเกินวันต่อมานางเอกเขียนเทียบยาส่งให้หูเจินซึ่งต้องใช้เวลาปรับสมดุลร่างกายหลาย10 ปีหูเจินถามว่าจะให้จัดยาตามนี้จริงไหมจิงมองหน้านางเอกตอบรับว่าเอาตามที่นางเอกสั่งทุกอย่างแล้วก็ค่อยๆหยิบลูกแก้วมัทฉะม่วงออกมาให้นางเอกบอกว่านี่คือค่ารักษาสายตามีความคาดหวังเพราะนี่ก็คือของแทนใจที่จิงเคยให้นางเอกไว้เมื่อก่อนแล้วตอนเลิกกันนางเอกก็คืนของนี้ถึงจะบอกว่าเป็นค่ายาแต่ในใจจิงก็หวังว่านางเอกจะรับไว้นางเอกเงียบยังไม่ทันตอบคนของชางเสวียนก็มาแล้วจ้าแม่ไวเหลือเกินนางเอกลุกขึ้นส่วนจิงหน้าเศร้าค่อยๆเก็บลูกแก้วแต่นางเอกก็คว้าไว้พูดว่าถ้ารับค่ารักษานี้แล้วก็ต้องรับประกันว่าโรคของจิงจะหายขาดจิงลุกขึ้นมาด้วยความดีใจบอกจะทำตามหมอสั่งทุกอย่างอีกไม่นานจะไปให้นางเอกช่วยตรวจที่เมืองจื่ออี้สุดท้ายนางเอกก็เดินกลับไปโอ๊ยดีใจแทนจิงมากหงเจียงพ่อบุญธรรมเซี่ยงหลิวมาถามว่าไปเจรจาการค้ากับสกุลถูซานอีท่าไหนถึงได้เสบียงมาได้ที่จริงนี่ก็ช่วยกองทัพได้มากแต่เซี่ยงหลิวไม่ตอบบอกแค่ว่าช่วงนี้ให้ระวังตัวให้ดีเพราะอาจมีคนมาตามหาที่ตำบลชิงซุยจนเปิดเผยร่องรอยที่ตั้งแล้วก็ไม่ยอมพูดว่าเพราะอะไรเช่นกันเซียงหลิวมองพวกทหารที่กำลังดีใจขนย้ายเสบียงแล้วคิดถึงตอนที่ตัวเองเป็นฝั่งเฟิงเป้ยถามนางเอกว่ายินดีละทิ้งทุกอย่างออกไปท่องโลกกันไหมตอนนั้นนางเอกหันมามองหน้าตอบว่าได้สิถ้าเซียงหลิวยอมละทิ้งทุกอย่างแล้วเซียงหลิวก็ได้แต่เงียบอยู่คนเดียวนางเอกกลับมาหาท่านตาที่นั่งนิ่งปลายตามองดุจนน้องจ่อยชางเสวียนเข้ามานางเอกก็รีบไปหลบหลังพี่ชายจนท่านตาดุวันนึกว่าจะไม่กลัวอะไรซะอีกสั่งให้ออกมาพูดเดี๋ยวนี้ว่านางกับฝั่งเฟิงเป้ยมันยังไงกันแน่ถ้าอยากแต่งกับนางก็โผล่มาสิแต่นางเอกตอบว่าฝั่งเฟิงเป้ยตายไปแล้วถ้านับก็คือตายเพราะนางนั่นแหละนางไม่อยากจะพูดถึงท่านตาถอนหายใจบอกว่ายังไงก็ต้องมีคำอธิบายให้ใต้ล่าชางเสวียนมองหน้านางเอกที่กำลังขอความช่วยเหลือแล้วพูดทันทีว่าทหารองครักษ์ตามเจอนางเอกแต่ฝั่งเฟิงเป้ยไม่ยอมปล่อยคนก็เลยโดนทหารพลั้งมือฆ่าตายเรื่องนี้ก็จะทำให้สกุลชื่อสุยเลิกโกรธด้วยพอท่านตาพยักหน้ารับชางเสวียนก็ให้นางเอกออกไปก่อนพออยู่กัน2 คนชางเสวียนก็ถามท่านตาทันทีว่ารู้ว่าเซี่ยงหลิวกับฝั่งเฟิงเป้ยคือคนเดียวกันตั้งแต่ตอนที่บอกให้ตัวเองส่งคนไปทับทำเซี่ยงหลิวให้สวามิภักดิ์แล้วใช่ไหมท่านตาบอกว่าแต่ก่อนแค่สงสัยเพิ่งจะมั่นใจก็วันนี้ชางเสวียนหงุดหงิดทันทีเพราะถ้าตอนนั้นแม่นางเอกไม่ทำเพื่อจอมมารชื่อเฉินก็คงไม่ตายแล้วเซี่ยงหลิวยังจะกล้ามายุ่งกับนางเอกอีกท่านตาบอกทันทีว่าวางใจเถอะนางเอกกับแม่ต่างกันไม่ว่ายังไงนางเอกก็ให้ชางเสวียนมาก่อนเรื่องที่ชางเสวียนกังวลไม่มีทางเกิดขึ้นจนพี่ชายยิ้มออกมาได้นางเอกมาง้อชางเสวียนถามเฟิงหลงว่ายังไงบ้างชางเสวียนบอกว่าชดเชยให้แล้วนางเอกก็ถือว่าเป็นคนไม่รู้จักก็พอแล้วก็บอกว่าที่จะเอาเรื่องไม่ใช่เพราะนางเอกก่อเรื่องราวใหญ่โตแต่เพราะนางเอกไปชิงชิวไม่ยอมบอกตั้งหากนางเอกล้อบอกว่าตอนนั้นนางสับสนไม่รู้จักใครรู้จักแต่คนของจริงที่อยู่ที่นั่นเท่านั้นรีบรินชาให้เอาใจมาทุบหลังทุบไหล่บอกนางทำเรื่องใหญ่ขนาดนี้ยังไงก็ต้องคิดถึงชางเสวียนเป็นคนแรกอยู่แล้วจนชางเสวียนพอใจยิ้มออกมาได้นางเอกบอกว่าพรุ่งนี้จะไปหาพ่อจะไปขอโทษที่ทำให้พ่อเสื่อมเสียชื่อเสียงพวกขุนนางต้องไม่ปล่อยไว้แน่ชางเสวียนบอกว่าไม่มีใครสนใจตัวเองก็จะรับเลี้ยงดูนางเอกไว้ที่ดอยจันน้อยชั่วชีวิตแอบอมยิ้มบอกว่านางเอกไม่แต่งงานอยู่เป็นเพื่อนตัวเองตลอดชีวิตก็ดีออกนางเอกบอกว่าถ้านางชื่อเสียงเฉาโฉไม่มีใครสนก็จะให้ชางเสวียนดูแลไปจนแก่
นี่แหละชางเสวียนบอกว่านางเอกอยู่ที่นี่เรียนวิชาแพทย์ไปตัวเองจัดการเรื่องราชสำนักไปแล้วก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนเอาไว้วันนึงเรื่องราวพวกขุนนางลงตัวมีเวลาแล้วจะมาสอนนางเอกหมักเหล้าถ้าเบื่อก็ออกไปหาที่เที่ยวกันพี่ชายแอบรักน้องมากส่วนนางเอกฟังแล้วก็อมยิ้มว่าแบบนี้ไม่เลวนะจิงทำงานหนักเคลียร์บัญชีสกุลถูซานแล้วมอบให้จิงเย่จัดการต่อหูเจินเอายามาให้แต่มี2ถ้วยหนึ่งจิงดื่มเองส่วนอีกถ้วยหนึ่งเททิ้งเพราะนี่คือการวางแผนล่ออีอิงได้ข่าวว่าจิงกินยามากขึ้นทุกวันแต่อาจอยู่ได้อีก3 ปี 5 ปีหรือ30 ปีก็ได้ก็ร้อนใจกะวางแผนฆ่าขึ้นมาจริงๆนางเอกกลับมาหาพ่อที่เขาเบญจเทวะแต่กษัตริย์เฮาหลิงไม่ว่าอะไรเลยแค่ถามว่าเหนื่อยไหมเนียนกับรูโซก็ยังยืนเฉยจนนางเอกถามว่านางก่อเรื่องขนาดนี้ทำไมทุกคนนิ่งมากพ่อบอกว่าเคยพูดแล้วไงว่าพ่อของนางเอกเป็นกษัตริย์ที่เก่งกาจมากมีความสามารถให้ลูกสาวทำเรื่องเกเรเหลวไหลขนาดไหนก็ได้ทั้งนั้นเนียนรีบยกห่างว่านางสิลูกสาวที่ดีที่สุดเชื่อฟังที่สุดนางเอกปกติไม่ก่อเรื่องพอทำขึ้นมาก็เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้รูโซเอ่ยปากถามถึงฝั่งเฟิงเป้ยแต่กษัตริย์เฮาหลิงไอแคกรูโซก็เลยเปลี่ยนคำทันทีแล้วก็รีบเพ่นออกไปลากเนียนออกไปอีกคนนึงกษัตริย์เฮาหลิงลุกมาถามว่าไปชิงชิวมาใช่ไหมอยากให้พ่อทำอะไรก็บอกเลยอยากให้ส่งทหารไปทำลายสกุลฝางเฟิงชิงตัวจิ้งจอกน้อยที่สกุลถูซานกลับมาให้ก็ได้นะโอ้โหพ่อน่ารักมากไม่ล้อเล่นด้วยนางเอกยิ้มกว้างบอกว่าเรื่องนี้นางอยากจัดการด้วยตัวเองไม่อยากหนีอีกแล้วพ่อยังบอกว่าอย่าลืมว่ายังมีพ่อที่เก่งกาจอยู่นี่อยากได้อะไรให้มาหาได้เสมอนางเอกรับคำแล้วขอเปิดคลังยาเพราะนางตั้งใจปรุงยาช่วยชีวิตแล้วก็ตั้งใจปรุงยาโดยใช้เลือดตัวเองเป็นส่วนผสมนางเอกกรีดข้อมือจนเป็นแผลเต็มไปหมดแต่ในที่สุดก็หล่อมยารักษาชีวิตออกมาเม็ดหนึ่งจนได้ยาเนี่ยนางเอกตั้งใจทำให้จริงเลยนะไม่นานนางเอกก็นั่งคิดว่าตอนที่โหเคยลงเรือไปฆ่าปลาประหลาดเอาลูกแก้วมัทฉาแดงมามีแค่อีอิงคนเดียวที่ทำไม่สนใจอาจเป็นเพราะตอนนั้นชีมั่นใจว่าโหจะมอบสิ่งนี้ให้ก็ได้เรื่องนี้นางต้องดับที่ต้นตอท่านพ่อเดินมาบอกว่าในสายตานางเอกมีจิตสังหารแล้วนั่งลงข้างๆถามว่าใครทำให้นางเป็นแบบนี้นางบอกว่ามีคน2 คนที่นางอยากฆ่าทิ้งแต่มีแค่ความจริงถึงจะแก้ปัญหาได้ท่านพ่อบอกว่าจริงๆแต่ไหนแต่ไรมาความตายก็ง่ายกว่าการเปิดเผยความจริงอยู่แล้วนางเอกยอมรับว่ายากแต่นางไม่อยากถูกหลอกใช้อีกแล้วก่อนจะบอกว่าจะกลับจงหยวนท่านพ่อก็ตามใจแล้วบอกว่าพ่อยังอยู่ตรงนี้เสมอถ้ามีอะไรขับข้องใจให้กลับมาหาพ่อนางเอกอมยิ้มรับแล้วค่อยๆซบบะท่านพ่อนั่งเล่นด้วยกันแบบอบอุ่นมากในที่สุดจิงก็จับได้ว่ามีคนแอบวางยาพิษดีที่คาดไว้อยู่แล้วจิงเย่คลำเบาะแสไปจนเจอว่าคนทำคือสาวใช้ข้างกายอีอิงพอเรียกทั้งคู่มายืนยันสาวใช้ก็ยอมรับผิดเองทั้งหมดบอกแค้นอีอิงที่ช่วงนี้ดุด่านางก็เลยหาเรื่องแก้แค้นแล้วเอาปิ่นแทงตัวเองตายไปอีอิงเลยรอดไปได้หวุดหวิดจ้าส่วนจิงน่าเครียดเพราะวางเหยื่อรอไว้แล้วแต่นางก็ยังหลุดไปได้นางเอกจะกลับแล้วเนียนบ่นใหญ่หาว่านางเอกคิดถึงแต่พี่ชายจนลืมน้องสาวคนนี้ท่านพ่อแย่ว่าใช่ที่ไหนคิดถึงเจ้าของยาลูกกลอนเม็ดนั้นมากกว่าจนเนียนยิ้มกว้างถามว่าใครยังบอกให้นางเอกรีบกลับมานางเอกขี้หนาวหน้าหนาวเรามาใช้เวลาด้วยกันดีกว่านางเอกจับมือน้องรับปากว่าจะกลับมาสอนนางว่ายน้ำจับปูย่างปลาแน่นอนทั้งครอบครัวน่ารักมากก่อนจากไปนางเอกยังหันมามองทั้งพ่อทั้งน้องอมยิ้มให้ส่วนเนียนกับพ่อก็ยืนส่งนางเอกอยู่นานเช่นกันจิงบอกว่าระยะนี้อีอิงคงไม่ลงมืออีกออกจากชิงชิวกลับไปเมืองจื่ออี้ดีกว่าจิงน่าเครียดบอกว่าถ้ายังจัดการเรื่องนี้ไม่เสร็จก็จะไม่กลับไปพอดีนางเอกส่งจดหมายมาหาว่าจะกลับเขาเฉินหลงให้ไปเจอกันที่เมืองจื่ออี้จิงก็อมยิ้มเปลี่ยนใจไปเมืองจื่ออี้ทันทีที่ตำหนักจื่อจินเฟิงหลงเพิ่งส่งมอบรายงานการฝึกทหารเรือพอได้ข่าวว่านางเอกกำลังจะกลับมาแล้วก็ชะงักชางเสวียนให้ทุกคนออกไปก่อนแล้วถามว่ายังเคืองอยู่ไหมเฟิงหลงบอกว่าทุกครั้งทำเหมือนไม่ใส่ใจแต่พอได้ยินชื่อในใจก็รู้สึกอัดอั้นตันใจจริงๆชางเสวียนฟังแล้วเดินมาคำนับขอโทษด้วยตัวเองจนเฟิงหลงยังตกใจบอกว่าที่จริงตัวเองก็ไม่ได้รู้สึกลึกซึ้งอะไรมากมายแต่เหมือนโดนหยามเกียรติและศักดิ์ศรีมากกว่าโดยเฉพาะคำคนนินทาพวกนั้นจนชางเสวียนตบบ่าบอกจะหาทางชดเชยให้แต่เฟิงหลงอมยิ้มบอกชางเสวียนให้มามากมายแล้วที่ทุกคนพูดกันก็คือนางเอกไม่แต่งด้วยเพราะเฟิงหลงไม่โดดเด่นสะดุดตาไม่เก่งพอแต่อีกไม่นานเฟิงหลงจะทำให้ทุกคนเห็นเองว่านางเอกต่างหากที่ต้องเสียดายที่พลาดตัวเองไปจนชางเสวียนยิ้มออกมาได้นางเอกกลับมาแล้วก็นั่งปักถุงผ้าให้จิงชางเสวียนมาเห็นก็หงุดหงิดถามว่ากลับไปดีกันแล้วหรอนางเอกบอกว่าไม่ใช่นางปักถุงผ้าไว้ใส่ลูกกลอนยาเพราะเพิ่งรู้ว่าจิงป่วยหนักมากตอนไปชิงชิวคราวที่แล้วถ้าไม่รีบรักษาคงอยู่ไม่ถึง100 ปีตอนนี้นางเอกเป็นแค่หมอให้เท่า
ท่านั้นช่างเสวียนงอแงทันทีว่าให้ปักให้ตัวเองมั่งเอาดอกหางนกยูงที่ทั้งคู่ชอบแถมยังดื้อให้ทำก่อนของจริงด้วยนะนางเอกจะให้วาดภาพก็ไม่ยอมบอกว่าต้องทำด้วยตัวเองตั้งแต่ต้นจนจบนางเอกบ่นว่าจู้จี้แล้วก็ยังถลึงตาใส่น้องอีกแล้วก็ยังมานั่งดูนางเอกวาดรูปบ่นว่าวาดไม่สวยนางเอกก็เลยแกล้งเอาสีวาดหน้าเล่นสนุกแต่ช่างเสวียนหน้าตึงไม่เล่นด้วยนางเอกก็เลยเอาใจเอาผู้กันยัดใส่มืออนุญาตให้วาดหน้านางคืนหลับตาช่างเสวียนเกือบก้มลงไปจูบแล้วแต่นางเอกเร่งขึ้นมาก่อนว่าให้วาดเร็วๆช่างเสวียนก็เลยวาดหนวดแมวแล้วสองคนนี้ก็ตีกันต่อท่านตาเดินมาฟังก็รู้ว่าที่จริงมีแค่ตอนอยู่กับนางเอกช่างเสวียนถึงจะผ่อนคลายสบายใจขนาดนี้แต่ก็เอ่ยปากเบาๆว่าเรื่องบนโลกนี้ใช่ว่าจะสมหวังไปได้ทุกอย่างจิงอยู่ที่เมืองจื่ออี้ก็ตั้งใจเตรียมทั้งผลไม้และเหล้าที่นางเอกชอบทุกอย่างด้วยตัวเองพอนางเอกมาถึงก็เรียกจิงว่าหัวหน้าตระกูลถูซานทุกคำไม่กินของว่างใดๆบอกแค่ว่ามาตรวจชีพจรให้เท่านั้นจิงเย่อยากท้วงแต่จิงก็ใช้สายตาห้ามจิงนั่งมองหน้านางเอกตอนตรวจชีพจรให้แล้วก็รับปากทุกอย่างพอนางเอกเอ่ยปากว่าจะกลับแล้วก็ยังรับคำถึงสายตาจะเศร้าลงก็เถอะนางเอกหันมาขอให้จิงเย่ไปช่วยเรื่องการคำนวณไปสอนสาวใช้นางหน่อยจิงเย่พยายามช่วยให้จิงไปแทนแต่จิงบอกให้จิงเย่ตามนางเอกไปนั่นแหละพ่อคุณก็รับปากทุกอย่างค่ะพอจิงเย่ตามกลับมานางเอกก็บอกนางมีเรื่องจะถามให้ตอบมาตามตรงแล้วถามว่าโหเคยเข้าหาจิงเย่บ้างไหมจิงเย่ยอมรับบอกว่าตัวเองสงสัยว่าโหอยู่เบื้องหลังที่จิงโดนลอบฆ่าแล้วที่จริงนางก็ชอบหูเจินด้วยแต่นี่ก็ทำให้นางเอกมั่นใจว่าโหใช้วิธีสยบผู้หญิงของจิงเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองเหนือกว่าหน้าขยะแขยงโคตรแล้วนางเอกก็ฝากของสองอย่างกลับไปให้จิงอันดับแรกคือยาลูกกลอนคุ้มชีวิตจิงเย่บอกจิงว่านางเอกย้ำนักหนาว่าให้พกติดตัวเกิดอันตรายร้ายแรงอะไรก็ช่วยให้รอดชีวิตได้จิงเปิดดูแล้วอมยิ้มส่วนอีกอันคือจดหมายนางเอกเขียนว่าต่อไปนางจะไม่มาพบอีกแล้วขอให้รักษาตัวอย่างสบายใจและขอให้เชื่อใจนางเอกไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรเห็นอะไรได้ยินอะไรขอให้ปิดตาแล้วถามใจตัวเองก่อนจิงอ่านแล้วใส่ตามุ่งมั่นตอบนางเอกในใจว่ารับปากแน่ที่ผ่านมาที่เคยรับปากอะไรจิงไม่เคยทำได้สักครั้งแต่ครั้งนี้จะไม่ทำให้นางเอกผิดหวังส่วนนางเอกก็ส่งถุงหอมให้ช่างเสวียนเอาใจบอกว่าอยากจัดงานเลี้ยงช่างเสวียนตามใจเรียกเซียวเซียวองครักษ์รับมาถามทันทีช่วงนี้สนมซางหยางกำลังอยากจัดงานชมดอกไม้นางเอกบอกว่านางต้องการเชิญจิงอี้อิงโหและหลีหลงช่างคนอื่นยังไงก็ได้แต่4คนนี้ต้องมาช่างเสวียนถามว่านางเอกคิดทำอะไรนางก็ทำหน้าเจ้าเล่ห์บอกจะทำเรื่องชั่วร้ายก็เลยบอกใครไม่ได้พอถึงวันงานเลี้ยงสนมซางหยางก็รู้ความมากจัดงานแยกส่วนกันชัดเจนไม่ให้คนอื่นมารบกวนความสนุกของนางเอกเฟิงหลงมาเจอซินเย่นางก็บอกว่าจะไปงานเลี้ยงทั้งที่เขาไม่เชิญเฟิงหลงพยายามห้ามนางก็ทำตาจิกบอกว่าจะไปไม่สนใจสักนิดเฟิงหลงเป็นห่วงน้องเลยตามไปด้วยคนหลีหลงช่างกับจิงมาถึงงานพอหลีหลงช่างเห็นนางเอกก็ลากจิงเข้าไปไข่เพื่อนอีกแล้วบอกว่าตอนนี้นางเอกคงหาคนดีๆยากเห็นใจเพื่อนที่รักนางมานานช่วยรับรักเขาเถอะจนจิงต้องดุว่าให้พอได้แล้วอย่าพูดเหลวไหลส่วนนางเอกบอกว่านางไม่อยากจะรู้สึกเลยถ้าอย่างนั้นก็ไปเอากิ่งดอกไหถังที่อยู่กลางน้ำมาให้นางแต่ห้ามใช้พลังวิเศษต้องเด็ดด้วยมือแล้วก็จะเอาตอนนี้จิงฟังแล้วเดินหันหลังลงไปทันทีหลีหลงช่างห้ามเพื่อนไม่ทันหันมาบอกนางเอกว่าจะให้ผู้ชายคนนึงโดดลงน้ำต่อหน้าผู้คนมากมายเนี่ยนะมันน่าอายรู้ไหมแต่ตอนนั้นจิงโดดลงน้ำไปแล้วค่ะไม่สนใจหน้าตาใดๆจนสาวๆหัวเราะส่วนหลีหลงช่างได้แต่ทำท่าหัวจะปวดโหที่อยู่ด้วยก็มองอยู่เช่นกันอีอิงก็ใส่ตาเหมือนจะกินคนจิงเดินกลับมาเอาดอกไหถังมายื่นให้นางเอกรับไว้แล้วก็เด็ดดอกนึงมาปักมวยผมส่วนที่เหลือเสกเป็นกำไลดอกไม้ไว้ที่ข้อมือต่อหน้าทุกคนจิงยิ้มดีใจมากส่วนหลีหลงช่างใช้พลังช่วยให้เสื้อผ้าเพื่อนแห้งเพราะพูดอะไรไม่ออกแล้วตอนนี้เองซินเย่ก็ตามมาหาเรื่องถึงที่นี่หาว่าฝั่งเฟิงเป้ยตายไม่นานนางเอกก็มาเล่นหูเล่นตากับคนอื่นดีนะเฟิงหลงไม่แต่งนางเข้าสกุลมาพูดแรงจนจิงยังทวงว่าเกินไปแล้วชีก็ไม่หยุดจ้าบอกว่าถ้าจิงชอบก็แต่งเป็นอนุไปสิไหนๆก็ไม่มีใครต้องการแล้วจนจิงเกือบเข้าไปหาเรื่องแต่นางเอกห้ามไว้ชียังหันไปยุอีอิงวันนี้ก็ยืนเฉยดูคนที่ทำให้พี่ชายตายเล่นหูเล่นตากับสามีได้เนอะผีเจาะปากมาพูดเหรอเฟิงหลงยังห้ามแต่ช่างเสวียนกลับเดินเข้ามาถามว่ามเหสีซินเย่มาแสดงอำนาจบารมีอะไรอยู่ที่นี่แล้วเดินผ่านชีไปเลยไปพยุงสนมซางหยางที่เป็นคนจัดงานผู้จาเอาใจแล้วเอาดอกไม้บนมวยผมนางเอกมาปักให้ชมว่าสวยหักหน้ายายซินเย่ชัดๆพอดีนางเอกบอกว่าจะกลับแล้วช่างเสวียนก็บอกว่าจะกลับไปเยี่ยมท่านตาด้วยทันทีแต่หันมากระซิบอะไรไม่รู้กับสนมซางหยางจนนางหัวเราะส่วนโหพยายามส่งสายตาให้นางเอกพอช่างเสวียนจากไปซินเย่ก็แทบสุดเพราะเหมือนโดนตบหน้าครั้งใหญ่สมน้ำหน้าชีจะกลับให้ได้แต่เฟิงหลงเตือนว่านางต้องอยู่แสดงให้ทุกคนเห็นว่านางเป็นมเหสีที่ไม่ถือสาทุก
ทุกคนต้องอดทนกล้ำกลืนเอาไว้แล้วเดินมากระซิบด่าสนมซังหยางว่าอย่าดีใจไปเลยว่าชางเสวียนทำแบบนี้เพื่อนางแต่สนมซังหยางตอบกลับทันทีว่าไม่ว่าชางเสวียนจะทำเพื่ออะไรแต่สุดท้ายสิ่งที่นางทำก็สอดคล้องกับชางเสวียนในฐานะสนมนี่คือสิ่งที่ถูกต้องถ้าทำตามใจตัวเองแต่ขัดกับชางเสวียนนี่สิคือการฝ่าฝืนกฎระเบียบแหมฉลาดสุดฉันชอบชางเสวียนเดินมาท่าทางเดือดจัดถามว่านางเอกไม่มีปากหรือไงถึงโดนซินเย่ด่าแต่ไม่ตอบโต้ที่ตัวเองกับท่านปู่และเถียงชอดถ้าเจอแบบนี้อีกจะเอาเรื่องนางเอกแน่เห็นนางเอกเงียบไม่เถียงก็ยังถามต่ออีกว่าทำไมไม่พูดนางเอกบอกว่ากำลังใช้ความอดทนกับชางเสวียนแบบที่บอกไงชางเสวียนหงุดหงิดแทบจะจิ้มหน้าผากแต่นางเอกบอกว่านางแค่ให้ซินเย่ระบายอารมณ์แทนเฟิงหลงก็เท่านั้นชางเสวียนเห็นกิ่งดอกไห่ถังบนข้อมือก็หงุดหงิดขึ้นมาอีกปาทิ้งลงพื้นแล้วเอาดอกหางนกยูงมาปักให้แทนบ่นเป็นหมีกินผึ้งว่านางเอกเหมาะกับดอกนี้มากกว่าจิงเอากิ่งดอกไห่ถังกลับมาปลูกลงกระถางทนุถนอมอย่างดีหลีหลงฉางก็นั่งบ่นเพื่อนว่านางเอกเป็นแค่ปีศาจยั่วผู้คนจิงยังจะหน้ามืดตามัวไปรักอยู่ได้จิงไม่สนใจเกือบใช้พลังวิเศษให้ดอกไม้บานแต่เพื่อนทนไม่ได้ห้ามไว้แล้วช่วยแทนถอนหายใจว่าไม่เคยเห็นจิงเป็นแบบนี้เพื่อนางเอกแม้แต่ชีวิตตัวเองก็ไม่สนแล้วจิงก็ไม่สนใจเอาแต่ยิ้มดูดอกไม้จนหลีหลงฉางได้แต่นั่งถอนหายใจด้วยความเซ็งนางเอกออกมาเดินเล่นดูของสวยๆงามๆทั้งที่ปกติไม่เคยชอบในที่สุดวันหนึ่งโหก็ตามมาจนได้พอนางเอกได้ยินเสียงก็แอบอมยิ้มโหมาเพื่อเอาใจนางเอกเอาเครื่องประดับมากมายมาให้ดูแต่นางเอกทำท่าไม่สนโหก็เลยหยิบเอาอัญมณีที่มาจากเนื่อยตันของหินปะการังหมื่นปีมายั่วนางเอกไม่สนใจแกล้งทำเป็นจับลูกแก้วมัทฉาม่วงที่จิงให้บอกถ้าไม่มีของดีจริงอะไรนางก็ไม่สนหรอกโหยิ่งรู้ว่านี่คือของที่จิงให้มาก็ยิ่งตามถามว่าพรุ่งนี้ว่างไหมจนนางเอกหันมาบอกว่าโหน่าจะรู้ว่าจิงชอบนางแต่โหท้าทายจนนางเอกบอกว่าฝางเฟิงเป้ยสอนนางยิงธนูแต่สุดท้ายก็ตายเพราะธนูถ้าไม่รังเกียจจะให้นางไปเที่ยวเล่นด้วยก็ได้ส่วนโหก็รีบบอกเวลานัดบอกจะรอนางทันทีจ้าหลีหลงฉางนั่งกินบะหมี่ดักรออยู่ข้างนอกเห็นแล้วโมโหกลับมาโวยวายเล่าให้จิงฟังบอกจะหาคืนเดือนมืดลมแรงไปตอนโหซะแต่จิงหัวเราะบอกไม่ต้องหรอกขนาดฝ่าบาท2 คนยังไม่สนใจเลยหลีหลงฉางฟังไม่เก็ตยังถามว่าจิงจะเอายังไงเดี๋ยวเพื่อนจัดให้จิงบอกว่าให้หลีหลงฉางกลับไปก่อนเพราะมีธุระต้องไปทำที่เมืองชิงซุยหลีหลงฉางอยากไปด้วยเพราะห่วงแต่จิงบอกว่าเรื่องนี้ต้องไปด้วยตัวเองเท่านั้นมีแต่ไปเองถึงจะรู้แน่ชัดก่อนจะมองกิ่งดอกไห่ถังใส่ตาแน่วแน่จิงมาหาเซี่ยงหลิวที่ตำบลชิงซุยถามเรื่องอีอิงกับเทียนบอกว่าถ้ารู้อะไรก็ถือว่าตัวเองมาซื้อข้อมูลได้ไหมเซี่ยงหลิวตอบว่าจะทำให้ยุ่งยากไปทำไมค่ะก็จบแล้วปะจิงปฏิเสธบอกทางงั้นก็ไม่ต้องเอาไว้จะหาทางอื่นดูเซียงหลิวแค่หัวเราะด่าเบาๆว่าลังเลไม่เด็ดขาดจิงหันมาขอบคุณที่ให้นางเอกมาที่ชิงชิวเซียงหลิวกลับตอบว่าการค้าระหว่างเราจบไปแล้วที่นางเอกไปชิงชิวเป็นเรื่องของนางตัวเองไม่เกี่ยวแต่จิงก็ยังคำนับให้อยู่ดีก่อนจากไปเซียงหลิวพูดขึ้นมาว่าไม่รู้ว่าเทียนเป็นลูกใครแต่อีอิงกับโหมีความสัมพันธ์กันอย่างลับๆจริงจนจิงดีใจจะหันมาคุยด้วยแต่ตอนนั้นเซียงหลิวก็เดินจากไปแล้วพูดไว้แค่ว่าฝั่งเฟิงเป้ยคือพยานคงจะให้คนตายมาเป็นพยานไม่ได้หรอกนะโหพานางเอกไปเที่ยวเล่นหาความสำราญนางเอกแต่งตัวเป็นผู้ชายอ้อล้อกับสาวๆจนโหตาวาวคิดว่านางเอกเป็นคนงามมีเสน่ห์แบบนี้จิงถึงลืมไม่ได้โหลุกขึ้นมาเอาลูกแก้วมัทฉาแดงของอีอิงมามอบให้แต่ก็พูดว่าใส่ได้แค่อันเดียวถ้ารับอันนี้แล้วต้องทิ้งของจริงนางเอกเลยวางมือบอกถ้างั้นนางไม่สนเพราะนางไม่ชอบถูกใครบังคับโหเลยบอกว่าถ้างั้นก็แล้วแต่นางเอกเลยว่าจะเก็บไว้ไหมนางเอกก็เลยเอามาถือเล่นในมือพอกลับมาในที่สุดนางเอกก็ดีใจบอกซานหูว่านางได้เหยื่อล่อเบ็ดตกปลามาแล้วหลีหลงฉางฟังจากจิงแล้วก็โกรธจัดแต่ยังออมแอมบอกว่ายังไงก็ยังไม่ยืนยันเรื่องคืนนั้นเทียนอาจจะเป็นลูกจิงก็ได้อีก2 วันพี่สาวหลีหลงฉางจะจัดงานวันเกิดมันจะไปยกเลิกบัตรเชิญอีอิงพอจิงรู้ว่านางเอกไปด้วยก็ห้ามฉางไปยุ่งทันทีเพราะกลัวจะทำลายแผนนางเอกจนหลีหลงฉางตามไม่ทันพอถึงวันงานเลี้ยงสาวๆกำลังตกปลาจะเอามาย่างกินกันนางเอกโดนนางกำนันทำน้ำ6เปื้อนชุดอีอิงเลยให้นางเอกเข้าไปเปลี่ยนช่วงนั้นเองที่อีอิงตามมาแล้วเห็นลูกแก้วมัทฉาแดงที่นางเอกห้อยคอไว้อีอิงอารมณ์ขึ้นแต่พยายามสะกดอารมณ์มาขอดูใกล้ๆนางเอกก็โยนให้ดูแบบส่งๆบอกไม่ใช่ของมีค่าอะไรที่เพื่อนคนหนึ่งให้มาเท่านั้นทำเอาอีอิงปรี๊ดหนักกลับชิงชิวทันทีนางเอกใส่ผ้าคลุมหน้ามาหาจิงที่จวนสกุลถูซานเมืองจืออีจิงยิ้มเดินออกมารับทั้งที่นางเอกยังไม่ทันเคาะประตูจ้าบอกว่ารอนางเอกอยู่แล้วนางเอกจะพยายามอธิบายว่าที่ตัวเองไปสนิทกับโหเพราะอะไรแต่จิงตัดบทว่าไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นจิงเดาได้ตั้งแต่ได้ยินเรื่องเชิญอีอิงไปงานเลี้ยงแต่ที่จริงจิงไม่อยากให้นางเอกทำเพื่อตัวเองแบบนั้นนางเอกบอกไม่รู้แหละนางทำไปแล้ว
ตอนนี้โหกับอีอิงต้องขัดแย้งกันแน่ให้จิงรีบกลับชิงชิวไปตามหาความจริงช่วงนี้จิงรับปากว่าจะไม่ให้นางผิดหวังพูดจบนางเอกก็อึกอักว่านางรีบกลับดีกว่าไม่อยากให้ใครรู้ว่านางอยู่นี่จะได้ไม่แหวกย่าให้งูตื่นนางเอกเหลือบเห็นดอกไหถังที่จิงปลูกไว้จิงก็เอ่ยปากยกให้นางเอกเอาไปดูแลทันทีแต่ขอแลกกับของอย่างหนึ่งที่ชิงชิวทั้งหูเจินกับจิงเย่แอบสะกดรอยตามโหกับอีอิงที่นัดพบกันกลางดึกแต่เหมือนสองคนนั้นรู้ตัวพยายามสลัดทิ้งทั้งคู่ระวังตัวมากจิงเย่กับหูเจินได้แต่แอบตามอยู่ห่างๆพอเจอกันโหก็ด่าทันทีว่ามีเรื่องอะไรไหนว่าจะไม่เจอกันจนกว่าจิงจะตายไงอีอิงร้องไห้ถามถึงลูกแก้วมัทฉะแดงที่เคยให้นางว่าเอามาไหมหาเรื่องทันทีว่าให้นางเอกไปแล้วละสิโหพยายามอธิบายว่านางเอกเป็นแค่เหยื่อเป็นผู้หญิงของจิงก็เลยอยากแย่งมาอีอิงร้องไห้บอกโหก็แค่ใช้นางเป็นเครื่องมือเหมือนกันละสิบอกให้โหพูดมาว่าชอบนางจากใจหรือว่าหลอกใช้นางกับลูกของโหผูกมัดจิงไว้เท่านั้นโหใส่ตาเย็นชามองหน้าตอบว่าชอบนางจริงๆจะเข้ามาหาแต่โดนอีอิงตบหน้าด่าว่าโกหกก่อนจะวิ่งหนีไปจิงเย่กับหูเจินมารายงานว่าตามได้ไกลๆเอาไว้คราวหน้าต้องมีโอกาสแน่แต่จิงฟังเงียบๆแล้วสั่งให้กลับเมืองจื่ออี้ทันทีนางเอกนั่งทำงานฝีมือสานกระบุงกับท่านตาใจลอยจนท่านตาเตือนให้คอยระวังมือด้วยพอจิงมาหานางเอกก็ใส่ตาเปลี่ยนเป็นห่วงมากท่านตาก็เลยให้ทั้งคู่คุยกันจิงเข้ามายื่นผ้าเช็ดหน้าซับเหงื่อนางเอกรับไว้แต่ดันเอาใช้เสื้อเช็ดหน้าแทนคือนางเอกใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจนจิงเอาผ้ามาซับเหงื่อให้นางเอกรีบถามว่าสองคนนั้นเจอกันไหมแล้วคนของจิงได้ตามไปฟังหรือเปล่าจิงบอกว่าพวกนั้นพลัดหลงแต่ตัวเองใช้กระจกสิงที่ขอนางเอกยืมไปวางไว้ก่อนหน้าแล้วกระจกนี้ของนางเอกบันทึกได้ทั้งภาพและวิดีโอจ้าอ่ะกล้องวงจรปิดก็มาเนาะในนั้นบันทึกได้ว่าจิงกับอีอิงไม่มีอะไรกันเทียนเป็นหลานไม่ใช่ลูกนางเอกฟังแล้วถอนหายใจก้มหน้าจนจิงลุกมาคุกเข่าข้างๆบอกจะไม่ให้ใครมาทำร้ายนางเอกอีกแล้วและจะไม่ให้ตัวเองทำร้ายนางเอกอีกแน่ๆถามว่านางเอกจะให้โอกาสตัวเองอีกครั้งได้ไหมนางเอกน้ำตาไหลเงยหน้าขึ้นมามองจิงคือสายตาอ้อนวอนมากถามว่านางยินดีไหมนางเอกก็โผล่ไปกอดจิงซะแน่นเลยบอกว่ายินดีจิงเองก็น้ำตาไหลเช่นกันอ๋อในที่สุดสองคนนี้ก็เคลียร์ใจกันได้แล้วฉันละเหนื่อยเย็นนั้นฝนตกแต่นางเอกอารมณ์ดีมากพอช้างเสวียนมาก็รีบเล่าทุกอย่างให้ฟังช้างเสวียนหน้าเปลี่ยนถามว่านางเอกกับจิงกลับไปคืนดีกันแล้วหรอนางเอกยิ้มอายๆบอกว่าเรื่องทั้งคู่รอให้จิงกลับไปเคลียร์ทุกอย่างให้จบก่อนจะเดินไปรดน้ำต้นดอกไหถังขอบคุณช้างเสวียนที่ช่วยทำให้เรื่องราวไวกว่าเดิมรู้ความจริงไวขึ้นด้วยซ้ำช้างเสวียนอมยิ้มไม่ถึงตาบอกนางเอกมีความสุขก็พอแล้วก่อนจะเดินไปโวยท่านตาว่าทำไมไม่ขวางส่วนท่านตาดื่มชาเงียบๆบอกนี่คือทางเลือกของนางเอกนางไม่ใช่ผู้หญิงของตำหนักจื่อจินแล้วก็ไม่ได้ต้องการชื่อเสียงลาภยศใดๆแค่ต้องการคนที่มีใจเดียวกันอยู่เคียงข้างกันไปทั้งชีวิตแล้วนางก็หาเจอแล้วท่านตามองนางเอกอมยิ้มอย่างมีความสุขบอกว่านานแล้วที่ไม่ได้เห็นนางเอกอารมณ์ดีขนาดนี้ช้างเสวียนมองตามสายตาเศร้ามากพูดว่าทำไมคนที่ทำให้นางมีความสุขได้ถึงไม่ใช่ตัวเองท่านตาเตือนว่าถ้าไม่อยากห่างเหินกับนางไปมากกว่านี้ก็อย่าไปควบคุมชีวิตนางช้างเสวียนรับรู้แล้วคำนับท่านตาจากไปจิงเรียกโหมาคุยส่วนตัวบอกเรื่องทั้งหมดเป็นเพราะแม่บ่มเพาะไว้ถ้าให้เงินให้ที่อยู่ให้โหกับอีอิงกับเทียนหลบไปอยู่ด้วยกันโหจะยินดีหรือเปล่าแต่โหหน้าเปลี่ยนทันทีรู้แล้วว่าโดนนางเอกกับจิงวางกับดักปั่นหัวแล้วเกิดจิตสังหารจะฆ่าจิงทิ้งจิงยังเรียกโหว่าพี่ชายถามว่าทำไมไม่ปล่อยวางความแค้นไปใช้ชีวิตกับลูกเมียโหบอกว่ามีแค่จิงตายเท่านั้นถึงจะวางมือแต่พลังโหทำร้ายจิงไม่ได้แล้วยังเรียกผู้นำสกุลอาวุโสทั้งหลายออกมาบอกว่าที่ผ่านมาจิงเป็นคนขอร้องให้โหมันยังไม่สำนึกอีกนะอีอิงวิ่งมาขวางออกหน้าแทนแต่โหก็ชี้หน้าอีอิงบอกนางนั่นแหละที่มายั่วยวนทำให้ทุกอย่างผิดพลาดไปหมดจนอีอิงช็อกหันไปมองหน้าโหด้วยความสะเทือนใจจิงส่งมอบกระจกสิงให้บอกให้พวกผู้อาวุโสไปจัดการตัดสินโทษกันเองเหอะอีอิงไม่พูดอะไรซักคำตอนที่ถูกขังก็คิดถึงคำรักที่โหเคยพูดว่าตกหลุมรักนางยังไงหัวเราะให้กับความโง่ของตัวเองว่าวันนี้กลายเป็นนางที่ไปยั่วโหทั้งที่นางเข้าใจว่าทั้งคู่มีความรักให้กันจิงมาถามว่าทำไมนางไม่พูดอะไรเลยทำไมไม่ชี้แจงจนตอนนี้ทุกคนตัดสินโทษตายแล้วนางบอกว่าคนที่นางรักอยากให้นางตายไปใจจะขาดสกุลเดิมก็อยากเก็บนางเพื่อไถ่โทษนางไม่เหลือที่ยืนอะไรแล้วจิงบอกให้คิดถึงเทียนอีอิงถึงได้มีแรงลุกมาคำนับจิงไม่หยุดฝากดูแลลูกจนจิงใช้พลังให้นางหยุดเอ่ยปากว่าจะดูแลเทียนเองในที่สุดอีอิงก็โดนตัดสินโทษให้ถูกกักอยู่ในแท่นบูชาใช้แก่นโลหิตเส้นสังเวยบูชาดวงจิตต้องรับโทษเหมือนโดนถูกทะลวงใจไปตลอดแต่โหแค่โดนเนรเทศไปเมืองอื่นห้ามกลับชิงชิวเท่านั้น
นั้นโทษเบากว่ามากเวอร์เจ้าตัวเดินออกจากจวนสายตาแบบยังไม่หายแค้นนางเอกกางร่มอยู่ท่ามกลางพายุหิมะในที่สุดจิงก็ยิ้มเดินมาหาแล้วรับร่มจากมือนางเอกไปถือไว้เองนางเอกยิ้มให้จิงส่วนจิงก็หยุดยิ้มไม่ได้เลยสองคนนี้คือไม่ต้องพูดอะไรมากในที่สุดนางเอกก็ค่อยๆซบลงเบาๆจิงก็ก้มลงไปซบหัวนางเอกสบายๆกว่าทั้งคู่จะเดินทางกลับมาถึงวันนี้ที่ได้กลับมาอยู่ข้างกันได้ก็ไม่ง่ายเลยเซียงหลิวนั่งดื่มเหล้าอยู่ในเปลือกหอยยักษ์กลางทะเลมีเจ้าปุยส่งเสียงจิบๆอย่างไม่เข้าใจเซียงหลิวหันไปยิ้มเศร้าบอกกำลังฉลองที่เสี่ยวลิ่วกลับไปหาเย่สื่อชีได้แล้วเซียงหลิวดีใจแทนนางเจ้าปุยฟังแล้วใส่หัวดิกๆเซียงหลิวก็เสกเอายาลูกกลอนที่นางเอกทำออกมาดูแล้วก็ดื่มเหล้าต่อนางเอกตะโกนเรียกจิงกับท่านตาที่เดินหมากกันอยู่มากินข้าวจิงอมยิ้มมองแต่นางเอกไม่ตั้งใจเล่นจนท่านตาทำเสียงดุบอกคนที่เดินหมากกับตัวเองแล้วคิดถึงเรื่องอื่นก่อนมีจิงเป็นคนที่2เท่านั้นจนจิงรีบลุกมาคำนับขอโทษบอกว่ากระดานหมากของท่านตาคือแว่นแคว้นคือประชาราษฎร์ครั้งหน้าจะตั้งใจแน่นอนแต่ท่านตาบอกว่าไม่ตั้งใจแล้วจะมีสมาธิได้ยังไงเพราะใจไม่อยู่ที่นี่นางเอกรีบอ้อนท่านตาบอกอย่าโกรธเลยนะท่านตาหัวเราะบอกว่าไม่ได้โกรธเพราะนางเอกทำให้จิงไม่เห็นท่านตาอยู่ในสายตาแล้วให้จิงช่วยพยุงลุกไปกินข้าวคืนนั้นนางเอกนั่งเขียนอะไรยุกยิกจนดึกช่างเสวียนมาถามว่าทำอะไรนางเอกก็ส่งตำราสมุนไพรที่เพิ่งเรียบเรียงเขียนเสร็จหมดแล้วส่งให้ช่างเสวียนบอกก่อนหน้านี้ไม่เคยกล้าแต่ตอนนี้ขอมอบให้ช่างเสวียนส่งไปตรวจทานถ้าโอเคก็ส่งไปให้โรงพิมพ์แล้วแจกให้หมอทุกคนช่วยกันศึกษาตำราเล่มนี้มีค่ามากแต่นางเอกไม่สนใจอยากได้ชื่อเสียงอยากแค่มีชีวิตสงบสุขแต่ช่างเสวียนต้องได้ใจปวงประชาถึงจะเป็นอาวุธที่แท้จริงให้ช่างเสวียนเอาเรื่องนี้ไปทำแทนดีกว่าตีหัวพี่ชายเบาๆด้วยน้องก็คือนึกถึงพี่นะช่างเสวียนอมยิ้มดีใจเพราะนึกว่าช่วงนี้นางเอกยุ่งอยู่แต่กับจิงซะอีกแล้วก็ส่งให้คนไปคัดลอกส่งต่อให้หมอที่สนใจยืมไปศึกษาได้นางเอกบอกนางอยากไปเปิดโรงหมอที่เมืองจื่ออี้ฝึกฝนฝีมือรักษาคนทำสิ่งที่ปรมาจารย์ทางการแพทย์อยากทำให้สำเร็จช่างเสวียนก็ชมว่าดีมากในที่สุดนางเอกก็เปิดโรงหมอนึกว่าทำอย่างเรียบง่ายแล้วเชียวแต่ข้างนอกจู่ๆก็มีเสียงประทัดดังลั่นช่างเสวียนส่งคนสนิทมามอบของขวัญให้คือหมอยินที่เป็นหมอข้างกายให้อยู่ช่วยตรวจโรคแบ่งปันความรู้เรื่องการแพทย์ด้วยกันจิงเองก็มีของขวัญมาให้เป็นป้ายหอหุยชุนที่เขียนด้วยมือตัวเองนางเอกมองน้ำตารื้นบอกว่าของขวัญชิ้นนี้นางชอบมากจิงแอบจับมือนางเอกมองดูป้ายด้วยกันส่วนจิงเย่กับหูเจินก็มองคู่นางเอกกับจิงด้วยความซาบซึ้งบอกต่อจากนี้ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันคนนึงตรวจโรคอีกคนทำบัญชีช่างดีมากๆแล้วคู่นี้ก็ลงเอยกันเหมือนกันน่ารักจิงช่วยนางเอกอุดหูบังเสียงประทัดพอเห็นคู่จิงเย่กับหูเจินนางเอกก็เอ่ยปากว่าเมื่อไหร่ที่ทั้งคู่แต่งงานพวกเราต้องส่งของขวัญล้ำค่าไปให้นะไม่ไกลจิงเห็นคนแอบดูอยู่แต่ก็ไม่บอกนางเอกที่จริงก็คือซินเย่บ่าวนางนินทานางเอกเสียหายแล้วก็พูดว่านางเอกทำอะไรบ้าๆบอๆช่างเสวียนก็ไม่จัดการบ้างซินเย่หัวเราะเยาะคนเดียวบอกมีใจแต่ไร้ความสามารถมากกว่าไม่นานหลังจากนั้นจิงก็ได้จดหมายว่าในเมืองเกิดข่าวลือเรื่องนางเอกเป็นลูกจอมมันชื่อเฉินแพร่ออกมาจิงที่ปกติใจเย็นมากคราวนี้โกรธจัดจนจิงเย่กับหูเจินรีบขอโทษที่ทำงานไม่ดีปิดข่าวไม่ได้สืบหาตัวการไม่เจอจิงกะไปเยี่ยมเยือนสกุลใหญ่เพื่อไปให้ช่วยตรึงข่าวลือเพราะที่ข่าวยังไม่หยุดอาจเป็นเพราะสกุลเฉินหลงกับชื่อสุย2สกุลใหญ่ที่ผูกใจเจ็บนางเอกเป็นคนปล่อยข่าวเองก็ได้จิงสงสัยซินเย่เลยตั้งใจแอบจัดการเรื่องนี้อย่างลับๆไม่ให้จิงเย่กับหูเจินบอกนางเอกส่วนช่างเสวียนกับเฟิงหลงที่เตรียมกำลังทหารพร้อมแล้วก็ใกล้ลงมือแต่ช่างเสวียนบอกว่ามีเรื่องที่ตัวเองต้องจัดการแล้วหยิบถุงผ้าของนางเอกออกมาดูจิงมาหานางเอกที่โรงหมอนางเอกรีบจูงมือจิงมานั่งบอกนางไม่เหนื่อยที่เปิดโรงหมอแต่จิงนี่สิโรคยังไม่หายดีก็วิ่งเต้นทำงานไปทั่วลากจิงมานั่งตรวจชีพจรจิงแอบจับมือนางเอกบอกใกล้ปีใหม่แล้วนางเอกจะปิดโรงหมอใช่ไหมส่วนตัวเองกลับชิงชิวไปสั่งการแค่ 2-3 วันแต่จะรีบกลับมานางเอกเขินพูดว่านางไม่ใช่ว่าไม่เจอกันวันหนึ่งจะทนไม่ได้ซะหน่อยจิงอมยิ้มบอกเป็นตัวเองนี่แหละที่ไม่เจอวันหนึ่งก็ทนไม่ได้แล้วแหมจิงเล่าต่อว่าหลังงานปีใหม่สกุลถูซานจะประกาศว่าอีอิงป่วยตายเพื่อรักษาหน้าตามธรรมเนียมจงหยวนจิงต้องไว้ทุกปีนึงแล้วค่อยพูดเรื่องการแต่งงานของทั้งคู่นางเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรเอาไว้หลังปีใหม่แล้วให้จิงกลับไปเขาเบญจเทวะกับนางไปหาท่านพ่อด้วยกันพ่อนางไม่สนใจเรื่องชื่อเสียงอะไรหรอกแย่กว่านี้ท่านพ่อยังเคยบอกเลยว่าแค่นางเอ่ยปากพ่อจะชิงจิงกลับมาให้จิงฟังแล้วอึ้งไปนิดนึงเราเรื่องที่นางเอกเคยโดนวางค่ายกลสังหารว่ามี4สกุลร่วมมือกันบอกว่าช่วงนี้มีคนแพร่ข่าวลืออีกแล้วว่าทำไมต้องเป็น4คนนี้นางเอกจำได้ทัน
ทีว่าตอนนั้นทุกคนแค้นนางเพราะคิดว่านางเป็นลูกจอมมารชื่อเฉินนางเอกน่าเศร้าทันทีพูดว่าไม่สนใจแต่จริงเข้าใจความรู้สึกนางเอกลุกไปกอดจากข้างหลังนางเอกเล่าว่าแต่ก่อนนี่คือฝันร้ายที่สุดนางเอกไม่เคยกล้ากลับไปหาท่านพ่อเพราะกลัวโดนรังเกียจแล้วฝันร้ายนี้ก็ตามมาหลอกหลอนนางอีกแล้วจริงกอดนางเอกไว้บอกไม่ต้องห่วงเราจะเผชิญหน้ากับมันไปด้วยกันนางเอกถามว่าถ้าทุกคนก็เกลียดนางแล้วจริงล่ะจริงเลยหันหน้ามามองตาบอกอย่าพูดอะไรโง่ๆแบบนี้ตอนที่นางเอกช่วยตัวเองไว้ก็เป็นแค่นางไม่ใช่ลูกสาวใครคนใดทั้งนั้นตั้งแต่ตอนนั้นจิงก็ตัดสินใจแล้วว่าจะตามเกาะแกะนางไปตลอดทั้งชาติจนนางเอกกอดจิงน้ำตาคลอขากลับหูเจิ้นถามจิงว่านางเอกก็เอ่ยปากอยากพาจิงไปพบพ่อทำไมจิงไม่รอหลังแต่งงานแล้วค่อยบอกเรื่องข่าวลือแต่จิงน่าเครียดบอกพยายามแค่ไหนก็ยังปิดข่าวไม่ได้สู้ให้นางเอกได้ยินจากปากตัวเองดีกว่าฟังจากคนอื่นจิงชักไม่มั่นใจว่าซินเย่คือคนที่อยู่เบื้องหลังจริงหรือเปล่าในท้องพระโรงขุนนางซีเหยียนก็กล่าวโทษนางเอกแต่ช้างเสวียนด่าซะไม่มีดีเพราะยังไงนางเอกก็เป็นลูกแม่ทัพใหญ่องค์หญิงแคว้นซีเหยียนจริงๆถามว่าถ้าพวกขุนนางคิดไล่นางเอกก็จะไล่ตัวเองเหมือนกันใช่ไหมช้างเสวียนโกรธมากส่วนท่านพ่อส่งของขวัญล้ำค่ามาให้นางเอกมากมายแถมยังมีจดหมายมาด้วยพ่อปลอบใจเพราะกลัวนางเอกคิดมากเรื่องคนนินทานอกจากให้กำลังใจแล้วยังอวยพรให้กินอิ่มนอนหลับทำใจให้สบายพ่อน่ารักสุดๆนางเอกอ่านแล้วอมยิ้มดีใจชวนจิงกลับไปหาพ่อหลังปีใหม่อีกครั้งส่วนจิงก็บอกว่าพรุ่งนี้หลังกลับจากชิงชิวก็จะมาหานางเอกแน่ๆคืนวันปีใหม่ที่ดอยจื่อจินจุดพลุมากมายซินเย่ตั้งใจแต่งตัวจัดอาหารรอแต่ช้างเสวียนส่งคนมาบอกว่าไม่มาเพราะจะไปอยู่กับท่านตาที่ดอยจันน้อยซินเย่ฟังแล้วยิ่งโมโหเกรี้ยวกราดแต่ก่อนนางกลัวว่าสนมคนอื่นจะมาแย่งชิงความรักแต่ตอนนี้นางอยากจะให้ช้างเสวียนไปตำหนักสนมใจแทบขาดเพราะแค่แย่งชิงนางยังไม่มีโอกาสเลยสายตาซินเย่คือแค้นเคืองนางเอกแบบร้ายมากส่วนนางเอกยกเหล้าอวยพรให้ท่านตาจนช้างเสวียนท้วงว่าแล้วของตัวเองล่ะนางเอกนั่งกินเหล้ากับทั้งสองคนจนเมาแล้วถามท่านตาว่านางเป็นลูกใครท่านตาบอกว่านางคือหลานสาวที่ท่านตารับรองด้วยตัวเองเรื่องนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนางเอกสายตาเศร้าบอกถ้าแม้แต่ท่านตาก็ยังไม่รู้โลกนี้คงไม่มีใครรู้อีกแล้วช้างเสวียนจ้องหน้านางเอกบอกมีตัวเองอยู่จะต้องปกป้องนางได้แน่ซีเหยียนคือบ้านของนางตลอดกาลส่วนนางเอกก็รับคำไปแกนแล้วหันไปดูพลุสายตาเศร้าพยายามบอกตัวเองว่าตราบใดที่ท่านพ่อยอมรับนางก็เป็นลูกของท่านพ่อจริงๆไม่กี่วันต่อมานางเอกกับจิงและช้างเสวียนใส่ชุดชาวบ้านธรรมดาไปเดินเล่นกันในเมืองเหมือนที่เคยคุยไว้นานแล้วนางเอกพาทั้งสองคนลัดเลาะไปกินเนื้อย่างร้านอร่อยในตรอกที่จริงแล้วที่นี่ฝั่งเฟิงเป้ยเคยพานางมาพอทั้ง3เข้าไปแล้วเซียงหลิวก็โผล่มายืนดูอีกคนเงียบๆทั้ง3คนนั่งกินเนื้อย่างอยู่จิงเห็นนางเอกคีบเนื้อส่งให้ช้างเสวียนแต่เจ้าตัวเอาแต่บ่นเลยแกล้งพูดว่านางเอกปากคอเราะร้ายแต่ที่จริงเป็นห่วงทั้งนั้นก่อนจะเหล่มองจันตัวเองที่ว่างเปล่านางเอกเห็นก็เลยยกของช้างเสวียนให้จิงแทนแล้วตีกับพี่ชายไปยกนึงพอดีแม่ทัพใหญ่มานั่งกินข้าวโต๊ะติดกันแต่สร้างเขตอาคมไว้คุยกันเองนางเอกเลยขอให้จิงช่วยแอบฟังหน่อยจิงส่งอาคมไปแอบฟังจริงๆได้ยินว่าทั้ง3คนกำลังนั่งเมาเรื่องนางเอกอยู่เพราะอยากรู้ว่านางเอกเป็นลูกใครนางเอกชะงักแต่ก็สั่งว่าอยากฟังต่อแม่ทัพเล่าว่าไม่รู้เหมือนกันว่านางเอกเป็นลูกใครแต่เช้าวันหนึ่งจู่ๆแม่นางเอกก็กลับมาพร้อมจอมมารชื่อเฉินแล้วกอดอำลากันจนทหารแตกตื่นแม่นางเอกเลยประกาศว่านางกับชื่อเฉินมีความสัมพันธ์กันรักกันมาหลายร้อยปีแล้วทำเอาได้ยินกันทั้งหมดแล้วยังขู่ว่าที่พวกทหารมาถามเพราะมีคนโน้มน้าวให้ไปทำร้ายนางเอกใช่ไหมล่ะแต่ไม่ว่าชื่อเฉินจะเป็นยังไงก็ควรฆ่าให้แม่นางเอกรักชื่อเฉินคือจอมมารในอดีตที่ไม่ว่าใครจะเป็นศัตรูกับฝ่ายไหนแต่ทุกคนมีจุดร่วมกันหมดคือต้องมีคนในบ้านที่เคยตายเพราะชื่อเฉินดังนั้นตอนนี้นางเอกเลยกลายเป็นเป้าหมายใหม่ที่ใหญ่ที่สุดนางเอกสายตาเปลี่ยนคว้าเล่าจากช้างเสวียนมากรอกในที่สุดนางเอกก็พูดว่าเห็นไหมนางอาจเป็นลูกชื่อเฉินจริงก็ได้ช้างเสวียนกับจิงพยายามปลอบแต่นางเอกลุกหนีทันทีบอกอยากจะไปเดินเล่นคนเดียวพอทั้งคู่ตามออกมาหน้าร้านจิงก็ถามเลยว่าช้างเสวียนทำแบบนี้ทำไมจิงรู้แล้วว่าคนสร้างข่าวลือก็คือช้างเสวียนเพราะถ้าตั้งใจปิดข่าวช้างเสวียนต้องมีวิธีแน่วันนี้ก็เช่นกันพวกแม่ทัพจะโผล่มาที่นี่ได้ยังไงนอกจากว่าช้างเสวียนต้องการแบบนี้จิงฉลาดมากจนช้างเสวียนบอกที่ผ่านมาเฟิงหลงชมจิงมาตลอดว่ามีความรู้มากมายสติปัญญาเป็นเลิศแต่ตัวเองไม่เคยเชื่อที่จริงแล้วจิงคู่ควรกับคำชมนี้จิงน่าเครียดบอกไม่ใช่นางเอกคิดไม่ได้แต่นางไม่มีวันเชื่อว่าช้างเสวียนจะเป็นคนทำร้ายนางช้างเสวียนบอกทันทีว่านี่คือการปกป้องนางเอกเช่นกันจิงฟังแล้วใส่ตาอัดอั้นเพราะรู้แล้วว่าช้างเสวียนตั้งใจจะทำอะไรคำนับให้บอกว่าช้างเสวียนมีเจตจำนงยิ่งใหญ่ชาวบ้านอย่างตัวเองไม่กล้าพูดมากแต่ขอให้ปกป้องนางเอกให้ดีช้างเสวียนมองหน้าแล้วปัดมือจิงทิ้งก่อนจะเดินกลับเลยนางเอกเหม่อคิดว่าจริงๆแล้วนางเป็นใครกันแน่พอเห็นพ่อค้าขายคมที่เป็นเรื่องราวของการสู้รบของแม่นางกับชื่อเฉินก็ยิ่งน้ำตาคลอเดินหนี
มีเซี่ยงหลิวเดินตามห่างๆนางเอกเดินมาจนถึงเรือนของลุงหลีหลงขาพิการแต่เรือนเงียบมากเพราะท่านลุงก็ตายไปแล้วนางเอกเห็นป้ายวิญญาณเราแทบสุดคิดถึงลุงที่เคยถามว่าพ่อนางเป็นใครแล้วนางก็นั่งลงหัวเราะเยาะตัวเองที่ผ่านมานางไม่กล้ามาหาท่านลุงเพราะรู้ว่าท่านลุงสนิทกับชื่อเฉินมากแต่นางหนีมาตลอดวันที่นางกล้ามาหาท่านลุงก็ตายไปแล้วนางมีคำถามมากมายว่านางเป็นลูกใครระหว่างแม่กับชื่อเฉินเกิดอะไรขึ้นกันแน่ใครๆก็เกลียดชื่อเฉินทั้งนั้นนางแค่อยากฟังใครสักคนบอกว่าอย่าไปเกลียดชื่อเฉินเลยนางเอกร้องไห้วอยวายอยู่คนเดียวเพราะท่านลุงอาจจะเป็นคนเดียวที่ไม่เกลียดไม่สาบแช่งชื่อเฉินแต่ท่านลุงก็ไม่อยู่แล้วโถสงสารนางเอกมากจู่ๆก็มีเสียงคนจนนางเอกเกือบทำร้ายถึงจะเห็นว่าเป็นเซี่ยงหลิวนางเอกรีบเช็ดน้ำตาด่าว่ามาแอบดูเรื่องสนุกหรือไงเซี่ยงหลิวก็สวนกลับว่าปราสาทหรือเปล่าตัวเองมาเยี่ยมสหายเก่าจู่ๆนางเอกก็วิ่งเข้ามาต่างหากแถมยังไม่เห็นจะมีเรื่องน่าขำตรงไหนพอรู้ว่านางเอกกำลังฟุ้งซ่านเรื่องชื่อเฉินก็หัวเราะบอกเรื่องนี้อะเหรอมันตลกตรงไหนบอกสินางเอกไม่พูดแต่ปาดน้ำตาทิ้งท่าทางโมโหเซี่ยงหลิวบอกว่าดูท่าข่าวลือของจริงสินะนางเอกก็หันไปสั่งให้หุบปากแล้วนั่งกอดเข่าเซี่ยงหลิวมานั่งข้างๆถอนหายใจบอกว่าจู่ๆก็เปลี่ยนพ่อเป็นจอมมารที่ทั่วล่าเกลียดคงทำใจได้ยากจริงแต่ก็บอกถึงนางไม่รู้จักชื่อเฉินแต่ก็ควรเข้าใจแม่ว่านางมีสายตาที่ถูกต้องถึงเลือกชื่อเฉินนางเอกสั่งให้หุบปากซะเซี่ยงหลิวก็ยังพูดต่อว่านางเอกก็ยังดีรู้ว่าพ่อแม่ตัวเองเป็นใครเซี่ยงหลิวซีเกิดมาจากไข่เป็นสัตว์ประหลาดแถมยังมี9หัวกินก็เยอะโตมามีแต่คนเกลียดไล่ตีไล่ฆ่าแป๊บหัวทั้ง9ก็ตีกันเองมีครั้งหนึ่งที่หัวนึงเกือบจะกินอีกหัวเข้าไปแล้วด้วยซ้ำนางเอกฟังแล้วถามเสียงอ่อนว่าจริงหรอเซี่ยงหลิวหันมามองหน้านางเอกบอกว่าโกหกโถพี่เขาอยากปลอบใจเนาะเซี่ยงหลิวเห็นนางเอกชักโมโหก็เลยบอกว่านี่พยายามเอาชีวิตที่น่าสังเวชมาเล่าให้ฟังจะได้รู้ว่าที่จริงแล้วชีวิตนางเอกก็ไม่เลวเลยนางเอกบ่นว่านางไม่ได้แต่งเรื่องเซี่ยงหลิวก็บอกว่าที่ออกจากไข่ไม่มีพ่อแม่แล้วก็มีเกาหัวก็เป็นเรื่องจริงเช่นกันก่อนจะเกาหัวพูดว่านอกนั้นแต่งเพลินไปหน่อยจนนางเอกหลุดขำโถน่ารักเซี่ยงหลิวเห็นนางเอกอารมณ์ดีก็บอกไม่ว่าใครก็เลือกพ่อแม่ที่ให้กำเนิดไม่ได้แล้วจะไปคิดมากเรื่องก่อนตัวเองจะเกิดมาเพื่อนางเอกเงยหน้าถามว่าเคยเจอชื่อเฉินพ่อที่แท้จริงของนางไหมเซี่ยงหลิวบอกว่าไม่เคยเพราะตอนที่มาอยู่กับหงเจียงชื่อเฉินก็ตายไปแล้วนางเอกน้ำตาไหลพูดว่าใครก็บอกว่าชื่อเฉินมากอุบายเย็นชาไร้ความรู้สึกแต่ทั้งที่รู้ว่าทางข้างหน้าเป็นทางตายทำไมชื่อเฉินยังดึงดันจะเดินไปให้ได้ล่ะเซี่ยงหลิวก็บอกว่ามหาสงครามครั้งนั้นกินเวลาหลายร้อยปีมีคนตายมากมายการแบกรับความตายของสหายร่วมรบแล้วมีชีวิตต่อมันยากตายไปซะยังจะดีกว่าหันมาบอกนางเอกว่าจุดจบที่ดีที่สุดของแม่ทัพคนหนึ่งก็คือตายอยู่ในสนามรบสายตาโคตรเศร้านางเอกถามว่าเซี่ยงหลิวเลือกข้างหงเจียงเพราะเป็นพ่อบุญธรรมหรอเซี่ยงหลิวก็แค่หัวเราะบอกไม่ใช่แค่นั้นแต่ยังมีสหายร่วมรบทั้งสู้ด้วยกันกินเหล้าด้วยกันเก็บซากกระดูกเพื่อนร่วมรบด้วยกันมาหลายร้อยปีแล้วพูดขำๆแต่ตาโคตรเศร้าบอกเก้าหัวเนี่ยมีความจำดีเกินไปจนสหายกลายเป็นเท่าไปหมดแล้วแต่ตัวเองยังจำน้ำเสียงหน้าตาของเพื่อนได้ทั้งหมดนางเอกพูดว่าแม่เคยสอนว่าโลกนี้มีคุณธรรมมากมายบางอย่างไม่อาจละทิ้งแต่สำหรับนางแล้วการที่แม่ทิ้งนางไปตายในสนามรบนางก็ไม่อาจยกโทษให้แม่ได้ถ้าเป็นคนอื่นคงรู้สึกว่ามันช่างยิ่งใหญ่แล้วก็ก้มหน้าร้องให้เงียบๆเซี่ยงหลิวได้แต่นั่งเป็นเพื่อนนางเอกลืมตามมาอีกทีเซี่ยงหลิวก็หายไปแล้วแต่มีเกล็ดหิมะอันนึงค่อยๆปลิวมาตกลงบนหน้าผากเหมือนเป็นการปลอบโยนนางเอกเห็นโคมเรื่องราวการสู้รบของแม่กับชื่อเฉินตกอยู่ก็คว้ามาเคลื่องทิ้งแต่โคมนั้นถูกจิ่งใช้พลังถือไว้แล้วยังจุดไฟในโคมให้นางเอกดูตอนแรกนางเอกโกรธไม่อยากจะมองแต่จิงบอกให้นางเอกดูดีๆเรื่องราวพ่อแม่นางล้วนมีแต่คุณธรรมนางเอกมองแล้วน้ำตาไหลร้องไห้ออกมาจิงบอกว่าเชื่อสิ่งที่เซี่ยงหลิวคาดเดาพ่อแท้ๆหรือชื่อเฉินไม่ได้ทรยศแม่เองก็ไม่ได้ผิดต่อพ่อเพียงแต่สองคนนี้ยืนกันคนละฝ่ายเท่านั้นนางเอกร้องไห้น่าสงสารมากบอกทั้งสองคนไม่ผิดต่อแผ่นดินไม่ผิดต่อปวงประชาแต่ว่าให้กำเนิดนางมาแต่ไม่เลี้ยงดูทำไมตอนตายก็ไม่คิดถึงนางบ้างหรอไม่ห่วงว่านางจะถูกไล่ฆ่าไร้บ้านให้กลับหรือโดนจิ้งจอก9 หางกักขังไว้บ้างหรอนางเอกร้องไห้แบบอัดอั้นตันใจมากจิงก็น้ำตาไหลแตะไหล่นางเอกเบาๆนางเอกก็หันมาเกาะจิงไว้แน่นเลยโคตรน่าสงสารนางเอกถือโคมกลับมาเจอชางเสวียนนั่งเล่นหมากคนเดียวรออยู่นางเอกทำเหมือนไม่เป็นไรแต่พอสาวใช้มาเรียกว่าองค์หญิงก็หงุดหงิดปัดของทิ้งบอกนางไม่ใช่องค์หญิงอะไรทั้งนั้นชางเสวียนก็เลยให้คนตั้งโต๊ะเล่าเรียกนางเอกว่าองค์หญิงเหมือนเดิมจนนางเอกขึ้นชางเสวียนก็รู้ว่าที่นางเอกโมโหอยู่ตอนนี้เพราะโดนแม่หลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ตอนแรกบอกว่าไปรบแล้วจะกลับมาก็ไม่กลับไม่ยอมบอกว่าพ่อที่แท้จริงเป็นใครนางเอกถอนหายใจบอกเคยคิดว่าใครที่กล้าผนึกดอกคงโฉมไว้ในร่างนางจนทำให้นางไม่มีหน้าตาที่แท้ก็แม่นางนี่เองที่อยากจะซ่อนนางไว้ขนาดหน้าตาแม่ยังหลอกนางเลยช้างเสวียนชนเล่าบอกเราสองคนต่างมีแม่ที่โหดเหี้ยมนางเอกถามว่าช้างเสวียนยังโกรธพ่อกับแม่อยู่ไหมช้างเสวียนชะงักบอกว่าคงไม่แล้วมั้งแต่ตัวเองมักจะฝันถึงตอนที่แม่ฆ่าตัวตายต่อหน้าต่อตาทั้งที่เป็นกษัตริย์แล้วแต่ทุกครั้งหลังฝันร้ายก็ยังรู้สึกอ่อนแอไร้กำลังนางเอกดื่มเหล้าแล้วบอกว่านางก็เหมือนกันทุกครั้งที่ฝันถึงแม่สุดท้ายจะจบลงที่แม่ใส่ชุดเกราะจากไปเรื่อยๆนางเรียกเท่าไหร่แม่ก็ไม่กลับมาสำหรับคนอื่นแม่คือองค์หญิงแม่ทัพใหญ่ที่สละชีวิตเพื่อแคว้นแต่ในใจนางคือความเจ็บปวดที่แม่หันหลังจากไปชั่วนิรันดร์ช้างเสวียนตาแดงพูดว่าแม่ตัวเองก็มีแต่คนคิดว่ารักลึกซึ้งกับพ่อเป็นตายเคียงคู่แต่สิ่งที่ช้างเสวียนจำได้มีแต่ที่แม่ผลักตัวเองออกแล้วเอากริดเสียบอกตัวเองตายแม่ตายเพื่อพ่อได้แล้วทำไมถึงมีชีวิตอยู่เพื่อช้างเสวียนไม่ได้สองคนนี้รู้สึกเหมือนกันคือสูญเสียญาติสนิทไปไม่ต่างแล้วนางเอกก็กินเหล้าเมาหลับละเมอถึงแม่จนร้องไห้ละเมอเรียกพี่ชายช้างเสวียนเองก็เมาแต่เช็ดน้ำตาให้นางเอกพูดว่าไม่ต้องห่วงพี่ชายโตแล้วสามารถปกป้องน้องได้จะไม่ให้ใครหน้าไหนมาทำร้ายนางเอกได้แล้วก็ลูบหัวนางเอกแบบเบามือมากๆที่เฮาหลิงมีดีการ้องเรียนนางเอกมากขึ้นเรื่อยๆกษัตริย์เฮาหลิงยิ้มเย็นพูดว่าช่างน่าดีใจที่แคว้นสงบสุขรุ่งเรืองจนพวกขุนนางว่างไม่มีอะไรจะทำจนมาวุ่นวายเรื่องส่วนตัวของกษัตริย์ได้ตอนนั้นอันเนียนวิ่งมาบอกว่าข่าวลือไปกันใหญ่แล้วให้พ่อจัดการด่วนให้พิสูจน์เลือดนางเอกปิดปากพวกนั้นไปซะส่วนรูโซบอกว่าเรื่องมีลับลงคมในเพราะช้างเสวียนนั่งบัลลังก์มั่นคงแล้วแต่ดันเกิดข่าวลือพวกนี้ขึ้นมากษัตริย์เฮาหลิงยิ้มรับว่าถูกต้องอันเนียนงอแงให้พิสูจน์ดีกว่าแต่กษัตริย์เฮาหลิงบอกทำไม่ได้เพราะนางเอกไม่ใช่ลูกตัวเองจริงๆแล้วให้ขุนนางประกาศถอนชื่อนางเอกออกจากศาลบรรพชนริบคืนสถานะองค์หญิงจนอันเนียนตกใจมากบอกต่อให้ไม่ใช่ลูกแท้ๆแต่ก็ดูแลนางเอกมาตั้งหลายปีไม่เอ็นดูนางเอกบ้างหรอนี่ไม่ช่วยแล้วยังซ้ำเติมอีกอันเนียนรักนางเอกมากนะงอแงไม่ยอมจนรูโซดุแล้วพาตัวอันเนียนออกไปเลยด้วยท่าทางจริงจังทั้งที่ปกติรูโซจะยอมอันเนียนเสมอกษัตริย์เฮาหลิงมองแหวนกระดูกที่นิ้วพูดในใจกับแม่นางเอกว่าไม่ได้ผิดต่อคำไหว้วานของนางและชิงหยางคือชี้แนะช้างเสวียนได้เป็นอย่างดีก่อนจะทอดสายตามองไกลออกไปกษัตริย์เฮาหลิงก็รู้ว่าที่จริงแล้วช้างเสวียนปล่อยข่าวลือออกมาเพราะกำลังคิดจะตีเฮาหลิงแน่ๆซินเย่กับเฟิงหลงนั่งอยู่ด้วยกันนางกำนันวิ่งมารายงานเรื่องนางเอกแล้วก็พูดจาเสียหายว่าดีนะตอนนั้นเฟิงหลงไม่ได้แต่งองค์หญิงตัวปลอมนี้เข้ามาซินเย่ดูสะใจมากแต่เฟิงหลงปรามทันทีว่าถึงยังไงนางเอกก็คือคนที่อดีตกษัตริย์ซีเหยียนกับช้างเสวียนใส่ใจเฟิงหลงยังบอกน้องว่าตัวเองไม่ติดใจเรื่องงานแต่งแล้วให้ซินเย่ปล่อยวางเรื่องนี้เลิกโกรธได้แล้วที่จริงนางหึงนางไม่ได้โกรธเว้ยเฟิงหลงบอกว่าคนที่ปล่อยข่าวลือก็คือช้างเสวียนเพราะเรื่องใหญ่ต่อจากนี้ที่ช้างเสวียนคิดจะทำช้างเสวียนไม่อยากให้กระทบกับนางเอกบอกนี่แปลว่านางเอกมีน้ำหนักในใจช้างเสวียนมากนะซินเย่ก็ยิ่งขึ้นเลยจ้าให้คนส่งเฟิงหลงกลับทันทีนางเอกเอาจดหมายที่ผ่านมาของกษัตริย์เฮาหลิงให้คนเอาไปเผาแต่จิ่งเดินมารับไว้เองนางเอกงอนที่พ่อไม่รักไม่ต้องการนางแล้วแต่จิงอมยิ้มเอามือนางเอกมาเทน้ำลงไปบอกถึงน้ำจะหายไปแล้วแต่นางเอกก็ได้รับน้ำมาจริงๆที่จริงนางเอกก็รู้ว่าที่ผ่านมาพ่อรักเอ็นดูนางมากแค่ไหนให้ทุกอย่างเท่าที่พ่อคนหนึ่งจะให้ได้พูดไปก็ตาเศร้าจิงบอกว่าจดหมายและความรักคือสิ่งที่นางเอกเคยมีจริงๆในอดีตจิงน่ารักมากเลยนะตอนนั้นท่านตากับช้างเสวียนก็กำลังเถียงกันหน้าดำหน้าแดงว่าจะให้นางเอกใช้แส้อะไรเถียงกันไม่มีถอยพอเห็นนางเอกแอบมาดูท่านตาก็เสียง2เสียง3เรียกนางเอกมาถามเลยแถมยังให้ไปคุยกับจิงที่มาหาแล้วอีกด้วยช้างเสวียนงอแงอีกแล้วจนนางเอกบอกว่ามีแต่ชื่อไม่มีแซ่ไม่ได้ไงคราวนี้ทั้งท่านตาทั้งช้างเสวียนหันมาพูดพร้อมกันว่าไม่ได้สุดท้ายนางเอกเลือกเอาแซ่ซีหลิงแซ่เก่าของแม่ซึ่งเป็นสกุลจงหยวนไม่ใช่แซ่ซีเหยียนอย่างที่ท่านตาบอกแต่เหมือนที่ช้างเสวียนต้องการจนช้างเสวียนทำหน้าได้ใจท่านตาได้แต่โมโหแต่ก็พูดไม่ออกในที่สุดนางเอกก็ได้รับการประกาศแต่งตั้งอย่างเป็นทางการจากช้างเสวียนไปทั่วล่ารองรับว่าเป็นองค์หญิงของแดนซีเหยียนและพำนักที่เขาเฉินหลงนางเอกออกไปจูงมือเดินเล่นกับจิ่งบอกอยากส่งซานหูกลับไปเฮาหลิงแต่ก็กลัวว่ากลับไปจะโดนรังแกจนชีวิตลำบากจิ่งคิดแทนให้หมดว่าซานหูยังมีพี่ชายอยู่ในกองทัพน้องสาวแต่งงานแล้วแต่ถ้าอยู่ซีเหยียนก็ไม่ดีเช่นกันนางเอกฟังแล้วรู้เลยว่าจิ่งเตรียมการไว้หมดแล้วจิ่งบอกว่าสกุลถูซานมีกิจการมากมายที่เฮาหลิงให้ซานหูไปเป็นหลงจู้ดูแลพวกเครื่องประดับย่อมเหมาะกับนางที่อยู่ในวังมาหลายปีอยู่กับสกุลถูซานก็ไม่ต้องกลัวใครจะมาหาเรื่องด้วยนางเอกยิ้มกว้างขอบคุณจิ่งที่
ที่ช่วยทำให้เรื่องที่นางกังวลหายไปหมดแล้วก็คำนับอย่างน่ารักจิ่งยิ้มเอ็นดูบอกว่าอีอิงปลีกวิเวกไปจากชิงชิวแล้วพวกผู้อาวุโสสร้างข่าวว่านางป่วยตายอีก1 ปีจิ่งก็สามารถแต่งงานใหม่ได้นางเอกอมยิ้มถามว่ารู้ไหมว่าทำไมนางเลือกแซ่ซีหลิงเพราะว่าแซ่ซีเหยียนสูงส่งเกินไปซีหลิงกับถูซานเหมาะสมกันดีแล้วทั้งคู่ก็ยิ้มกว้างให้กันอย่างมีความสุขคือนางเอกคิดถึงจิ่งตลอดเหมือนกันน่ะในที่สุดชางเสวียนก็บอกกับขุนนางว่าจะบุกเฮ้าหลิงพวกขุนนางอึ้งเพราะไม่รู้เรื่องเลยที่ชางเสวียนแอบฝึกทหารทางน้ำไว้400,000 คนแถมเสบียงกำลังพลอะไรก็พร้อมพรักมีคนทวงว่าจะเป็นการขัดแย้งเพราะชางเสวียนเป็นลูกศิษย์กษัตริย์เฮ้าหลิงหรือเปล่าแต่ชางเสวียนบอกว่านั่นเป็นเรื่องส่วนตัวสงครามเป็นเรื่องของ2 แคว้นซีเหยียนต้องการรวมต้าฮวางเป็นหนึ่งให้ประชาชนมีกษัตริย์คนเดียวเท่านั้นเฟิงหลงลุกขึ้นมาคำนับขอเป็นแม่ทัพคนแรกคนอื่นๆก็เอาด้วยเช่นกันนางเอกเถียงกับหมอหยินหน้าดำหน้าแดงของนางเอกรักษาช้าแต่ค่ายาถูกส่วนหมอหยินรักษาได้ผลไวแต่ใช้ยาแพงทั้งคู่ไม่มีใครยอมใครจนไปให้ท่านตาตัดสินให้ท่านตาสารกระบุงไปก็สอนไปบอกไม่มีใครถูกใครผิดขึ้นกับสภาพการคนป่วยต่างหากว่ามีกำลังจ่ายแค่ไหนทั้งการรักษาทั้งความเป็นอยู่สำคัญทั้งคู่นางเอกกับหมอหยินฟังแล้วก็ยอมรับเพราะนางเอกเองก็คุ้นเคยกับการรักษาโรคให้ชาวประมงริมฝั่งใช้สมุนไพรพื้นบ้านชางเสวียนที่เพิ่งหงุดหงิดเพราะคนสนิทแซวว่าช่วงนี้ไม่มีอะไรแล้วนางเอกต้องมีงานแต่งไวๆนี้แน่พอได้ยินเรื่องนี้ก็เลยเดินเข้ามาบอกตำรารวมทฤษฎีสมุนไพรเล่มเดียวคงไม่พอถ้าทำออกมาอีกหลาย10 เล่มล่ะนางเอกเห็นด้วยแล้วก็ไฟลุกเลยจ้าเพราะนี่คือสิ่งที่นางอยากทำมานานแล้วแถมยังช่วยคนทั่วล่าได้มากมายส่วนท่านตาเหล่มองชางเสวียนแต่ก็ไม่พูดอะไรนางเอกนั่งทำงานรวบรวมตำราเอาเอกสารการแพทย์ต่างๆมานั่งดูไม่พักจนปวดมือไปหมดชางเสวียนเห็นแล้วบอกพอก่อนวันนี้ไม่ต้องรีบก็ได้นางเอกตอบว่านางอยากทำให้เสร็จก่อนไปจากที่นี่ชางเสวียนบอกว่าถ้าแต่งกับจิ่งแล้วจะไปคุยกับหมอทั่วล่าหรือว่าไปเก็บสมุนไพรก็ยากแล้วนะนางเอกไม่ฟังบอกจิ่งต้องสนับสนุนนางแน่นอนชางเสวียนยังบอกว่าถึงจิ่งจะตามใจแต่พวกผู้อาวุโสในสกุลจะเห็นด้วยไหมสุดท้ายจะกลายเป็นจิ่งโดนบีบอยู่ตรงกลางนางเอกชะงักแล้วบอกว่าจิ่งด้วยจิ่งคิดถึงมากขนาดนี้นางไม่อยากทำให้จิ่งต้องลำบากใจเช่นกันชางเสวียนนะแอบอมยิ้มเลยแกมันร้ายจิ่งพานางเอกมาที่ดอยเฉาอาวให้นางเอกหลับตาพอก้าวเข้ามาแล้วลืมตาอีกทีที่นี่ก็คือตกแต่งเหมือนหอหุยชุนมากนางเอกดีใจว่าจิ่งรู้เรื่องที่นางเขียนตำราแพทย์ก็เลยเตรียมที่นี่ไว้ให้ใช่ไหมแล้วพุ่งเข้าไปกอดจิ่งไว้เลยจิ่งแอบทำหน้าเศร้าเพราะที่จริงตั้งใจจะขอนางเอกที่นี่ส่วนนางเอกไม่รู้ตัวจ้าบอกว่าเขียนตำราแพทย์ต้องใช้เวลามากมายทำให้เรื่องของเราต้องยืดเวลาไปก่อนตอนแรกนางยังไม่รู้จะบอกจิ่งยังไงแต่ตอนนี้ดีใจมากที่จิ่งสนับสนุนนางขนาดนี้จิ่งยิ้มเศร้าเปลี่ยนทุกอย่างกลับคืนจนนางเอกถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าจิ่งหลบตาหันมาอมยิ้มกับนางเอกบอกว่าเขียนตำราแพทย์เป็นประโยชน์ต่อคนบนโลกนางเอกอยากทำอะไรก็ไปทำตัวเองสนับสนุนเต็มที่แถมยังให้หมอสามารถเดินทางไปกับขบวนการค้าของสกุลถูซานที่เดินทางไปทุกที่ทั่วล่าให้ไปรวบรวมสมุนไพรล้ำค่าได้ทั้งยังปลอดภัยอีกด้วยนางเอกซึ้งเลยถามว่าทำไมจิ่งดีขนาดนี้ส่วนจิ่งจับมือนางเบาๆบอกว่าเพราะคนที่ตัวเองชอบทำได้ดีจิ่งเลยต้องทำให้ดีมากกว่านางเอกกอดจิ่งอีกครั้งส่วนจิ่งถึงจะน่าเศร้าที่ไม่ได้ขอแต่งงานแต่ก็ยินดีทำตามที่นางเอกต้องการเสมอในที่สุดชางเสวียนก็ประกาศสงครามอย่างเป็นทางการแต่สั่งห้ามแตะต้องประชาชนคนใดทั้งสิ้นเฟิงหลงเป็นคนนำทัพลงใต้จากจงหยวนไปเฮ้าหลิงภายใน3 วันก็ยึดได้2 เมืองทำให้ศึกนี้สั่นสะเทือนไปทั่วต้าฮวางพวกหมอแอบนินทากันแต่พอนางเอกมาก็ปิดปากเงียบกริบนางเอกกลับมาเจอจิ่งเดินหมากกับท่านตาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นจิ่งน่าเครียดกำลังจะพูดแต่ท่านตากระแอมขึ้นมาก่อนบอกให้ไปถามชางเสวียนเองเถอะตากับจิ่งไม่อยากแบกรับคำด่าว่าเป็นคนปากมากนางเอกเลยหันไปบอกให้จิ่งอยู่เป็นเพื่อนท่านตาแล้วนางจะลงครัวก่อนจะเรียกเหมียวผูให้ไปเชิญชางเสวียนมากินข้าวด้วยกันวันนี้ที่เฮาหลิงพวกขุนนางก็วุ่นวายด่าชางเสวียนว่าเนรคุณโทษกันไปมาแต่หาแผนรับมือฆ่าศึกไม่ได้รูโซขอรับหน้าที่เป็นแม่ทัพใหญ่ส่วนชินหมังก็ขอเข้าร่วมด้วยได้เป็นแนวหน้าให้4 เผ่าที่เหลือทำตามคำสั่งทั้งหมดนี้มีอันเนียนแอบฟังอยู่ข้างนอกด้วยท่าทางใจสลายอันเนียนกลับมาหยิบตั๊กแตนสารที่ชางเสวียนเคยให้ออกมาดูแล้วยังมีดอกเหมยที่ชางเสวียนเคยใช้พลังทำให้บานเพื่อนางแล้วก็น้ำตาไหลท่านพ่อมาดูแล้วปลอบอันเนียนบอกนี่คือเรื่องระหว่างพ่อกับชางเสวียนไม่เกี่ยวกับนาง
ยังไงชางเสวียนก็เป็นพี่ชายอันเนียนตลอดไปแต่อันเนียนยิ่งร้องไห้กอดแขนพ่อบอกชางเสวียนอยากเปิดศึกถ้างั้นนางก็ไม่เอาพี่ชายคนนี้แล้วทั้งที่พ่อตั้งใจสอนสุดหัวใจทำไมถึงใจร้ายแบบนี้ท่านพ่อนิ่งมากบอกว่านอกจากจะเป็นศิษย์ก็ยังเป็นกษัตริย์ด้วยถ้าชางเสวียนเอาแต่คิดถึงความรู้สึกส่วนตัวพ่อจะผิดหวังมากกว่าอันเนียนแย้งว่าแล้วนางเอกล่ะเป็นองค์หญิงที่นี่มาตั้งหลายปีทำไมไม่ห้ามหรือว่าอยากเห็นที่นี่ล่มสลายอันเนียนเสียใจมากส่วนพ่อก็ตาแดงปลอบใจลูกเบาๆเย็นนั้นนางเอกนั่งกินข้าวแล้วถามชางเสวียนว่าเกิดอะไรขึ้นชางเสวียนอึ้งส่วนทันตานิ่งจริงก็ไม่พูดนางเอกเลยบอกว่าที่จริงถ้านางลงเขาไปก็รู้แล้วแต่เลือกจะฟังจากปากชางเสวียนมากกว่าในที่สุดชางเสวียนก็ตัดสินใจบอกว่าสั่งยกทัพโจมตีเฮาหลิงนางเอกอึ้งหันมาถามอีกครั้งชางเสวียนยืนยันคำเดิมนางเอกก็โกรธมากเอาจอกชาปาหน้าผากชางเสวียนจนขึ้นรอยแดงก่อนจะวิ่งหนีไปชางเสวียนวิ่งตามแต่พอจิ่งจะตามไปอีกคนท่านตาก็ดึงมือไว้บอกให้เดินหมากเป็นเพื่อนกันสักตาก่อนนางเอกไปขังตัวเองอยู่ในห้องโกรธมากบอกนางไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้นแต่ชางเสวียนก็บอกว่าถ้าไม่ใช่เพราะกษัตริย์เฮาหลิงพวกเราก็ไม่เป็นกำพร้านางเอกก็ไม่ต้องไปเร่ร่อนเป็น300ปีชางเสวียนเล่าว่าตอนนั้นพอแม่นางเอกรู้แผนร้ายของเฉินหลงเหยียนจ้วนก็ขอให้กษัตริย์เฮาหลิงช่วยพ่อชางเสวียนทันทีกษัตริย์เฮาหลิงไม่ยอมรับปากบอกว่าจะเอาอะไรมารับประกันความปลอดภัยของทหารเฮาหลิงแม่นางเอกตอนนั้นมีฐานะเป็นสนมของกษัตริย์เฮาหลิงก็ตัดนิ้วตัวเอง1 นิ้วเลยทันทีเพื่อรับรองความปลอดภัยให้ทหารขอยืมกองทัพไปช่วยพ่อชางเสวียนเดี๋ยวนี้แต่สุดท้ายกษัตริย์เฮาหลิงยังปฏิเสธนางเอกฟังไปน้ำตาไหลไปนางเคยถามแม่ว่านิ้วขาดได้ไงแต่แม่ไม่ยอมบอกมิน่าหลังพ่อชางเสวียนตายไปแม่ก็เลยเขียนหนังสือหย่ากับพ่อชางเสวียนพูดต่อว่าตอนนั้นซีเหยียนทำสงครามกับเฉินหลงเฮาหลิงก็เข้าร่วมสุดท้ายพ่อที่แท้จริงกับแม่นางเอกตายในสนามรบกษัตริย์เฮาหลิงก็มีเอี่ยวนางเอกสุดนั่งลงน้ำตาไหลชางเสวียนอยู่ข้างนอกบอกเรื่องทุกอย่างโทษกษัตริย์เฮาหลิงไม่ได้ก็จริงแต่ทุกครั้งที่คิดว่าพ่ออาจจะไม่ตายแม่ก็คงไม่ฆ่าตัวตายต่อหน้ายาก็คงอายุยืนแม่นางเอกก็ไม่ต้องเข้าสนามรบนางเอกก็ไม่ต้องจากตัวเองลงเขาไปทุกครั้งที่คิดแบบนี้ชางเสวียนก็หมดหนทางที่จะคิดว่ากษัตริย์เฮาหลิงเป็นแค่อาจารย์ของตัวเองเท่านั้นแม่เรื่องเราก็ผูกพันเวอร์ชางเสวียนพูดไปก็ตาแดงที่หน้าผากก็ยังเลือดออกเพราะจอกชาของนางเอกอยู่เลยนางเอกก็ปวดใจเช่นกันจิ่งไม่มีสมาธิเดินหมากจนเผลอทำเม็ดหมากหลุดมือจิ่งเป็นห่วงอยากตามไปดูนางเอกแต่ท่านตาเตือนเบาๆว่าบางเรื่องก็ต้องให้2 คนนั้นคุยกันเองชางเสวียนยอมให้นางเอกปาจอกเหล้าใส่หน้าแล้วยังตามไปลำบากลำบนขอให้นางยกโทษให้แต่ไม่อนุญาตคนอื่นให้เห็นว่าตัวเองจนตรอกแค่ไหน2 คนนั้นผ่านความลำบากด้วยกันมาสูญเสียญาติพึ่งพากันและกันหลายร้อยปีท่านตาบางทีก็ยังเป็นคนนอกจิ่งทั้งฉลาดทั้งนอบน้อมลุกมาคำนับขอบคุณท่านตาที่เตือนแต่สายตาก็ยังอดเป็นห่วงไม่ได้ชางเสวียนอ้อนวอนให้นางเอกเปิดประตูมาคุยกันแต่นางเอกไม่ยอมบอกมินาล่ะถึงได้เกลียดพ่อพูดซะจนนางอยากจะเกลียดไปด้วยแต่ชางเสวียนบอกว่าทั้งเกลียดทั้งเข้าใจนี่คือทางเลือกเดียวที่กษัตริย์เฮาหลิงต้องทำในฐานะที่นั่งบัลลังก์ชางเสวียนเชื่อว่ากษัตริย์เฮาหลิงเห็นท่านลุงกับพ่อตัวเองเป็นเพื่อนเป็นน้องแล้วก็ชอบแม่นางเอกจากใจแต่เมื่อถึงเวลาต้องเลือกก็ต้องเสียสละเรื่องส่วนตัวเพื่อคุณธรรมสกุลพวกเรากำหนดภาระหน้าที่ที่ต้องแบกรับไว้แล้วนางเอกถอนหายใจบอกใช่แม่นางเป็นแบบนี้เพื่อให้เด็กๆของซีเหยียนไม่ต้องเสียแม่ไปสุดท้ายนางเอกเลยต้องเสียแม่ซะเองที่พ่อเลือกแบบนั้นก็ไม่ผิดเช่นกันโอ้ยสงสารนางเอกอ่ะช่างเสวียนบอกว่าที่ตัวเองต้องยกทัพบุกเฮาหลิงก็เพราะเป็นกษัตริย์เช่นกันแล้วก็เชื่อว่ากษัตริย์เฮาหลิงจะเข้าใจถามว่านางเอกเข้าใจตัวเองไหมนางเอกบอกเข้าใจแต่เสียงดังใส่ว่าไม่ได้แปลว่านางจะไม่เสียใจช่างเสวียนก็เหมือนทุกคนเลือกทางที่ถูกต้องในฐานะกษัตริย์แต่ไม่ได้คิดถึงความรู้สึกนางเลยในเมื่อเป็นแบบนั้นก็ไปซะเถอะนางไม่อยากเห็นหน้านับจากนี้ดอยจันน้อยไม่ต้อนรับช่างเสวียนอีกแล้วถึงตรงนี้ช่างเสวียนก็น้ำตาไหลพยายามตบประตูบอกว่าคิดถึงความรู้สึกนางเอกร้อนรนบอกให้น้องเปิดประตูให้หน่อยแต่นางเอกเอาแต่ก้มหน้าร้องไห้อยู่ข้างในส่วนซินเย่ก็มั่นมากว่าถ้านางเอกรู้เรื่องบุกตีเฮาหลิงต้องโกรธจนทำให้ช่างเสวียนไม่พอใจแน่เพราะความรักอะไรก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่าปณิธานแม่ก็มั่นไปเธอผิดแล้วจ้าช่างเสวียนนั่งเฝ้านางเอกอยู่ข้างนอกทั้ง2 คนมีแค่บานประตูกั้นแต่เหมือนอยู่กันคนละโลกต่างคนต่างคิดถึงเส้นทางทั้งหมดที่ผ่านด้วยกันมาสายตาทั้ง2 คนมีแต่ความเสียใจคืนนั้นจิ่งก็ไม่ยอมกลับแต่นั่งรออยู่เงียบๆเช่นกันทั้ง3 คนนั่งอยู่แบบนั้นยันเช้าฝนตกปรอยๆเซียวๆองครักษ์ส่วนตัวก็กางร่มมาเชิญช่างเสวียนกลับเพราะได้เวลาประชุมเช้าแล้วบอกว่าให้ทำแผลที่หน้าผากแล้วไปเปลี่ยนชุดช่างเสวียนรับคำแล้วก็บอกนางเอกว่าจะไปสะสางราชกิจแล้วจะรีบกลับมาหา
นางเอกฟังแล้วแอบห่วงแต่ไม่พูดอะไรสักคำชางเสวียนมาออกว่าราชการทั้งที่หน้าผากยังมีรอยแดงอยู่เลยตอนนั้นซีเหยียนชิงเมืองมาได้แล้ว6 เมืองแต่ชางเสวียนสั่งชะลอทัพเพราะไม่อยากได้เมืองที่พังยับกับราษฎรที่โกรธแค้นตอนนี้ใกล้หน้าฝนให้พวกทหารที่ไม่ได้ออกรบช่วยชาวบ้านขุดลอกลำน้ำเฝ้าทำนบเขื่อนฉลาดซื้อใจคนรู้จักรุกรู้จักถอยสินเย่เรียกจินเสวียนนางกำนันรับใช้ข้างกายชางเสวียนมาถามว่าแผลเนี่ยได้มายังไงแต่จินเสวียนยืนยันว่าเพราะชางเสวียนอ่านหนังสือการรบดึกไม่พักผ่อนจนสับประงกไปโดนเชิงเทียนสินเย่จะขู่ยังไงก็ไม่พูดถามว่าได้มาจากดอยจันน้อยใช่ไหมก็ยังปฏิเสธจนสินเย่ฆ่าโทษไว้แล้วให้จินเสวียนออกไปพอออกมาจินเสวียนแอบปลายตามองพูดว่าเพื่อบุรุษที่ไม่ได้ครอบครองต้องเสียความเป็นตัวเองมันคุ้มกันปะเนี่ยจินเสวียนมาคำนับขอลงจากเขาเฉินหลงบอกหลายปีมานี้ทำงานรวบรวมข่าวให้ชางเสวียนอยู่เคียงข้างมานานรู้เรื่องมากมายน้ำตาไหลบอกว่ามีแต่คนตายเท่านั้นที่จะรักษาความลับได้ถ้าให้นางตายนางก็ยินดีชางเสวียนถอนหายใจเดินเอาเหล้ามารินส่งให้บอกถ้าจะไปก็ดื่มซะจินเสวียนรับมาดื่มมือสั่นสุดท้ายชางเสวียนนั่งลงที่ขั้นบันไดถามว่าตัวเองผิดตรงไหนให้รางวัลไม่พอลงโทษไม่ถูกติดค้างนางตรงไหนหรือเปล่าถึงได้อยากจากไปถึงก็ยอมตายก็ต้องไปให้ได้จินเสวียนน้ำตาไหลบอกว่าแรกเริ่มก็ทำงานด้วยความภักดียิ่งอยู่ข้างกายก็ยิ่งเห็นว่าชางเสวียนทำได้ดีมากจนนางหวั่นไหวชอบชางเสวียนเข้าแล้วและจินเสวียนก็รู้ว่าความดีที่นางอยากได้ชางเสวียนให้ไม่ได้ถ้านางยังอยู่ต่อก็กลัวจะถูกความอิจฉาทำให้กลายเป็นคนที่ตัวเองไม่รู้จักชางเสวียนฟังจนอึ้งไปก่อนเดินไปรินเหล้าจากกาเดิมมาดื่มแล้วหันมาบอกว่าที่ให้จินเสวียนดื่มไม่ใช่เหล้าพิษแต่แรกอยู่แล้วแต่เป็นเหล้าขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือหลายปีมานี้ถามว่าในเมื่อไม่อยากอยู่ที่ดอยจื่อจินถ้างั้นยินดีเดินทางไปทั่วต้าฮวางช่วยตัวเองรวบรวมข่าวสารไหมจินเสวียนดีใจมากบอกว่าเต็มใจชางเสวียนพยุงนางขึ้นมารินเหล้าให้อีกจอกบอกนี่คือเหล้าอำลาข้างนอกยังมีบุรุษอีกมากมายที่ดีนางต้องพบคนถูกใจแน่แล้วทั้งคู่ก็ชนเหล้าดื่มด้วยกันจิงฟังข่าวเรื่องนอนรักว่าถ้าคนนึงบาดเจ็บอีกคนก็เจ็บด้วยและอาจร้ายแรงถึงชีวิตก็น่าเสียกลัวถ้าเซี่ยงหลิวโดนล้อมจับขึ้นมานางเอกอาจเป็นอันตรายต้องรีบหาทางแก้หนอนคุณใส่นี้เซี่ยงหลิวอยู่ที่ชิงสุยมองทหารลาดตระเวนก็ได้นกส่งข่าวหงเจียงพ่อบุญธรรมขึ้นมาคุยด้วยบอกหลังจากสงครามเฮ่าหลิงกับซีเหยียนเป้าหมายต่อไปต้องเป็นเราแน่สู้ไปก็ไม่มีทางชนะเซี่ยงหลิวรับว่ารู้ดีแต่หงเจียงพักดีสุดๆบอกเป็นทหารเฉินหลงต่อให้สู้จนตายเหลือคนสุดท้ายก็เป็นเรื่องของหงเจียงแต่เซี่ยงหลิวไม่ต้องอยู่นี่มาตายไปด้วยกันเรื่องทั้งหมดที่เซี่ยงหลิวทำมาชดใช้บุญคุณตอนนั้นหมดไปนานแล้วเหมือนอยากให้เซี่ยงหลิวไปหาใครคนนึงแต่เซี่ยงหลิวตัดบทจนหงเจียงถอนหายใจพูดว่าสุดท้ายก็แค่ตายจะไปน่ากลัวตรงไหนชางเสวียนมาที่ดอยจันน้อยทุกวันทั้งที่รู้ว่านางเอกไม่อยู่เพราะหลบหน้าแต่ก็ยังมาอยู่เป็นเพื่อนท่านตายอยู่ดีบอกข้างนอกทำตัวเป็นกษัตริย์จนพอแล้วกลับบ้านได้ขับอกขับใจบ้างก็ดีเหมือนกันฝ่ายนางเอกอยู่ที่หอหุยชุนเพิ่งจะเลิกงานแต่ออกไปเดินเล่นไม่ยอมกลับง่ายๆตอนนั้นจิงเพิ่งนัดเซี่ยงหลิวมาหาเซี่ยงหลิวมาในคราบคุณชายผู้ดีผมดำกล้าวผมเรียบร้อยหล่ออีกแบบจิงพยายามบอกว่าพลังชีวิตนางเอกสู้เซี่ยงหลิวไม่ได้ถ้าเกิดมีอันตรายถึงชีวิตนางเอกจะได้รับผลกระทบอะไรไหมเซี่ยงหลิวตาวาวบอกรอถึงวันนั้นก็รู้เองแต่จิงบอกไม่อยากจะรอขอให้ถอนหนอนคุณใส่ในตัวนางเอกออกเงื่อนไขให้เซี่ยงหลิวเสนอมาได้เลยแต่เซี่ยงหลิวสวนว่าตัวเองถอนไม่ได้จิงถามว่าทำไมตอนนั้นชางเสวียนยังถอนได้เซี่ยงหลิวตอบว่าคนละคนถอนไม่ได้ก็คือถอนไม่ได้จิงเสนอจะให้เสบียงเพิ่มอีกแต่เซี่ยงหลิวบอกว่า37 ปีที่ได้มาก็เกินพอแล้วเงียบไปพักหนึ่งบอกว่าถึงจิงจะให้มากกว่านี้แต่ทหารเฉินหลงไม่มีอีก37 ปีแล้วก่อนจะอมยิ้มให้แล้วเดินจากไปบอกไม่มีทางถอนหนอนคุณใส่นี้นางเอกเซ็งๆไปเดินเล่นในบ่อนเห็นคนท่าทางเหมือนเซี่ยงหลิวก็รีบวิ่งตามไปคว้าแขนชายหนุ่มที่หันหน้ามาเป็นคนอื่นบอกจำคนผิดแต่นางเอกดึงดันบอกว่านางจำได้ไม่เชื่อก็ลองทรมานนางดูเซี่ยงหลิวก็ต้องเจ็บปวดเช่นกันเซี่ยงหลิวก็เลยเปลี่ยนหน้าไปมาหลากหลายแบบให้นางเอกดูไปซะเลยส่วนนางเอกก็ตาโตถามว่าโหมีหลายใบหน้าขนาดนี้เลยหรอนางเอกบอกว่าถึงจะมีหลายหน้านางก็จำได้อยู่ดีเซี่ยงหลิวอมยิ้มเดินมาถามว่าจำตัวเองได้แล้วคิดจะทำอะไรหรอนางเอกอึกอักบอกนางอยากถอนหนอนคุณใสให้เซี่ยงหลิวเสนอเงื่อนไขมาเซี่ยงหลิวอมยิ้มเหมือนเอ็นดูบอกถอนไม่ได้พูดทำนองว่าตอนนั้นหนอนคุณใสยังไม่โตก็เลยถอนออกจากร่างชางเสวียนได้แต่ตอนนี้มันกลายเป็นปีศาจโตแล้วนางเอกเลยถามว่ามาเมืองจื่ออี้ทำไมแล้วจะไปเมื่อไหร่เซี่ยงหลิวบอกว่าถ้าไม่ใช่เพราะนางเอกก็ไปนานแล้วก่อนจะเหล่มองมือที่นางเอกยังจับแขนตัวเองอยู่โถน่ารัก
นางเอกคือรีบปล่อยมือเลยเซียงหลิวบอกว่ามาที่นี่เพราะจิ่งก็เพิ่งพูดเรื่องเดียวกันแถมเงื่อนไขยังดีมากแต่ตัวเองทำไม่ได้ก็คือมันถอนไม่ได้จริงๆนางเอกงงว่าจิ่งก็มาหรอตอนนั้นจิ่งเดินมาข้างหลังจับมือนางเอกไว้บอกเซียงหลิวว่ารอพวกสายลับออกไปให้แล้วเซียงหลิวถอนหายใจบอกขอบใจจิ่งไม่มาก็คงออกไปไม่ได้จริงๆแต่ตาเหล่ไปที่มือ2 คนที่จับกันแน่นแล้วเดินออกไปเลยโถแค่นี้ฉันปวดใจแล้วเนี่ยแล้วนางเอกกับจิ่งก็ไปเดินเล่นกันในเมืองดูโคมไฟต่อนางเอกบอกว่าตั้งใจกลับดึกเพราะไม่อยากเจอหน้าช้างเสวียนจนบังเอิญไปเจอเซี่ยงหลิวในบ่อนเท่านั้นแล้วก็บอกว่าเรื่องหนอนคุณใส่ช่างมันเตอะถึงเวลาก็คงมีวิธีเอาออกเองทั้ง2 คนจับมือเดินเล่นคุยกันจิ่งช่วยดูแลนางเอกก็ซบจิ่งเป็นคู่ที่น่ารักมากแต่ทั้งหมดนี้จางเสวียนเองก็แอบมองอยู่สายตาโคตรน่ากลัวก่อนจะทำหน้ายิ้มเดินเข้ามาหาทั้งคู่นางเอกไม่อยากมองหน้าแต่พอจางเสวียนเอ่ยปากว่ามารับก็ทำหน้างอนแล้วตามกลับไปจิ่งมองตามหลังคิดในใจว่าดีที่ชางเสวียนกับนางเอกผูกพันลึกซึ้งถ้าถึงวันต่อสู้เป็นตายขึ้นมาชางเสวียนน่าจะยั้งมือกับเซี่ยงหลิวบ้างถ้าหากว่ายังถอนหนอนคุณใส่ไม่ได้เพื่อนางเอกโถคนดีเป็นห่วงนางเอกมากพอกลับมาถึงบ้านชางเสวียนก็ให้นางเอกทำเหมือนที่นี่คือบ้านไม่ต้องหลบหน้าตัวเองหรอกชางเสวียนจะมาเยี่ยมท่านตาไม่นานแล้วกลับเองพอดีฝนตกนางเอกก็เลยเอ่ยถามแต่ไม่มองหน้าว่าพักรบหรอชางเสวียนยอมรับว่าใช่เพราะไม่อยากกระทบราษฎรในหน้าฝนจนไม่มีอาหารกินพอจะกลับนางเอกก็เดินไปคว้าร่มยัดใส่มือชางเสวียนทั้งที่หน้าตึงอยู่คือในใจนางเอกก็ยังเห็นชางเสวียนเป็นญาติสนิทที่สุดนั่นแหละในที่สุดหน้าฝนก็ผ่านไปตอนนี้เฮาหลิงแพ้เสียเมืองไป6 เมืองแล้วพวกขุนนางเริ่มหาเรื่องว่ากษัตริย์เฮาหลิงตัดสินใจพลาดจนแพ้แต่แล้วก็มีข่าวมาจากแนวหน้าวารูโซรบชนะจนเฟิงหลงต้องถอยทัพทุกคนดีใจแต่ก็แอบเหล่มองกันเพราะกษัตริย์เฮาหลิงเริ่มไอแล้วท่าทางไม่สบายมากอันเนียนได้ข่าวแล้วยังดีใจกะยกอัญมณีสวยๆที่เพิ่งได้มาล่าสุดให้รูโซหมดเลยเอาไปตกแต่งชุดเกราะทั้งที่ปกติไม่ค่อยไว้หน้ารูโซเท่าไหร่พออาเนียนเข้ามาหาพ่อก็น่าเสียที่เห็นพ่อป่วยแต่ยังทำงานหนักอาเนียนอยากมาช่วยแต่พออ่านดีกาว่ากองทัพชางเสวียนไม่ทำร้ายชาวบ้านแถมยังยกเสบียงให้ก็งงท่านพ่ออมยิ้มบอกไม่ต้องอ่านหรอกแค่อาเนียนมาหามาดูแลพ่อก็มีความสุขช่วยพ่อได้มากแล้วอาเนียนดูแลให้พ่อดื่มยาพอเห็นพ่อผมขาวมากมายเต็มหัวก็สะท้อนใจพ่อคงปวดใจจนแก่ลงไปมากมายก็เลยเสกให้ผมพ่อกลับมาเป็นสีดำบอกในใจของนางพ่อคือคนที่หล่อเหลาเก่งกาจที่สุดในใต้ล่าชางเสวียนมาเดินหมากกับท่านตาแต่ไม่มีสมาธิอีกแล้วท่านตารู้ว่าแพ้ครั้งเดียวไม่ทำให้ชางเสวียนเป็นแบบนี้ชางเสวียนยอมรับบอกห่วงเฟิงหลงตั้งหากทั้งเฟิงหลงกับรูโซต่างก็เป็นลูกหลานสกุลสูงส่งเติบโตมาอย่างดีมีพรสวรรค์ทำอะไรก็สำเร็จแต่รูโซได้รับกษัตริย์เฮาหลิงเคี่ยวกรำสั่งสอนมาจนกลิ้งกลอกจิตใจหนักแน่นกลัวแต่เฟิงหลงที่เจอกับความพ่ายแพ้ครั้งแรกจะกระทบจิตใจจนไปถึงขวัญของทหารเรื่องนี้แหละสร้างกลับมาใหม่ได้ยากถ้าทหารหมดกำลังใจล้างแพ้ก็มาแล้วก่อนจะบอกท่านตาว่าอยากใช้การแวะเยี่ยมเยียนเมืองซีเหยียนบางหน้าแล้วแอบไปดูเฟิงหลงสักครั้งเฟิงหลงน่าจะเข้าใจแล้วค่อยๆดีขึ้นท่านตาบอกให้ไปเถอะที่เขาเฉินหลงมีตัวเองดูแลอยู่ไม่เกิดเรื่องแน่นางเอกเดินควงแขนจิ่งกลับมาแบบอารมณ์ดีเพราะจิ่งเพิ่งใช้จมูกจิ้งจอกตามหาย่าเซียนสมุนไพรให้จิ่งปากหวานบอกต่อไปทำอะไรก็ให้จิ่งไปด้วยได้หมดบ้านอื่นผู้หญิงทอผ้าผู้ชายทำนาแต่บ้านเราผู้ชายเหมาหมดให้นางเอกรับผิดชอบเรื่องอาหารการกินก็พอฉันเขินนี่ขอแต่งงานปะเนี่ยช่างเสวียนยืนดูอยู่นานแล้วเดินเข้ามาบอกนางเอกว่าจะไปแนวหน้านางเอกเป็นห่วงจะตามไปด้วยเพราะกลัวจะมีอันตรายจนช่างเสวียนอมยิ้มแต่แล้วนางเอกก็นึกได้ว่าแดนเฮาหลิงไม่ต้อนรับนางนี่นางั้นนางไม่ไปแล้วดีกว่าชางเสวียนเอาสมุนไพรหายากมาล่อก็ไม่ไปชางเสวียนเลยหันไปชวนจิ่งให้ไปด้วยกันบอกสกุลถูซานค้าขายไปทั่วล่าไปช่วยดูหน่อยว่ามีอะไรน่าเอาเข้ามาจงหยวนส่งเสริมให้เกิดการค้าขายกว้างขวางจิ่งอมยิ้มตอบรับเพราะรู้ทันว่าชางเสวียนลากตัวเองไปด้วยนางเอกจะได้ยอมไปแหละถึงนางเอกจะไม่ตอบแต่สายตาอ่อนลงมากแล้วก็ไม่พูดอะไรตอนชางเสวียนสั่งคนไปเก็บข้าวของนางไว้เตรียมเดินทางอันเนียนตั้งใจท่องตำราพิชัยสงครามคิดว่าจะดีจะชั่วพลังวิเศษกับตะบะนางก็ไม่แย่ถ้าเข้าสนามรบน่าจะพอช่วยท่านพ่อได้บ้างโหน้องที่ใช้ชีวิตตามใจมาตลอดอย่างมุ่งมั่นเพื่อพ่อขึ้นมานางเอกที่ตามชางเสวียนมาแล้วเห็นทหารซีเหยียนอยู่ร่วมกับเด็กๆและชาวบ้านของเฮาหลิงในเมืองที่ยึดมาได้อย่างสงบก็แปลกใจจิงบอกว่าผ่านการรบมาหลายปีชางเสวียนประนีประนอมคิดถึงชาวบ้านเป็นหลักพวกทหารไม่เคยทำร้ายประชาชนแถมยังส่งเสริมให้ทหารอยู่ตั้งรกรากที่นี่
นี่ด้วยเวลาผ่านไปคนสองเมืองค่อยๆรวมเข้ากันอย่างช้าๆนางเอกฟังแล้วบอกนี่ไม่เหมือนการรบที่นางคิดจริงบอกว่าความสัมพันธ์ของชางเสวียนกับกษัตริย์เฮาหลิงไม่เหมือนสมัยท่านตากับแม่ทัพชื่อเฉินและที่สำคัญซีเหยียนตอนนี้กับซีเหยียนเมื่อก่อนก็ไม่เหมือนกันชางเสวียนวิ่งกลับมาพร้อมขนมที่ไปเข้าคิวมาเอาใจนางเอกหยิบส่งให้แล้วตัวเองก็กินชิ้นหนึ่งแล้วนักเล่านิทานแถวนั้นก็เริ่มร้องเริ่มเล่าเรื่องราวที่ต้าฮวางและใต้ล่าเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นครอบครัวเดียวกันมีกษัตริย์คนเดียวไม่แบ่งแยก3 ดินแดนอย่างทุกวันนี้ก่อนออกเดินทางนางเอกพูดกับชางเสวียนว่าเป็นคนจัดเรื่องนักเล่านิทานมาละสิขนาดนางเอกฟังแล้วยังซึ้งชางเสวียนถอนหายใจบอกทั้งหมดเป็นความจริงตอนตัวเองออกจากซีเหยียนมาเร่ร่อนในเฮาหลิง200 ปีก่อนก็เคยเป็นทั้งชาวประมงเป็นทหารเคยดื่มเหล้ากินข้าวใช้ชีวิตที่นี่คนเหล่านี้คือเพื่อนร่วมทางในช่วงเวลาที่ชางเสวียนโดดเดี่ยวที่สุดถึงทุกคนตายไปแล้วแต่ลูกหลานก็ยังอยู่ยังใช้ชีวิตเช้าค่ำและแม้แต่หลังเลือดสละชีวิตฆ่าโจรไม่ต่างกันชางเสวียนเข้าใจความสุขทุกข์ของทุกคนดีหันมาบอกนางเอกว่าถ้าพูดถึงความผูกพันชางเสวียนอาจมีมากกว่านางเอกด้วยซ้ำจนนางเอกยอมฟังแล้วพูดว่าจะว่าไปนางก็ไม่รู้จักเฮาหลิงดีเท่าชางเสวียนเลยในที่สุดชางเสวียนยอมรับที่ตัวเองมีปณิธานยิ่งใหญ่แต่ก็แค่คล้อยตามสถานการณ์เท่านั้นการรวมต้าฮวางเป็นหนึ่งเป็นการดีต่อประชาชนสงครามเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ชางเสวียนก็พยายามให้มีการหลั่งเลือดน้อยที่สุดแล้วหันมาบอกว่าไม่ฝันให้นางเอกเห็นด้วยแต่อย่างน้อยอยากให้เห็นว่าตัวเองพยายามแค่ไหนนางเอกพยักหน้ายอมรับแล้วอมยิ้มให้เบาๆเป็นครั้งแรกจิ่งที่รอในเรือก็โล่งอกเช่นกันทั้ง3 คนไปย่างปลาทำอาหารกินกันริมน้ำ2 หนุ่มแข่งกันเอาใจนางเอกยกใหญ่พอตกค่ำจิ่งเสกกระโจมน้อยน่ารักที่ช่วยปกป้องสัตว์ป่ามาให้นางเอกอมยิ้มถูกใจมากช่างเสวียนเล่แล้วสะกิดไหล่นางเอกใช้วิชานำดาราทำให้ท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงดาวกับหิ่งห้อยนางเอกก็ยิ้มกว้างบอกชอบมากแล้วทั้ง3 คนก็นอนดูดาวด้วยกันนางเอกเล่าว่าแต่ก่อนนอนดูดาวคือแปลว่าไม่มีบ้านให้กลับมีแค่อันตรายนอนก็ยังต้องตื่นตัวช่างเสวียนกับจิ่งบอกมันผ่านไปหมดแล้วนางเอกดูดาวแล้วขอบคุณทั้งคู่ที่ทำให้วันนี้นางมีความสุขมากพอถึงค่ายทหารนางเอกก็อึกอักบอกไม่เข้าไปให้เฟิงหลงอารมณ์เสียดีกว่าจนช่างเสวียนบอกว่านางเอกหลบหน้ามา20 ปีแล้วนะจะหลบไปชั่วชีวิตหรือไงก็แค่หนีงานแต่งครั้งเดียวเองเฟิงหลงกับจิ่งก็เลิกถือสาเรื่องนี้ไปแล้วพอดีเฟิงหลงเดินออกมาจากกระโจมช่างเสวียนเลยผลักนางเอกไปเผชิญหน้าถามว่ายังติดใจอยู่ไหมเฟิงหลงหัวเราะบอกตั้งแต่ลืมตาจนเข้านอนตอนนี้หายใจเข้าออกเป็นรูโซ่เท่านั้นฝันก็ยังเป็นรูโซ่เอาแต่คิดว่าจะเอาชนะยังไงจะเอาเวลาที่ไหนไปคิดเรื่องอื่นในที่สุดทุกคนก็ก้าวข้ามผ่านเรื่องนี้ไปได้เฟิงหลงหันไปถามว่าทำไมจิ่งตามมาด้วยจิ่งก็แซวว่าชาตินี้ไม่คิดว่าจะเจอคนที่ปราบเฟิงหลงได้ไม่คิดว่ารูโซ่จะทำให้เฟิงหลงแพ้3 ครั้งติดกันเลยมาดูเรื่องสนุกด้วยแหมขยี้ทุกคนเข้าไปคุยไม่นานก็มีข่าวว่าเฮาหลิงโจมตีกระทันหันแม่ทัพซีเหยียนแพ้จนต้องถอยไปตั้งหลักเฟิงหลงลุกมาคุกเข่าขอโทษชางเสวียนบอกไม่กล้าสู้หน้าเพราะไม่อาจให้เซียนที่เป็นคนสกุลชื่อสุยเช่นกันบุกต่อไปจนตายได้นี่เป็นการแพ้ครั้งที่4แล้วแต่ชางเสวียนเข้าใจบอกชายแดนมีได้มีเสียเชื่อว่าต่อไปต้องรุกคืนมาได้แน่นอนเดินลงมาดึงแขนเสื้อเฟิงหลงให้ยืนขึ้นด้วยตัวเองแถมยังบอกว่าถ้าเฟิงหลงไม่กล้าสู้หน้าขุนนางทุกคนคงต้องปิดหน้าตอบคำถามกันหมดแล้วชางเสวียนรู้ดีว่าศึกนี้เฟิงหลงช่วยฝึกทหารอย่างลับๆเตรียมพร้อมทุกอย่างจนชนะมาได้6 เมืองควรได้ความดีความชอบด้วยซ้ำถามว่ายังจำสัญญาสมัยก่อนของเราได้ไหมในเมื่อตกลงกันแล้วว่าจะเคียงบ่าเคียงไหลแพ้ไม่กี่ครั้งจะถอยได้ไงบอกให้เก็บสีหน้าท้อแท้ไปซะแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดามีใครรบชนะอย่างเดียวบ้างจนเฟิงหลงกลับมาเข้มแข็งชางเสวียนเนี่ยนะก็เป็นกษัตริย์ที่ดีมากจริงแหละที่เมืองเฮาหลิงขุนนางจากเผ่าไปฮูกับเผ่าฉางซี่ออกมาโยนเรื่องแต่งตั้งรัชทายาทเพราะเห็นแล้วว่ากษัตริย์เฮาหลิงเริ่มป่วยหนักคราวนี้ก็เลยตีกันยับมีทั้งอยากแต่งตั้งอันเนียนแต่ก็มีคนด่าว่าอันเนียนถูกเลี้ยงอย่างตามใจไร้ความสามารถแล้วก็มีพวกที่อยากให้เอาหลานๆกษัตริย์เฮาหลิงขึ้นแทนอันเนียนรู้เรื่องแล้วยิ่งโมโหแถมยังโกรธที่นางไม่เอาไหนจนพ่อต้องโดนต่อว่ากะว่าจะไปจัดการตายแก่จาก2 เผ่าให้ได้สาวใช้เลยเอากำไลอาวุธเทพมาให้บอกถ้ามีอาวุธเทพอยู่นางจะไปตีกับใครก็ชนะแน่อันเนียนเลยหยิบมาใส่สายตาเข้มแข็งมากเฟิงหลงรินเล่าให้จิ่งบอกแผนการที่ให้ชางเสวียนออกจากเขาซีเหยียนมายึดเขาเฉินหลงตั้งแต่แรกจนมีทุกวันนี้ชางเสวียนยังเข้าใจว่าเฟิงหลงเป็นคนคิดเป็นคนมั่นใจในตัวชางเสวียนที่ตอนนั้นไม่มีอะไรเลยทำให้ชางเสวียนไว้ใจและเชื่อมั่นในตัวเฟิงหลงถึงทุกวันนี้เป็นทั้งขุนนางและเพื่อนแต่ที่จริงเป็นความคิดจิ่งทั้งนั้นเฟิงหลงถามจิ่งตรงๆว่าทำไมไม่แย่งอะไรกับตัวเองเลยแต่จิ่งบอกไม่แย่งที่ไหนสิ่งที่ยอมให้คือสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการส่วนสิ่งที่จิ่งต้องการจริงๆก็ตัดใจให้เฟิงหลงไม่ได้หรอกนะอมยิ้มไปด้วยพูดไป
ด้วยโอ้ยหล่อเฟิงหลงเข้าใจแล้วว่าจิงหมายถึงนางเอกจิงบอกว่าไม่ต้องการลาบยศชื่อเสียงต้องการคนเดียวเท่านั้นแล้วขอโทษที่เฟิงหลงเห็นตัวเองเป็นพี่ชายแต่กลับแย่งนางเอกมาให้ฝั่งเฟิงเป้ยชิงตัวเจ้าสาวทั้งชาตินี้ไม่มีเรื่องละอายใจนอกจาก2เรื่องนี้ที่กล้าทำกับเฟิงหลงตาโตหัวเราะบอกว่าที่ผ่านมานึกว่าจิงเปิดเผยสุขุมเจอทีไรก็สู้ไม่ได้ทุกทีไม่คิดเลยว่าจะเป็นผู้ชายเห็นแก่ตัวใจแคบจิงจ้องหน้าเฟิงหลงพูดตรงๆว่าอยากได้คำอวยพรจากใจจริงนี่เป็นเรื่องที่จิงใส่ใจมากชาตินี้คงไม่มีวันได้รับคำอวยพรจากโหถ้ายังไม่ได้รับจากเฟิงหลงอีกแล้วก็เฟิงหลงตัดบททำท่าใหญ่โตบอกว่าในเมื่อขอร้องขนาดนี้จะลองคิดดูจนจิงหัวเราะเฟิงหลงพูดสบายๆว่าที่จริงควรจะดีใจที่จิงอยากได้คือนางเอกถ้าเกิดอยากได้สิ่งที่เฟิงหลงต้องการเราคงเป็นเสือ2ตัวที่อยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้เป็นพี่เป็นน้องไม่ได้แล้วจิงก็พูดเหมือนกันว่าดีใจไม่งั้นคงต้องสู้กันจริงๆแล้วก่อนทั้ง2คนจะหัวเราะให้กันอาเนียนไม่ได้บุกไปหาตะแก่2เผ่าแต่จะมาฆ่าอุ๋ยเจียงที่ค่ายทหารซีเหยียนที่จริงอาวุธร้ายแรงที่พกมาด้วยไม่เท่าไหร่แต่ปากนี่สิจ๊ะตีไปก็ด่ายับไปด้วยด่าลามไปถึงช่างเสวียนจนโดนจับมัดแล้วก็ยังไม่เลิกเฟิงหลงกับจิงเข้ามาพอดีก็เลยให้จิงคุยกับอาเนียน2คนจิงช่วยพูดจนอาเนียนใจเย็นยอมอาบน้ำเปลี่ยนชุดทหารออกช่างเสวียนได้ข่าวแล้วรีบวิ่งมาดูอาเนียนถามว่าบาดเจ็บตรงไหนไหมสายตาเป็นห่วงมากนี่ก็คือยังเป็นพี่ชายคนเดิมเสมออาเนียนยกมือที่ถืออาวุธเทพขึ้นมาแต่ช่างเสวียนก็ไม่หลบเลยอาเนียนสายตาเจ็บปวดเรียกว่าพี่ขอร้องให้เลิกบุกเฮาหลิงได้ไหมเพราะท่านพ่อลำบากมากผมขาวไปหมดสุขภาพก็แย่ลงทุกวันร้องไห้บอกว่าจะเดินยังลำบากช่างเสวียนเคยรับปากนางทุกครั้งเรื่องนี้ก็รับปากเหมือนกันได้ไหมแต่ช่างเสวียนบอกว่ารับปากไม่ได้จริงๆจนอาเนียนขึ้นถามว่าถ้าเปลี่ยนเป็นนางเอกล่ะช่างเสวียนบอกว่านางเอกทั้งบีบคั้นทั้งขอร้องมาแล้วเมื่อ10 ปีก่อนแต่เรื่องนี้ช่างเสวียนตัดสินใจในฐานะกษัตริย์ของแคว้นไม่มีทางเปลี่ยนใจเพราะอาเนียนหรือนางเอกจนอาเนียนสุดลงร้องไห้ช่างเสวียนเช็ดน้ำตาให้บอกนี่เป็นเรื่องระหว่างแคว้นเป็นเรื่องระหว่างกษัตริย์เฮาหลิงกับตัวเองแต่อาเนียนยังคงเป็นคนเดิมตัวเองก็เป็นพี่ชายเสมออาเนียนฟังแล้วร้องไห้หนักกว่าเดิมแบบปวดใจมากช่างเสวียนไม่กล้าลูบหัวน้องแต่ก็นั่งอยู่เป็นเพื่อนดึกคืนนั้นนางเอกมาหาอาเนียนที่นั่งผิงไฟอยู่อาเนียนหันมาเห็นก็ด่าเลยว่าคนหลอกลวงว่านางเอกก็เหมือนช้างเสวียนที่ใจดำต่ำช้านางเกลียดทุกคนนางเอกนั่งลงขอโทษบอกตอนที่นางรู้เรื่องสงครามก็เกิดแล้วนางก็ทะเลาะกับช้างเสวียนใหญ่โตแถมยังทำร้ายช้างเสวียนด้วยแต่ก็ยังเปลี่ยนใจช้างเสวียนไม่ได้อาเนียนไม่อยากเชื่อว่านางเอกเคยขอร้องเพื่อเฮาหลิงแต่นางเอกบอกว่านางทำสงครามเย็นอยู่นานบอกไม่เคยหลอกให้อาเนียนเห็นนางเป็นพี่สาวนางอยากเป็นพี่สาวจริงๆเพียงแต่ตอนนั้นนางไม่รู้ว่าพ่อนางคือชื่อเฉินอาเนียนวอลแวกทันทีว่าแล้วไงรู้แล้วก็เลิกเป็นพี่สาวนางแล้วหรือไงนางเอกบอกว่าไม่ใช่ว่านางไม่อยากแต่ท่านพ่อลบชื่อนางออกไม่ให้นางใช้แซ่เฮาหลิงอีกอาเนียนเงียบไปพูดเสียงเบาว่าทำไมไม่ส่งจดหมายมาบอกนางบ้างว่ากลับไปเขาเบญจเทวะไม่ได้แล้วบอกว่านางรออยู่ตลอดไหนเคยบอกว่าจะมาสอนนางว่ายน้ำย่างปลาจับปูนางเอกโกหกไม่รักษาคำพูดนางเอกหน้าเศร้าถามว่าโกรธเพราะนางผิดคำพูดหรอนึกว่าโกรธที่นางเป็นลูกชื่อเฉินอาเนียนแหวะว่าเป็นลูกชื่อเฉินแล้วผิดคำพูดได้หรือไงนางเอกตาแดงเหมือนกันบอกว่าขอโทษตอนที่รู้ความจริงก็เจ็บปวดมากคิดว่าถูกทุกคนเกลียดอาเนียนก็คงดูถูกนางไม่อยากเจอนางอีกแล้วอาเนียนจ้องตานางเอกบอกฟังนะถ้าอาเนียนยอมรับนางเอกแล้วต่อให้นางเอกจะเกิดมาจากซอกหินก็ยังเป็นพี่สาวนางอยู่ดีบ่นว่าโง่จริงก็เลยถูกรังแกตลอดโถทำไมน้องน่ารักขนาดนี้นางเอกนะร้องไห้เลยแล้วเข้าไปหาบอกว่าพรุ่งนี้จะย่างปูย่างปลาให้กินเอาไหมช่วงนี้ทำอาหารใหม่ๆเป็นเพียบเลยด้วยอาเนียนฟังแล้วพยักหน้ารับแต่วันรุ่งขึ้นนางเอกทำกับข้าวเต็มโต๊ะอาเนียนก็จากไปแล้วนางเอกเลยได้แต่ดื่มเหล้าคนเดียวพูดว่าต่างคนต่างผิดนัดคนละครั้งถือว่าหายกันนี่คงเป็นตอนจบที่ดีที่สุดสินะโอ๊ยเป็นเศร้าอาเนียนกลับไปหารูโซที่ค่ายทหารก็โดนดุที่บุกค่ายศัตรูคนเดียวกลางดึกรูโซโมโหมากบอกกลับเขาเบญจเทวะแล้วก็อยู่เงียบๆอย่าออกมาแต่อาเนียนหยิบอาวุธเทพมาวางบอกตอนนั้นฆ่าช้างเสวียนได้ด้วยซ้ำช้างเสวียนไม่ป้องกันอะไรเลยแต่อาเนียนก็ทำไม่ลงนางไม่มีความคิดจะทำด้วยซ้ำนางลงเสียงสันบอกนางอะไรประโยชน์จริงๆรูโซนั่งลงใกล้ๆลูบหัวอาเนียนเบาๆบอกเพราะนางจิตใจดีตั้งหากอาเนียนพยายามกลั้นน้ำตาบอกว่าไม่มีช้างเสวียนแล้วพ่อก็ป่วยลงทุกวันนางต้องเข้มแข็งรูโซตบหน้าอกบอกยังมีพี่ชายคนนี้ที่เป็นแม่ทัพเก่งกล้าอยู่อีกคนอยากร้องก็ร้องเลยลืมช้างเสวียนไปได้ไหมอาเนียนน้ำตาไหลบอกนางก็อยากลืมแต่ไม่รู้ทำไงตอนนี้นางรู้จักความคิดถึงทวินหาและความขมขื่นที่มีมากมายยิ่งกว่ารูโซเห็นแล้วสงสารตาแดงด่าช้างเสวียน
นว่าเป็นเด็กเกเรคิดจะปกครองทั้งต้าฮวางให้ได้เลยหรือไงรูโซถามว่าใครอยากไปสู้กับอุ๋ยเจียงบ้างที่จริงอุ๋ยเจียงก็โตมาจากเฮาหลิงเหมือนกันชิงเหลียนที่โตมากับอุ๋ยเจียงก็เป็นคนเผ่าซีเหอเคยสนิทกันเข้าใจกันมากชิงเหลียนเคยขอไปรบกับอุ๋ยเจียงตลอดแต่รูโซไม่ส่งไปวันนี้รูโซเลยให้ชิงเหลียนไปออกรบเตือนว่าอย่าให้ความรู้สึกส่วนตัวมีผลชิงเหลียนใส่ตามุ่งมั่นบอกอุ๋ยเจียงเคยเป็นความภาคภูมิใจแต่ในเมื่อวันนี้ทรยศยกทัพกลับมาก็คือความอัปยศของเผ่ารูโซหันไปสั่งให้ฉินหมั่งไปรบกับทัพของเซียนแต่ห้ามแพ้ห้ามชนะฝ่ายช้างเสวียนกับเฟิงหลงได้ข่าวเรื่องชิงเหลียนจะออกมารบกับอุ๋ยเจียงตอนแรกช้างเสวียนก็คิดว่าดีจะได้คลายปมในใจแต่พอฟังว่าที่ผ่านมารูโซไม่เคยส่งชิงเหลียนมาเลยแต่จู่ๆก็ส่งมาแบบไม่ทันตั้งตัวแถมฝั่งเซียนก็ส่งชินหมั่งมาสู้ก็รีบบอกว่านี่เป็นกับดักให้อุ๋ยเจียงกลับมาเดี๋ยวนี้ศึกนี้อุ๋ยเจียงเข้าไปช่วยเซียนจนบาดเจ็บร้ายแรงโชคดีที่ได้นางเอกมาช่วยรักษามีจิ่งช่วยใช้พลังในการให้ยาทำให้อุ๋ยเจียงรอดมาได้จนเซียนซาบซึ้งบุญคุณมากเพราะทั้งคู่รักกันกษัตริย์เฮาหลิงถูกขุนนางกดดันว่าให้แต่งตั้งอันเนียนเป็นองค์หญิงรัชทายาทแล้วให้รูโซแต่งงานมาช่วยบริหารบ้านเมืองแต่สิทธิ์น้องรูโซบอกกษัตริย์เฮาหลิงว่าให้รูโซพลีชีพเพื่อแผ่นดินรับรองว่าไม่อิดออดแต่ถ้าให้แต่งอันเนียนรูโซอาจขอออกจากสำนักไปเลย กษัตริย์เฮาหลิงถามว่าลูกสาวตัวเองไม่ดีตรงไหนอันเนียนปึงปังกลับมาเรื่องเดียวกันบอกไม่แต่งพอหันไปบอกอย่างอ่อนใจว่าคนเขาก็ไม่อยากแต่งเหมือนกันอันเนียนแอบยิ้มว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เห็นด้วยกับรูโซท่านพ่อยังบอกว่าเผาไปฮู้กับเผาฉางซีเดี๋ยวก็คงร้อนรนจนหาวิธีอื่นแน่เฟิงหลงมาขอโทษช้างเสวียนอีกแล้วว่าศึกนี้ทำให้เสียเมืองไปติดกัน3 เมืองแต่ช้างเสวียนไม่โทษเลยเพราะอุบายครั้งนี้ถ้าไม่ใช่รูโซก็คงไม่มีใครมองออกรูโซดูออกว่าเซียนกับอุ๋ยเจียงรักกันแถมยังส่งชิงเหลียนเผ่าเดียวกันไปสู้ทำให้อุ๋ยเจียงละอายใจสุดท้ายศึกนี้ทำให้แม่ทัพทั้ง2ของซี่เหยียนบาดเจ็บสาหัสได้รูโซนะเหมือนจะไม่เอาการเอางานที่ไหนได้เจ้าเล่ห์เป็นจิ้งจอกเฟิงหลงเป็นห่วงกลัวช้างเสวียนอยู่แนวหน้าจะไม่ปลอดภัยอยากให้รีบกลับไปดีกว่าตอนนั้นผู้นำเผ่าฉางซีของเฮาหลิงก็แอบมาพบเฟิงหลงบอกจะมาขอสวามิภักดิ์กับซีเหยียนอ้าวไอ้พวกนี้ที่ท้องพระโรงเฮาหลิงก็วุ่นวายขุนนางกดดันให้กษัตริย์เฮาหลิงส่งทัพไปปราบ2 เผ่าที่ทรยศกษัตริย์เฮาหลิงลุกขึ้นประกาศว่าจะนำทัพเองแต่ไอจนล้มลงตอนนี้ท่านพ่อดูหน้าตาคือแบบป่วยหนักมากอาเนียนใส่ชุดเกราะเพราะจะเป็นแม่ทัพออกรบด้วยตัวเองส่วนฝั่งซีเหยียนช้างเสวียนก็จะเป็นแม่ทัพออกมาสนับสนุนทั้ง2 เผ่าเช่นกันอาเนียนได้ข่าวแล้วก็ไม่เปลี่ยนใจบอกถึงนางจะชอบช้างเสวียนแต่ก็เป็นลูกสาวพ่อไม่มีวันทอดทิ้งครอบครัวและราษฎรของตัวเองเพื่อผู้คนเดียวแน่นางสละได้ทุกอย่างอันเนียนสายตาเปลี่ยนเป็นแบบเข้าใจโลกในที่สุดน้องก็โตแล้วจริงๆฝ่ายนางเอกก็วิ่งมาหาช้างเสวียนที่กำลังใส่ชุดเกราะจะออกรบพอรู้ว่าช้างเสวียนรู้หมดเรื่องที่กษัตริย์เฮาหลิงป่วยหนักอันเนียนจะนำทัพเองก็โวยเลยช้างเสวียนพยายามบอกว่าอันเนียนไม่เคยรบที่พ่อส่งนางออกมาต้องมีเงื่อนงำแน่แต่นางเอกไม่ฟังบอกไม่สนแผนการอุบายอะไรทั้งนั้นตอนนี้กษัตริย์เฮาหลิงป่วยหนักนางจะไปเยี่ยมถึงเขาเบญจเทวะด้วยตัวเองช้างเสวียนพยายามห้ามแต่นางเอกพูดเสียงดังว่านางไม่มีปัญญาห้ามช้างเสวียนยกทัพตีเฮาหลิงช้างเสวียนก็อยากคิดจะห้ามนางไปวันนี้จิงพานางเอกที่ปลอมตัวเป็นจิ้งเย่มาขอเข้าเฝ้ากษัตริย์เฮาหลิงที่เบญจเทวะช้างเสวียนก็ปลอมตัวเป็นหูเจินตามมาอีกคนเอาเข้าไปกษัตริย์เฮาหลิงฝันร้ายอีกแล้วเรื่องที่แม่นางเอกตัดนิ้วขอให้ช่วยพอตื่นมารู้ว่าจิงมาขอพบพร้อมบ่าว2 คนก็ให้มาทั้งหมดพอจำนางเอกกับช้างเสวียนได้ทันทีทั้งที่ปลอมตัวมาทั้ง2 คนอึ้งมากที่เห็นกษัตริย์เฮาหลิงดูแก่ขนาดนี้พอเข้าไปใกล้ๆกษัตริย์เฮาหลิงก็เล่าว่าถูกมันรุมเร้าเห็นแม่นางเอกเลือดสาดกระจายอยู่ในตำหนักทุกวันตอนนั้นตัวเองผิดคำสัญญาจนนำไปสู่สงครามที่สูญเสียทุกคนไปมากมายช้างเสวียนบอกว่ามันผ่านไปหมดแล้วสุขภาพของกษัตริย์เฮาหลิงสำคัญที่สุดท่านพ่อหันมาพูดกับนางเอกว่าที่นี่คือตำหนักเก่าของแม่นางเอกก็เกิดที่นี่นางเอกเกือบเรียกท่านพ่อแล้วแต่เปลี่ยนเป็นถามว่ารู้มาตลอดว่านางคือลูกของชื่อเฉินใช่ไหมพ่อยิ้มตอบว่าใช่นางเอกถามว่าไม่เกลียดแม่นางหรอท่านพ่อบอกว่าทั้งชื่อเฉินกับแม่นางไม่ผิดอะไรต่อตัวเองเลยเป็นพ่อที่ติดค้างทั้งคู่มากมายการแต่งงานของทั้งคู่ไม่ได้เกิดจากความรักแต่ตอนนั้นตัวเองกับลุงนางเอกอยู่ในวังวนการช่วงชิงตำแหน่งรัชทายาทตอนนั้นคือการร่วมมือเป็นพันธมิตรระหว่างพ่อกับลุงนางเอกมากกว่าหลายร้อยปีต่อมาพอถึงเวลาแต่งจริงๆแม่นางเอกก็มีคนในใจแล้วทั้งคู่ตกลงกันว่าจะร่วมมือเท่านั้นรอจนพ่อกับลุงนางเอกได้นั่งบัลลังก์มั่นคงก็จะคืนอิสระให้แต่แล้วเกิดสงครามระหว่างซีเหยียนกับเฉินหลงขึ้นแม่นางเอกเลยต้องนำทัพไปเจอกับชื่อเฉินในสนามรบนางเอกฟังแล้วน้ำตาไหลส่วนท่านพ่อก็ตาแดงบอกว่าอย่าโทษพ่อแม่แท้ๆของนางเลย
นะนางเอกพยายามปัดน้ำตาบอกในฐานะประชาชนนางเลื่อมใสมากแต่ในฐานะลูกสาวนางต้องเลื่อมใสไหมที่คลอดนางมาแต่ทอดทิ้งไปไม่เลี้ยงดูหลายปีมานี้นางไม่รู้ว่าพ่อที่แท้จริงเป็นใครต้องถูกด่าว่าเป็นตัวหายนะหนีตายไปทุกแห่งไม่มีหน้าตาของตัวเองถูกขังอยู่ในกรง30 ปีเหมือนสัตว์ตอนที่นางถูกคนทรมานเหยียดหยามพ่อแม่นางอยู่ไหนตอนที่พ่อแม่ไปตายอย่างกล้าหาญเคยคิดถึงนางบ้างไหมพูดไปก็น้ำตาไหลไปอัดอั้นตันใจมากบอกไม่สนว่าพ่อแม่จะเป็นจอมมารหรือวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ในสายตานางก็คือคนไร้ความรับผิดชอบพูดจนกษัตริย์เฮาหลิงเองยังโกรธปาจอกยาทิ้งจริงกับชางเสวียนมาขวางหน้านางเอกทันทีชางเสวียนบอกว่าตอนที่ทุกคนไปตายก็ไม่ได้บอกพวกเราตอนนี้เรื่องราวผ่านไปหมดแล้วคงไม่ต้องให้พวกเราให้อภัยหรอกมั้งกษัตริย์เฮาหลิงมองหน้านางเอกบอกว่าไม่โทษพวกเด็กๆแล้วบอกว่าอยากพานางเอกไปที่ไปหลีที่นี่เป็นเรือนน้อยอยู่ในค่ายของชื่อเฉินกษัตริย์เฮาหลิงพานางเอกมาที่นี่บอกว่าชื่อเฉินกับแม่นางเอกได้อยู่ด้วยกันน้อยมากทุกครั้งที่ชื่อเฉินคิดถึงนางก็จะปลูกต้นท้อใช้ภูเขาลำธารเป็นค่ายกลทดน้ำด้วยพลังวิเศษหลายร้อยปีผ่านไปก็กลายเป็นป่าท้อที่งดงามจนให้กำเนิดอาวุธเทพบุปผาคงโฉมออกมาและตอนที่นางเอกเกิดแม่ก็เสี่ยงตายใช้เลือดจากหัวใจผนึกบุปผาคงโฉมนี้ไว้ในร่างกายนางเอกมิน่าล่ะตอนเด็กๆทุกคนถึงบอกว่านางเอกหน้าตาเหมือนกษัตริย์เฮาหลิงแล้วทั้ง4คนก็เดินมาถึงบ้านน้อยกษัตริย์เฮาหลิงบอกว่านี่คือบ้านของพ่อกับแม่นางชื่อเฉินเป็นแม่ทัพใหญ่ของเฉินหลงส่วนแม่เป็นศิษย์คนเดียวของเสียนจู่แต่ที่ทั้ง2คนต้องการมีแค่บ้านเท่านั้นบอกว่านางเอกเหมือนแม่มากนางเอกมองบ้านน้อยแต่ยังพูดว่านางแค่พอใจในโชคชะตาแค่อยากมีชีวิตรอดให้มันดีๆไม่ได้มองการไกลไม่อยากเป็นวีรบุรุษท่านพ่อถอนหายใจบอกให้นางไปดูบ้านเถอะทุกคนจะรอข้างนอกทั้งจริงกับชางเสวียนก็พยักหน้าให้กำลังใจนางเช่นกันแค่นางเอกเดินเข้าไปใกล้ดอกทอก็ลอยออกมาเหมือนต้อนรับจู่ๆประตูก็เปิดเองจนจริงเป็นห่วงแต่กษัตริย์เฮาหลิงห้ามบอกที่นี่คือบ้านที่ชื่อเฉินสร้างให้ภรรยากับลูกไม่มีใครทำร้ายนางเอกได้แน่นอนนางเอกเดินเข้ามาก็เห็นภาพเหมือนพ่อแม่พร้อมแท่นบูชาในนั้นมีผู้หญิงชุดดำที่มีม่านหมอกคลุมตัววิ่งไปหลบบอกตัวเองเป็นแค่คนเฝ้าบ้านนางเอกจะเดินไปถามแต่ผู้หญิงคนนั้นห้ามว่าอย่าเข้ามาเพราะนางบาดเจ็บจากสนามรบจนร่างกายเปลี่ยนไปมากนางเอกเลยบอกว่านางแค่อยากคุยด้วยอยากฟังเรื่องราวของคนในรูปผู้หญิงคนนั้นบอกว่าชื่อเฉินที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่จอมมารฆ่าคนแต่คือเจ้าป่าที่ปกป้องคุ้มครองไปหลีได้รับความเคารพรักส่วนแม่นางเอกก็ไม่ใช่องค์หญิงแม่ทัพใหญ่เป็นแค่ภรรยาของชื่อเฉินที่เป็นหมอช่วยเหลือคนชาวไปหูยกย่องนางว่าเป็นแม่มดของซีหลิงนางเอกหน้าเศร้าเดินมองเข้าของในห้องที่นี่เป็นบ้านน้อยที่อบอุ่นมีของเล่นเด็กมากมายที่ชื่อเฉินทำเตรียมไว้ให้นางกับมือแล้วยังมีเสื้อผ้าที่แม่ทำไว้ให้นางด้วยนางเอกตาเศร้ามากเห็นกระดิ่งน้อยก็หยิบมาลองสั่นดูจนเห็นภาพความทรงจำพ่อแม่ที่รอรับนางอย่างมีความสุขนางเอกยิ่งเศร้าโยนของทิ้งบอกสุดท้ายพ่อแม่ก็ยังเลือกทิ้งนางไปผู้หญิงชุดดำยอมรับว่าทั้ง2คนไม่ผิดต่อตายล่าผิดต่อลูกสาวของทั้งคู่เท่านั้นนางเอกหันขวับมาตาขวางบอกพ่อแม่นางให้คนอื่นว่ามั่วซั่วได้หรอแต่พอจ้องไกลๆก็เริ่มสงสัยว่านางเป็นใครกันแน่พอจะเดินเข้าใกล้กลับโดนเพลิงตะวันที่เผาทำลายทุกอย่างขวางไว้นางเอกพยายามเข้าไปจนเห็นว่าผู้หญิงคนนี้คือแม่นั่นเองนางเอกน้ำตาไหลอยากเข้าไปหาแม่บอกขอดูหน้าแม่หน่อยได้ไหมแม่ค่อยๆเปิดผ้าให้ดูร่างกายหน้าตาเต็มไปด้วยแผลผุพองเหมือนโดนไฟคลอกหนักมากโหยน่าสงสารแม่ยังปลอบนางเอกที่ร้องไห้ว่าแม่ไม่เจ็บสักนิดบอกว่าขอโทษนางเอกสะอึกสะอื้นบอกตำราแพทย์นางเรียนหมดแล้วนางกับชางเสวียนโตมาอย่างดีทั้งคู่พยายามบอกว่าจะช่วยหาทางรักษาแต่ว่าแม่ร้องไห้ขอโทษบอกพ่อกับแม่แค่อยากพานางเอกมาเลี้ยงดูอย่างสงบสุขที่นี่แต่โชคชะตาไม่อนุญาตทั้ง2คนต่างละทิ้งดินแดนของตัวเองไม่ได้ถามว่านางเอกคงโตมาอย่างยากลำบากเลยใช่ไหมนางเอกร้องไห้ไม่หยุดบอกว่านางโตมาอย่างดีถึงจะลำบากเล็กน้อยแม่บอกว่าแม่รออยู่ที่นี่มา400 ปีแล้วเพราะอยากขอโทษอยากบอกนางเอกต่อหน้าว่าผิดต่อลูกสาวแล้วก็บอกว่าพ่อนางเอกก็รอนางเอกอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนแม่มาตลอดตอนที่ทำศึกตัดสินแม่ใช้เพลิงตะวันแผดเผาทุกอย่างรวมถึงตัวนางด้วยแต่พ่อยอมเสียสละตัวเองให้วิญญาณแตกดับเพื่อรักษาความคิดคำนึงของแม่เอาไว้สายหนึ่งผนึกไว้ที่นี่รอนางเอกอยู่ที่นี่ให้ทั้งคู่ได้มาเจอกันอีกครั้ง
ตอนนั้นเองกลีบดอกไม้ปลิวล่องลอยมาหานางเอกอีกครั้งแล้วค่อยๆโอบนางเอกไว้เบาๆนางเอกเห็นแล้วยิ่งร้องไห้หนักกว่าเดิมแม่บอกว่าเห็นนางเอกก็วางใจความยึดติดของแม่หมดแล้วแม่ต้องไปแล้วนางเอกพยายามคลานไปหากอดแม่ไว้แต่แม่ก็ค่อยๆสลายหายไปเหลือภาพสุดท้ายพ่อกับแม่ยืนคู่กันยิ้มให้นางเอกแล้วก็ลอยหายไปเช่นกันในภาพของทั้งคู่จู่ๆก็มีกิ่งดอกท้อปรากฏขึ้นมาแล้วก็มีกลีบท้อปลิวหายเข้าไปในหน้าผากนางเอกเบาๆนางเอกร้องไห้สะอึกสะอื้นเศร้ามากแต่ก็ขกหัวคำนับพ่อกับแม่ทั้งน้ำตาไม่หยุดฉันละเศร้าแทนในที่สุดนางเอกก็ปล่อยวางเรื่องที่โดนพ่อแม่ทิ้งได้แล้วในที่สุดช้างเสวียนกับนางเอกก็เข้ามาไหว้รูปพ่อแม่ของนางเอกกษัตริย์เฮาหลิงบอกว่าบุปผาคงโฉมที่อยู่กับนางเอกมาตลอดเป็นอาวุธเทพที่เกิดจากฟ้าดินตอนนี้นางเอกยังไม่สามารถควบคุมพลังโจมตีแต่ควบคุมพลังแปลงโฉมได้แล้วนางเอกดีใจหันไปลองเปลี่ยนหน้ากับช้างเสวียนทีหันไปลองกับจิงอีกทีเพื่อคอนเฟิร์มหลังจากนั้นไม่นานเซียงหลิวก็มาที่กระท่อมน้อยแห่งนี้เงียบๆเผ่าไปหลีเกือบจะตามมาจับเพราะบุกรุกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่เซียงหลิวออกป้ายคำสั่งกระดูกของชื่อเฉินที่เคยให้หงเจียงพ่อบุญธรรมไว้ออกมาแลกกับข้อมูลการแก้หนอนคุณไสหนอนรักในตัวเซียงหลิวกลับไปนั่งดื่มอยู่กับเจ้าปุยเงียบๆในทะเลคิดถึงตอนอยู่กระท่อมน้อยแล้วมองภาพพ่อแม่นางเอกเห็นเป็นภาพตัวเองกับนางเอกซ้อนขึ้นมาแล้วเซียงหลิวก็จุดธูปคารวะทั้งคู่อย่างจริงใจเซียงหลิวหันมาเทเหล้าเพิ่มให้เจ้าปุยที่เอาปีกเคาะจอกเหล้าแก๊กๆแล้วบอกแทนที่จะหั่นอาวุธเข้าห้ามหั่นกันสู้ลืมเลือนกันไปซะดีกว่าโธ่นี่ก็คือทางที่พี่เก้าหัวเขาเลือกแล้วสินะช้างเสวียนนั่งดื่มชาเป็นเพื่อนกษัตริย์เฮาหลิงแล้วบอกว่าอย่าทรมานตัวเองด้วยเรื่องในอดีตอีกเลยที่ผ่านมาช้างเสวียนก็เคยคิดว่าถ้าหากพ่อแม่ไม่ตายแต่ที่แท้มันไม่มีคำว่าถ้าอีกแล้วที่ตัวเองเดินทีละก้าวมาถึงทุกวันนี้จนเข้าใจคำว่าไม่เป็นตัวของตัวเองและไม่ทำไม่ได้แล้วช้างเสวียนไม่เกลียดอาจารย์หรือกษัตริย์เฮาหลิงอีกแล้วนางเอกก็เช่นกันตอนนั้นนางเอกกับจิงเอายามาส่งให้แล้วช่วยดูแลอย่างดีบอกว่ากษัตริย์เฮาหลิงเป็นโรคใจเท่านั้นจนกษัตริย์เฮาหลิงมองนางเอกสายตาอ่อนลงถามว่าจะเรียกว่าฝ่าบาทตลอดไปหรือไงนางเอกน้ำตารื้นอมยิ้มกลับมาเรียกว่าท่านพ่ออีกครั้งส่วนช้างเสวียนมองทั้งคู่แล้วถามว่าทำไมอาจารย์ต้องแกล้งป่วยจนพวกขุนนางตีกันเรื่องรัชทายาทขนาดนี้กษัตริย์เฮาหลิงบอกว่าในฐานะกษัตริย์ตัวเองบ่มเพาะรัชทายาทที่เหมาะสมที่สุดไว้แล้วเด็กทั้ง3ที่ตัวเองบ่มเพาะมาชินหมังเหมาะเป็นแขนขารูโซเหมาะเป็นขุนนางส่วนกษัตริย์ที่เหมาะสมที่สุดก็คือช้างเสวียนนี่ก็คือรัชทายาทของเฮาหลิงที่ตั้งใจไว้ช้างเสวียนฟังแล้วงงไม่ยอมรับง่ายๆจนนางเอกเดินเข้ามาตีไหล่บอกตอนท่านพ่อไม่ให้ก็จะแย่งชิงตอนท่านพ่อให้แล้วไม่เอาหมายความว่าไงฮะช้างเสวียนถอนหายใจบอกรู้สึกเหมือนตัวเองต่ำช้ามากในใจรู้สึกผิดกษัตริย์เฮาหลิงบอกว่าคิดได้นานแล้วว่าใต้ล่านี้ใครทำให้ชาวบ้านอิ่มท้องอยู่เย็นเป็นสุขพวกชาวบ้านก็ยอมรับนับถือเป็นกษัตริย์แล้วแต่ขุนนางไม่ยอมง่ายๆหรอกต้องให้โดนยกทัพเอาดาบจ่อคอมีผลประโยชน์แลกเปลี่ยนแบบนี้ถึงจะยอมรับช้างเสวียนเป็นกษัตริย์อย่างหมดใจช้างเสวียนฟังจนตาแดงลุกมาคุกเข่าคำนับกษัตริย์เฮาหลิงอย่างเต็มพิธีการพูดว่าจะไม่ทำให้อาจารย์ผิดหวังกษัตริย์เฮาหลิงยิ้มเอ็นดูบอกให้ลุกมาคุยเรื่องส่วนตัวต่อเถอะระหว่างนั้นอาเนียนก็อยู่ระหว่างการออกไปรบกับ2เผ่าที่กระด้างกระเดื่องน้องลงไปลุยโคลนตักฝนเป็นเพื่อนทหารทำหน้าที่แม่ทัพหญิงอย่างเต็มที่มากกษัตริย์เฮาหลิงเอ่ยปากบอกกลุ้มใจเรื่องอาเนียนถามว่าจะให้นางแต่งกับใครดีที่จริงช้างเสวียนก็รู้ว่าหมายถึงตัวเองแต่ว่าพูดไม่ออกกษัตริย์เฮาหลิงเลยหันไปถามนางเอกแทนนางเอกเลยเดินไปถามช้างเสวียนต่อหน้าทุกคนว่ายินดีแต่งงานกับลูกสาวของพ่อนางไหมถามหลายรอบช้างเสวียนก็ทำหน้าอัดอั้นไม่ยอมพูดนางเอกบอกว่าพวกเผ่าที่จงรักภักดีกับท่านพ่อปราบยากที่สุดการแต่งงานกับอาเนียนคือทางออกที่ดีสุดแล้วในที่สุดช้างเสวียนก็กำมือแน่นรับคำกษัตริย์เฮาหลิงยังบอกว่าอาเนียนแต่งเป็นมเหสีอีกคนก็ได้เพราะกษัตริย์คนหนึ่งมีมเหสี2คนก็ไม่ผิดตรงไหนพอนางเอกเห็นด้วยช้างเสวียนก็มองแบบเคืองทันทีแต่สุดท้ายก็ยอมรับกษัตริย์เฮาหลิงเห็นช้างเสวียนแปลกๆเลยให้นางเอกไปเอาขนมมาให้กินพอนางเอกจูงมือจิ่งเดินจากไปช้างเสวียนก็มองตามสายตาทั้งรักทั้งห่วงหาจนกษัตริย์เฮาหลิงถามว่าไม่อยากแต่งกับอาเนียนหรอช้างเสวียนบอกว่าไม่อยากโกหกแต่อาเนียนไม่ใช่ผู้หญิงที่ตัวเองชอบถึงแบบนั้นช้างเสวียนก็จะทำให้อาเนียนมีชีวิตสงบสุขตลอดไปเหมือนที่กษัตริย์เฮาหลิงทำกับแม่อาเนียนเช่นกันแล้วถามว่าการได้แต่งกับคนที่รักรู้สึกแบบไหนกษัตริย์เฮาหลิงตอบว่าตัวเองก็ไม่รู้ตอนแต่งกับแม่
ม่นางเอกเป็นแค่เรื่องการเมืองตอนหลังพอชอบนางเข้าแม่นางเอกก็รักคนอื่นไปแล้ว2 คนได้แต่ปรับทุกข์ว่าตำแหน่งนี้เหมือนมีทุกอย่างแต่ไม่สามารถแต่งคนรักมาข้างกายได้กษัตริย์เฮาหลิงยังบอกว่าชางเสวียนเหมาะกับตำแหน่งนี้มากกว่าตัวเองถ้าเมื่อก่อนกษัตริย์เฮาหลิงอดทนได้มากเท่านี้คงไม่เกิดการนองเลือดมากมายในที่สุดอาเนียนก็รบชนะเผ่าไปหูและเผ่าฉางซีขุนนางทองพระโรงดีใจมากกษัตริย์เฮาหลิงก็เริ่มกลับมาสุขภาพดีผมกลับมาเป็นสีดำตอนนั้นเองเฟิงหลงก็มาขอเข้าเฝ้าเพื่อเอาสารขอแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์จากชางเสวียนมาส่งยินยอมให้อาเนียนเป็นมเหสีอีกคนจนกษัตริย์เฮาหลิงอมยิ้มฝ่ายซินเย่พอฟังข่าวนี้ก็กรีดร้องโวยวายไม่สนใจว่าการแต่งงานนี้จะสงบสงครามลงอย่างรวดเร็วบอกว่านางไม่สนใจผลประโยชน์บ้านเมืองก็แค่ถูกพ่อถูกคนในครอบครัวทอดทิ้งเลือกผลประโยชน์ราษฎรก่อนนางอีกแล้วถึงก็ไล่พ่อนางออกจากวังไปเลยนางเอกเจอชางเสวียนมานั่งหลบมุมดื่มอยู่คนเดียวเพราะคิดว่าอาเนียนคงแตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นที่ชางเสวียนแต่งด้วยชางเสวียนยอมรับว่าใช่แต่ก็ไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้อยากแต่งแล้วหงุดหงิดพานโมโหชางเสวียนถามนางเอกว่าเคยคิดถึงใจตัวเองบ้างไหมการแต่งผู้หญิงเข้ามาก็แค่เพิ่มดอกไม้ในจวนไม่เป็นไรเลยงั้นสิใส่ตาตัดพ้อมากนางเอกชักจะขึ้นถามว่าตอนแต่งกับซินเย่ดีใจจะตายตอนแต่งน้องสาวนางทำไมถึงเป็นแบบนี้ชางเสวียนลุกมาหาเรื่องถามว่าตาข้างไหนของนางเอกที่เห็นตัวเองมีความสุขตอนแต่งซินเย่ฮะถ้าทางโมโหมากเดินเข้ามาหาเรื่องบอกคนทั่วลาจะพูดยังไงก็ได้แต่นางเอกพูดแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดเดินเข้าหาจนนางเอกถอยไปนั่งบนเก้าอี้ชางเสวียนยังไม่หยุดบอกทุกครั้งที่แต่งงานตัวเองทรมานใจทั้งนั้นทรมานจนเกลียดตัวเองเกลียดนางเอกค่อยๆเข้ามาใกล้เหมือนจะจูบแต่สุดท้ายก็หันหน้าพูดไม่ออกนางเอกที่ตอนแรกตั้งท่าจะต่อยเลยเปลี่ยนมาเป็นรูปหลังปลอบใจถามว่าชางเสวียนเป็นอะไรกันแน่นางดูไม่ออกนางคิดถึงแต่อาเนียนจริงๆเพราะนางรู้ว่าในใจชางเสวียนที่สำคัญที่สุดคือใต้ลากับราชสำนักแล้วน้องก็ตบไหล่พี่เบาๆชางเสวียนได้แต่หัวเราะสมน้ำหน้าตัวเองด้วยท่าทางยอมแพ้ทำอะไรไม่ได้อาเนียนั่งอยู่ต่อหน้าเครื่องประดับแต่งตัวสำหรับงานแต่งมากมายแต่ใส่ตาปล่อยวางคิดถึงตอนที่เคยตื่นเต้นดีใจที่นางเอกแต่งงานแต่ท่าทางเฉยๆวันนี้นางเองก็ไม่ต่างท่านพ่อเข้ามาเห็นก็ดูออกบอกถ้านางไม่ต้องการพ่อจะทำทุกทางเลื่อนงานแต่งให้บอกว่าได้ก็คือได้อาเนียนไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นคนใต้ล่ากับความสุขชั่วชีวิตของลูกมันเทียบกันไม่ได้ท่านพ่อน่ารักมากแต่อาเนียนนะรู้ว่างานแต่งนี้เกี่ยวพันกับความสงบสุขของทางต้าฮวางรู้ดีว่าในใจชางเสวียนไม่มีนางแต่ในใจนางยังมีชางเสวียนถึงแต่งครั้งนี้ไม่ได้มีความสุขเหมือนที่คิดไว้แต่ก็บอกพ่อว่าตัวเองไม่ใช่คนเก่าในใจนางชางเสวียนไม่ใช่ที่หนึ่งอีกต่อไปถ้าต้องเลือกนางเลือกท่านพ่อและราษฎรเฮาหลิงก่อนชางเสวียนแน่นอนจนพ่อถอนหายใจบอกถ้างั้นก็ไม่ต้องแต่งอาเนียนใส่หน้าบอกว่านางยืนยันจะแต่งงานเพราะขอเลือกความสุขของตัวเองทำให้ชางเสวียนต้องหนักใจแทนซะดีกว่าบอกพ่อว่านางโตแล้วนางดูแลตัวเองได้แน่ส่วนนางเอกก็บอกชางเสวียนว่าถ้าไม่เต็มใจก็หาทางยกเลิกงานแต่งด้วยกันเถอะนางไม่กลัวอันตรายอะไรทั้งนั้นที่เลวร้ายกว่านี้ก็ผ่านมาแล้วจนชางเสวียนหัวเราะถอนหายใจลุกขึ้นยืนบอกจะร่วมงานนี้ทำให้ทั่วล่าได้เห็นว่าตัวเองดีใจจนเนื้อเต้นแค่ไหนบอกนางเอกว่าเมื่อกี้แค่เมาแต่ตอนนี้ได้สติแล้วนางเอกหันมาถามว่าชางเสวียนอยากทำอะไรก็บอกมาถ้าทำได้นางจะทำให้แน่ชางเสวียนหันมามองตาแต่สุดท้ายก็หลบสายตาไปบอกว่าแค่อยากให้พวกเรามีชีวิตสงบสุขเท่านั้นนางเอกจับมือปลอบใจบอกต่อไปนี้ชางเสวียนเป็นกษัตริย์ต้าฮวางแล้วจะไม่มีใครมาทำร้ายชางเสวียนหรือนางได้อีกแล้วชางเสวียนบอกว่าขอธรรมเนียมเดิมนะไม่ต้องส่งของขวัญไม่ต้องยินดีแล้วก็ไม่ต้องมาร่วมงานพอนางเอกรับปากชางเสวียนก็มองดูส่วนที่นางเอกกับแม่ชอบมากที่นี่บอกจะสร้างให้ที่เขาเฉินหลงแต่นางเอกบอกว่าไม่ต้องหรอกเพราะว่าจิ๋งก็จะสร้างส่วนนี้ให้นางที่ชิงชิวชางเสวียนได้แต่หันมามองแล้วก็หงุดหงิดอยู่คนเดียวแล้วงานแต่งของชางเสวียนกับอาเนียนก็ถูกจัดอย่างยิ่งใหญ่มีหงเทพเป็นแท่นของบ่าวสาวอาเนียนแต่งชุดเจ้าสาวเดินเข้างานมาแบบสวยสง่ามากเวอร์ชางเสวียนอมยิ้มทำพิธีแต่สายตาคือแข็งมากแกนางเอกไปเดินเล่นริมทะเลเห็นเซี่ยงหลิวใส่ชุดขาวเดินขึ้นจากน้ำมาก็ตาโตแล้วก็หยิกแก้มเซี่ยงหลิวสะเบี้ยวเพราะคิดว่าเป็นภาพลวงตาโอ้ยตัวจริงเขามาเองเธอนางเอกรีบเตือนว่าวันนี้พิธีใหญ่มีองครักษ์มากมายเซี่ยงหลิวกล้ามาได้ยังไงก่อนเซี่ยงหลิวอมยิ้มมุมปากบอกว่าเพราะวันนี้งานใหญ่ไงกษัตริย์เฮาหลิงยังไม่แต่งตั้งรัชทายาทกลับให้ลูกสาวคนเดียวแต่งงานกับชางเสวียนลูกศิษย์ที่สอนมากระมือแล้วหันมามองหน้านางเอกถามว่าคิดจะยกเฮาหลิงเป็นสินสอดทองมันสินะนางเอกโกหกว่าไม่ใช่แต่ก็ไม่เนียนจ้าเซียงหลิวคือคิดถูกแล้วไง
การที่ต้าหวางรวมเป็นหนึ่งได้ไวขนาดนี้แปลว่าเป้าหมายต่อไปก็คือกบฏเฉินหลงทัพของหงเจียงนั่นเองจ้านางเอกเดินมาตรงหน้าเซี่ยงหลิวพยายามบอกว่าโลกนี้กว้างใหญ่มีเรื่องราวน่าสนใจให้ไปทำอีกเยอะนะถามว่าไม่คิดเปลี่ยนทางเลือกบ้างหรอนางเอกคือเป็นห่วงจริงๆเห็นเซี่ยงหลิวเป็นเพื่อนเซี่ยงหลิวทำท่าหัวเราะเยาะเย้ยบอกไมตรีจับต้องไม่ได้ตัวเองไม่คาดหวังหรอกแล้วขู่ว่านางเอกก็คือเบี้ยที่ตัวเองใช้ตรึงชางเสวียนไว้เพราะในเมื่อมีหนอนคุณใสชางเสวียนก็ไม่กล้าฆ่าตัวเองแน่นางเอกชักจะของขึ้นบอกเซี่ยงหลิวต้องรู้วิธีถอนหนอนคุณใสถ้านางตายเซี่ยงหลิวจะรอดไหมแต่เซี่ยงหลิวจ้องตานางเอกพูดเบาๆว่าลองถามกลับกันดีกว่าว่าถ้าตัวเองตายนางเอกจะอยู่รอดได้หรือเปล่านางเอกเถียงกลับว่าระวังนางจะลอบกัดเฮ้อเซียงหลิวหัวเราะบอกจะตั้งตารอแล้วก็เดินหายลงทะเลไปนางเอกจะวิ่งตามแล้วนะแต่จิงเดินมาพอดีจับมือนางเอกไว้นางเอกเล่าว่านางมาเดินเล่นเจอเซียงหลิวเลยถามเรื่องวิธีแก้หนอนคุณใสจิงน่าเครียดแต่นางเอกชิลกว่าบอกคนที่ต้องห่วงก็คือเซียงหลิวเพราะนางพลังอ่อนด้อยกว่าจัดๆพอเห็นจิงยังกังวลก็รีบเอาใจบอกว่าอย่างนางหนังเหนียวต้องอยู่เป็นร้อยพันหมื่นปีแน่จนจิงขำออกมาได้ทั้งสองคนเดินเล่นเข้าไปในคุกกระดูกมังกรนางเอกจำได้แล้วว่าที่นี่คือจูบแรกในชีวิตตอนนั้นจิงรีบพละออกไปจนจิงยิ้มกว้างแกล้งคำนับบอกตอนนั้นไม่รู้ดีชั่วดูถูกตัวเองนางเอกเลยบอกว่างั้นตอนนี้รู้ดีแล้วห้ามดูถูกตัวเองแล้วนะคราวนี้อย่าหลบอีกล่ะแล้วทำท่าเหมือนจะเขย่งตัวไปจูบเขาแต่จิงนะอมยิ้มใส่ตาหวานมากจับหน้านางเอกเบาๆบอกว่าครั้งนี้นางเอกต่างหากที่ห้ามหลบแล้วค่อยๆจูบหน้าผากก่อนจะก้มลงมาจูบเราทั้งคู่ก็ยืนกอดกันอยู่ตรงนั้นคนดูละดีใจไหนใครลงเรือจิงบ้างมากองกันตรงนี้ส่วนเซี่ยงหลิวที่อยู่ในทะเลก็รู้สึกได้เช่นกันเซี่ยงหลิวแอบเก็บน้ำตานางเอกตอนที่นางบาดเจ็บ37 ปีเอาไว้แต่พอจะทิ้งไปก็ตัดใจไม่ลงในที่สุดกษัตริย์เฮาหลิงก็ตัดสินใจสละบัลลังก์ให้ชางเสวียนขุนนางบางส่วนไม่เห็นด้วยแต่รูโซรับคำเห็นด้วยเลยจ้าในที่สุดเรื่องนี้ก็ได้รับการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการท่านตาอดีตกษัตริย์ซีเหยียนนั่งอ่านข่าวอยู่ที่ดอยจันน้อยแล้วก็อมยิ้มเบาๆบอกตอนนี้ชางเสวียนยังต้องปราบพวกขุนนางที่แอบคัดค้านอีกแต่ก็นับว่าชางเสวียนเก่งกว่าตัวเองมากท่านตาวางแผนมาตั้งนานยังสยบพวกจงหยวนไม่ได้แต่ชางเสวียนทำได้แค่ภายใน100 ปีเท่านั้นในที่สุดชางเสวียนก็ขึ้นนั่งบัลลังก์ปกครองอย่างเที่ยงธรรมบริหารราชกิจมีรูโซกับชินหมังเป็นแขนขาโดยนโยบายของชางเสวียนเฮาหลิงก็เจริญรุ่งเรืองในที่สุดทุกแผ่นดินก็รวมเป็นหนึ่งอย่างแท้จริงชางเสวียนนับได้ว่าเป็นเจ้าแห่งต้าฮวางแล้วโอ้ยจบตรงนี้ได้ปะเนี่ยวันหนึ่งนางเอกตรวจชีพจรให้ท่านพ่อบอกว่าทุกอย่างดีขึ้นมากแค่พักผ่อนอย่างสงบเท่านั้นท่านพ่อบอกทุกคนว่าอยากไปจากเขาเบญจเทวะบอกชางเสวียนว่าอยากไปอยู่ที่เขาซีเหยียนเพราะท่านพ่อคิดเผื่อแล้วว่าเมืองหนึ่งต้องไม่มี2 กษัตริย์มีแต่แบบนี้ขุนนางทั้งหลายถึงจะพักดีอย่างแท้จริงไปที่นั่นเป็นการบอกไหนๆว่าเฮาหลิงไม่ได้แพ้แต่ทุกคนห้ามไว้เพราะซีเหยียนหนาวกว่าที่นี่มากอาเนียนยิงน้ำตาคลอที่พ่อจะจากไปชางเสวียนยินดีให้กษัตริย์เฮาหลิงไปอยู่ที่เขาซีเหยียนแต่ยังรั้งให้รักษาตัวให้ดีก่อนกษัตริย์เฮาหลิงบอกว่ายิ่งจากไปไวก็ยิ่งดีนางเอกเลยบอกว่าจะกลับไปเขาซีเหยียนเป็นเพื่อนท่านพ่ออาเนียนถึงวางใจได้บ้างในที่สุดกษัตริย์เฮาหลิงก็จากไปบนรถม้านางเอกปลอบใจท่านพ่อว่าเป็นกษัตริย์ที่ดีมากเป็นพ่อที่ดีที่สุดในใจของนางกับอาเนียนด้วยกษัตริย์เฮาหลิงสะท้อนใจว่าเป็นพี่ชายเป็นมิตรสหายและเป็นลูกที่ไม่ได้เรื่องพอได้ฟังนางเอกถึงอมยิ้มออกมาได้เฟิงหลงตั้งใจมาขอโทษซินเย่เรื่องที่เป็นคนไปขออาเนียนมาแต่งกับชางเสวียนด้วยตัวเองแต่ซินเย่คือจิกกัดทุกคำไม่ฟังเหตุผลยิ่งใหญ่เพื่อประชาชนใดๆตั้งนานหาว่าไม่ทำเพื่อนางที่เป็นน้องสาวแต้ๆเฟิงหลงพยายามบอกว่านี่ก็คิดเพื่อน้องทุกอย่างอาเนียนจะอยู่แต่ที่เขาเบญจเทวะไม่มาให้นางเห็นเลยแต่ซินเย่ก็ยังร้องไห้กรีดร้องด่าว่าเฟิงหลงกับพ่อทำเพื่อตำแหน่งและผลประโยชน์ด่าว่าจอมปลอมจนเฟิงหลงขึ้นเสียงว่าเตือนซินเย่ตั้งแต่แรกแล้วนะว่าในใจชางเสวียนมีเรื่องอื่นที่ยิ่งใหญ่กว่าสตรีแต่ชีก็เป็นคนเลือกเองจนซินเย่ไล่เฟิงหลงให้กลับไปเลยเพราะว่าไม่อยากจะฟังแล้วเซียงหลิวดูทหารฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายแล้วสั่งเพิ่มเสบียงให้เหมือนกับว่าศึกตัดสินใกล้จะเข้ามาแล้วก็ยังยืนยันกับหงเจียงเหมือนเดิมทุกคำว่าถึงจะแพ้แต่จะยืนหยัดต่อไปหงเจียงเล่าให้เซี่ยงหลิวฟังว่าสมัยก่อนกษัตริย์เฮาหลิงตัวคนเดียวเคยเลือดท่วมแต่สู้กับทัพเฉินหลงเพียงลำพังไม่คิดเลยว่าคนแบบนี้จะยอมแพ้อย่างง่ายดายถามว่าแล้วพวกเราที่ยืนหยัดอยู่จะมีประโยชน์อะไรแต่เซี่ยงหลิวไม่สนใจบอกว่าต่อให้ต้องเจอกับคนต่อต้านนับล้านก็จะยังก้าวเดินต่อไปในเส้นทางนี้
เฟิงหลงกลับมาด้วยความโมโหซินเย่แต่พ่อสอนว่าที่นางกลายเป็นแบบนี้ก็เพราะพ่อเองสมัยก่อนเพราะตัวเองยอมให้อดีตกษัตริย์ซีเหยียนซินเย่กับแม่ก็ต้องไปอยู่ที่นั่นเป็นตัวประกันชีวิตอยู่ด้วยความกลัวไม่ปลอดภัยนางก็เลยโตมาแสวงหาอำนาจแบบนี้เฟิงหลงยังบอกว่านางเอกเองก็ทำเพื่อพี่ชายอย่างชางเสวียนตั้งมากมายทั้งที่ต้องออกไปเร่ร่อนเป็นร้อยปีเช่นกันแต่พ่อบอกว่าที่เฟิงหลงโตมาใช้ชีวิตยังปลอดภัยไร้กังวลก็เพราะซินเย่ยอมไปเป็นตัวประกันเฟิงหลงไม่เคยต้องทนทุกข์แบบนางถ้าต้องอยู่ต่างถิ่นเฟิงหลงจะยังเป็นคนเปิดเผยตรงไปตรงมาแบบตอนนี้ได้ไหมจนเฟิงหลงยอมรับว่าตัวเองผิดจะทำดีกับซินเย่ให้มากกว่านี้พ่อถอนหายใจบอกว่าอนาคตสกุลกับซินเย่ล้วนแต่ฝากเฟิงหลงแล้วคิดทำอะไรต่อไปก็ต้องรอบคอบแล้วเฟิงหลงก็หาขลุ่ยที่เป็นของล้ำค่าเอาไปให้ซินเย่บอกว่าถ้าชางเสวียนกับนางได้บรรเลงเพลงขลุ่ยกับพิงคู่กันคงเพราะยิ่งกว่าเมื่อก่อนแถมยังขอโทษเรื่องวันก่อนจนน้องสาวยิ้มออกมาได้นางเอกกลับดอยจันน้อยมาเล่าให้ท่านตาฟังว่าท่านพ่อไปอยู่เขาซีเหยียนอย่างสบายใจสุขภาพฟื้นฟูถึงขั้นเปิดร้านเล็กๆร้านหนึ่งด้วยตอนนี้ทิ้งตำแหน่งกษัตริย์กลับไปเป็นชาวบ้านธรรมดาใช้ชีวิตเรียบง่ายท่านตาฟังแล้วพูดว่าที่ผ่านมาดูถูกกษัตริย์เฮ่าหลิงไปจริงๆคนที่มองอำนาจใต้ล่าได้ชัดเจนมีน้อยมากแต่คนที่ยอมละทิ้งปรับตัวไปตามสถานการณ์ยิ่งมีน้อยเข้าไปใหญ่จนนางเอกฟังแล้วอมยิ้มซินเย่ตั้งตารอจะให้คุยกับชางเสวียนแต่ชางเสวียนก็ไปดอยจันน้อยอีกแล้วจ้าจนชียิ่งสะสมความแค้นคิดในใจว่าที่ชางเสวียนไปคือหานางเอกไม่ใช่แค่ไปกตัญญูกับท่านตาอย่างที่บอกแน่ถึงขั้นบอกว่าอย่างจริงแค่หัวหน้าสกุลถูซานเล็กๆถ้าชางเสวียนคิดแย่งนางเอกมาจริงใครจะห้ามได้สายตามีแต่ความเกลียดชังนางเอกกำลังนั่งรวบรวมตำราแพทย์มีจิ่งเป็นลูกมือคอยช่วยเขียนอยู่ข้างๆตลอดสาวใช้อมยิ้มแซวว่าลายมือจิ่งนั้นล้ำค่าหายากพวกนางนี่ดีจริงๆได้มาฟรีๆตั้งเยอะนางเอกแซวกลับว่าวันหน้าไม่มีเงินนางจะเอาพวกนี้ไปขายจนจิ่งอมยิ้มหันมาบอกว่าขอแค่นางเอกเก็บตัวเองไว้ข้างกายดีๆของตายพวกนี้แค่เอ่ยมาคำเดียวอยากได้เท่าไหร่ก็เอาไปเลยนางเอกหันไปบอกว่าพูดผิดแล้วนางเป็นผู้หญิงต้องแต่งออกสิต้องเปลี่ยนเป็นจิ่งเก็บนางไว้ให้ดีตั้งหากแต่ถ้าจิ่งยินดีก็จะให้ท่านพ่อออกราชองค์การแต่งจิ่งเข้าวังมาแทนก็ได้นะจิ่งตอบทันทีว่ายินดีจนนางเอกเขินแล้วสองคนนี้ก็หัวเราะเล่นกันสนุกน่ารักมากข้างนอกชางเสวียนนั่งฟังทั้งสองคนคุยกันจนรินชาล้นจอกท่านตามองตาเขม่งรู้ทันแล้วสร้างเขตอาคมที่ได้ยินกันแค่สองคนถามว่าคิดอะไรอยู่ชางเสวียนก็ขึ้นเลยเพราะจิ่งอ่อนแอไม่เด็ดขาดเรื่องอีอิงก็ไม่ได้ตายอย่างที่ประกาศแต่หลบไปชิงสุยเงียบๆท่านตามองหน้าบอกว่าหัวหน้าสกุลถูซานรวยมากเทียบได้กับแคว้นอำนาจอยู่ในกำมือถ้าจิ่งคิดจะแก้แค้นมันง่ายมากที่ยากก็คือยับยั้งชั่งใจต่างหากชางเสวียนอาจไม่มีวันเข้าใจจิ่งแต่คนที่ผ่านการทรยศหักหลังนองเลือดแต่ยังมีจิตใจอ่อนโยนใจดีชางเสวียนไม่คิดว่านี่เป็นความแข็งแกร่งยิ่งใหญ่ในใจอย่างหนึ่งหรอแล้วท่านตากับชางเสวียนจะคิดยังไงมันก็ไม่สำคัญที่สำคัญนางเอกพอใจเท่านั้นไม่นานชางเสวียนก็เรียกเฟิงหลงมานั่งดื่มกันเองสองคนริมหน้าผาบ่นเรื่องที่จิ่งไม่คู่ควรเพราะเป็นคนลังเลไม่เด็ดขาดใจดีมืออ่อนกับโหและอีอิงเฟิงหลงผู้แทนก็ไม่ฟังบอกความใจดีของจิ่งเคยทำให้นางเอกต้องเสียใจแบบนี้จะมีประโยชน์อะไรเฟิงหลงยังบอกว่าถึงจิ่งจะไม่ได้มุ่งหวังอยากสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่แต่จิ่งเป็นคนหลักแหลมสนับสนุนชางเสวียนมาตั้งแต่แรกชางเสวียนพูดว่าจิ่งก็แค่ตามเฟิงหลงมาถ้าไม่ได้เฟิงหลงป่านนี้ถูกเบียดตกจาก4สกุลใหญ่ไปนานแล้วเฟิงหลงกำลังจะพูดความจริงแต่ก็นึกได้เรื่องที่พ่อเอ่ยปากเตือนไว้สุดท้ายเลยพูดแค่ว่าเรื่องทั้งหมดแค่เรื่องที่ควรทำเท่านั้นชางเสวียนเปิดประชุมที่ชิงสุยเกี่ยวกับทัพกบฏเฉินหลงของหงเจียงที่ผ่านมาเซี่ยงหลิวทำสงครามกองโจรล่อให้ทหารเข้าป่าแล้วตีกลับอย่างชาญฉลาดหวังคายกลก็แพ้เซี่ยงหลิวตลอดจนรูโซ่บอกว่าจะไปแข่งใช้สมองกับเซี่ยงหลิวที่มีก้าหัวมันเป็นไปได้ยากเสนอให้ใช้วิธีโง่ๆเอากำลังสยบวิชาในเมื่อพวกเรามีพร้อมทั้งกำลังและอาวุธงั้นก็ปิดล้อมไว้ซะทัพเฉินหลงก็เป็นแค่ต้นไม้ไร้รากเท่านั้นเฟิงหลงฟังแล้วยังคำนับว่ามิน่าตัวเองแพ้เสมอท่านตาเสนอให้ไปเจรจาให้เซี่ยงหลิวยอมจำนนดูอีกครั้งเพราะเสียดายความสามารถสุดท้ายคนที่รับหน้าที่นี้ก็คือพ่อของเฟิงหลงจิ่งมาหานางเอกที่โรงหมอบอกว่าเทียนเอ๋ออยู่ชิงสุยป่วยหนักมากร้องอยากเจอแต่จิ่งหูเจินยังรักษาไม่ได้ตอนแรกจิ่งจะไปคนเดียวเพราะรู้ว่านางเอกไม่ชอบอีอิงแต่นางเอกบอกว่าเพื่อเด็กน้อยนางไปแน่นอนต่อไปจิ่งแค่ชดใช้ให้นางก็พอจิ่งอมยิ้มคำนับบอกชาตินี้ของตัวเองแล้วแต่นางเอกจะบัญชานางเอกกับจิ่งยิ้มหวานให้กันทั้งคู่แล้วนางเอกก็ออกไปแบบไม่บอกท่านตากับชางเสวียนด้วยพอเฟิงหลงมาเจรจากับหงเจียงให้ยอมแพ้เห็นแก่ที่เป็นอาหลานแล้วข้อเสนอของ
ชางเสวียนก็ดีมากแต่หงเจียงหัวเราะพูดว่าเคยประกาศไว้วันที่เฉินหลงสิ้นชาติว่าจะปักหลักสู้จนถึงที่สุดวันนี้ก็ยังเป็นคำตอบเดิมจนพ่อเฟิงหลงน่าเครียดว่าทำไมทั้งที่เฉินหลงก็สิ้นชาติไปหลายร้อยปีจนชาวจงหยวนลืมไปหมดแล้วหงเจียงเองก็เห็นด้วยแต่กลับยึดมั่นอยู่ได้แต่หงเจียงเดินไปดูข้างนอกบอกโลกนี้ต้องมีขึ้นกับลงมีคนที่เปลี่ยนไปตามอำนาจย่อมมีคนที่ยึดมั่นในเจตจำนงยอมตายไม่ยอมแพ้แล้วก็เดินไปเลยพอเฟิงหลงเดินออกมาเจอเซี่ยงหลิวก็พยายามจะคาระวะแต่เซี่ยงหลิวเบี่ยงตัวหลบไม่รับพอเฟิงหลงเดินตามมายืนต่อหน้าบอกหลายปีมานี้เป็นพวกตัวเองที่ผิดที่เป็นขุนนางเฉินหลงเก่าแต่ทอดทิ้งราษฎรแล้วโค้งคำนับยาวให้เซี่ยงหลิวเลยเซี่ยงหลิวพูดเสียงนิ่งว่าหลังจากพิธีรีตองนี้เราจะเป็นศัตรูคู่แค้นนางเอกกับจิ่งมาดูเทียนตอนที่กำลังจะตรวจละเอียดอีอิงก็ฟาดต้นคอนางเอกสลบแล้วใช้มีดจ่อคอนางเป็นตัวประกันหันไปบอกจิ่งว่าเทียนแค่โดนยาพิษเพราะมีคนเสนอให้ฆ่านางเอกแลกกับยาถอนพิษจิ่งพยายามต่อรองแต่คนที่เดินเข้ามาคือโหแถมยังมาพร้อมนักรบเดนตายบอกว่าองครักษ์เงาส่วนตัวที่จิ่งพามาโดนเก็บไปหมดแล้วจิ่งด่าเลยว่าเสือยังไม่กินลูกตัวเองแต่โหวางยาเทียนเพื่อล่อจิ่งออกมาเนี่ยนะโหเรียกร้องขอสู้กับจิ่งตัวต่อตัวอย่างยุติธรรมด่าว่าแม่นั่นแหละที่คอยพูดว่าโหสู้จิ่งไม่ได้โหอยากจะดูซิว่าใครกันแน่ที่ต้องแพ้จิ่งหันไปมองนางเอกแล้วรับปากทันทีทั้งคู่ออกไปสู้กันข้างนอกโหบอกว่าจิ่งติดหนี้การต่อสู้อย่างยุติธรรมกับตัวเองเพราะที่ผ่านมามีแม่ช่วยโกงตลอดวันนี้ต้องมีคนรอดคนเดียวเท่านั้นแล้วโหก็ลงมืออย่างหนักทำร้ายจิ่งจนบาดเจ็บถึงอวัยวะภายในแต่จิ่งก็ไม่ยอมพูดว่าตัวเองสู้โหไม่ได้บอกว่าถ้าเป็นโหในอดีตตัวเองจะยอมรับทันทีแต่โหวันนี้ทำให้ตัวเองดูถูกมากจิ่งนะโดนทำร้ายหนักสุดๆแต่แล้วจู่ๆโหก็โดนธนูแทงทะลุอก2 ดอกติดกันคนที่ทำก็คืออีอิงมือธนูที่แม่นที่สุดในสกุลอีอิงลูกธนูยังเป็นของที่โหเคยออกแบบให้นางด้วยตัวเองอีกด้วยอีอิงที่ตอนนี้ใบหน้าเหี่ยวย่นเป็นคนชราค่อยๆเดินกระเพลกเข้ามาบอกให้จิ่งไปซะที่นางยอมตกลงแผนนี้กับโหแต่แรกเพราะนางอยากฆ่าโหนางเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นใครทำร้ายนางก็ต้องชดใช้แล้วหันไปขอโทษที่หลอกใช้จิ่งอีกแล้วนักรบเดนไตที่เหลือนางเก็บทิ้งไปหมดอีกไม่กี่ชั่วโมงนางเอกก็จะฟื้นขึ้นมาด้วยตัวเองนางยังทิ้งจดหมายไว้ให้เทียนสารภาพความผิดทุกอย่างหวังว่าตอนที่เทียนโตขึ้นจะช่วยชดใช้คืนจิ่งแทนนางด้วยจิ่งค่อยๆโซเซลุกขึ้นมาส่วนอีอิงเดินมาถามโหน้ำตาคลอว่าที่ผ่านมาเคยมีใจให้นางไหมโหก็พูดว่าจะตายอยู่แล้วพูดจะมีประโยชน์อะไรอีอิงบอกว่าอย่างน้อยโหก็เคยสาบานเป็นคู่รักตายพร้อมกันกับนางว่าแล้วก็ใช้ลูกธนูเสียบอกตัวเองคู่กับโหบอกว่าผู้ชายที่นางเลือกจะทรยศคำสาบานไม่ได้โหก็ยังพูดว่าสุดท้ายมีคนช่วยจิ่งโกงอยู่ดีแถมเป็นเมียตัวเองด้วยอีอิงฟังแล้วใส่ตาปล่อยวางก่อนจะเอาธนูแทงทั้งคู่ให้ลึกขึ้นอีกส่วนโหใช้แรงเฮือกสุดท้ายส่งลูกธนูอันแรกในมือไปแทงหน้าอกจิ่งจนกระเด็นตกน้ำไปเลยโอ้ยสงสารจิ่งมากส่วนโหกับอีอิงก็ตายคู่กันอยู่ที่นั่นพ่อเฟิงหลงมารายงานว่าดีลกับหงเจียงไม่สำเร็จเสี่ยวเสี่ยวก็วิ่งมารายงานเรื่องที่เกิดขึ้นกับนางเอกและจิ่งแต่นางเอกปลอดภัยดีชางเสวียนฟังแล้วตกใจมากที่นางเอกอยู่ในที่เกิดเหตุแต่ก็โล่งอกที่นางเอกปลอดภัยแล้วรีบตามมาที่ชิงซุยเฟิงหลงกับหลีหลงฉางมาช่วยเช็คจุดเกิดเหตุหลีหลงฉางตามรอยปราณการต่อสู้อธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดได้เป็นฉากๆว่าเกิดอะไรขึ้นที่สำคัญจิ่งบาดเจ็บมีอันตรายถึงชีวิตตรงนี้จิ่งปลอดภัยคิดว่าอีอิงเป็นคนฆ่าโหเพราะยังเอานางเอกกับเทียนไปไว้ในห้องลับใต้เตียงอย่างดีแปลว่าไม่ได้ตั้งใจทำร้ายนางเอกแถมยังฝากฝังลูกเอาไว้ด้วยนางเอกเซแทบล้มถามว่าจิ่งไปไหนหลีหลงฉางบอกว่าอีอิงบูชาดวงจิตให้จิ้งจอกเทพไปแล้วก็เลยเหลือพลังน้อยทำให้โหยังมีแรงเฮือกสุดท้ายทำร้ายจนจิ่งตกน้ำแต่ก็ไม่รู้เป็นตายช้างเสวียนสั่งให้ทหารเรือออกค้นหาทันทีนางเอกฟังแล้วก็โดดลงน้ำไปเลยใครห้ามก็ไม่ทันส่วนช้างเสวียนสั่งให้ออกค้นหาเดี๋ยวนี้อยู่ต้องเห็นคนตายต้องเห็นศพแล้วโดดน้ำตามนางเอกไปอีกคนนึงทุกตารางนิ้วของแม่น้ำมีแต่คนออกค้นหาแม้แต่เซี่ยงหลิวก็ขี่เจ้าปุยหาอยู่บนฟ้าเซี่ยงหลิวน่าเครียดไปด้วยปวดใจเพราะนางเอกเจ็บปวดอยู่เช่นกันได้แต่พูดว่าถ้าเป็นแบบนี้แต่แรกนะแล้วก็หันไปโมโหจิ่งแทนนางเอกสลบไป2 วัน2 คืนก็ยังไม่ฟื้นหูเจิ้นตรวจแล้วบอกว่าอาการหนักแต่ยังรักษาได้เพียงแต่ว่าต้องดูจิตใจนางเอกด้วยชางเสวียนไม่สนสั่งให้ไปต้มยามาทันทีเฟิงหลงกับรูโซมารายงานชางเสวียนอยู่นอกกระท่อมบอกหาทั่วท้องน้ำและปากอ่าวแล้วแต่ไม่เจอจิ่งเลยเป็นไปได้ว่าจิ่งอาจลอยออกไปในทะเลมันก็ไม่ต่างกับการงมเข็มในมหาสมุทรแต่ชางเสวียนก็สั่งให้หาต่อไปสินเย่นั่งจัดดอกไม้อยู่กับสนมพอฟังข่าวเรื่องจิ่งโดนโหฆ่าตายก็แค่ยิ้มพูดว่า
นางเอกไม่เห็นลำบากตรงไหนออกจะอยู่สบายไร้รอยขีดข่วนคนรอบตัวต่างหากที่ลำบากนางเอกสิตัวซวยของแท้จนสนมสร้างอย่างถึงกับเหลือบมามองหน้าซินเย่นางเอกลืมตาตื่นมาเช้าวันที่3ได้ยินหลีหลงฉางที่สภาพผมเผ้าหลุดรุ่ยมารายงานชางเสวียงทั้งน้ำตาว่ายังหาจิ่งไม่เจอเลยเป็นไปได้สูงว่าจิ่งอาจเจอเคราะห์ร้ายมากกว่าดีป่านนี้อาจลอยออกทะเลที่มีสัตว์ประหลาดมากมายเผ่าเทพเป็นอาหารที่พวกนั้นชอบอยู่แล้วแถมจิ่งยังบาดเจ็บสาหัสชางเสวียนเดินกลับมาเจอนางเอกฟื้นแล้วก็พูดว่ายังไงจะให้คนตามหาต่อไปนางเอกขอไปที่ริมทะเลชางเสวียนก็เลยตามไปด้วยนางเอกเหมือมองทะเลน้ำตาคลอถามว่าทำไมถึงกว้างใหญ่ขนาดนี้ถามว่านางทำผิดตรงไหนจิ่งแค่อยากช่วยเด็กนางก็ตามมาเป็นหมอโหอยากต่อสู้จิ่งก็เลือกประมือด้วยทุกอย่างไม่มีอะไรพลาดเลยแล้วมันพลาดตรงไหนกันแน่นางเอกน้ำตาคลอเบ้าถามชางเสวียนว่าครั้งนี้นางต้องแก้ไขยังไงบอกนางทีถ้าทำให้จิ่งกลับมาได้นางยอมทุกอย่างนางเอกพูดไปก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นแทบล้มลงโคตรน่าสงสารนางเอกพูดคนเดียวว่าจิ่งเคยสัญญาแล้วว่าเขียนตำราแพทย์เสร็จทั้งคู่ก็จะแต่งงานกันเอาแต่พูดว่าจิ่งต้องไม่ผิดนัดแน่ๆจิ่งต้องกลับมาแน่นอนแล้วก็สะบัดชางเสวียนเดินขึ้นภูเขาหินริมทะเลไปตะโกนเรียกจิ่งบอกว่ากลับมาได้ไหมอีก7 วันจะเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงจิ่งอยากแต่งงานกับนางไม่ใช่หรอขอแค่กลับมาเราก็จะแต่งงานกันจิ่งเป็นเจ้าบ่าวต้องกลับมานะกลับมาทำตามสัญญาถ้าไม่กลับมานางจะไม่ยกโทษให้แล้วก็น้ำตาไหลโอ้ยคือเศร้าโคตรชางเสวียนก็ได้แต่มองอย่างปวดใจเช่นกันแล้วนางเอกก็เตรียมตัวตกแต่งเหมือนว่าจะแต่งงานจริงๆส่วนชางเสวียนก็มีอาเนียนส่งทหารมาช่วยคนเป็นหมื่นมาตามหาจิ่งแต่ก็ไม่มีใครเจอชางเสวียนมองผ้าแดงมงคลแล้วได้แต่ถลึงตาเดินออกไปไม่พูดอะไรซักคำส่วนนางเอกหน้านิ่งมากใครพูดอะไรก็ไม่สนสวมชุดแดงใส่ชุดแต่งงานเต็มยศแต่งหน้าสาวใช้มาช่วยแต่งตัวห้อยป้ายหยกของจิ่งให้มือไม้สั่นนางเอกก็รับมาทำเองชางเสวียนพาท่านตาเข้ามานางเอกก็หันไปยิ้มให้นิ่งๆบอกว่ากำลังจะส่งคนไปตามเพราะกำลังจะถึงเลิกแล้วท่านตาหน้าเครียดบอกแต่งงานเรื่องใหญ่จะทำเล่นๆไม่ได้นะนางเอกยิ้มตอบทันทีว่าดูทุกอย่างสินางไม่ได้ทำเล่นๆนางต้องการบูชาฟ้าดินบอกบรรพบุรุษว่าจะแต่งงานกับจิ่งชางเสวียนถามเสียงดังว่าจิ่งไม่อยู่แล้วจะแต่งกันยังไงนางเอกก็ไม่สนบอกว่าเรื่องของจิ่งนางจะตัดสินใจเองก่อนจะหันไปสั่งเริ่มพิธีชางเสวียนทนไม่ได้เดินไปตะโกนต่อหน้านางเอกว่าจิ่งตายไปแล้วถึงนางเอกไม่อยากเชื่อก็ต้องยอมรับถึงนางจะเสียใจแค่ไหนแต่สุดท้ายมันก็จะผ่านไปชางเสวียนจะอยู่เป็นเพื่อนนางเองนางเอกอมยิ้มน้ำตาคลอบอกครั้งนี้ไม่เหมือนกันแล้วสะบัดแขนชางเสวียนทิ้งพูดเสียงนิ่งว่าถ้าทั้งคู่ยินดีก็มาเป็นสักขีพยานได้แต่ทำไมงานแต่งนี้ก็จะยังคงดำเนินไปอยู่ดีแล้วเดินไปเลยค่ะชางเสวียนจะตามไปห้ามแต่ท่านตาเรียกไว้พูดว่านางเอกโตมาคนเดียวไม่เคยพึ่งพาเราทั้งคู่พวกเราไม่มีสิทธิ์ก้าวไก่สิ่งที่นางเอกตัดสินใจชางเสวียนสายตาเศร้าบอกว่าใช่แต่กลับกันตัวเองต่างหากที่พึ่งพานางเอกมาถึงจุดนี้และจะไม่ยอมให้นางเอกฝังทั้งชีวิตกับผู้ชายอ่อนแอแบบจริงเด็ดขาดแล้ววิ่งตามไปอีกคนท่านตาคือได้แต่ถอนหายใจนางเอกกำลังเดินเข้าพรมแดงไปทำพิธีชางเสวียนวิ่งมาขวางหน้าใช้ไม้อ่อนบอกให้รอค้นหาอีกหน่อยแต่นางเอกบอกว่านางไม่อยากรออีกแล้วนางกับจิ่งเสียเวลาไปมากพอแล้วก่อนจะหลบชางเสวียนเดินหน้าต่อคราวนี้ชางเสวียนเปลี่ยนเป็นใช้อำนาจพูดเสียงดังว่าไม่เห็นด้วยถ้าไม่ได้รับความเห็นชอบจากตัวเองทั้งสองสกุลก็แต่งงานกันไม่ได้เด็ดขาดดุจนนางกำนันทุกคนคือหมอบหลบกันหมดเว้ยส่วนนางเอกก็ค่อยๆหันมามองหน้าแล้วสะบัดชุดคุกเข่าคำนับก้มหัวกับพื้นให้ชางเสวียนแบบเต็มพิธีการบอกขอให้ฝ่าบาทประธานอนุญาตด้วยทั้งที่นางเอกไม่เคยก้มหัวให้ใครเลยชางเสวียนถึงกระตาแดงถอยหลังไม่รู้ตัวถามว่าจริงสำคัญกับนางขนาดนี้เลยเหรอท่านตาเป็นคนเดินมาสั่งให้ทุกคนลุกขึ้นซะเพราะถึงเลิกแล้วหันมามองหน้าชางเสวียนแบบดุในที่สุดนางเอกก็กล่าวนำทุกอย่างบอกฟ้าว่านางกับจิ่งมีใจตรงกันให้พระจันทร์และฟ้าดินเป็นพยานทั้งสองคนนับเป็นสามีภรรยากันนับแต่วันนี้ถึงจิ่งจะมาไม่ได้แต่นางก็วิงวอนให้ดวงจันทร์ชักนำคนที่จากไปให้หวนคืนนางเอกทำพิธีไปอมยิ้มไปแต่สายตาคือเศร้ามากโอ๊ยฉันสงสารนางเอกไม่ไหวส่วนชางเสวียนกับท่านตาคือได้แต่ยืนดูพูดอะไรไม่ออกคืนนั้นนางเอกนั่งรออยู่ในห้องคนเดียวมองตะเกียงในห้องก็คิดถึงตอนที่เก็บจิ่งที่บาดเจ็บสาหัสมาได้จิ่งยังไม่หายด้วยซ้ำแต่เห็นนางหลับก็ยังยกมือมาบังแสงเทียนให้นางเอกยิ้มเบาๆแล้วก็อยู่แบบนั้นยันเช้าถึงยอมลุกมาถอดมงกุฎหงส์สำหรับงานแต่งออกตอนนี้เองสาวใช้เพิ่งเห็นว่านางเอกมีผมงอกขึ้นแซมแล้วก็ตกใจมากส่วนนางเอกอมยิ้มพูดว่าการรอคอยมันเหนื่อยนิดหน่อยแล้วสั่งให้เอาของกินพวกคอเป็ดขาไก่ปีกไก่รวมทั้งขนมเปี๊ยะดอกจืดถิงที่นางเคยชอบมาให้แต่พอเริ่มกินก็บ่นว่ารสชาติอร่อยสู้จิ่งทำไม่ได้เลยนางเอกกินไปก็ร้องไห้ไปยัดขนมเปี๊ยะใส่ปากเยอะมากบอก
ตัวเองต้องกินให้อิ่มนางจะได้มีแรงรอพูดว่าจะรอจิ่งเสมอโอ้ยคือนางเอกร้องไห้ได้น่าสงสารสุดๆส่วนฉันก็คือปล่อยโฮตามไม่ไหวแล้วทุกคนไม่นานนางเอกก็ขึ้นมายอดภูเขาคิดในใจว่านางเคยรอแม่ที่ดอยซีเหยียนมา6 ปีเคยรอชางเสวียนกับท่านพ่อที่เขาวีซานมา70 ปีแต่ก็ไม่เคยมีใครมาหาชาตินี้นางเคยสาบานว่าจะไม่รอใครอีกแล้วเพราะเหมือนเอาหัวใจไปแขวนไว้ที่ปลายดาบแต่ครั้งนี้นางจะรอจิ่งอยู่ที่เขาเฉินหลงคิดว่าจิ่งต้องกลับมานะจะ10 ปี100 ปี300 ปีนางก็จะรอจะช้าแค่ไหนนางจะยังรออยู่โอ้ยเศร้าไปไหนท่านตาต้มชาดื่มกับชางเสวียน2 คนแล้วจ้องตาชางเสวียนถามว่าทำใจเรื่องงานแต่งนางเอกได้ยังชางเสวียนแค่หัวเราะบอกแค่ชื่อลอยๆนางเอกไม่อยู่ในรายชื่อวงตระกูลถูซานด้วยซ้ำท่านตาก็เลยถามถึงเรื่องที่จิ่งโดนลอบฆ่าบอกว่าโหมีปัญญาเอานักรบเดนตายเป็นร้อยมาจากไหนจนทำร้ายองครักษ์ลับของจิ่งจนหมดได้ยังไงจิ่งใจอ่อนแต่ไม่ใช่คนโง่ตอนปล่อยโหไปก็ถอดเขี้ยวเล็บไปหมดแล้วเบื้องหลังต้องมีคนอื่นแน่คนที่กล้าต่อกรกับ4 สกุลใหญ่แถมหาทางฆ่าจิ่งนะแทบนับนิ้วได้ก่อนจ้องตาชางเสวียนถามตรงๆว่าฝีมือเองหรือเปล่าชางเสวียนถึงกับอึ้งจ้องตาท่านตาเหม่อเลยค่ะนางเอกนั่งทำงานอยู่ในห้องเก็บสมุนไพรพอเห็นภาพจิ่งยิ้มให้ก็น้ำตาร่วงจนไปโดนต้นฉบับตำราแพทย์ต้องรีบเช็ดพอชางเสวียนเดินมาหานางเอกก็ยังพูดว่าตัวเองนึกถึงเรื่องที่เกิดที่ชิงสุยเสมอแล้วชวนชางเสวียนดื่มเหล้าด้วยกันทั้งคู่พูดกันเรื่องจริงนางเอกรู้ว่าชางเสวียนดูถูกจิ่งมาตลอดแถมยังทำให้นางเสียใจแต่ที่ผ่านมาก็ใช่ว่านางจะไม่เคยทำผิดที่ผ่านมานางเอาแต่นิ่งดูได้กว่าจะรู้ว่าการจะรักษาความรักต้องใช้คน2 คนพยายามด้วยกันชางเสวียนเถียงว่าแค่เรื่องอีอิงจิ่งยังจัดการไม่ได้ด้วยซ้ำนางเอกก็บอกว่าชางเสวียนเคยเห็นแต่นางช่วยจิ่งแต่ที่จริงจิ่งต่างหากที่ช่วยนางไว้ตอนที่นางเก็บจิ่งมาจากริมน้ำแค่ความคิดชั่ววูบจนกระทั่งได้เห็นแผลทั่วตัวของจิ่งถึงได้คิดถึงตัวเองเมื่อนานมาแล้วที่เคยถูกกักขังหลอกลวงและทรมานพริบตานั้นนางเกิดความปรารถนาอย่างแรงกล้าให้จิ่งมีชีวิตอยู่ต่อไปขอแค่จิ่งเอาชนะทุกอย่างแล้วอยู่ได้เหมือนนางมีความหวังว่านางจะหายดีชางเสวียนทำหน้าไม่อยากยอมรับบอกว่าจิ่งกับนางไม่เหมือนกันแต่นางเอกบอกว่าตอนชางเสวียนเจอนางที่ตำบลชิงสุยนางเหมือนปกติดีทุกอย่างแต่ที่จริงใจนางป่วยหนักมานานแล้วถึงแม้ตัวนางจะหนีจากกรงจิ้งจอกมาได้แต่ในใจยังถูกขังอยู่ในกรงที่มืดมิดเหน็บหนาวนางผ่านเรื่องแย่ๆแบบนี้มานางก็เลยเข้าใจดีว่าการกลายเป็นคนสุดโต่งเย็นชาเจ้าเล่ห์ขี้สงสัยมันง่ายแค่ไหนแต่การเป็นคนอบอุ่นใจดีไว้ใจได้สิเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากแต่จิ่งทำได้แล้วร่างกายของจิ่งจะไม่มีวันหายดีแต่หัวใจของจิ่งอบอุ่นแน่วแน่เสมอเหมือนไม่เคยถูกขังมาก่อนเลยจิ่งเป็นคนพาหัวใจของนางออกมาจากกรงที่ขังนางอยู่ทีละก้าวทำให้นางยินดีจะเชื่อยินดีจะมีความหวังและใช้ชีวิตต่อไปอย่างอบอุ่นและอ่อนโยนฟังถึงตรงนี้ชางเสวียนแทบสุดใส่ตาเจ็บปวดไม่อยากจะยอมรับนางเอกจ้องตาชางเสวียนบอกว่าถามนางใช่ไหมว่าจิ่งสำคัญมากนักหรอนางตอบได้เลยว่าใช่สำคัญมากก่อนจะบีบแก้วชาในมือแตกเลือดออกช่างเสวียนตกใจใช้พลังทำแผลให้แล้วรีบปลอบนางเอกว่าจะรอเป็นเพื่อนนางเอกเองตอนนั้นนางเอกน้ำตาไหลจ้องหน้าช่างเสวียนไม่เลิกบอกนางมานั่งคิดทบทวนดูแล้วคิดไม่ตกว่าโหเอานักรบเด่นตายมาจากไหนแล้วก็จับมือช่างเสวียนไว้ถามว่าช่างเสวียนใช่ไหมที่ช่วยโหฆ่าจิ่งบอกนางมาเดี๋ยวนี้ห้ามโกหกในที่สุดช่างเสวียนก็น้ำตาไหลตอบว่าใช่ตัวเองนี่แหละที่ช่วยโหนางเอกได้ยินแค่นี้ก็สะบัดมือทิ้งลุกมากรีดร้องถามว่าทำไมเพราะอะไรถึงทำแบบนี้ช่างเสวียนตะโกนบอกว่าจิ่งไม่คู่ควรคราวนี้นางเอกเซแล้วก็หัวเราะทั้งน้ำตาว่าเป็นเพราะนางงั้นสิจิ่งถึงต้องตายก่อนจะเอามีดมาชี้หน้าถามว่าทั้งที่ช่างเสวียนเคยรับปากท่านยายแล้วว่าจะดูแลกันและกันทั้งที่นางทำทุกอย่างช่วยช่างเสวียนเต็มที่ช่างเสวียนอยากได้อะไรนางก็ช่วยคว้ามาให้แต่นางต้องการแค่จิ่งคนเดียวทำไมช่างเสวียนถึงไม่ให้นางทำอะไรผิดก่อนจะเลือดขึ้นหน้าเอามีดไล่ฟันช่างเสวียนนางเอกเอาจริงมากไม่ว่าชางเสวียนจะหลบยังไงนางเอกก็ตามเอามีดไปไล่ฟันทำให้ชางเสวียนได้แผลที่คอจนชางเสวียนอึ้งพูดว่าตัวเองเป็นพี่ชายนางเอกนะนางเอกก็บอกว่านางไม่มีพี่ชายแบบนี้ในที่สุดชางเสวียนยอมให้นางเอกแทงหน้าอกจนนางเอกตะโกนถามเสียงดังว่าทำไมไม่หลบคิดว่าเป็นเจ้าแห่งต้าฮวางแล้วนางจะไม่ฆ่าหรือไงแต่ก็มือไม้สั่นส่วนชางเสวียนน้ำตาไหลพูดว่าเราไม่ควรเป็นแบบนี้ชางเสวียนแค่ชอบนางเอกอยากแต่งกับนางแล้วผิดงั้นหรอนางเอกน้ำตาไหลใส่ตาไม่อยากจะเชื่อชางเสวียนยังหัวเราะเยาะตัวเองบอกว่านางเอกคงเชื่อได้ยากสินะเพราะตัวเองเป็นคนส่งนางเอกไปแต่งงานถึง2 ครั้งนางเอกบอกให้หุบปากเดี๋ยวนี้แต่ชางเสวียนไม่หยุดบอกว่านับตั้งแต่วันที่แม่ตายก็เลือกทางนี้แล้วหลอกใช้ตัวเองแต่งงานกับผู้หญิงมากมายแต่ทุกครั้งไม่ให้นางเอกแสดงความยินดีด้วยก็เพราะคิดว่าแบบนี้เท่ากับนางเอกไม่เคยตกลงยินยอมก็ไม่นับเป็นงานแต่งทั้งนั้นโอ้ยชางเสวียนบ้าไปแล้วบอกว่าในเมื่อไม่อาจเกิดร่วมเตียงก็มาตายร่วมหลุมด้วยกันเลย
แล้วเอามือจับคมมีดที่นางเอกถืออยู่มาจ่อคอตัวเองน้ำตาไหลส่วนนางเอกก็ร้องไห้จนกรีดออกมาตอนนั้นท่านตาก็พาองครักษ์มาแยกทั้งคู่ชางเสวียนไม่ยอมไปส่วนนางเอกเห็นท่านตาสงบขนาดนี้ก็ยิ่งร้องไห้พูดว่าทุกคนรู้เรื่องกันหมดสินะทำไมทำกับนางแบบนี้ท่านตาหันไปคว้าคอเสื้อชางเสวียนแล้วด่าว่าทำไมยังไม่ยอมไปอีกอยากให้ทุกคนที่นี่ตายหมดหรือไงเหลือนางเอกร้องไห้ท่าทางหมดอะไรตายอยากกับชีวิตโอ้ยนางเอกถูกขังล่ามโซ่ทั้งมือทั้งเท้าอยู่ในกระท่อมที่ดอยจันน้อยในห้องไม่มีเครื่องเรือนอะไรเหลืออยู่เลยส่วนนอกห้องมีองครักษ์มาคุ้มกันเป็น10ท่านตามมาขู่ทั้งปลอบว่าเรื่องก็เกิดขึ้นไปแล้วจิ่งก็ตายไปแล้วทำร้ายชางเสวียนมีแต่ทำให้ต้าฮวางแตกเป็นเสี่ยงนางเอกสงบลงแล้วแต่แววตาไม่เหมือนเดิมพูดเบาๆบอกจะดูซิว่าจะขังนางได้นานแค่ไหนถ้าไม่อยากให้นางแก้แค้นก็ฆ่านางไปซะตั้งแต่วันนี้เลยยังดีซะกว่าท่านตาได้แต่ถอนหายใจพอออกมาก็ถึงกระเซนางเอกหงุดหงิดอยู่คนเดียวแล้วก็น้ำตาไหลคิดถึงที่ชางเสวียนระบายความในใจแล้วก็บอกว่านางเองสินะที่เป็นคนผิดทั้งหมดชางเสวียนก็ไม่ยอมเช่นกันจะเข้าไปหานางเอกแต่ทุกคนห้ามไว้บอกตอนนี้อันตรายมากนางเอกนั่งอยู่คนเดียวจนเช้าสาวใช้ก็เอาผลไม้กับเสื้อผ้ามาส่งให้บอกชางเสวียนฝากมาเพราะท่านตาสั่งห้ามชางเสวียนมาที่นี่นางเอกแค่นหัวเราะแต่พอเจอกุญแจที่ใช้ปลดกุญแจมือกับเท้าก็ยิ้มเย็นเลยจ้าสายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความมุ่งมั่นชางเสวียนไปนั่งรออยู่ที่ชิงช้าในป่าดอกหางนกยูงท่าทางหมดอะไรตายอยากส่วนนางเอกเปลี่ยนชุดใหม่สีขาวพลิ้วเก็บดอกหางนกยูงมาเต็มตะกร้าพอเห็นหน้าชางเสวียนก็ยิ้มให้แล้วยื่นบอกว่าตั้งแต่เล็กนางถูกขังจนกลัวเลยพกยาพิษติดตัวไว้ตลอดเพราะกลัวท่านตากับชางเสวียนจะเป็นห่วงชางเสวียนต่อได้ทันทีว่าไม่คิดเลยว่าวันนี้ต้องเอายาพิษมาใช้กับตัวเองสินะแล้วก็ชวนนางเอกนั่งชิงช้าเหมือนตอนเด็กๆนางเอกพูดเรื่องเมื่อก่อนตอนที่ทั้งคู่โตมาด้วยกันนางเอกมักจะเก็บดอกหางนกยูงมาดูดเกสรดอกไม้เสมอพอนางต้องโดนจับขังโดนทรมานแต่พอคิดถึงความทรงจำเหล่านั้นก็มักรู้สึกหวานในใจอบอุ่นเสมอเวลาเหนื่อยท้อไม่มีใครให้พึ่งพานางเอกก็มักรู้สึกว่าทิ้งทุกอย่างไว้ให้พี่ชายอย่างชางเสวียนได้คนอย่างนางไว้ใจคนยากมากขนาดพ่อแม่นางยังไม่กล้าไว้ใจเพราะทิ้งนางไปแต่นางเชื่อมั่นแค่ชางเสวียนคนเดียวเท่านั้นชางเสวียนฟังแล้วยิ่งสะเทือนใจแต่ทำได้แค่จับไหล่นางเอกไว้เบาๆส่วนนางเอกพูดต่อว่าชางเสวียนไม่ได้ฆ่าแค่จริงแต่ว่าฆ่าพี่ชายของนางไปด้วยโอ้โหขยี้มากยิ่งเจ็บเข้าไปใหญ่นางเอกลุกเดินมาหยิบตะกร้าใส่ดอกหางนกยูงพูดต่อว่าไม่คิดเลยว่าวันสุดท้ายจะมาถึงวัยแบบนี้จริงไม่มีความผิดแต่ถูกชางเสวียนฆ่าตายนางก็เลยต้องฆ่าชางเสวียนก่อนจะยื่นดอกหางนกยูงให้เพราะทุกดอกนางใส่ยาพิษลงไปแล้วชางเสวียนรับคำแล้วก็เดินไปรับดอกไม้มาดูดน้ำหวานง่ายๆบอกว่าหวานมากส่วนนางเอกยิ้มน้ำตาคลอบอกเดี๋ยวนางจะตามไปเหมือนกันแล้วกินดอกไม้ด้วยคนชางเสวียนถอนหายใจบอกแบบนี้ก็ดีเพราะไม่ไว้ใจทิ้งนางเอกไว้ให้เผชิญหน้ากับใต้ล่าเบื้องหลังคนเดียวพานางไปด้วยถึงจะวางใจที่สุดทั้งสองคนนั่งลงกินดอกไม้ด้วยกันสายตาคือเจ็บปวดทั้งคู่คิดถึงภาพอดีตที่เคยต่อสู้พึ่งพิงกันมาตลอดแต่แล้วนางเอกก็กระอักเลือดล้มลงก่อนชางเสวียนกอดนางเอกไว้ไม่เข้าใจว่าทำไมนางเอกถึงออกอาการก่อนทั้งที่ร่างกายนางควรต้านพิษได้มากกว่าส่วนนางเอกน้ำตาไหลบอกว่าชางเสวียนไม่ควรมาที่นี่วันนี้เลยชางเสวียนบ่นว่านางคิดจะไปตายคนเดียวหรือไงโหดร้ายเกินไปแล้วนางเอกก็หัวเราะทั้งน้ำตาบอกว่านางมีท่านตาเป็นอดีตกษัตริย์ผู้ก่อตั้งแคว้นซีเหยียนพ่อแม่แท้ๆเป็นจอมมารของต้าฮวางพี่ชายยังเป็นกษัตริย์ที่รวมทั้ง3แผ่นดินทุกคนโหดร้ายกว่าใครแล้วจะหวังให้นางใจดีงั้นหรอชางเสวียนหัวเราะก่อนจะถามว่าถ้ากลับกันเป็นจิ่งฆ่าตัวเองนางเอกจะฆ่าจิ่งเพื่อชางเสวียนไหมแต่นางเอกตอบว่าจิ่งไม่มีวันทำแบบนั้นเพราะจิ่งรู้ว่าชางเสวียนสำคัญแค่ไหนในใจนางจิ่งยอมให้ตัวเองทรมานแต่ไม่ยอมเห็นนางเจ็บปวดสักนิดแม่มันจึ๊กอีกแล้ววะชางเสวียนฟังแล้วก็บอกว่าขอโทษที่ผ่านมาไม่เคยเสียใจแต่วันนี้กลับรู้สึกเสียใจแล้วที่เลือกเดินทางนี้ที่ใช้นางเอกเป็นหมากอยากได้ความช่วยเหลือของสกุลอื่นจนทำให้นางเอกได้เข้าใกล้จริงนางเอกยังเช็ดน้ำตาให้ชางเสวียนพูดว่านางให้อภัยแล้วชางเสวียนถามว่าถ้าทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้ถ้าตัวเองไม่ยอมให้นางเอกเข้าใกล้จริงนางเอกจะเลือกตัวเองไหมนางเอกไม่ทันจะตอบก็กระอักเลือดออกมาชุดใหญ่ในที่สุดชางเสวียนก็เพิ่งรู้ว่านางเอกไม่ได้วางยาตัวเองส่วนนางเอกกระท่อนกระแทนพูดว่านางเคยให้สัญญากับท่านยายไว้แล้วว่าจะดูแลชางเสวียนให้ดีก่อนจะหมดลมหายใจทิ้งชางเสวียนร้องไห้สะเทือนใจกอดนางเอกตัวสั่นอยู่คนเดียวโอ้ยฉันก็ร้องไม่ไหวแล้วเนี่ย
จู่ๆชางเสวียนก็สะดุ้งลืมตาตื่นมาอ้าวที่แท้ทั้งหมดเป็นภาพลวงตาเกิดจากชาที่ท่านตาให้ชางเสวียนดื่มเป็นชาที่ทำมาจากไม้ศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าชาผลกรรมแล้วท่านตาก็ถามว่าเห็นอะไรมาชางเสวียนเล่าเรื่องทั้งหมดเริ่มจากในนั้นตัวเองฆ่าจริงจนสุดท้ายนางเอกฆ่าตัวตายแล้วก็ละล่ำละลักบอกว่าตัวเองไม่ได้ทำไม่ได้ฆ่าจริงไม่ได้บงการถูซานโหโว้ยเอาน้ำตาฉันคืนมาโว้ยท่านตาบอกว่ารู้แหละว่าชางเสวียนไม่ได้ทำไม่งั้นคงไม่พานางเอกไปชิงสุยด้วยแต่ท่านตายังกลัวเหตุถ้าในใจไม่มีความคิดอยู่ดื่มชานี้ลงไปก็ไม่มีผลถามว่าถึงนางเอกไม่สงสัยเรื่องนักรบเดนตายแล้วชางเสวียนละทำไมถึงคิดไม่ได้ถามตรงๆว่าชางเสวียนเคยแอบดีใจบ้างไหมที่จริงเกิดเรื่องคราวนี้ชางเสวียนไม่กล้ามองหน้าท่านตาก็บอกว่านางเอกไม่ได้โง่แล้วก็ไม่ได้หลอกง่ายด้วยเพียงแต่นางเอกปักใจเชื่อว่าชางเสวียนจะช่วยสืบเรื่องนี้จนกระจ่างแน่ๆชางเสวียนจะผิดต่อความไว้ใจของนางเอกไม่ได้คราวนี้ชางเสวียนสวนเลยว่าไม่มีวันทำผิดต่อความไว้ใจของนางเอกแน่นอนท่านตาถอนหายใจดื่มชาแล้วบอกว่าชางเสวียนควรจะดีใจที่ความอดทนของมือดีสู้ชางเสวียนไม่ได้ถึงชิงลงมือก่อน1-9ไม่งั้นที่เห็นคงไม่ใช่แค่ภาพลวงตาแล้วโอ้ยโล่งอกเฟิงหลงเอาธนูของอี้อิงมาหาเรื่องซินเย่เพราะนักรบเดนตายพวกนั้นคือคนที่สกุลชื่อสุยให้นางไว้ป้องกันตัวแต่นางกลับเอามาลอบฆ่าจริงซินเย่ไม่สนเดินมาลอยหน้าบอกว่าที่นางอยากฆ่าคือนางเอกตั้งหากแต่ตอนนี้พวกนั้นตายตกไปหมดแล้วทั้งโหทั้งอี้อิงก็เป็นแพะแทนนางเพราะแค้นทั้งจริงกับนางเอกไงเฟิงหลงโมโหแทบบ้าบอกความล้ำลึกของท่านตากับชางเสวียนซินเย่ดูถูกได้หรอคนอย่างนางไม่คู่ควรกับตำแหน่งมเหสีนี้จริงๆจนซินเย่กรีดพูดเรื่องเก่าที่นางต้องไปเป็นตัวประกันแล้วบอกว่าทำคนเดียวรับคนเดียวจะไม่ให้สกุลต้องมารับเคราะห์ไปด้วยเฟิงหลงเดินมาจ้องหน้าน้องแล้วทำลายลูกศรนั้นทิ้งบอกครั้งนี้จัดการเคลียร์ทุกอย่างให้สะอาดเรียบร้อยหมดแล้วแต่จะไม่มีครั้งหน้าอีกต่อไปแล้วก็กลับเลยชางเสวียนเข้ามาเห็นนางเอกมีผมงอกก็สะเทือนใจได้ยินนางเอกพูดคำที่เหมือนอยู่ในภาพลวงตาก็ยิ่งเดจาวูเป็นห่วงนางเอกเข้าไปใหญ่บอกขอแค่นางเอกยังมีชีวิตอยู่อะไรก็ได้ทั้งนั้นนางเอกบอกไม่ต้องห่วงนางต้องมีชีวิตอยู่ให้ดีรอจิงกลับมาแล้วบอกว่าครั้งนี้ไม่เหมือนกันเพราะจิงกับแม่แตกต่างกันแม่เป็นราษฎรของซีเหยียนก่อนเป็นแม่นางดังนั้นหน้าที่สำคัญกว่าถึงเวลาต้องสละนางต้องโดนแม่ทิ้งแน่แต่นางไม่เคืองแม่แล้วกลับกันสำหรับจิงนางสำคัญที่สุดแม่เสียสละนางไปตายแต่จิงจะมีชีวิตอยู่เพื่อนางจิงทิ้งนางไม่ลงดังนั้นนางเอกเชื่อว่าไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนจิงก็ต้องกลับมาคำถามเดิมในภาพลวงตาว่าจิงสำคัญมากแค่ไหนนางเอกตอบไม่คิดทันทีว่าสำคัญมากนางเอกไม่เชื่อว่าจิงตายแล้วและจะหาจิงต่อไปจนชางเสวียนรับปากว่าจะไม่เลิกตามหาจิงคว้านางเอกมากอดไว้บอกว่าให้จำไว้แค่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็เป็นความผิดพี่ทั้งนั้นเพราะพี่ไม่ดีเองทำผิดมาแต่แรกนางเอกไม่ผิดอะไรจนนางเอกขำบอกได้ถ้าผิดก็เพราะพี่ชายนี่แหละที่ตามใจนางคืนนั้นชางเสวียนหน้าตึงมาหาซินเย่ตอนแรกชีก็ดีใจจนเนื้อเต้นแต่พอชางเสวียนมาร่ายความผิดเป็นฉากๆชีก็หน้าเปลี่ยนชางเสวียนเดินมาถามตรงๆว่าฆ่าจิงทำไมชีเงยหน้ามาบอกว่าจิงตายแล้วชางเสวียนจะได้แต่งนางเอกเข้ามาได้ไงล่ะหัวเราะเยาะยอมรับว่าที่จริงแล้วคนที่นางอยากฆ่าคือนางเอกตั้งหากจนชางเสวียนขึ้นบอกว่านางไร้เหตุผลไม่รู้จักพอซินเย่ก็ขยี้เรื่องนางเอกจนโดนตบสะใจก่อนจะตะโกนใส่หน้าว่าไม่ใช่ตัวเองไม่กล้าปลดตำแหน่งมเหสีของนางแต่ในเมื่อนางอยากนั่งตำแหน่งนี้มากนักก็จะให้นางเป็นมเหสีที่ไร้อำนาจโดนคนดูถูกให้นางทรมานจนตายบอกนั่งตำแหน่งนี้ไปดีๆเตอะแล้วหันหลังจากไปเลยโอ้ยนางก็ควรโดนหนักกว่านี้นะแหมชางเสวียนนัดขุนนางทุกคนมาถกกันว่าสงครามตัดสินกับหงเจียวและเซี่ยงหลิวใครจะเป็นแม่ทัพพอเฟิงหลงส่งสายตาห้ามไว้พอรูโซกับชินหมังอาสานำทัพไปเองเฟิงหลงก็ลุกมาขอไปด้วยตัวเองทันทีชางเสวียนถามย้ำว่าแน่ใจนะแต่เฟิงหลงถึงกับคุกเข่าขอร้องหลังจากนั้นเฟิงหลงก็โดนพ่อเรียกมาด่าเพราะสกุลชื่อสุยเดิมก็เป็นขุนนางเฉินหลงคราวนี้ลูกหลานมาออกรบทำลายทัพเฉินหลงด้วยกันซะเองขนาดชางเสวียนยังพยายามห้ามไม่ให้พวกจงหยวนไปรบด้วยตัวเองเลยด่าว่าเฟิงหลงเนรคุณทรพีลืมบรรพบุรุษแต่เฟิงหลงคำนับพ่อน้ำตาไหลพูดเรียบๆว่าไม่มีทางเลือกก่อนจะเล่าเรื่องที่ซินเย่ทำที่จริงนางควรโดนโทษประหารแต่เพราะเหตุผลทางการเมืองนางเลยมีแค่ตำแหน่งมเหสีลอยๆชีวิตแทบจบสิ้นแล้วพอฟังแล้วก็น้ำตาไหลอีกคนเฟิงหลงบอกว่าตัวเองผิดต่อจิงและผิดต่อชางเสวียนไม่มีหน้าจะไปขอความเมตตาให้ซินเย่แต่จะให้ดูน้องสาวใช้ชีวิตแบบนี้ได้ยังไงถ้าครั้งนี้ออกศึกได้ชัยชนะก็จะขอให้ชางเสวียนเมตตาให้อภัยซินเย่สักครั้งพอฟังแล้วยังสุดส่วนฉันก็ร้องไห้ยาวๆไปอีกพอถึงวันเกิดเฟิงหลงเอาของขวัญมาให้ซินเย่แต่โดนนางไล่กลับไปยังไม่ใยดีเพราะนางคิดว่าพ่อกับพี่ทอดทิ้งนางแล้วเฟิงหลงบอกแค่ว่าตัวเองกับพ่อไม่มีทางเลือกให้นางอดทนไว้ก่อนหลังรบกลับมาแล้วต่อให้จะยังไม่ยอมรับตัวเองเป็นพี่แต่ซินเย่จะ
เป็นน้องสาวตัวเองตลอดไปซินเย่คือกำลังโมโหไม่ฟังอะไรทั้งนั้นเอาแต่ไล่ให้พี่ชายใส่หัวไปซะในที่สุดเฟิงหลงก็พร้อมออกศึกกลยุทธ์ก็คือล้อมไว้ให้แน่นแล้วค่อยๆกำจัดชางเสวียนย้ำว่าเราไม่ต้องการความเร็วแต่ต้องลดการสูญเสียรอจนอีกฝ่ายหมดหนทางแล้วค่อยโจมตีทีเดียวท่านตาเห็นนางเอกหมกมุ่นทำงานรวบรวมตำราแพทย์ก็เป็นห่วงแต่นางเอกบอกว่านางรู้ตัวดีถึงกลางคืนจะนอนไม่หลับก็ยังมุ่งมั่นเขียนตำราแพทย์เพราะหวังว่าหลังจากสำเร็จโลกนี้จะมีคนเจ็บป่วยน้อยลงมีเด็กที่รอดมากขึ้นมีคนที่ได้อยู่เคียงข้างกันนานขึ้นและคนแก่ที่ต้องโดดเดี่ยวน้อยลงถึงเกิดแก่ควบคุมไม่ได้แต่เจ็บตายอย่างน้อยยังลองต่อสู้ได้นางแค่หวังว่าโลกนี้จะมีรอยยิ้มการพลัดพรากที่น้อยลงบ้างแล้วก็มีน้ำตาน้อยลงโอ้โหคนลุกนางเอกคิดถึงคนอื่นเพราะเข้าใจความเจ็บปวดของตัวเองอย่างลึกซึ้งท่านตาฟังแล้วยังหลับตาสะท้อนใจแล้วก็ลงมือช่วยนางเอกจดบันทึกสมุนไพรด้วยตัวเองก่อนจะเล่าเรื่องวันนี้ชางเสวียนส่งทัพไปบุกหงเจียงแล้วท่านตารู้ว่านางกับเซี่ยงหลิวมีมิตรภาพที่ดีต่อกันท่านตาเคยพยายามเจรจาแล้วแต่ฝ่ายนั้นสาบานว่าจะไม่ยอมจำนนบอกว่าสำหรับหงเจียงก็ถือเป็นการหลุดพ้นอย่างหนึ่งนางกับเซี่ยงหลิวจุดยืนแตกต่างเรื่องนี้ถูกกำหนดไว้แต่แรกนางเอกฟังแล้วพูดว่าเข้าใจทุกคำอย่างสงบก่อนจะมองไกลออกไปนอกหน้าต่างเราให้ท่านตาฟังว่าคิดถึงหอหุยชุนในตำบลชิงสุยที่นางเคยอยู่ตอนนั้นกิจการไม่ดีไม่แย่วันหนึ่งนางเก็บขอทานสกปรกได้ตั้งชื่อให้ว่าเย่สื่อชีเพราะอยากให้หมาจื่อชวนจื่อมีครอบครัวนางก็เลยเข้าป่าไปจนเจอเซี่ยงหลิวนางโดนจับไปเฆี่ยน40 ทีสุดท้ายสื่อชีเป็นคนมาแบกนางกลับไปตอนนั้นนางก็มุ่งมั่นว่าจะวางยาเซี่ยงหลิวให้ได้แต่สุดท้ายสื่อชีกลับลองยาจนโดนพิษคิดถึงตอนที่หมาจื่อชวนจื่อได้ออกเรือนชีวิตตอนนั้นมีความสุขตามอัตภาพนางเอกนั้นเล่าไปก็ยิ้มไปแต่ฉันคือร้องไห้ไปหมดแล้วครั้งหนึ่งนางเอกเคยเจอเซี่ยงหลิวที่โดนพิษขยับไม่ได้มาหลบในห้องนางก็เลยแอบเอาถ่านวัดดวงตาไว้ตอนนั้นเซี่ยงหลิวดุโกรธมากแต่นางสัมผัสได้ว่าเซี่ยงหลิวไม่เคยคิดฆ่านางเลยเวลาเดียวกันนั้นเองเซี่ยงหลิวก็กำลังกลับไปที่หอหุยชุนที่รกร้างเดินไปที่นางเอกเคยนั่งที่ทั้งคู่เคยอยู่ด้วยกันแล้วก็รู้สึกสื่อใจถึงกันขึ้นมาที่แท้นี่ก็คือ1ห้วงคำนึง2ความกลัดกลุ้มแล้วเซี่ยงหลิวก็อมยิ้มนอนลงบนเตียงเดิมเงียบๆอยู่คนเดียวโอ๊ยจะขยี้ไปไหนเนี่ยฉันหยุดร้องไม่ได้เลยเนี่ยในที่สุดหงเจียงก็ประกาศกับทหารว่านี่คือศึกตัดสินเอาเหล้ามาคำนับทุกคนบอกใครจะอยู่จะไปตัวเองล้วนแล้วแต่เคารพและซาบซึ้งแต่ทหารเก่าทุกคนบอกเซี่ยงหลิวยังไม่ไปแล้วเราจะกลัวอะไรตัดหัวก็แค่แผลเป็นเท่านั้นแล้วฮึดสู้จนหยดสุดท้ายโอ้ยทีมนี้เขาก็ไม่ละทิ้งอุดมการณ์แม้แต่น้อยแล้วทุกคนก็ออกไปสู้ศึกแบบกองโจรส่วนเซี่ยงหลิวที่ไม่เคยยอมให้หงเจียงออกรบกลับสั่งให้หงเจียงไปตีเฟิงหลงให้ตกใจให้ได้คืนนี้บอกแค่ว่าถึงเวลาแล้วคืนนั้นเฟิงหลงกำลังเป็นห่วงซินเย่พอได้ข่าวว่าหงเจียงมาออกรบเองก็ใจร้อนยกทัพตามไปจนทำให้กองทัพพ่ายแพ้ยับเยินแม่ทัพคนสนิทยังตายไปด้วยทำให้เฟิงหลงเสียใจหนักมากช่างเสวียนเล่าเรื่องนี้ให้ท่านตาฟังบอกว่าพวกขุนนางต่างเรียกร้องให้เปลี่ยนจอมทัพช่างเสวียนไม่ทำเด็ดขาดเพราะเชื่อมั่นในตัวเฟิงหลงและจะไปดูเฟิงหลงที่ตำบลชิงสุยสักครั้งนางเอกที่นั่งกินข้าวฟังไปด้วยก็บอกจะตามไปทันทีช่างเสวียนไม่ยอมเพราะเป็นห่วงความปลอดภัยแต่ก็เสียงสู้นางเอกไม่ได้แกท่านตาเองก็บอกให้พานางเอกไปเหอะจะได้แก้ปมในใจช่างเสวียนก็เลยยอมพานางเอกไปด้วยนางเอกกับชางเสวียนมาเดินดูที่ชิงซุยกลางหมู่บ้านมีที่ท่านตาหินผู้รอบรู้เคยอยู่ที่นี่แล้วนางเอกก็นึกถึงวันเวลาเก่าๆที่เจอชางเสวียนครั้งแรกส่วนชางเสวียนจัดการให้ชาวบ้านอพยพไปแล้วอย่างดีท่านตาหินก็ได้ปีศาจน้อย 3-4 ตนช่วยแบกหินร่างจริงท่านตาจากไปด้วยกันแล้วหลังจากเรื่องนี้สงบลงทุกคนสามารถย้ายกลับมาที่นี่ได้จวนที่จัดไว้ให้ชางเสวียนกับนางเอกคือจวนที่ดีที่สุดในเมืองหรือที่จิ่งเคยอยู่นั่นเองชางเสวียนจะให้เปลี่ยนแต่นางเอกบอกไม่เอาให้พักที่นี่แหละพอไปถึงนางเอกก็เห็นภาพจริงกำลังยืนรดน้ำต้นไม้แล้วหันมายิ้มให้นางเอกน้ำตาไหลแต่พอภาพลวงตาหายไปก็ปวดใจขึ้นมาเซียงหลิวที่กำลังเตรียมธนูไว้3 ดอกก็รู้สึกได้ทันทีว่านางเอกกำลังปวดใจคิดถึงที่นางเอกเคยพูดว่านางกลัวถึงแม้ความเป็นไปได้จะน้อยมากแต่นางก็กลัวว่าเซียงหลิวจะโผล่มาในฝันนางเพราะคนอย่างเซียงหลิวไม่เหมาะจะเป็นผู้ชายในฝันของสาวคนไหนทั้งนั้นเซียงหลิวคิดแล้วก็เอาเลือดตัวเองทาไว้ที่หัวธนูทันทีช่างเสวียนกำลังคุยกับเฟิงหลงว่าทำไมศึกครั้งนี้ผลีผลามลงมือหรือว่ามีอะไรในใจแต่ก็ไม่กดดันบอกเฟิงหลงว่าพร้อมเมื่อไหร่คอยพูดก็ได้เพราะทั้งคู่รบด้วยกันมาเป็น100 ปีแล้วตอนกำลังจะเดินไปเซียงหลิวก็ขี่เจ้าปุยมายิงธนูใส่ดอกแรกช่างเสวียนใช้พลังขวางไว้ได้แต่ดอกที่2ก็ตามมาอย่างไวช่างเสวียนหลบไม่ทันแต่เฟิงหลงเป็นคนเข้ามารับธนูดอกนั้นไว้เองจนกระอักเลือดกระเซ็นท่วมหน้าช่างเสวียนที่ตาโตพอจะยิงดอกที่3พวกองครักษ์ก็ออกมาคุ้มกันเต็มไปหมดแล้วเซียงหลิวเลยล่าถอยไป
ส่วนชางเสวียนประกาศกล่าวว่าจะเอาคืนให้ได้นางเอกรีบมาช่วยดูแผลเฟิงหลงแล้วบอกว่าไม่โดนจุดสำคัญแต่ชางเสวียนเข้าไปพูดกับเฟิงหลงเบาๆว่าขอบคุณมากเฟิงหลงยังบอกว่าไม่เป็นไรแต่ที่สำคัญคือต้องมีหนอนเพราะเซี่ยงหลิวตามมาถึงนี่ทั้งที่ชางเสวียนเพิ่งมาถึงนางเอกที่กำลังเช็คชีพจรเพิ่งเจอว่าเฟิงหลงโดนพิษให้รีบปกป้องชีพจรหัวใจเอาไว้แต่ไม่ว่าจะทำยังไงก็ช่วยไม่ได้เพราะเซี่ยงหลิวใช้เลือดตัวเองที่เป็นสุดยอดยาพิษในใต้ล่าทาไว้ที่ลูกธนูมาครั้งนี้คือกะเอาตายนางเอกเคยพยายามทุกวิถีทางแล้วแต่ก็ยังหายาแก้พิษไม่ได้เลยนางเอกน้ำตาไหลส่วนชางเสวียนน่าเครียดเพราะทั้งตัวเฟิงหลงโดนพิษลามไปหมดชางเสวียนยิ่งเสียใจแต่เฟิงหลงยิ้มได้บอกคนเราก็ต้องตายตัวเองแค่ไปไวหน่อยเท่านั้นชีวิตนี้มีสิ่งที่อยากทำหมดแล้วมีแค่ซินเย่ที่ปล่อยวางไม่ลงจับมือชางเสวียนขอร้องให้รับปากว่าจะให้อภัยนางแล้วพูดเรื่องที่นางอยู่เบื้องหลังการทำร้ายจริงจนนางเอกที่ลุกออกไปแล้วยังหันกลับมามองชางเสวียนเองก็น้ำตาหยดเพราะนี่คือคำสั่งเสียสุดท้ายของเพื่อนรักแต่ในที่สุดก็รับปากว่าจะให้ซินเย่อยู่ในตำแหน่งอย่างสุขสงบไปตลอดชีวิตพูดว่าชีวิตนี้นับเพื่อนแท้ได้น้อยมากมีแค่2คนเท่านั้นคือนางเอกกับเฟิงหลงที่เคียงข้างตัวเองแม้ในวันที่ลำบากไม่มีอะไรเลยตอนนั้นเฟิงหลงยอมรับนับถือและเชื่อมั่นในใจชางเสวียนเห็นเฟิงหลงเป็นเพื่อนสนิทและคนรู้ใจมานานแล้วเฟิงหลงยิ่งร้องไห้บอกว่ากลยุทธ์ทั้งหมดทั้งทิ้งซีเหยียนมาพิชิตเขาเฉินหลงจนทำให้ชางเสวียนมีทุกวันนี้เป็นจิ่งที่เป็นคนคิดขึ้นมาจิ่งดูออกว่าชางเสวียนมีความสามารถและเป็นคนโน้มน้าวให้เฟิงหลงมาสนับสนุนชางเสวียนจิ่งตั้งหากที่เป็นคนผนึกกำลังสกุลในจงหยวนแต่เฟิงหลงแค่ไปยึดเอาความดีความชอบนี้มาก่อนจะบอกว่าขอโทษแล้วตายไปทั้งที่ตาไม่หลับชางเสวียนฟังแล้วยิ่งอึ้งตอนนั้นเองก็มีรายงานข่าวว่าหงเจียงนำทัพมาบุกโจมตีปลุกปั่นแนวหน้าขอกำลังหนุนชางเสวียนค่อยๆลูบเปลือกตาให้เฟิงหลงแล้วออกไปนำทัพด้วยตัวเองนางเอกออกมาสนับสนุนบอกจะอยู่จัดการเรื่องเฟิงหลงให้ชางเสวียนพาหวีเจียงและแม่ทัพทุกคนไปแนวหน้าได้เลยคืนนั้นนางเอกจัดการเรื่องเฟิงหลงแล้วก็แค้นที่ซินเย่เป็นคนบงการแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะชางเสวียนรับปากคำขอก่อนตายเฟิงหลงไปแล้วงี้ก่อนจะรู้ว่าที่นางปวดใจก่อนหน้านี้คงทำให้เซี่ยงหลิวรู้ว่านางกับชางเสวียนอยู่นี่แล้วนางเอกก็บุกไปริมแม่น้ำตะโกนเรียกให้เซี่ยงหลิวมาเจอกันอ้อยจุดแตกหักมาแล้วพอเซี่ยงหลิวโผล่มานางเอกก็จัดชุดใหญ่เลยจ้าว่าหงเจียงพักดีก็ชวนให้ซาบซึ้งแต่ข้าชางเสวียนจะทำให้ใต้ล่าตกอยู่ในไฟสงครามอีกครั้งเซี่ยงหลิวก็คือกวนกลับทุกเม็ดจนนางเอกเสกเอาธนูมาเล็งเซี่ยงหลิวหัวเราะเยาะเดินเข้ามาหาถามว่าคิดจะเอาธนูที่ตัวเองสอนมายิงเนี่ยนะถ้าชอบเฟิงหลงขนาดนั้นทำไมไม่แต่งไปซะล่ะยังไงจิ่งก็ตายไปแล้วนี่นางเอกก็ยิงเลยจ้าดอกนึงแต่เซี่ยงหลิวชะงักแป๊บเดียวบอกตัวเองมี9หัวต้องยิงให้แม่นหน่อยนะก่อนจะปาลูกธนูทิ้งบอกให้เล็งที่หัวใจให้ดีนางเอกโมโหแต่สุดท้ายก็ทำไม่ลงยิงธนูเฉี่ยวแขนเสื้อบอกถ้ายังคิดฆ่าชางเสวียนอีกนางจะบุกไปฆ่าหงเจียงบ้างถึงทำอะไรเซี่ยงหลิวไม่ได้แต่ฆ่าหงเจียงสำหรับนางง่ายนิดเดียวแล้วกลับเลยแต่เซี่ยงหลิวไม่ยอมเว้ยเรียกนางเอกไว้ทวงบุญคุณช่วยเหลือหลายปีที่ผ่านมาขอแลกกับเลือดนางเอกที่มีผลช่วยรักษาแผลได้ทุกชนิดแถมยังบอกว่าเอามาได้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีขอแค่นางไม่ตายก็พอนางเอกยิ้มเย็นแล้วใช้สายธนูกรีดข้อมือ3แผลเพื่อเอาเลือดให้ก่อนจะบอกว่าวันนี้นางเชื่อแล้วว่าเซี่ยงหลิวเย็นชาไร้หัวใจเห็นคนอื่นเป็นเบี้ยเซี่ยงหลิวแกล้งหัวเราะบอกนางเอกโง่ไปตั้งหากอ้อยขมปีโคตรความทรงจำทั้งคู่นอกจากหวาดระแวงแล้วก็มีช่วงเวลาดีๆที่ไปดูพระจันทร์เงียบๆด้วยกันไปดูดอกไม้ทะเลด้วยกันหรือแม้แต่37ปีในทะเลที่เซี่ยงหลิวเคยช่วยชีวิตนางเงียบๆในทะเลนางเอกนะให้เลือดไปจนปากซีดแล้วก็ตัดขาดความสัมพันธ์ของทั้งคู่บอกชาตินี้ไม่อยากเจอเซี่ยงหลิวอีกแล้วพอนางเอกหันหลังกลับไปเดินไม่กี่ก้าวก็น้ำตาไหลสลบไปเลยเซี่ยงหลิวที่หน้านิ่งมาตลอดเป็นคนมารับนางไว้แล้วค่อยๆเช็ดน้ำตาให้เบาๆก่อนจะยกข้อมือนางเอกที่มีรอยกรีดเวอะหวะมาจูบใช้พลังรักษาให้น้ำตาก็ไหลไปด้วยก่อนจะค่อยๆกอดนางเอกไว้ด้วยท่าทางหวงแหนอ้อยฉันสงสารพี่ก้าวหัวมากรักเขาแต่ครอบครองไม่ได้นางเอกฟื้นมาอีกทีก็กำลังอยู่บนรถม้าเหาะกับอาเนียนเพราะอาเนียนได้ข่าวการรบก็เลยพารู่โซ่ตามมาเจอนางเอกที่บาดเจ็บถึงปฐมปราณเข้าเลยพานางเอกกลับมารักษาที่เขาซีเหยียนก่อนส่วนแนวหน้าก็ได้รู่โซ่กับแม่ทัพรับหน้าไปแล้วช่างเสวียนกลับมาเล่าทุกอย่างให้ท่านตาฟังบอกตอนนี้นางเอกรู้เรื่องที่ซินเย่ทำหมดแล้วแต่ตัวเองรับปากสิ่งที่พูดกับเฟิงหลงไว้ก่อนตายซินเย่ก็เลยได้รับราชองค์การสรรเสริญเยือนยอแถมเครื่องประดับเกียรติยศพรั่งพร้อมแต่นางเพิ่งรู้ว่าทุกสิ่งที่นางใฝ่หาช่วงชิงแค่เปลือกนอกพี่ชายแท้ๆของนางตายจากไปแล้วตายไปเพื่อผู้หญิงที่หลงไหลโลภในอำนาจเห็นแก่ตัวแบบนางซินเย่ถอดเครื่องประดับร้องให้ตบตัวเองเพราะเพิ่งรู้สึกตัวว่านางทำไปทั้งหมดก็เพื่อผู้ชายที่ไม่เคยสนนางเลยจนพี่ชายแท้ๆต้องจากไปแต่นางก็ต้องมีชีวิตนี้ต่อไปให้ดีไม่ใช่มเหสีของชางเสวียนแต่เป็นมเหสีของสกุลชื่อสุยและเฉินหลงเพราะนี่คือสิ่งที่เฟิงหลงแลกมาให้นางด้วยชีวิตว้ายกว่าจะคิดได้
ช่างเสวียนกลับมานั่งดื่มคนเดียวจนเมาคิดถึงที่เฟิงหลงบอกแล้วก็คิดถึงจิงด้วยความเกรี้ยวกราดก่อนจะยกเหล้าคาระวะสั่งให้หลีหลงช่างออกตามหาจิงห้ามหยุดแล้วก็เอาเหล้าเทใส่หน้าตัวเองบอกว่าแม่สอนไว้ว่ามีคุณต้องตอบแทนมีแค้นต้องชำระตัวเองเป็นคนยุติธรรมเรื่องรางวัลและบทลงโทษมาตลอดไม่เคยต้องละอายแก่ใจโถถึงพี่ชายจะอัดอั้นแต่ก็ต้องปล่อยให้คนที่เหมาะสมไปใช่ไหมอาเนียนพานางเอกมาที่เขาวี่ซานตามที่เคยรับปากเซี่ยงหลิวไว้แล้วก็เริ่มจากลบภาพความทรงจำทั้งหมดของตัวเองที่อยู่ในกระจกซิงของนางเอกไปก่อนจะพูดกับนางเอกที่กำลังนอนหลับว่าหนอนคู่รักเชื่อมใจเชื่อมชีวิตมันไม่มีทางถอนที่ตอนนั้นตัวเองถอนให้ชางเสวียนได้เพราะชางเสวียนไม่ได้ยินยอมโดนเพาะหนอนนี้ดังนั้นนางเอกก็เลยไม่ได้เพาะหนอนใส่ชางเสวียนจริงๆหรอกแต่เซี่ยงหลิวยินยอมพร้อมใจดังนั้นหนอนคู่รักที่เกิดตายพร้อมกันนี้ก็เลยไม่อาจถอนได้แต่ว่ามันสามารถฆ่าทิ้งได้แล้วเซี่ยงหลิวก็ใช้ชีวิต2ชีวิตล่อหนอนคู่รักออกมาฆ่าจนตัวเองบาดเจ็บหนักกระอักเลือดเสร็จแล้วยังเอายาช่วยชีวิตให้นางเอกกินบอกว่าถอนหนอนคู่รักออกไปแล้วนับจากนี้ไปเราไม่เกี่ยวข้องกันอีกเรื่องนี้มีแค่อาเนียนกับเจ้าแม่หวังหมู่เท่านั้นที่รู้เจ้าแม่หวังหมู่เห็นแล้วได้แต่ถอนหายใจบอกวิธีนี้คงมีแต่เซี่ยงหลิวเท่านั้นที่คิดได้โอ้ยตอนนี้เซี่ยงหลิวก็เหลือแค่6ชีวิตแล้วนะเพราะเคยช่วยชีวิตนางเอกไปครั้งหนึ่งตอนที่นางเอกบาดเจ็บหนักจนสลบไป37ปีอะเซี่ยงหลิวอุ้มนางเอกกลับมาริมสระท่าทางแย่มากแล้วหันไปคารวะเจ้าแม่หวังหมู่บอกมีเรื่องจะขอร้องเจ้าแม่หวังหมู่ฟังแป๊บเดียวก็รู้ทันรับปากทันทีว่าจะบอกนางเอกให้เองว่าเป็นคนถอนหนอนคุณใสแล้วก็ไม่ต้องห่วงนางกำลังจะสิ้นอายุไขนางไม่บอกใครเรื่องนี้แน่นอนอาเนียนเดินมาถามว่าเรื่องของนางเอกทำไมตัวนางถึงห้ามรู้เซียงหลิวหันไปมองนางเอกใส่ตาอะไรบอกว่าในเมื่อไร้วาสนาก็ไม่ต้องติดค้างกันไม่ต้องคำนึงหาเหมือนคนไม่เคยรู้จักรู้ใจไปเลยอาเนียนอึ้งเพราะเพิ่งรู้ว่าเซียงหลิวคิดยังไงกับนางเอกแล้วก็สาบานว่าเรื่องวันนี้นางเอกจะไม่รู้แน่นอนเซียงหลิวไม่ยอมรั้งอยู่ต่อเลยทั้งที่ดูบาดเจ็บมากแล้วก็ไม่เหลือร่องรอยใดๆไว้ให้สักนิดขนาดเปลือกหอยยักษ์ที่เคยอยู่กับนางเอกก็ทำลายทิ้งไปด้วยชางเสวียนไปคุยกับท่านตาที่ดอยจันน้อยอีกแล้วตอนนี้กำลังจะถึงศึกสุดท้ายฝ่ายอันเนียนเพิ่งส่งข่าวมาบอกว่านางเอกถอนหนอนคุณใสได้แล้วแต่ยังอ่อนแออยู่มากยังไม่ฟื้นท่านตาถามว่าช่างเสวียนจะทำยังไงต่อไปช่างเสวียนบอกว่าอยากปลูกดอกหางนกยุงไว้จนเต็มเขาแต่ก็รู้ว่าถ้าซินเย่ยังอยู่ที่นี่นางเอกคงไม่มีวันกลับมาท่านตาบอกว่านานป่านนี้ยังไม่มีข่าวคราวของจริงแปลว่าจริงคงไม่อยู่แล้วจริงๆตอนนี้ไม่มีอุปสรรคระหว่างนางเอกกับช่างเสวียนอีกแล้วถามว่าคิดถึงอนาคตเรื่องนี้บ้างไหมท่านปู่ชงชาสัตย์จริงให้ช่างเสวียนบอกว่าดื่มชานี้แล้วต้องพูดความจริงเท่านั้นแหมชงเก่งล้อเล่นเก่งทำเอาชางเสวียนมีอึ้งแต่ที่ท่านตาถามก็เป็นเรื่องจริงจังถามว่าถ้านางเอกคิดฆ่าซินเย่จริงๆจะยอมไหมชางเสวียนบอกว่าไม่ได้เพราะนอกจากจะเกี่ยวกับใต้ล่าตัวเองยังรับปากเฟิงหลงก่อนตายไว้ด้วยคำถามสุดท้ายก็คือหน้าชางเสวียนมีทางเลือกแค่2ทางคือบัลลังก์และใต้ล่านี้หรือว่านางเอกชางเสวียนเลือกได้แค่อย่างเดียวเท่านั้นจะนั่งตำแหน่งนี้ต่อไปแต่ไม่มีวันได้อยู่ด้วยกันหรือว่าจะทิ้งทุกอย่างแล้วไปอยู่กันอย่างสงบ2คนชางเสวียนไม่พูดได้แต่มองหน้าท่านตาตอนนี้ก็มีข่าวด่วนจากหลีหลงช่างว่าเจอจริงแล้วถึงแม้บาดเจ็บสาหัสแต่ว่าก็ไม่ถึงตายคราวนี้ชางเสวียนตาโตเลยในที่สุดนางเอกก็ฟื้นแล้วก็มายืนพูดคนเดียวที่ริมน้ำเขาวี่ซานมีชางเสวียนกับคนสนิทมาแอบดูอยู่ไม่ไกลนางเอกพูดกับเงาตัวเองในน้ำว่าสมัยเด็กนางเกลียดที่นี่มากที่นี่มันน่าเบื่อไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไรเลยขนาดดอกท้อยังไม่เคยร่วงโรยนางอยากหนีไปโลกข้างนอกใจแทบขาดแต่ตอนนี้นางไม่มีที่ให้ไปแล้วถ้านางฆ่าซินเย่ก็เท่ากับเป็นศัตรูกับจงหยวนชางเสวียนตอนนี้ก็ไม่ใช่แค่พี่ชายนางแต่เป็นเจ้าแห่งต้าฮวางจะยอมให้นางฆ่ามเหสีของตัวเองได้ยังไงสุดท้ายวกวนไปมาก็กลับมาที่นี่เจ้าแม่หวังหมู่กำลังจะสิ้นอายุไขที่จริงนางสืบทอดเป็นหวังหมู่คนต่อไปก็ดีเหมือนกันถึงจะออกไปไหนไม่ได้แต่คนนอกก็เข้ามาไม่ได้ด้วยชางเสวียนยิ่งเห็นนางเอกพูดคนเดียวก็ยิ่งอยากออกไปหาแต่ก็รู้ว่าที่นางเอกเป็นแบบนี้ก็เพราะตัวเองแล้วก็รู้ดียิ่งกว่าว่าคนที่นางเอกอยากเจอยิ่งไม่ใช่ตัวเองในที่สุดจิงก็กลับมาพอนางเอกได้ยินเสียงเรียกยังไม่อยากจะเชื่อพอเห็นว่าจิงกำลังยืนยิ้มกว้างให้ก็น้ำตาคลอส่วนจิงก็น้ำตารื้นบอกว่ากลับมาแล้วทั้งสองคนวิ่งไปกอดกันแน่นทั้งน้ำตาเหมือนคนที่ของรักหายได้คืนนางเอกคือสะเทือนใจมากเหมือนไม่อยากเชื่อว่านี่คือความจริงโอ้ยหิวใจฉันบ้างนางเอกร้องไห้พูดว่านางรู้อยู่แล้วว่าจิงต้องกลับมานางรออยู่ตลอดเลยส่วนจิงก็ขอโทษที่ทำให้นางต้องห่วงช่างเสวียนยืนดูภาพนี้น่าเศร้าแต่บอกคนสนิทว่าดีใจมากดีใจที่จิงไม่ทำให้นางเอกต้องผิดหวังในขณะที่ทุกคนในครอบครัวต่างทำให้นาง
างเอกต้องผิดหวังกันมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบก็เป็นนางเอกที่ช่วยชีวิตจิ่งไว้แล้วค่อยๆยิ้มเดินจากไปตาเศร้านางเอกกับจิ่งนั่งลงคุยกันต่างคนต่างห่วงว่าอีกฝ่ายต้องทุกข์ใจมากจิ่งเห็นนางเอกมีผมขาวขึ้นก็ใช้พลังช่วยเปลี่ยนแล้วเล่าว่าหุ่นเชิดตัวน้อยที่พกไว้ทำให้โหโจมตีครั้งสุดท้ายพลาดไปแต่เพราะชีพจรเสียหายพลังวิญญาณหายหมดเลยหมดสติจนลอยทะเลเข้าไปจริงๆแล้วก็เจอกับน้ำวนใหญ่ดูดเข้าไปในถ้ำใต้ทะเลบาดเจ็บโชคดีมียาช่วยชีวิตที่นางเอกให้ไว้ก็เลยซ่อมแซมพลังวิญญาณถึงจะทรมานแต่ก็รอดมาได้นางเอกเห็นถุงผ้าที่เคยให้จิ่งพกไว้ก็คว้าไปโยนทิ้งเลยบอกว่าปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเอาไว้นางจะทำให้ใหม่ทุกปีจิ่งเล่าว่ารอดออกจากถ้ำมาได้ก็หมดสติไปอีกดีที่หลีหลงช่างตามมาเจอทันก่อนจะโดนสัตว์ทะเลกินแล้วก็ขอบคุณที่นางเอกไม่เคยยอมแพ้แต่ตามหาตัวเองตลอดจนนางเอกทำหน้าค้อนเบาๆบอกดีนะที่จิ่งกลับมาทันเวลาไม่งั้นน่ะนางจะมาเป็นเจ้าแม่หวังหมู่คนต่อไปที่นี่แล้วเพราะนางคิดจะฆ่าซินเย่จิ่งฟังแล้วก็จับมือนางเอกด้วยความซึ้งใจจนนางเอกหัวเราะบอกถ้าอยากตอบแทนก็มอบตัวเองให้นางเถอะจิ่งฟังไม่ทันจบก็ตอบตกลงทันทีแหมทันทีเลยนะพ่อคุณอย่างน้อยคู่นี้ก็ยังจบดีไม่ให้ตับไตฉันพังมากโอ้ยฝ่ายรูโซรับหน้าที่แม่ทัพใหญ่ตีวงล้อมแม้กระทั่งจุดไฟจนทำให้ทั้งสองทัพเผชิญหน้ากันคืนนั้นเซี่ยงหลิวมายืนอยู่ริมหน้าผาดื่มกับเจ้าปุย2 ต่อ 2เซี่ยงหลิวพยายามให้เจ้าปุยไปซะแต่เจ้าปุยร้องแก๊กๆหูบินไม่ยอมทิ้งไปเด็ดขาดเอาจะงอยจิกผ้าคลุมเซี่ยงหลิวไม่ปล่อยโถเซี่ยงหลิวอมยิ้มบอกว่าไม่ไล่ก็ได้แล้วเทเหล้าให้กินเจ้าปุยแปลงร่างเป็นนกตัวเล็กน่ารักแล้วกินเหล้าไป2 ชามใหญ่ตอนที่เซี่ยงหลิวบอกว่ามนุษย์พูดว่าเป็นนกก็ต้องบินให้ไกลเจ้าปุยก็สลบไปแล้วเพราะโดนเซี่ยงหลิววางยาอ้อยเซี่ยงหลิวอมยิ้มเอ็นดูบอกเจ้าปุยว่าต่อไปตัวเองไม่อยู่แล้วก็อย่าไว้ใจมนุษย์ง่ายๆก่อนจะใช้พลังส่งเจ้าปุยจากไปบอกว่าเราไม่ติดค้างกันแล้วฉันละน้ำตาซึมกับพี่เขาตลอดที่จริงเหล้าขวดนี้เป็นเหล้ายาสลบขั้นรุนแรงที่นางเอกเคยทำให้ถึงจะไม่ใช่ยาพิษแต่ทำให้เหล้าอร่อยขึ้นมากเซี่ยงหลิวอมยิ้มแล้วกินหมดจนหยดสุดท้ายคืนนั้นเซี่ยงหลิวเอาลูกกลมยาพิษที่นางเอกทำให้ออกมาเดิมในนั้นมีนางเงือกชายหญิงคู่หนึ่งแต่ตอนนี้ที่ริมขอบเปลือกหอยมีมนุษย์ผู้ชายโผล่มาด้วยที่จริงแล้วเซี่ยงหลิวช่วยจริงไว้ก่อนจะโดนพวกสัตว์ทะเลทำร้ายแถมยังเผยร่างจริงจนตัวเองบาดเจ็บก็ไม่เห็นจะใช้เลือดนางเอกตรงไหนอ้าวเลือดนี่คือให้จริงไปหมดแน่ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็แอบอารักขาจนจิ่งลอยมาเจอกับหลีหลงฉ่างจนได้เซียงหลิวอมยิ้มใช้พลังเขียนเป็นคำพูดเหมือนที่นางเอกเคยบอกไว้ว่ามีกำลังปกป้องตนมีคนให้พึ่งพิงมีที่ให้ไปขอให้ชีวิตนี้มีความสุขไร้กังวลก่อนจะใช้พลังใส่ลูกแก้วยาพิษนี้เอาไว้ในตุ๊กตาหุ่นไม้ท้องกลมก่อนยิ้มให้มันเบาๆคิดถึงนางเอกว่าต้องมีชีวิตที่ดีให้ได้นะไม่งั้นแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจนั่งมองพระจันทร์เว้าแหว่งคนเดียวบทพี่เขาโคตรเศร้าเป็นรักที่เสียสละอันนี้คือเหมือนในนิยายเป๊ะมากเลยนะทุกคนคืนนั้นจู่ๆนางเอกก็สะดุ้งกลางดึกออกมานั่งคิดถึงที่เซี่ยงหลิวเคยพูดว่าจุดจบของแม่ทัพที่ดีที่สุดคือสนามรบจิงตามเอาเสื้อมาคลุมให้แล้วนั่งลงข้างๆจับมือนางเอกไว้ส่วนนางเอกบอกว่านางตื่นเพราะใจสั่นเพราะสงครามแล้วก็ซบไหล่จิงเบาๆรูโซล้อมหงเจียงมาแล้ว6 วัน 6 คืนทั้งที่เหลือตัวคนเดียวแล้วแต่ก็ยังไม่หลงง่ายๆทั้งเซี่ยนและอุ๋ยเจียงมารายงานว่าตามไปทิศอื่นแล้วแต่ไม่เจอเซี่ยงหลิวเลยรูโซมองหงเจียงที่เดินถอยหลังสู้กับทหารไปแล้วเกิดคิดขึ้นมาได้สั่งทุกคนให้ถอยมาเดี๋ยวนี้สั่งให้ขึ้นธนูโจมตีจากระยะไกลเท่านั้นโอ้ยฉลาดมากเพราะหงเจียงคนนี้ก็คือเซี่ยงหลิวนี้เองเจ้าตัวเลยยอมปรากฏร่างที่สะบักสะบอมออกมารูโซอย่างเจรจาด้วยบอกให้ยอมจำนนแล้วจะมอบที่ดินกับศักดิดาให้เซี่ยงหลิวหัวเราะถามกลับว่าถ้าเป็นรูโซจะยอมไหมในเมื่อตัวเองก็ทำไม่ได้เหมือนกันก็อย่ามาพูดให้มากความดีกว่าแล้วยังชมว่าสมกับเป็นศิษย์เอกกษัตริย์เฮาหลิงเพราะถ้าช้ากว่านี้ก้าวเดียวทหารทุกคนที่นี่ก็ต้องตายอยู่ในค่ายกลมรณะของตัวเองแล้วโอ้โหเซียงหลิวสู้จนหยดสุดท้ายสู้จนตัวตายอย่างสมศักดิ์ศรีรูโซยังสะเทือนใจสั่งห้ามทุกคนทำร้ายศพเด็ดขาดเพราะไม่ว่าจะแค้นยังไงนี่ก็คือศัตรูที่ควรค่าต่อการยกย่องแล้วคำนับศพเซียงหลิวอย่างให้เกียรติตอนนั้นเองที่เลือดของเซียงหลิวกลายเป็นไอพิษรูโซก็เลยสั่งให้ทุกคนถอนกำลังกลับโดยด่วนเซียงหลิวเหลือแรงเฮือกสุดท้ายหยิบเอามุกน้ำตาของนางเอกออกมาดูก่อนล้มลงมุกนั้นค่อยๆลอยสลายกลายเป็นน้ำตาหยดลงที่ห่างตาเซียงหลิวค่อยๆอมยิ้มให้ใครสักคนเบาๆแบบปล่อยวางแล้วก็จากไปในที่สุดห่วงคำหนึ่งสุดท้ายเซียงหลิวคิดถึงคำที่นางเอกเคยพูดไว้เลยสอนให้นางเอกยิงธนูจะได้ไม่ต้องเอาตัวไปบังให้ใครมีคนรักที่พึ่งใจมีคนให้พึ่งพิงและนางเอกมีเลือดครึ่งหนึ่งของตัวเองก็จะไปมาในน้ำได้โดยอิสระมีที่ให้ไปแล้วนับแต่นี้ไปตัวเองไม่อาจคุ้มครองนางเอกได้อีกขอให้นางเอกดูแลตัวเองให้ดีๆชีวิตนี้มีความสุขไร้ทุกข์ไร้กังวลโถลาก่อนพี่ก้าวหัวตับไตฉันพังมากฉันเศร้าไม่ไหว
นางเอกนั่งน้ำตาไหลหลังได้ข่าวยิ่งคิดว่าถ้าตอนนั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกันนางคงพูดให้ดีกว่านี้พอเอากระจกซิงมาเปิดดูก็ยิ่งเศร้าเพราะเซี่ยงหลิวไม่เหลืออะไรไว้ให้นางเลยได้แต่พูดคนเดียวว่าเซี่ยงหลิวคิดว่านางแย่ขนาดไหนเนี่ยขนาดความทรงจำสั้นๆยังไม่เหลือไว้ให้นางสักนิดแล้วก็ปวดใจท่านตาถอนหายใจบอกว่าที่ผ่านมาทับกบฏเฉินหลงเหมือนน้ำยอกอกแต่ตอนนี้กลับรู้สึกเสียใจมากกว่าดีใจส่วนชางเสวียนก็เทเล่าคารวะให้เซี่ยงหลิวเช่นกันแล้วบอกว่าตัวเองติดค้างคำสัญญาข้อหนึ่งของเซี่ยงหลิวไว้คือขอยอดดอยหนึ่งของเฉินหลงให้ทหารที่ตายไปอย่างน้อยทุกคนก็ได้กลับสู่มาตุภูมิที่เฝ้าคิดถึงท่านตาอนุญาตแล้วบอกว่าเซี่ยงหลิวไม่ติดค้างใครเลยนอกจากตัวเองเท่านั้นแล้วก็มีจดหมายจากพ่อนางเอกเชิญทั้งคู่ให้ไปหาที่ซีเหยียนพอผู้ใหญ่3คนมารวมตัวกันจิ่งก็คำนับทุกคนอย่างเป็นทางการขออนุญาตแต่งงานกับนางเอกท่านตากับท่านพ่อแอบเหล่มองชางเสวียนพร้อมกันก่อนเอ่ยปากเห็นด้วยส่วนชางเสวียนทำหน้าตึงเดินมาหาจิ่งใกล้ๆบอกรู้ความจริงทั้งหมดแล้วจากเฟิงหลงว่าจิ่งเป็นคนอยู่เบื้องหลังทุกอย่างจิ่งยอมรับว่าใช่เพราะตัวเองต้องการแค่นางเอกเท่านั้นชางเสวียนสวนเลยว่าที่สนับสนุนแบบนี้ก็เพื่อนางเอกเหมือนกันใช่ไหมแต่จิ่งตอบว่าไม่ใช่ที่ตัวเองทำทุกอย่างก็เพราะเห็นแล้วว่าชางเสวียนมีปณิธานและความสามารถทำให้เชื่อว่าสิ่งที่คิดนั้นถูกต้องโอ้โหเฉียบขาดในที่สุดชางเสวียนก็อนุญาตให้ทั้งคู่แต่งงานกันได้ชางเสวียนมาเดินเล่นในป่าต้นหางนกยูงกับนางเอก2 คนแล้วก็เอาดอกรั่วมู่ของแม่ออกมาให้บอกนี่แหละมอบให้ผู้หญิงที่ตัวเองพึงใจมาตลอดบอกชอบนางเอกทำหน้าจริงจังจนนางเอกยังอึ้งถามว่าล้อเล่นใช่ไหมชางเสวียนบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีใครดีกับตัวเองเท่านางเอกก่อนจะบังคับเอาดอกรั่วมู่ปักมวยผมให้บอกว่านี่ใช้เรียกกำลังทหารของเผ่ารั่วสุยได้ถือว่าเป็นสินเดิมจากตัวเองคิดซะว่าเป็นคำอวยพรจากญาติผู้ใหญ่แม่ตัวเองกับแม่นางเอกคงอยากให้นางเอกได้ดอกรั่วมู่นี้ไว้เช่นกันช่างเสวียนยังจำได้ว่าตอนเล็กๆทั้งคู่เคยสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันไม่พรากจากกันตลอดไปส่วนนางเอกน้ำตาไหลไม่คิดว่าช่างเสวียนจะยังจำเรื่องพวกนั้นได้ช่างเสวียนก็ตอบทันทีว่านางเอกคงคิดว่าตัวเองเอาแต่คิดถึงบัลลังก์ที่จริงตอนแรกตัวเองต้องการบัลลังก์ก็เพื่อปกป้องนางท่านตาเคยถามว่าถ้าต้องเลือกระหว่างบัลลังก์กับนางเอกล่ะถึงไม่ได้ตอบแต่ในใจช่างเสวียนก็รู้ดีส่วนนางเอกก็ตอบแทนได้เช่นกันว่าคำตอบคือบัลลังก์แน่นอนช่างเสวียนขอโทษนางเอกบอกตัวเองไม่ใช่เด็กน้อยคนนั้นมาตั้งนานแล้วตอนที่สูญเสียทุกอย่างเหลือแต่นางเอกแต่วันนี้ตัวเองไม่ได้มีแค่นางเอกคนเดียวไม่อาจละทิ้งทุกอย่างเพื่อนางได้ทั้งที่ทุกอย่างในวันนี้เป็นนางเอกช่วยตัวเองคว้ามาทั้งนั้นพูดไปก็น้ำตาไหลไปนางเอกจับมือช่างเสวียนปลอบใจว่านางทำไปเพราะช่างเสวียนเป็นพี่ชายนางไม่เคยอยากได้อะไรตอบแทนวันนี้ทั้งคู่ยังมีชีวิตอยู่ก็คือดีมากแล้วกอดเช็ดตาให้แล้วกอดช่างเสวียนปลอบใจในที่สุดนางเอกกับจิ่งก็ใส่ชุดแดงเรียบง่ายเข้าพิธีแต่งงานโอ้ยกว่าจะถึงจุดนี้ช้ำเลือดช้ำหนองมาทุกคนแล้วทั้งคู่ก็สาบานคำรักต่อกันช่างเสวียนอยู่นานไม่ได้ท่านพ่อเลยให้ทั้งคู่รีบมาคารวะเล่าให้ช่างเสวียนดื่มเหล้าจากจิ่งแล้วฝากฝังนางเอกไว้อย่างจริงใจก่อนจะรับเหล้านางเอกมาดื่มนางเอกยังปักดอกรวมมูที่มวยผมด้วยนะแล้วช่างเสวียนก็ขอให้ทั้งคู่ครองรักกันยาวนานมองทั้งคู่จับมือกันอย่างปล่อยวางนางเอกพาจิ่งมาคารวะหลุมศพแม่แนะนำว่านี่คือสามีแล้วบอกจิ่งว่านางคิดถึงชิงซุยเสมอส่วนจิ่งก็ไม่คิดกลับไปสกุลถูซานที่เทียนเป็นผู้นำสกุลไปแล้วทั้งคู่ก็เลยจับมือไปด้วยกันมีช่างเสวียนยืนแอบมองอยู่ข้างหลังบอกแม่ตัวเองกับแม่นางเอกในใจว่าทั้งตัวเองกับนางเอกสบายดีนางเอกกับจิ่งใส่ชุดชาวบ้านธรรมดามาบอกลาท่านตากับท่านพ่อที่ตลาดเมืองซีเหยียนบอกว่ายังไม่ได้คิดว่าจะไปไหนกะเที่ยวไปเรื่อยๆเสาะหาตัวยาสมุนไพรไปก่อนไว้เจอที่ไหนที่ชอบแล้วค่อยอยู่ต่อท่านพ่อบ่นว่าห้ามหายไปนะส่วนท่านตาก็ฝากฝังให้ช่วยดูแลตาหวางให้ด้วยอาเนียนก็มาส่งพร้อมของขวัญแต่งงานอีกชิ้นเป็นตุ๊กตาไม้ท้องกลมของเซี่ยงหลิวนั่นเองบอกว่าอวยพรให้ทั้งจิ่งกับนางเอกมีชีวิตคู่กันยาวนานรักกันจนแก่เฒ่านางเอกงงว่าให้นางทำไมอีกแต่ก็รับไว้ไม่ติดใจแถมยังบอกว่าตุ๊กตาหน้าตาตลกมากนางชอบส่วนอาเนียนย้ำว่าให้เอาตุ๊กตาตัวนี้ท่องไปทั่วล่าด้วยถือว่าเติมเต็มส่วนที่ขาดหายแทนนางเอกก็รับปักอย่างดีฉันก็เศร้าอีกแล้วทุกคนในที่สุดทั้งนางเอกกับจิ่งก็จับมือคำนับจากลาทุกคนแล้วหายเข้าไปในฝูงชนอย่างเรียบง่ายทั้งท่านพ่อและท่านตาบังเอิญลืมบอกช่างเสวียนพร้อมกันว่านางเอกจะไปแล้วแต่ท่านตาก็บอกว่าตราบใดที่ต้าฮวางมีความสุขนางเอกก็จะมีชีวิตอยู่อย่างดีแน่ในที่สุดตำราแพทย์ที่แต่งจนเสร็จก็ได้รับการประกาศชื่อจากช่างเสวียนหมอที่ต้องเสียชีวิตไประหว่างนี้ต่างได้รับการยกย่องพอช่างเสวียนเห็นชื่อนางเอกในมุมตำราก็อมยิ้มกับตัวเองเบาๆวันเวลาผ่านไปตำบลชิงซุยก็ค่อยๆกลับสู่ความสงบสุขท่านตาหินผู้รอบรู้ก็กลับมาเล่าเรื่องอีกแล้วช่างเสวียนกับอาเนียนมาเดินในชิงซุยเห็นคนคุ้นๆก็นึกว่าเป็นนาง
างเอกแต่อันเนียนบอกว่านางเอกอาจจะกลายเป็นแม่ค้าขายดอกไม้คนขายน้ำตาลปั้นหรือเฒ่าแก่ที่นั่งหลับอยู่มองดูคนเหล่านี้ก็คิดว่าไม่ว่านางเอกจะอยู่ไหนคงมีความสุขแน่บอกว่าวันหนึ่งเราทุกคนคงได้เจอกันอีกส่วนชางเสวียนบอกว่าผู้คนก็คือนางเอกก็คือผู้คนมากมายแล้วอมยิ้มชวนอันเนียนเข้าไปฟังท่านตาผู้รอบรู้เล่านิทานวันนี้ในที่สุดการเดินทางครั้งนี้ก็จบลงเรียกว่ามีบทชางเสวียนเท่านั้นที่ปรับไปไม่เหมือนนิยายก็ถือว่าจบดีนะจบไม่ผิดอย่างที่คาดแต่ที่ต้องร้องไห้ก็ร้องไม่หยุดแกที่เศร้าให้พี่เกาหัวก็เศร้าเหมือนเดิมแต่อย่างน้อยนางเอกกับเจ๋งก็ได้อยู่ด้วยกันจบแล้วค่ะทุกคนสะบักสะบอมมากตับไตยังอยู่ดีกันครบไหมคะเอาไว้ไปรอเรื่องใหม่กันนะทุกคนว่าเรื่องหน้ามันจะสนุกแล้วก็เศร้าแบบนี้ไหมคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ